เนาะดีใจกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตัวที่มีครูบาอาจารย์ที่ตนมีเมตตาตนที่มีใจฮักในการประชาสัมพันธ์ในการที่นำสิ่งดีๆนำสารธรรมมาพบปะกับศรัทธาญาติโยมอยากให้คนครูบาอาจารย์ลักษณะแบบเนี้ยมีอยู่นักๆเนาะจะได้ช่วยกันในการทำกิจกรรมที่ดีที่งามต่างๆศรัทธาพี่น้องทั้งหลายมีคนได้อู้กันเล่นๆเนาะอู้กันว่าบัดเดี๋ยวนี้ถ้าคนเฮาเหลือชีวิตอยู่วันหนึ่งเนี่ยเฮาจะเนี้ยอย่างฟ้องนี่นะเสียชีวิตอยู่วันหนึ่งเฮาจะเนี้ยอย่างฟ้องบางฟ้องก็กึดได้นะศรัทธา บางฟ้องก็กึดบ่ได้เนาะอย่างอาตมาเนี่ยถ้าใฝ่ถามนี่ชัดเจนแล้วเหลือเวลาอยู่วันหนึ่งเนี้ยอย่างฟ้องแต่ถ้ามีคนถามเขาว่าโอ้เหลือเวลาแหม1 ชั่วโมงนี้เฮาจะเนี้ยอย่างฟ้องเหลือเวลาชีวิตถ้าหากว่าเฮาสามารถหู้ดังหน้าได้ว่าอีก1 ชั่วโมงเนี้ยเรียบร้อยนะอย่างบัดเดียวนี้ตี 4ปลายถ้าตี 5เนี่ยเฮาจะต้องไปละหมดลมหายใจละหู้ถึงขนาดนั้นนี่นะเฮาใจเนี่ยอย่างฟ้องเวลาที่เหลือนั้นบางคนนะศรัทธาทั้งหลาย1 ชั่วโมงก็ยังคิดบ่ออกว่าใจเนี่ยอย่างดีนะ1 วันกึดบ่ออก1 ชั่วโมงซ้ำให้เนาะกึดบ่อย่างเงี้ยอย่างนี้เวลาที่มีค่าที่สุดไอ้อย่างที่เหลือน้อยเป็นว่ามันมีค่าที่สุดมันมีค่าที่สุดแล้วเวลาเขาเหลือน้อยเขาจะเงี้ยอย่างให้ดีที่สุดยิ่งเข้าไปแหมว่าโอ้เหลือเวลาแหม5 นาทีนี่จะเงี้ยอย่างเนาะสถานเนาะโอ้บางฝ่องก็คงจะวุ่นวายโอ้5 นาทีเงี้ยจะได้ดีเหลือเวลาแหม5 นาทีบัดเดียวนี้โอ้บัดได้มอบทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอย่างให้ลูกให้หลานกันเถอะบ่ได้อันเนี้ยนั่นเนี้ยนี่กำเตือบ่ได้หดน้ำพักกำเตืออีเนาะ โอ้ก็จะอันมอบทรัพย์สมบัติของลูกของหลานกว่าจะห้องลูกห้องหลานมาศรัทธาเหยเวลา5 นาทีกับมดไปละแม้กระทั่งเวลา1 วันมันกับมดไปละอันนี้คือสิ่งที่คนโบราณเปิ่นว่าบางคนเนี่ยบาหันลงศพบาหลังน้ำตาศรัทธาอีปออีแม่ตั้งหลายหมายความว่าจะใดคนเฮาต่อเมื่อความตายมาถึงพุ่นนะถึงจะคิดว่าจะแย่อย่างเพราะถึงเวลานั้นมาปุ๊บมันก็คิดบ่ได้เนาะคิดบ่ได้แล้วแต่ว่าคนบางคนเนี่ยบ่ต้องรอว่ามันเหลือ5 นาทีเหลือ1 ชั่วโมงเหลือ1 วันเหลือ1 ปีเหลือกี่ปีก็ตามเนี่ยเปิ้นนึกเสมอว่าชีวิตเป็นของมันแน่นอนลมหายใจของเขาจะเสี่ยงไปกำใดบ่ฮู้โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันอีปออีแม่ว่ามีอย่างที่มันแน่นอนห้องบ้านเมืองของเขาเคยอยู่กันอยู่สุขสบายคนที่ทำงานก็มีความสุขคนที่ทำงานราชการก็มีความสุขคนที่ทำงานห้างร้านต่างๆเป็นภาคเอกชนก็อย่างต่างๆที่ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้สิ้นปีอย่างอี้เนี่ยใกล้จะสิ้นปีเนี่ยโอ้โบนัสจะออกแล้วลูกเกียมตั๋วไป7 วัน8 วันเกียมผ้าเกียมฟัวเกียมตั๋วเกียมจองสถานที่พักอะไรอย่างต่างๆคนที่มักเราก็เกียมเราไว้เป็นลังศรัทธาเฮ้ย ในสมัย 4-5 ปีก่อนแต่ว่ามา 2-3 ปีที่ผ่านมาอีปออีแม่ลองมาคิดพอเหรอปีใหม่ก็ดับปิ้งเนาะดับปิ้งจะได้เพราะม่วนบ่ได้เป็นเดือดกัน 4-5 คนชุมนุมกันดิมดีโดนจับนี่ขอร้องกันเนาะห้ามมีการประชุมชุมนุมกันแม้กระทั่งที่ผ่านมาเนี่ยสิ้นปีนี่จะไปไหนก็ไปกันไม่ได้เพราะโควิดมันระบาดเนาะโรคระบาดเกิดขึ้นบ่เหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนก็โอ้ย 4-5 ปีก่อนนี่มันม่วนดอกเก็บตัวไปหันนี่เศรษฐกิจอันยังก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูการทำมาหากินก็สะดวกสบายไปไปขายก็บัดต้องระมัดระวังตัวบัดเดียวนี้ไปไหนร้องแบบมีแมทหรอศรัทธาญาติโยมเหมือนกับเขาเป็นคนไออย่างสักอย่างนึงเป็นคนน่ารังเกียจของสังคมไปไหนก็ต้องมีติปิดหูดังไปเหมือนก็เมื่อ 4-5 ปีก่อนบ่มีหรอคนเฒ่าบ่ฮู้จักแมทมืดคืออย่างเนี้ยมาเดียวร้องบ่ฮู้จักร้องบ่มีพอล่ะ
ลองบ่มีไปไหนบ่ได้ไปงานศพงานสากงานกินขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอย่างเนี้ยบ่ก่อนคนบึดงานศพเตือนนี่คนไปงานศพเนี่ยสอนตีนกันปอบ่มีที่สอนตีนกันพุ่นน่ะอีปออีแม่ถ้าเป็นศพที่คนมีหน้ามีตาไอ้ยังใหญ่ๆคนที่เป็นช่วยเหลือสังคมนักนี่นะคนก็ไปกันแต่บัดเดี๋ยวนี้มีกระยาดพี่น้องยอมแยมไปกันนักกันหลายกับบัดได้วันนั้นคลัสเตอร์ใหญ่เกิดจากงานศพนะที่จังหวัดลำปางของเฮาเนี่ยเกิดจากไปเกี่ยวข้าวอีปอยอีแม่ขึ้นพออันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวของการระบาดของโรคนะที่เรื่องการระบาดของโรคก็คือถึงว่าคนเฮามันมาแน่เนอนอกจากที่เฮาจะตายหรือเสียชีวิตไปตามอายุไขหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นกับเฮาเนี่ยซึ่งก็มีอยู่หลายโรคด้วยนะอีปออีแม่หลายคนไปตรวจไปหาหมอตรวจพอแล้วเปิ้นว่าเป็นความดันนะลูกพอเป็นความดันเป็นเบาหวานมาพบก็กินขนมหลังอาหารทั้งวัน ก่อนอาหารหลังอาหารมีขนมกินนะขนมเป็นเม็ดน้อยๆนั่นนะต้องกินบอกกินบ่ได้กินไปเบาหวานอยู่กับเฮาหันนะบอกไปไหนขึ้นลงเนาะความดันก็ได้ขึ้นลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ดันนักเดี๋ยวก็ดันน้อยอยู่อย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันบอกขึ้นบ่ลงนี่นะคือค่าของไตคือขอไตของเฮาที่มันทำงานกรองอะไรอย่างต่างๆเนี่ยไตฮับมาได้สถานทั้งหลายไตฮับมาได้สุดท้ายรักษาเบาหวานก็ดีรักษาความดันก็ดีรักษาไหนก็ยาเบาหวานไหนก็ยาความดันสุดท้ายไหนจะยาที่รักษาไตนี่มันบ่มีอย่างจะไปรักษามันได้นะมีแต่ชะลอไปสุดท้ายมาพบไตมันทำงานบ่ได้แล้วก็ไตวายหลายคนที่เสียชีวิตจากอาการของโรคไตวายเนี่ยอันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บที่มันรุมเร้าอยู่ในร่างกายของเฮาเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกท่านเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกคนแต่ว่าคนเฮามนุษย์ทั้งหลายก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะอีปออีแม่ยังตั้งอยู่ในความประมาทอยู่บางคนนี่บ่ได้เตรียมตัวเลยเปิดถึงบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเตรียมตัวเลยเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเนี่ยเตรียมแบ่งก่อนเดินทางคนโบราณเป็นผูกเป็นกรรมตีข้องจองเป็นกรรมประพันธ์เป็นบทข่าวบทเครือเป็นบทกลอนไว้เตรียมกว่าก่อนตายเนี่ยต้องเตรียมเมื่อใดบางพ่อว่าถ้าเท่าก่อนจะเตรียมว่ะ เท่าแล้วมันจะไปแง่อย่างใดนักหนาสถานทั้งหลายเวลาเฮาอายุนักเนี่ยเฮาเท่าขึ้นมานี่นะอย่างอีปออีแม่ตึงวันเนี่ยบอกก่อนนี่นะถ้าเท่าแหมน้อยก่อนบัดเดี๋ยวนี้ยุ่งดูแลลูกหลานอยู่บ่ว่างแต่อินนะอายุแต่70ปลายนะ80ปลายนะเลี้ยงหลานอยู่นะบ่มีเวลาปฏิบัติตนปฏิบัติตัวเข้าถึงธรรมเดี๋ยวอีแม่ปุ๊บ80ปลายสักน้อยก่อนอีแม่จะเข้าวัดเข้าว่าอีแม่หันเพิ่นออกทีวีนะคนนั่งสมาธินะคนปฏิบัติธรรมกันบึดหันเพิ่นเดินจงกรมหันเนี่ยอีแม่ไข่เนี้ยบ้านเฮามีบ่มีตู้เจ้าตู้นายเพิ่นสอนอีน่ะอีแม่จะเฮียนกะอีแม่จะเนี้ยกะนักกะอีแม่ก็ไข่เฮียนอีน่ะนักกะก็กับมากะมาวัดเนอะวันพระมาวัดมาฟังธรรมมาเจ้ามานอนวัดเนาะปีนี้นอนวัดด้วยกันนอนวัดก่อนนั่งสมาธิเมื่อคืนมาก็สอนนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างนี้เอาเข้าวัดสาเนี่ยแม่เข้าวัดแน่อีน่ะถึงเข้าวัดสามาเช็ครายชื่อคนใดก็ได้อันอีแม่กะใครมาได้นะท่านใครนอนได้นะท่านบ่มีไผนอนด้วยอีน้อยนึกอะ ไม่มีไผนอนด้วยแล้วถ้าอยู่คนเดียวบ่มีไผเฝ้าบ้านนึกอะสถาข้ออ้างมันมีแน่นหนานะถ้ามีอีน้อยอยู่บ้านก็เฝ้าบ้านให้เฮากันเนาะอันนี้บอกว่าห่วงอีน้อยบ่มีไผนอนด้วยมันห้องป่อมันบ่มีไผนอนด้วยมันถ้าคนเฒ่าปัจจัยกับห้องแม่มันบ่มีไผนอนด้วยมันนี่นะก็นอนด้วยกันมาเมินนรกคืนเดียวบ่ได้วันเดียวบ่ได้นะ
ใบบ่ได้บ่มีโอกาสสักกรรมหรือว่าบางคนมีโอกาสแล้วแต่อีแม่ไปนอนวัดบ่ได้นะท่านแม่ใครไปเสียงเตี้ยแม่มันก็บาเดียวนี้สุขภาพอีแม่มันก็แก่เต็มทีแล้วนะมันก็คุขะนะโมเดินก็ลุกก็ยากเตี้ยวก็ยากแล้วก็กลางคืนมาเนี่ยมันจะต้องเข้าห้องน้ำติ๊กๆนะ 1 ชั่วโมงเข้าห้องน้ำเตื้อหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำนี่ก็อยู่ไกลเฮียนี่เนี่ยจะได้ดีท่านนี่นะขออ่างสัพพะสัพพัน108,900 ประการสุดท้ายเป็นจะได้ก็คือไปบ่ได้กะไปบ่ได้ก็บ่ได้ปฏิบัติธรรมเหมือนสักกรรมเหมือนกันอันเนี้ยบางครั้งไปหันเปิ่นแล้วข่อยเนี้ยแต่สุดท้ายก็เนี้ยบ่ได้บ่มีเวลาถ้ามีเวลาแต่สุขภาพเขาก็บ่ดีแล้วเนาะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนตายเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเตรียมไอ้อย่างฟ้องเตรียมไอ้อย่างฟ้องก่อนจะตายนี่เตรียมจิตเตรียมใจเตรียมแล้วยังก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจเขาหันหลายๆคนคนเฒ่าคนแก่ที่มีลูกมีหลานห้อมล้อมเต็มไปหมดเนี่ยบางพ่องลูกหลานมาเฝ้าก่อนที่พ่ออุ้ยแม่มอนอีป่ออีแม่จะเสียชีวิตจากไปอยากจะบอกลูกบอกหลานอยากจะสั่งนั่นอยากจะสั่งนี้อยากจะสอนนั่นอยากจะสอนนี้แต่ว่าลมมันก็บ่มีจะหายใจยังจะบ่ได้หันละอึกอักทุรนทุรายกำมือลูกหลานบางฝ่องเนี่ยน้ำตาย้อยออกจากหน่วยตาไหลลงมาลูกหลานหันพ่อแม่กะดีหันปู่ย่าตายายที่ก่อนจะตายทุรนทุรายให้น้ำตาย้อยลูกหลานหันแล้วก็โศกเศร้าเสียใจให้ตัวป้ากันให้สมิสมอนอันอย่างอีก็เคยหันสถานทั้งหลายเขาก็บอกว่าเป็นอึกอักเป็นจะบอกอะไรยังความเจ็บความทรมานที่เกิดจากพยาธิเนี่ยมันก็ลุ่มเล่าร่างกายตัวเนาะอาจจะเจ็บจะปวดจ้ะเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นห่วงไผ่สักคนจ้ะหรือว่ามีอะไรอย่างตีข้องใจที่บ่ได้บอกที่บ่ได้กล่าวไฟจ้ะเนาะก็ให้น้ำตาไหลออกมาคนที่ให้ก่อนจะตายเนาะคนที่ฟังลูกหลานให้ก่อนที่จะดับจิตไปเนี่ยศรัทธาลองเกิดพอเตอะเปิ่นจะไปจะใดนี่เนาะจิตวิญญาณของเปิ่นที่จะออกจากร่างจะไปจะใดมันมีสุขติกับทุกขติสุขติไปที่สบายจะให้ก่อนเนาะสมมติว่าเขาจะไปแอวที่ไหนที่ม่วนที่สบายเนี่ยเขาจะให้ไปกะว่าไข่หัวไปยิ้มไปเขาจะไปจะใดเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าคึดเหมือนกันนะสัทธาตอนที่เขามีเวลาอยู่เขาแบบหมอบแบบโปร่งแบบสั่งแบบสอนแต่พอจะตายเนี่ยลมหายใจจะหายใจคนเดียวยังบ่ได้เนี่ยจะเอาลมที่ไหนมาปากตัวเก่าบอกเขาอีน้อยเนอะไปประมาทนะลูกนะไปวัดไปวาใส่ซ่าเขาเหี่ยฟองเนอะไปเนี่ยอย่างแม่เนอะไปเนี่ยอย่างอีปอเนอะบอกเข้าวัดเข้าวาบอกฟังศีลฟังธรรมอะไรอย่างบ่เดียวเนี่ยแม่จะจากไปแล้วว่าหันเลยตั้งนาว่าจะมีอะไรอย่างที่ดีบ่เดียวนี้สู่เขาตั้งหลายอย่าไปประมาทเนอะเตรียมตัวไว้เนอะสร้างสมบุญญาบารมีบุญกุศลไปเรื่อยๆเนอะถ้าเขากับลูกกับหลานอย่างอีน้อยอีปออีแม่เนาะแสดงว่าเขาพร้อมแล้วกะแต่อันนี้มันบอกพร้อมอย่างสักอย่างนี่เพื่อนบอกคือเตรียมตัวก่อนตายตั้งแต่เล็กแต่น้อยเขาก็เตรียมสะสมบุญญาบารมีไปเรื่อยๆห่อเข้าน่ะสถาห่อเข้าเนี่ยถ้าเขาเดินไปเดินทางไก่เนี่ยถ้าเขาบอกห่อเข้าไว้บ่ห่อเข้าบ่เตรียมน้ำบ่เตรียมเสื้อผ้าบ่เตรียมเอาอย่างไว้เดินทางไปแม้กระทั่งอย่างเขาจะเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่เนาะเดินทางไปสมมติว่ามันไกลใช้เวลาเป็นเดือนก็ต้องมาเตรียมตัวเป็นเดือนเหมือนกันนะจะเอาอย่างไปฟ้องเสื้อผ้าจะเอาต่อใดบ่ให้มันหนักเกินไปบ่ให้มันน้อยเกินไปอาหารการกินจะเอาไปต่อใดบ่ให้มันหนักเกินไปบ่ให้มันน้อยเกินไปเอาหมอกพอดีตัวถ้าเขาเตรียมตัวอย่างอันนี้มันก็ไปสบายลูกถึงเวลาหิวน้ำมีน้ำในบอกมีน้ำในบอกมีน้ำในขวดถึงเวลาหิวข้าวก็มีข้าวปลาอาหารเสบียง
ติดเตรียมไปอาจจะเป็นอาหารแห้งก็ไอ้ยังเนี่ยอาหารแห้งก็ดีไปอย่างนะศรัทธาทั้งหลายอาตมาเดินธุดงค์เขาก่อนบิณฑบาตมาได้มีมาม่าอยู่ในถุงย่ามซองโยมถวายวันก่อนไปเสาะคือไฟก็บ่มีเพราะว่านอนป่าจ้าตื่นเจ้ามาเสาะหามบ้านก็มีจะเอาไปเฮือละอ่อนก็มีไฟเอาวันนั้นก็เป็นแกนยังบอกงูบอกปะคนนะศรัทธาบิณฑบาตก็บ่มีไฟใส่ปกติหมู่10 ล้อมันก่ายทุเจ้าเดินบิณฑบาตถนนซุปเปอร์นี่นะกลางป่ากลางเขา10 ล้อมันจะจอดใส่ก็มีนะศรัทธาเจ้าบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเปิดกดใส่บาตรก็มีนะแต่วันนั้นบ่มีอย่างสักอย่างนะบ่มีไฟบ่มีเทวดาสักตนมาหาเนี่ยใดก็มีมาม่าแห้งอยู่ท้องนึงมีน้ำเย็นอยู่ขวดนึงเต็มทีแล้วก็วันนี้เนาะจำเป็นถอกน้ำเย็นใส่มาม่าซองนั่นนะกะไปกัน2 ตนก็แบ่งกันคนเกิงก็อยู่ได้นะอันนั้นคือถ้าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเขาจะเตรียมตัวขนาดนั้นก็บ่ได้นะศรัทธาอย่างพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรเนี่ยเดินธุดงค์ว่าเตรียมอาหารเตรียมมาม่าไปเป็นไตบ่ได้นะต้องอยู่ในความแบบประมาทเห็นอย่างหนึ่งว่าต้องเตรียมไว้บ่ต้องเก็บบ่ต้องตุนอาหารไว้ไปตามชะตาหน้าบุญใดมีก็กินบ่มีก็บ่กินอย่างนั้นเนาะทุกเจ้าก็แหมอย่างต่างจากศรัทธาญาติโยมแต่เฮาศรัทธาญาติโยมจะเดินทางไปที่ไหนสิ่งสำคัญต้องเตรียมนะเตรียมตัวเตรียมสปะสเปดจะเดินทางก็เตรียมใจร่างกายต้องแข็งแรงนี่คือการเตรียมตัวในทางโลกที่เฮามองหันแต่ว่าเตรียมตัวในทางธรรมสมมติว่าชีวิตของเขาบ่ต้องสมมติละวันหนึ่งเขาก็จะต้องตายนะแต่สิ่งที่เขาบอกฮู้ก็คือตายวันใดอันนี้คือปัญหาใหญ่นะบอกฮู้ว่าจะตายวันใดเท่ากับว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าเธอทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความบ่ประมาทประมาโทมัจจโนปทังความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตายอัปปมาโทอมตังปทังความบ่ประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความบ่ตายอมตังปทังแห่งความเป็นอมตะหรือความบ่ตายความบ่ตายในที่นี้บ่ได้หมายถึงว่าบ่ตายนะศรัทธาแต่ว่าบ่โดนกิเลสหลังแกหรือว่าเดินกิเลสเบียดเบียนใจของเฮานักอันนี้คือสิ่งที่เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่คนส่วนใหญ่นี่ฟังก็ผ่านไปก็ยังประมาทโทมัจจุโนปทังนั่นเองประมาทเป็นทางแห่งความตายอยู่นั่นเองอย่างเรื่องของความตายนี่เฮาจะเดินทางไปสัมปรายภพแน่นอนอยู่แล้วบางคนแม้กระทั่งทำบุญส่วนทนทานกินตานนี่ก็ว่ารอก่อนถึงเวลามีตังก่อนจะทำบุญอย่างเปิ้นบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นอันสร้างพระธาตุที่ดอยนางแก้วนะแม่นางแก้วนะนักกันเนาะดีนะวันหน้าถ้ามีตังก่อนจะไปทำบุญได้เปิ้นอีนะบ่เคยกึดเลยว่าบัดเดี๋ยวนี้มีตังสาวอย่าหอมเปิ้นสัก10 บาทหรือว่า1 บาทนี่ก็บ่กึดละถ้ามีตังก็ถ้าถูกหวยงวดนี้เนี่ยไปช่วยแน่ละไปหอมแน่ ไปถูกหวยมาปุ๊บก็ฉันบ่ได้บันนักต่อได้นะอีน่ะเดี๋ยวก่อนถ้าถูกแหมงวดกันเดี๋ยวจะหอมกันอีน่ะกะพัดวันประกันฝุ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายมาปุ๊บปังงั่งไปเห็นแล้ว บ่ได้หอมซะกับนะแต่หมู่สุดท้ายอีปล่อยอีแม่ที่ฟังรายการนี่ได้ยินครูบาอาจารย์ประกาศเอาละตะวาอู้กันเรื่องอันดอกเฟื่องฟ้าตกลงกันว่าอันจะท่านหลวงปู่ด้อยเพิ่นต้องการเอาดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกที่อันม่อนพระศรีสองเมืองนี่หลวงปู่นี่เพิ่นเป็นตนเมตตาแล้วก็เป็นตนที่มีวิสัยทัศน์นะสายตาเพิ่นกว้างไกลสายตาเพิ่นกว้างไกลเพิ่นมาพอว่าตัดนี่ใจเนี้ยจะได้ให้มันดีมันงามมัวเขาเจ้าทั้งหลายนี่ก็เนี่ยการนั่นอื่นบ่ได้กึดถึงเรื่องละเอียดอ่อนอย่างบางสิ่งบางอย่างแต่หลวงปู่นี่เพิ่นกึดเนอะศรัทธาเพิ่นมาที่นี่นะแต่เพิ่นเดินก้มหน้าเดินเพิ่นกึดก้มหน้าเดินบางเถื่อไผว่าไผก็อาจจะกึดว่าหลวงปู่นี่บ่ค่อยตักค่อยถามไผเวลาอันในวิทยุน่ะก็จัดม่วนยิ้มแย้มแจ่มใสจาใครหัวมาปะตัวจริงแล้วบ่ใครใครจาบ่ใครปะอาตมาก็ปะมันนะที่เพิ่นเดินกลมเดินไปกลมไปก็กึดเฮาพอแล้ว
เป็นลักษณะของคนที่กำลังกึดอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปพอการงานตัดนั้นตัดนี้เพิ่นจะพอสังเกตนั่นสังเกตนี้ก็มีสิ่งที่หลวงปู่จะอู้ออกมาเป็นประจำแล้วโอ้อันนั้นเนาะเอาอย่างอีถ้าจะดีเนาะอย่าเพิ่นบ่สร้างนะศรัทธาเพิ่นบ่สร้างว่าอันนี้ต้องเนี้ยอย่างนี้เนอะอันนี้ต้องเนี้ยอย่างนั้นเนอะเนี่ยบ่เคยได้ยินหลวงปู่สั่งหลวงปู่ดอยของเฮาเนี่ยแต่จะเล่าให้ฟังจะให้ฟังท่านพระครูอภิวัตรผ่องตูลุงแดงผ่องเนี่ยศรัทธาญาติโยมผ่องเนี่ยอย่างเรื่องอันดอกเฟื่องฟ้าจะมาประดับที่ดอยหม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยหลวงปู่เพิ่นก็แย้งพออันดินเนาะแย้งพอดินฝั่งตังงานตรงข้ามพระธาตุศรีสองเมืองเขาเนี่ยแต่ฝั่งที่เปิ่นจกลงมานะศรัทธาเปิ่นตัดภูเขาลงมาเนี่ยจกลงมาเป็น7-80 เมตรเป็นก็เป็นตะฝั่งจึงหึ่งสูงถ้ากิ่งลงบนถึงหลุมนี่นะก็เหมือนกับตกเหวลึกๆนั่นน่ะตายแน่หลวงปู่เปิ่นพอแล้วเปิ่นก็กึดจินตนาการของเปิ่นไปเปิ่นก็เปรยเฮือลูกศิษย์ลูกหาในรายการตัวแล้วก็กันเล่นๆนี่ถ้าได้ดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกปุ่นเนาะปลูกนี่เนาะปลูกนั่นเนาะถ้าจะงามอีนะแล้วเปิ่นบ่ใจว่าบ่ได้นะศรัทธาเปิ่นว่าแล้วเปิ่นหันภาพในสมองในใจของเปิ่นด้วยนะพอเปิ่นออกไปครูบาอาจารย์ในเครือข่ายเนี่ยได้หู้ข่าวได้ฟังข่าวว่าหลวงปู่อยากจะได้นั่นได้นี้เปิ่นก็ปากันนั้นซื้อดอกอันเฟื่องฟ้ามาแตะซื้อมา80 ต้นท่านพระครูเล่าให้ฟังว่าอยากหลวงปู่หันเขาเอาดอกเฟื่องฟ้ามาเดินลงไปวะฝั่งเดินลงไปแล้วอุ้มขึ้นมาคนเดียวครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังเขาหันภาพเลยนะคนเฒ่าอีปอยอีแม่อายุ75 ปี75 ปีแล้ว75 ปีเขาก็เปิ่นบ่ใจเป็นคนที่ถ้าถึงสมบูรณ์นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์นี่บ่ใจนะหลวงปู่นี่เป็นพระป่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตัวผอมๆถ้าผอมอย่างไผก็คืออย่างหลวงพ่อเกษมนั่นนะหุ่นใดหุ่นนั้นน่ะเดินลงไปว่ะอุ้มเอาอันดอกเฟื่องฟ้าขึ้นมา2-3 รอบแล้วก็พอได้มาแล้วเอาไปวางในจุดที่เปิ่นนั้นเปิ่นกึดไว้ก่อนนะอันนี้ปลูกนี่อันนี้วางนี่วางนี่วางนี่อันนี้เพิ่งเขาปลูกนี่เนอะวะปลูกวันที่12วัน12ที่จะถึงนี่นะหลวงปู่ว่าปลูกตอนนี้นะท่านพระครูเปิ่นหันภาพเนาะเปิ่นหันที่หลวงปู่ทำเปิ่นว่าหันแล้วก็ดีใจคงจากถ้าอาตมาเปิ่นเล่าคือฟังเขาก็ยังกัดอกเลยนะกัดคนเฒ่าอายุจะอยากจะหันภาพท่านนี้เป็นเจ้านี่ก็เลยทำนี่นะศรัทธาทั้งหลายก็เลยมาคืดกันว่าถ้าหลวงปู่เปิ่นประสงค์อย่างอันเขามาคืดกันพอละเหมาะก่องามก่อดีก่อเนาะก็คืดกันว่าคืดจินตนาการตามหลวงปู่ไปมันเป็นภาพที่สวยงามแต่ศรัทธาทั้งหลายถ้าว่าเฮาสร้างเฮาเอาดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกถึงฝั่งตังอันฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะที่เป็นดินที่เปิ่นจกลงไปเนี่ยเป็นดินบ่ได้เนี่ยเป็นดินดากแดงผลึกเนี่ยกลายเป็นดอกเฟื่องฟ้าหลากสีสีขาวสีแดงสีเหลืองสีม่วงนะบัดเดียวเพิ่นมีหลายสีนะไม่เป็นเกือบจะ10 สีนะที่อาตมาหันเป็นผสมเตียนเป็นผลิตดอกเฟื่องฟ้านี่เป็นราชินีของดอกไม้แล้วเป็นดอกไม้ติดทนแล้งแล้วเป็นดอกไม้ที่เป็นเถาเป็นเครือสามารถคลุมดินได้ดอกเป็นจะงามเวลาสลัดใบแล้วดอกทั้งเครือทั้งต้นเนี่ยสถามันงามนะจะเอามาประดับประดาบ้านจองก่องามประดับประดาวัดก่องามแต่ว่าจะต้องมีติคือเปิ่นน้อยนะเปิ่นเป็นไม้เลื่อยเปิ่นจะแต่งยอดแต่งกิ่งแต่งเครือของเปิ่นไปตลอดเขาจะต้องมีติคือเปิ่นแต่บริเวณตินี่มีแน่นอนเปิ่นแต่งดอกแต่งเครืออย่างออกไปเนาะก็คลุมดินคลุมหญ้าอย่างที่นี่หญ้าก็บ่ขึ้นเวลาฝนตกมาแทนที่จะตกใส่ดินเลยเป็นตะฟังเป็นโยดมานี่ถ้าปลูกดอกเฟื่องฟ้าก็จะเป็นบ่เป็นจะอันคนทั้งหลายกายไปกายมาม่อนนั้นพระศรีสองเมืองอยู่ไหนก็ก็ติดดอกฟ้าเฟื่องฟ้างามๆนะกะดอกเฟื่องฟ้านักนั่นแน่นั่นน่ะดอยศรีสองเมืองคนก็จะจดจำได้อันนี้คือกรรมเกิดของหลวงปู่อันนี้เป็นคนที่ผู้สูงอายุที่บ่ประมาทนะศรัทธาทั้งหลายนี่ก็คือคนที่บ่ประมาทเวลาหลวงปู่บอกว่าบัดเดี๋ยวนี้เวลาค่าเหลือน้อยแล้ว
ข้าจะต้องทำคุณงามความดีไออย่างที่กึดไว้ที่ยังบ่ได้ยะกำเตะก็รีบเนี่ยรีบทำหมดโอ้เฮามาหันแล้วเวลาหลวงปู่กับเวลาเฮามันก็บัดต่างกันนะสื่ออายุเปิ่นจะมองอีแต่คุณงามความดีเปิ่นสร้างไว้สุขภาพเปิ่นแข็งแรงอยู่หรอกหมู่เฮาเป็นลูกเป็นหลานนี่ดิ้มดีนี่ก็จะไปก่อนหลวงปู่ด้วยซ้ำไปนะคนที่บ่ค่อยเนี่ยยังบ่ค่อยทำอย่างแสดงว่าหลวงปู่เปิ่นเตรียมเสบียงของเปิ่นไว้แล้วหรอศรัทธาทั้งหลายได้เตรียมเสบียงแล้วอะไรยังได้เตรียมตัวกันไว้ฟ้องอะไรยังจะใดก็ตามชีวิตของเฮาเดินไปตีเดียวกันคือวันที่เขาจะต้องมดลมหายใจทิ้งร่างไว้กับโลกใบนี้ถ้าเขาจะทิ้งร่างไว้กับโลกใบนี้เขาเหลือคุณงามความดีไอ้อย่างไว้พ่องเขาสร้างบุญสร้างกุศลไอ้อย่างที่จะติดตามเขาไปในสัมปรายภพพ่องมีแต่บุญกับบาปตัวนั้นที่จะเป็นสิ่งที่ผลักดันเขาไปตั้งหน้าสถานทั้งหลายถ้าเขาทำกรรมบดีไว้นักนะเขาบ่สั่งสมบารมีบุญญาบารมีเลยเปิ่นฮือตานก็บ่ฮือได้เปิ่นรักษาศีลก็บ่รักษาได้เปิ่นรักษากับกำปากแต่ตัวบ่เคยรักษาเลยเปิ่นห้ามฆ่าสัตว์นะบ่ยะไขใจยะ ยังตีหัวหมายังลาหัวไก่ยังเคียนตีลูกหลานอยู่ยังบุบไก่ฆ่ากบอยู่อย่างแต่บางฝ่องมันก็อย่างว่านั่นนะเนาะรักษาศีลแต่ปากแต่ว่าใจนี่ยังบ่ได้ฮักแต่ยังห่วงปากอยู่แล้วก็เปิ่นบ่ฮือลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดของรักของชอบใจของคนอื่นบ่ฮือมุสานี่โอ้กันนินทากันวันค่ำพูดส่อเสียดนินทานี่นะศรัทธาเขาก็บอกบ่ใจแล้วเขาบ่ใจจุไผเขาเอาเรื่องแต้มมาว่าอีนะการพูดส่อเสียดการนินทาการพูดส่อเสียดพูดสวาจากำอูติบดีก็อยู่ในข้อนี้หมดศรัทธาบัดทันลบไปไหนโดนถือว่าผิดศีลข้อนี้เหมือนกันโอ้บางพ่องอายุ70 80 90ก็ยังเอาอยู่นะยังก้งอยู่เนี่ยยังก้งยังกินเหล้าเมายายังควบคุมสติบ่ได้แต่ก็ยังมีหลายอยู่ศรัทธาทั้งหลายอันนี้เปิ้นบอกว่าโอ้เปิ้นคือเตรียมตัวเตรียมเสบียงไปบ่ได้เตรียมสกรรมเนี่ยถ้าเขาบ่ได้เตรียมเสบียงไปน่ะบ่ได้เตรียมถึงเวลาใกล้มาปุ๊บงูพอจะมาถึงตัวฮะนะเสาะหนัวเสาะหาขอนหาไม้อยู่มันจะไปตันอย่างเนาะอีปออีแม่ทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมไว้แต่อาตมาคิดว่าอีปออีแม่ทั้งหลายที่ฟังน้ำฟังธรรมทุกวันเนี่ยครูบาอาจารย์ก็เอาสิ่งที่ดีที่งามมาเล่ามาบอกทุกวันก็มีโอกาสได้เตรียมเติมบุญเป็นบุญหูที่ได้ฟังสิ่งดีๆเนาะเป็นบุญใจเบิกบานใจได้ทราบข่าวครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างสิ่งดีสิ่งงามได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเปิ่นอีนี่ก็เป็นบุญใจของเขาอาตมาถือว่าอาตมาเองเนี่ยโอ้เป็นมีคนที่มีโอกาสดีนะบวชมาครั้งนี้ได้ทำเพื่อการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กนะหลายคนก็ว่าโอ้สมน้ำหน้าตุกพ่อละอ่อนลูกตัวก็บ่ใจอีนะหลานตัวก็บ่ใจเสาะสตังจ้างครูมาสอนละอ่อนใครได้หน้าของก็ว่าไปอย่างอีแต่เขากึดในใจเขาว่าโอ้คนตกน้ำถ้าเขาบ่จ่วยก็เป็นบาปจิตบาปใจของเขาก็จ่วยเท่าที่เขาทำได้เนาะก็ได้จ่วยไปแล้วก็เป็นโอกาสทำให้ศรัทธาญาติโยมได้มามีโอกาสจ่วยเฮาแหมเพิ่นก็ได้บุญสั่งสมบุญด้วยเฮาแหมปีนี้ก็จะจ่วยลูกหลานอยู่นะศรัทธาปีนี้สิ้นปีวันที่31เดือนธันวาเนี่ยก็จะจัดพระป่าสามัคคีเสาะสตังจ่วยจ้างละอ่อนนักเรียนละอ่อนเป็นมาสอนนักที่โรงเรียนเพิ่มเติมแหม2 คนปีหนึ่งเจ้ตังอยู่จะนักอะละนะ100,000ปลาย12 เดือนเนาะครู2 คนคนละ6 ปัน3สัญญาจ้าง12 เดือน6 เป็นอยู่70,000 ปลายต่อคน2 คนก็140,000นะก็หาฮื้อทุกปีเพราะว่าครูก็จะได้กระตึงแบบปออยู่ดีจำนวนนักเรียนมันน้อยแต่ว่าปีนี้ก็ดีใจว่าลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยมาอยู่บ้านอยู่จองพ่องเนื่องจากปัญหาโควิดเนี่ยเอาลูกเอาหลานมาด้วยละอ่อนถ้าโรงเรียนยุบไปเขาจะไปเรียนที่ไหนสถาเขาก็เลยได้มาเรียนที่หันหลายคนก็เริ่มหันคุณงามความดีฟังละเปิ่นเนี่ยแต่แล้วเปิ่นจ่วยละอ่อนแต่แล้วอีน่ะจากคนที่เขาบ่หันต้วยก็เริ่มจะหันต้วยมาฟังละเนี่ยก็บ่เป็นยังเนาะคนเฮา
ทำคุณงามความดีบัดต้องกลัวบัดโดนด่าเนอะจะได้ก็โดน จะได้ก็โดนศรัทธาทั้งหลายบัดทำก็โดนทำก็โดนโดนหนักโดนหน่อยก็แล้วแต่ว่าเฮาจะยืนอยู่จุดไหนของสิ่งที่เฮาคิดเฮาทำเนาะอาตมามีบุญอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาพอทำโครงการเรื่องของโรงเรียนก็ได้มามีครูบาอาจารย์ที่เป็นตนเมตตาไปช่วยเนาะอย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็เครือข่ายคลื่นสีขาวที่ไปช่วยอาตมาบอกเคยลืมเลยนะสถาภาพที่อีปออีแม่ตั้งหลายไปแอวหาเฮาตีบันตรงโป่งเนี่ยบ่หันหน้ากันคำเตือนนะบอกหัวตุตนนี้เป็นจะได้และบอกหัวในใจเขากึดจะได้ด้วยซ้ำไปก็ไปช่วยวันนั้นวันที่20 กุมภาพันธ์ได้ตังเป็น100,000 ปลายนะ100,000 ปลายเอามาช่วยวัดส่วนหนึ่งเอาไปช่วยละออนแห่งส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ว่าอันเป็นบุญของเขาแต่ว่าได้มาพบพระสงฆ์ที่ในเครือข่ายที่เป็นคนดีตึงนั่นศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายก็ดีกันแต่สั่งสมบุญกันอย่างเดียวแล้วปลายบปนี่พอเพิ่นมาทำที่พระธาตุสีสองเมืองครูบาอาจารย์ก็จวนอาตมาแต่แรกเลยนะจวนตั้งแต่ที่ก่อนที่เพิ่นจะลื้อศาลาเพิ่นเล่าว่าจวนกันว่าเดี๋ยวเฮานัดหมายกันดีๆก่อนเข้าพรรษานี่จะเดินธรรมยาตราจากลำปางมาหม่อนสีสองเมืองจากเชียงใหม่มาหม่อนสีสองเมืองจากเชียงรายมาหม่อนสีสองเมืองมาซุบกันที่นี่วะแต่สุดท้ายโควิดมาเหี่ยบ่ได้เดินสักคำแต่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่ามีงานที่พระธาตุสีสองเมืองไปช่วยกันเนอะอีเนาะอาตมาก็ได้มาช่วยตลอดนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญเฮยอีปออีแม่คนบ้านเฮาคนลำปางของเฮาได้ร่วมบุญกับครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นโอกาสที่สร้างบุญไปเฮยพี่น้องต่างบ้านต่างจองที่ฟังรายการของเฮาอยู่ก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ช่วยกันคนเล็กคนน้อยเปิ้นก็ห้อมกันมาเรื่อยๆไม่ย้ายบางพ่องนี่ทุกครั้งที่เฮาเดินทางมานี่เปิ้นก็ห้อมเนาะยังไม่ย้ายซิมเนี่ยติเกาะขาเนี่ยคนบ้านนักเปิ้นอยู่บ้านอำเภอเกาะขาตอนนี้อยู่ที่นากวมใต้อีแม่นี่อายุได้80แล้วก็หาเนาะอีแม่นะอายุนักแล้วนะไปไหนก็บ่สะดวกแต่ก็ฝากตลอดนะฝากกันอาตมามาหอมกลิ่นหอมตาลนี่ตลอดทำกิจกรรมปลูกไม้พระเจ้า5 พระองค์อีแม่ก็หอมมาที่ดอยนางแก้วมาทุกครั้งก็หอมมาก็ประกาศให้ตลอดหลายคนก็เท่ากับว่าเฮามาอยู่ตรงนี้มีโอกาสที่เป็นสะพานบุญให้อีปออีแม่คนทางลำปางของเฮาได้มาเตรียมเติมบุญตลอดถึงคนที่ฟังรายการอาตมาอยู่ตั้งอื่นตั้งไกลตั้งใดก็ดีเนี่ยเปิ้นก็ฝากมาก็มีเนี่ยเป็นสะพานบุญให้เปิ้นอันนี้คือสิ่งที่เฮาช่วยกันการมีกัลยาณมิตรในระหว่างทางที่เฮาจะเดินไปสู่ความตายนั่นเป็นสิ่งสำคัญศรัทธาทั้งหลายระหว่างที่เฮาเดินไปสู่ความตายเนี่ยจริงๆแล้วเฮาก็ไปคนเดียวนะแต่ระหว่างทางนี่เฮามีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่เดินไปที่เดียวกันนั่นนะป้ากันสร้างสมบุญญาปารมีห่อเข้าไปด้วยกันนะช่วยกันทำห่อเข้าช่วยกันเสาะอย่างเป็นเสบียงไปไปปาราโลกตั้งหน้าเนี่ยมันก็เป็นถือว่าจึงทำให้คนเฮาเนี่ยเป็นว่าทำให้คนเฮาได้มาเกิดมาพบมาปะกันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้บ่มีอย่างบังเอิญสักอย่างอีปออีแม่ทั้งหลายอย่างอาตมาเนี่ยมาพบกับครูบาอาจารย์พบทุกคนในเครือข่ายคลื่นสีขาวพบศรัทธาญาติโยมตัวนี้อาตมาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าจัดก่อนกาเฮาบ่ทำอย่างร่วมกันเมื่อก่อนนี่ยากนะที่จะมาพบปะกันถ้าถาดทำของเฮาบ่เท่ากันหรือว่าบ่เหมือนกันบ่ใจมีอุปนิสัยอย่างเดียวกันนี่จ้างก็จะมาพบปะกันหรือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยที่อาตมาจัดรายการอยู่เนี่ยเฮาก็บ่ใจเป็นคนหมวนนั้นไอ้อย่างบ่ใจมีความหู้ลึกซึ้งไอ้อย่างแต่ว่าก็เท่าที่จะดูแลตัวเองได้ประมาณนี้ก็ได้มีแต่ว่ามีโอกาสบ่ได้ก็เลยได้มามาจ้านำสารธรรมมากับศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็บอกว่าฟังแล้วม่วนนะท่านเสียงท่านนะดีเสียงท่านนะฟังแล้วสบายใจนะเฮาก็บ่ได้หลงตัวเก่านะครูบาอาจารย์นี่เปิ้นก็เสียงดีกว่าเฮาเปิ้นเลิศปะเตอหยังเนาะเฮาก็บ่ใจม่วนนั้นอย่างแต่ว่าฟังแล้วมันเข้าหูฟังมันถูกหูถูกใจฟังแล้วมันสบายใจอันนี้ก็เป็นเปิ้นเรียกว่าเป็นอานิสงส์นะเป็นบุญนะเป็นวาสนาที่มันได้ฟังกันมันอาจจะเคยฟังกันมาเหมือนละนะจัดได้บ่ฮู้คนเฮาเกิดบ่ฮู้กี่จัด
ปิ่นบอกว่าถ้าจะเอากระดูกคนคนหนึ่งมากองไว้ที่เกิดตายเนี่ยโอ้ภูเขาซีเนรุนี่กระตำน้อยลงไปเอวะแสดงว่าเขาก็เกิดมากันบ่ฮู้กี่จัดอีปออีแม่ตั้งหลายเป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกเป็นเต้าเป็นญาติกาเป็นน้องกันบ่ฮู้มันเกิดมาถึงได้มาพบมาปะกันสิ่งเหล่านี้บัดใจเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญการที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาสร้างพระธาตุสี่สองเมืองก็เช่นเดียวกันบัดใจบังเอิญนะอีปออีแม่พระธาตุสี่สองเมืองพระเจ้าสี่สองเมืองศาลาพระสี่สองเมืองเนี่ยที่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิพระวิสุทธิคุณท่านเจ้าคุณท่านสุนทรปริยัตวิกรมที่เปิ่นสร้างกันมาเนี่ยเปิ่นสร้างกันมาตั้งแต่หลาย10 ปีก่อนและเป็น30-40 ปีก่อนตอนนั้นท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรเปิ่นว่าเปิ่นยังบ่เกิดกำแต่เป็นฝนเป็นลมที่ไหนบ่ฮู้นะแต่สุดท้ายเปิ่นก็ได้มาปฏิบัติปัดผูมาบูรณะมาฟื้นฟูเนาะสิ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้สร้างได้ทำอันนี้มันก็เป็นบุญเก่าเพิ่นนะสถาเป็นบุญเก่าของเพิ่นนะบุญเก่าที่จะได้มาเนี่ยมาสร้างมานำแล้วก็มันก็ร่วมกันหลายคนด้วย การจะทำสิ่งใหญ่ๆขึ้นเนี่ยมันใจว่าก็โอ้พระสงฆ์ของข้าเจ้ามีความกึดแล้วก็เนี่ยคนเดียวได้หรอก็ต้องกึดแล้วก็น้ำทำเนี่ยในส่วนที่ตัวเองจะเนี่ยได้หลวงปู่ก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่งหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเปิ้นท่านพระครูอภิวัตรเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเปิ้นตุลุงแดงท่านอาจารย์ครูบา40,000เนี่ยโอ้ช่วยกันอย่างอาตมาสัมผัสการทำงานของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธามีความรู้สึกที่ว่าโอ้เฮาโชคดีนะอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แบบนี้ได้เห็นภาพการทำงานของเปิ้นแต่ละรูปละองค์นี่เสียสละกันแต่นะแม้กระทั่งคนมาปฏิบัติธรรมที่นี่เสียสละถ้าบ่เสียสละมาบ่ได้มาที่นี่เนี่ยบ่มีดีกาบ่ได้บังคับบ่มีปัจจัยถวายมีอยู่ 3-4 อย่างคือต้องมีความอดทนมีความเสียสละมีใจเป็นบุญเป็นกุศลบ่หวังสิ่งตอบแทนถ้ามีหมู่นี้แล้วก็มาได้นี่จิตอาสาเสียสละมาได้แต่ถ้าบ่มีสิ่งหมู่นี้ก็มาบ่ได้แต่ว่าก็มา21รูป21ตนก่อนนะศรัทธาทั้งหลายนี่ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะแปลกคนที่มีบุญร่วมกันมีธรรมมีธาตุมีธรรมอย่างเดียวกันนี่มีศีลเสมอกันมีธาตุมีธรรมเสมอกันก็จะไหลไปหากันเนาะจะไหลไปหากันทำสิ่งที่ดีร่วมกันศรัทธาญาติโยมก็เลยพลอยมีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะเอาตอนนี้เวลา4:50 นาทีก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาอีปออีแม่ได้โทรมาแลกเปลี่ยนอุจากันเนอะแลกเปลี่ยนอุจากันเนาะก็วันนี้นำเนื้อหาสาระทางธรรมมามาจากเพื่อจะให้ศรัทธาอีปออีแม่ได้ฟังสิ่งที่เป็นสาระจากอาตมาพ่องบางครั้งบางทีนี่ก็นำเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าเนาะโดยเฉพาะช่วงที่เข้ารายการช่วงกลางวันนี่มันบ่สามารถจะสารธรรมอย่างได้เนาะก็เชิญกันร่วมบุญร่วมกุศลอย่างเดียวตอนเจ้านี่ก็เลยถูกโอกาสแต่อาตมากึดเสมอว่าอีปออีแม่ทุกคนที่ฟังรายการอยู่นี้เตรียมตัวกันไว้หมดละเตรียมเสบียงไปตั้งหน้ากันหมดละพร้อมกันแล้วปราสาทวิมานปรากฏอยู่บนสวรรค์บนเทวโลกเรียบร้อยหมดแล้วแต่เขามากันมาย่ำมาเตือนกันมาได้มาเพื่อจะให้มันเป็นมังคละกับการฟังในเจ้าวันนี้เนาะ0808844173เนี่ยพี่น้องลำปางของเขาตอนนี้สถานีวิทยุเปิดได้ยังถ้าเปิดถ้าฟังอยู่ก็โทรมาหาจิมเนอะพี่น้องต่างเมืองฝางเนาะตะวันนี้กลับถึงค่ำถึงมืดก่อนพี่น้องต่างเมืองฝางเด้อยมแม่จงดียมปอหมอเนาะเป็นสะพานบุญเป็นผู้นำบุญป้าเปิ้นมาทำบุญป้าเปิ้นไปแอวหันภาพไปแอวกันจัดหลายตีนะ ไหนๆก็ออกบ้านมาเตือนหนึ่งละเนาะลาตัวเก่ามาแอวแล้วยมแม่ตั้งหลายที่มาจากยมป่อยมแม่มาจากเมืองฝางชัยประการเนี่ยมาบ่ใจใกล้ๆนะสถานเดินทางมาเป็นใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะกว่าจะมาถึงเพศตื่นตั้งแต่เจ้าตี 2 ตี 3ออกเดินทางตี 5มาถึงเพศ9 โมงปลาย
9 โมงปลายมาหายมาฮอมาหาครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เดินทางกลับเนาะเจริญปอนโยมแม่สมศรีอีแม่ว่ายังได้แต่ว่าสาเจ้าแม่แล้วรถตะบ้านนะตอนไหว้หลวงวันหลวงปู่พ่อคือหลวงปู่เหมือนเคยว่าขึ้นได้เด่นในท่านนะฮะว่าแต่เนาะเหมือนเนาะแม่ว่าองค์มันหลวงปู่เกษมเหมือนนี่แม่เขาพอเหมือนจะเป็นเฮ้ยดีใจดีใจที่ได้เห็นครูบาอาจารย์ทุกตัวทุกองค์แบบว่าล่ะดีกะดีบุญนะแม่บุญตาบุญใจเขาเนาะเงาลับดีไอ้น้องขับรถนั่นมันจำอ่ะไม่แย่ขึ้นนี่คุณท่านน่ะรับก็แต่ปะที่เข้าโกงดอยโอ้ยไม่สวยอ่ะเจ้าแม่หมู่เดียวกันโอ้ยสมศรีมันรับเอาห้องลูกดีกะดีใจนะเจ้าเจ้าบุญทักษะบุญได้ประกาศหลวงปู่ทุกตนโอ้เดบุญทักษะแม่นะเพราะว่าเจ้าเพราะว่าที่รอก็คือลูกสาวปีเกิดลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวมาพูดคือก็จะมองแกแวะแกก็แวะไว้ทุกครั้งนะโอ้ดีแม่ดีละสาธุเนอเจ้าโมทนาบุญแม่สาธุกินเมี่ยงนะตัวเนอเจ้ากินแต่ว่าก็กินนะเพราะว่ามันมีตั้ง8 อย่างอ่ะเจ้าจากนั้นแต่ว่าก็ได้กินไปกันเอาอมนึงอ่ะครูบาอาจารย์สอนตัวเพราะว่ามันกินแล้วมันจะร้อนมันจะรักษาร่างกายอุณหภูมิในตัวสาธุโยมก็ยังเปกกินทุกครั้งเลยโอ้ดีกะเจ้ายำมังสุรัตน์คือเรียกว่าจะยอมไปมันได้ยอมแบบสาธุแม่พระเจ้าบุญทักษะเจริญปอนเจริญปอนโยมแม่สีทอนหนองบัวชัยประการนี่แม่เจ้าท่านอาจารย์กลับถึงกี่โมงเพราะชัดเจนเจ้าแม่กลับถึงกี่โมงเจ้าบอกให้ชัดเสียงอาจารย์ก็เปลี่ยนไปจ้ะเสียงเป็นวัดแล้วนะแม่เนี่ยเสียงอู้วันค่ำอ่ะอากาศมันเย็นเนาะอาจารย์เนาะก็อู้วันค่ำในปากนักนะกะก็น่าจะปั่นป้อนแฮมยังแฮมจ้ามีมากไม้มี2 ตนเนาะมากไม้นะกับประเด็นนี้ส่งเจ๊ว่าทำไมหายต้องต้อยหายามอาจารย์พุ่นไอ้วะตุลุงยองทุกท่านอาจารย์นะกับไม้มันค่ะนั่นกะช่วยกันเนาะแม่เนาะตุลุงยองบอกอันนี้เหมือนกันนะเสียงเปลี่ยนเหมือนกันแล้วเจ้ามันหลายมันอันเสียงมันใจงานนักแม่เนาะธรรมดาเนาะสาธุขอบคุณแม่กับทีมงานทุกคนเนอะมากันแซ่บสาเจ้าสาเจ้าบุญรักษากำลังจ่ายอยู่ในธนาคารเจ้าแม่เช่นเดียวกันจ้าสาธุเจ้าเริ่มปอนโยมป้อเจริญปอนไว้สาท่านพระอาจารย์ครับวันนั้นประเสริฐวันนาแดงเพื่อนน้อยจากวันนั้นครับติดตามเราพังอุ้งหม่อนดีครับเสียงบ่มีแล้วนะเนี่ยบ่ฮู้จะโพสวันที่12ก็นี่ติดใจครับฟังแล้วอันเสียงหม่อนเสียงวันขอบคุณเทศกะเข้าใจกะของดีเนาะดีกะมีบุญด้วยกันนี่ครับเป็นเห็นหน้าเห็นตาท่านพระอาจารย์อยู่ครับเนาะได้หันบุญครับบุญถึงกันนอกเพราะทำว่าสีขาวนอกที่ตามเราทั้งตลอดครับดีละทุกตนทุกองค์อีปอเปิ่นมีความตั้งใจนะครูบาอาจารย์ที่ทำงานเครือข่ายนี่นะทั้งกูตนกูองค์ครับสาธุพี่น้องตั้งเมืองนานกูคู่กูคนเนอะครับบุญด้วยกันต้องฟังเปิ่นฟังเป็นบัดโฮมาได้ปะขอกระฟังกันครับมันม่วนครับมันเพราะว่ามันสัมพันธ์กันนะครับเนาะดีกะเนาะคนเฒ่าคนแก่จะไปฟังเพลงกับบ่ม่วนแล้วปะเฮ้ยเนาะครับฟังแต่หินแต่ทั้งแต่ธรรมะธรรมโมอย่างเดียวครับบุญรักษาอีปอนเนอะบุญรักษาผมบุญกินการไหว้พระโคนะสวดมนต์ตลอดครับจะเริญปอนกำลังใจท่านพระอาจารย์นี่ขอพระอาจารย์อยู่เย็นเป็นชุกอายุมันเน้นยาวเป็นโลโหหลงใสแก่ออกไปเอาทุกคนต่อไปครับสาธุอ่านสถาปั่นปอนให้จุเจ้าเห็นแล้วโยมแม่น้อมมาเข้ามา3-4 เตือนี่ติ้วตาครับถึงบัดตันนี่
ว่าอีแม่สบายดีสบายดีกลัวขึ้นดอยอย่าลูกพูเนาะลูกอ่ะถ้าบ่ไหวเหมือนจะให้เขาเอาใส่อันนั่นมาตีเปิดนั้นจักขึ้นมานั่นนะฮะกว้านอีกครับเพิ่นว่า เอาไปย้ายนั่งกว้านแล้วก็ให้เขาปล่อยขึ้นมาเนี่ยอย่างไปดอยสุเทพนี่อีแม่ มีกะมีกว้านนะเปิดเอาใส่อุปกรณ์ขึ้นมานะกะใส่หินใส่ทรายขึ้นมานะอู้แต่ว่านี่90ปลายนะอีแม่เปิดนั่งรถเข็นมาอู้ลูกหลานช่วยกันอุ้มขึ้นมาถึงบนเพื่อว่าโอ้หันแล้วกัดอกหันแล้วกัดอกเปิดตั้งใจมานะตั้งใจมาก็มาถึงแล้วอีแม่อีแม่มาเนอะมาวันนี้เนาะมันจากตีนดอยขึ้นไปประมาณกี่ร้อยเมตรโอ้บัดถึง100อีแม่บัดถึง100มันเป็นถ้าถึงถ้าวัดแนวตั้งไปถึง100อย่างบันไดก็บัดจะถึง100แล้วแม่ก็ก่อยเดินขึ้นมาเดินสักบัดถึงถ้าคนเดินเร็วนี่บัดถึง2 นาทีน่ะพดบนไปน่ะแต่อย่างเขาคนเฒ่าคนแก่ก็เดินด้วยหายใจด้วยพอสัก10 นาทีก็เป็นอย่างว่าเนาะก่อยเดินขึ้นมาปากันเนาะแม่เนาะปากันเนอะจ้าบุญรักษาแม่เจริญปอนโอ้ยมแม่น้อมพยายามโทรมาครับติดเนาะโทรมาหลายเตื้อละติดหลายเตื้อฮับบัดตันนะตอนนี้เวลา4:58 นาทีเนอะตุลุง4:58 นาทีเนาะก็ตั้งสปอร์ตต้นชั่วโมงเปิ่นจะเข้าสปอร์ตโฆษณาเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะที่ฟังรายการในช่วงนี้ที่อาตมาดำเนินการมาตั้งแต่ตี 4ถึงเวลานี้แล้วก็ที่ตุลุงยองตั้งแต่ตี 3ถึงเวลานี้ญาติโยมทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญวันนี้ก็อย่างที่ตุลุงว่าเนี่ยปะกันวันค่ำอาจจะเป็นหลายๆช่วงเปลี่ยนกันไปเนาะโอ้แม่สายทองขอแหมสายก็แล้วกันเจริญปอนโยมแม่เจ้าฟังอยู่นะเจ้าโอ้ดีไก่แม่ฝากไปแล้วขอคนทั้งหมดคุณด้วยนะเจ้าขอฝากก่อนฝากโบสถ์ให้หาเจ้าเอามาเจ้า9หมิ่น10หมิ่นอย่าได้หมิ่นประมาท9ขาด10ขาดอย่าได้ขาดศีลขาดธรรม9ทำ10ทำบ่ถ้าทำบุญ9กุล10กุลถ้ากุลพ่อกุลแม่9แผ่10แผ่บ่ถ้าแผ่เมตตา9หา10หาถ้าหาพระนิพพาน9ตาน10ตานถ้าตานเจตนาศรัทธานะเจ้าโอ้สุดยอดเนี่ยสรุปเรื่องตีอูตะกี้หมดเลยเนี่ยสรุปเรื่องตีอูตะกี้หมดเลยนะโอ้ดีกะสุดยอดแล้วเนอะแม่ยายอนุโมทนาบุญนะแม่เนอะเจริญปอนแม่สายทองบ้านโฮงละปูนเนาะรอครูบาอาจารย์จะเข้ารายการนะก็เดี๋ยวก็จะเป็นการทำวัดสวดมนต์และศรัทธาบรรยากาศตอนนี้ครูบาอาจารย์ตื่นมาแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำวัดสวดมนต์ด้วยกันท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็กำลังจัดสถานที่ดูแลสถานที่ก็เดี๋ยวก็จะเข้ารายการช่วงต่อจากนี้ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒน์เนอะตอนนี้ตุลุงเพิ่นก็ดูแลเตียนดูแลอย่างแต่ละคนช่วยกันที่นี่เนี่ยบ่ได้มีตำแหน่งที่มีการแต่งตั้งในสถานเป็นจิตอาสาถึงนั้นอย่างขาดท่านไหนก็ไปช่วยไปเสริมกันตัวลุงยองของเฮาตะกี้ซัวไม่ไปก็ไปดูแลนั่นดูแลนี่ตอนนี้ก็ไปดูแลหน้าโต๊ะหมู่บูชาตะคืนจุดเตียนไปแล้วมันหมดก็ไปตามเตียนให้ใหม่ไปดูแลเตียนให้ใหม่เดี๋ยวจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตอนนี้ก็5 นาฬิกาเนอะสถาตื่นได้แล้วเนอะเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะเข้ารายการเนาะเตรียมตัวกันได้ฟังสวดมนต์พร้อมกันนะก็เดี๋ยวก็สวดมนต์ทำวัดเจ้าด้วยกันไปนะตั้งที่นี่ก็จะสวดมนต์ทำวัดเจ้าพร้อมกับครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณร21 รูป21 ตนนะมาบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญธรรมที่นี่เพื่อให้เป็นมังคละแก่สถานที่ทำสิ่งดีๆเนี่ยทำเล่นๆบ่ได้สถานทั้งหลายต้องทำสิ่งที่ดีก็ต้องทำกันแท้ๆเนี่ยกันแท้ๆเนาะถ้าบ่เนี่ยแท้เนี่ยกันเล่นบุญกุศลมันก็บ่เกิดครูบาอาจารย์ทุกค่ำทุกคืนนะสวดมนต์แล้วก็ภาวนาสนทนาธรรมกันทุกวัน
ค่ำคืนที่ผ่านมาเนื้อหาสาระที่ครูบาอาจารย์นำมามาบอกมากล่าวมาเล่าศรัทธาก็คงจะได้ฟังไปด้วยกันอาตมาเองอยู่ในวงอยู่นั่งฟังเพื่อนนี่ก็ชื่นใจดีใจนะปฏิปทาของครูบาอาจารย์รุ่นเก่ารุ่นก่อนตลอดถึงรุ่นปัจจุบันที่ได้หู้ได้หันการทำงานของครูบาอาจารย์เฮาก็ได้ฟังโดยเพื่อนไปเนาะศรัทธาทั้งหลายก็ติดตามกันไปเนาะสารธรรมอะไรอย่างต่างๆเรื่องราวต่างๆก่อยหู้ก่อยฟังไปเนาะจุดเริ่มต้นของการทำงานครั้งนี้เป็นจะได้มาสืบกำกึดยึดเจตนามาเสริมศรัทธามานำพาประชาชนจะได้ครูบาอาจารย์เป็นขัทยอยนำสาระนำเหตุนำปัจจัยต่างๆมาคือศรัทธาญาติโยมฟังตลอดเนาะในค่ำคืนที่ผ่านมาครูบาอาจารย์พระเถระจันทร์ผู้ใหญ่ก็มีเมตตาแม้กระทั่งต่างท้องที่ท้องถิ่นท่านนายอำเภอเวียงปะเป้าสถาปกำนันแม่เจดีถึง2 คน3 คนเนาะก็มากันท่านนายอำเภอมา2 รอบก่อนนะตะวานี่ก็ชื่นชมแต่ท่านนายอำเภอคนนี้มีความตั้งใจในการทำงานแล้วก็ในฐานะของพุทธศาสนิกชนก็ถือว่าเป็นญาติโยมเป็นทายกทายิกาที่ดีท่านหนึ่งตอนนี้ครูบาอาจารย์มาถึงแล้วเนอะก็ถวายความเคารพมอบไม้ตรงนี้คือครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมถวายความเคารพครับอาจารย์ครับไข่เหียนไข่หูไข่ไข่เขียนมันห้ำมันเฮียนวิชาเอกอ้างเฮือใจปัญญาฝันฝ่าสรรสร้างหากินตามต่างมนุษย์บะโกงไผกินพิษสินพระพุทธสุดจริตสู้จีวีถึงจักยากไร้หันในศักดิ์ศรีหวังผลความดีสืบโลกไปหน้าเกิดมาเป็นคนตึงเจ้าและข้าเปียทิชลามวยม้างถึงจักมีทองกองเต้าหัวจ้างบ่อาจจักแลกซื้อจีวีกันรับมวยมิตรเมื่อมอนเป็นผีหวังผลความดีสืบไปหน้าสืบไปหน้าอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้ร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมอันหมายมีหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเป็นต้นเป็นประธานท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคท่านอาจารย์อรุณวัดโสพนารามแม่ริมแล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดพระสิงห์ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษามีการศึกษามีภูมิธรรมทุกรูปทุกท่านสวัสดีน้องเนนลูกเนนตัวที่ได้มาช่วยงานครูบาอาจารย์เป็นผู้ดูแลกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปฏิคมฝ่ายทำความสะอาดฝ่ายจัดเตรียมสถานที่แบ่งเบาภาระธุระเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ฟังอยู่ที่บ้านฟังรายการตั้งแต่ตี 2 ตี 2 ครึ่งตี 3มาจนถึงตอนนี้5 โมงกับ 10 นาทีเดี๋ยวรอแหมสักกำหนึ่งประมาณ5 โมง 15ครูบาอาจารย์พร้อมก็จะได้เริ่มในการจะทำวัดเจ้านี้เป็นเจ้าวันที่10 เดือนธันวาคม 2564ถ้าว่า
ปีก่อนๆบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็ผมกับตุลุงยองหรือว่าท่านชัยวัฒน์นี่คงจะไปอยู่ที่ม่อนฤาษีพุ่นละทุกปีปริวาสที่วัดม่อนฤาษีเปิ้นย่างได้ปีนี้ก็เป็นปีที่2ย่างตามโควิดนี่ทำให้ทุกอย่างหยุดหมดเหมือนกันกิจกรรมต่างๆแล้วก็ทำให้จิตใจของคนเฒ่าคนแก่บางคนก็ว้าวุ่นเพราะว่าเพิ่นเคยได้ไปเนาะเพิ่นเคยได้ไปกินไปทานเห็นนี่เมื่อครูบาอาจารย์ได้มีกิจกรรมคนเฒ่าบางคนเพิ่นก็บอกให้ลูกให้หลานบางคนนี่ลงทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยได้ยินตุเจ้าว่าเปิ้นออนไลน์อีแม่ใครเข้าออนไลน์ด้วยเปิ้นให้ลูกซื้อโทรศัพท์เหมือนแต่คืนนี่คณะที่ครูบาอาจารย์เปิ้นอู้กันลูกหลานเอาเข้าจอทีวีจอใหญ่ๆเนี่ยคนเฒ่าก็นั่งพอหน้าตุเจ้าเป็นตนเอาจนจบหมดโควิดนี่ทำให้คนเฒ่าง่อมเหงาแต่ครูบาอาจารย์ได้ออกรายการก็ดีพบปะศรัทธาญาติโยมก็เป็นกำลังใจให้กับคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ก็เอามานึกถึงคนเฒ่าเขาเหมือนเพิ่นตื่นเจ้าเนาะบางคนก็นอนบ่หลับมาตองพอนี่นะประเมินพอนี่บางคนนี่รับตี3เนี่ยบางคนก็ตื่น ตื่นเที่ยงคืนรอฟังเปิดสถานีรอฟังสวดบัพพะช่องนี้บัพพะสถานีนี้ก็ไล่ไปถ้าพระเสียงสวดมนต์ทำวัดเจ้าเปิ้นก็อยู่หั่นน่ะฟังเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเสาะหาที่เปิ้งตั้งใจเนาะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็แหม2เจ้าเนาะครับครูบาอาจารย์เจ้าวันพุกกับเจ้าวันฮือถ้าเฮาคิดถึงการเดินทางอันนี้ก็เกิงตางแล้วเนาะเวลาเกิงตางก็น่าใจจะถึงวันสุดท้ายเนี่ยมันจะง่อมเลยนี่ดักปิ้งเนาะญาติโยมก็ดักปิ้งครูบาอาจารย์ก็มารวมการเฉพาะกิจก็บ่ฮู้ว่าเมื่อใดจะได้ทำแบบนี้แถมจังหวะเวลามันเอื้อเข้ากรรมนี่มีคนจุดประกายตนจุดประกาย2รูปท่านพระครูชลทานพิทักษ์กับท่านพระครูโสพลปริยัติคราวที่เพิ่นมาวางศิลาฤกษ์เจดีย์นี่ก็อู้กันวันที่9เดือนตุลาจำได้อยู่วันที่9ตุลาวางศิลาฤกษ์แล้วก็อู้กันเนี่ยก็อู้เล่นกันเนี่ยเฮามาเข้ากรรมได้จะดีเนาะเนี่ยกึดแล้วก็มันประกายขึ้นมาจุดประกายสอดคล้องกันท่านพระครูชลทานว่าถ้าเฮาบรรจุวันที่12ถ้าเฮาได้เข้ากรรมก่อนหน้านั้นมันคงจะดีเนาะท่านพระครูโสพลก็ว่าอากาศอย่างนี้นี่มันเหมาะดีนะมาเข้ากรรมนี่สัก3 วัน 5 วันน้ำบ่นนะเนี่ยก็เลยเปิ้นฮ้องว่าประกายจุดติดแล้วก็นี่เมื่อมันจุดติดแล้วก็กำลังกับกระบวนการก็เคลื่อนกำหนดวันเสร็จแล้วก็มาอู้กันขายความคิดเปิ้นฮ้องว่าขายความคิดคือครูบาอาจารย์ภายจะหันตัวก็มีพ้องธรรมดาการทำงานจะมีคนหันตัวเฮาหมดนี่เป็นไปบ่ได้
ขณะที่เฮากำลังนั่งสวดมนต์นี่ก็ยังมีคนอ๋อทุกเจ้าหมู่นั้นเป็นนั่งอย่างหนาวอย่างหั่น เปิ้นนอนกันสบายอันนี้เฮาก็คิดว่าแล้วแต่แต่ละท่านที่จะคิดบางคนห่มผ้าตวบสบายมันจะตายเป็นนอนหนาวอยู่อย่างนั้นบางคนเพิ่นก็สนับสนุนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เบื้องหน้าหรืออยู่เบื้องหลังสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์ตัวเป็นเสบียงตัวแล้วก็ช่วยอู้ศรัทธาเพิ่นก็ว่านะถ้าผมจะไปทำอย่างท่านเขาบ่ได้แต่ผมช่วยเต็มที่เนอะขาดอะไรอย่างบอกแต่ผมจะไปทำสุขภาพบ่เอื้อบางทีก็หลายๆอย่างแต่หนุนตลอดเนี่ยอันนี้ก็เป็นกำลังใจคิดว่าอันใดที่เขาต้องการนี่มาคนเดียวแต่เนอะครูบาอาจารย์ผมว่าบางท่านที่เป็นญาติโยมเนี่ยเปิ้นกึดเผื่อเฮาไปนักเลยบางอย่างเขากึดบ่ถึงที่โยมเปิ้นเอามาเจ้าครูบาอาจารย์ลองเตียวไปพอตั้งหลังเนี่ยกลัวที่เปิ้นเอามาตามเนี่ยมันเกินกว่าที่เฮากึดไว้เนี่ยขนาดศรัทธาประจำบ่มีบ่ใช่เป็นวัดที่เฮาจะต้องบริหารจัดการนี่มาด้วยจิตใจด้วยศรัทธาแท้ๆเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นถึงวางไว้พระห้าเพิ่นเลยเอาศรัทธานำเนาะครูบาอาจารย์ที่มานี่ก็มาด้วยศรัทธาที่เปิ้นดังไหลกันมาตานก็มาด้วยศรัทธาแต่ถ้าเอาปัญญาขึ้นนี่มะเป็นหนังอย่างหั่นเนี่ยถ้าปัญญานักล้ำก็ศรัทธาบ่มีครับอันนี้เสมอกันมาด้วยศรัทธามาด้วยแรงศรัทธาเพิ่นมาก็มาด้วยความศรัทธาครูบาอาจารย์3เจ้านี้ก็จะนิมนต์3รูปเจ้านี้ก็หลังจากที่ทำวัดเสร็จก็จะได้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรได้กล่าวโอวาทได้อู้เนาะประสบการณ์ยังจะเพิ่มเติมก็เจ้านี้จะนิมนต์หลวงพ่อได้อู้กับตุหลานลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาทางบ้านตัวเนาะหลังจากที่ทำวัดแล้วเจ้าวันพุกกับท่านพระครูโสพลปริยัติเนาะวันพุกเจ้าวันที่11แล้วก็เจ้าสุดท้ายนะก็จะนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อู้นะครับตั้งนี้ไป3เจ้าก็นิมนต์ท่านพระเถระได้อู้ฝากข้อคิดก็ได้ยังก็ได้นะครับตุดมาเจ้านี่นี่โล่งก็นิมนต์หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องทุพี่ตุน้องเขาได้น้อมนำฟังครูบาอาจารย์ก่อนที่เขาจะเลิกการกิจกรรมช่วงเจ้าถ้าทำวัดเสร็จก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเถระได้ข้อคิดอุจาเวลาเมินต่อใดก็ได้นะครับ เอาต่อใดก็ได้จนพ้นแจ้งว่าจนศรัทธายกข้าวต้มมาก็ได้นะครับเอาละเนาะตอนนี้เวลาพอดีแล้วครับ5:15ก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนงที่ตรงหน้าพระประธานในศาลาพระเจ้าสี่สองเมืองนี่นะครับเจิญศรัทธาเฮาทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านก็ปนมมือตุลุงเล็กถามหาท่านพระครูแดงว่าแต่คืนรับเด็กไปหน่อยเจ้านี้แต่คืนก็ช่วยท่านประหลัดจำนันดูแลเรื่องบัญชีเรื่องอย่างต่างๆก็คงจะเด็กแล้วก็เดี๋ยวก็จามเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็จามเดี๋ยวก็ไอแม่เจ้านี่ก็คงจะขอต่อชดเชยเวลาชดเชยเวลาไปหน่อยก็ต่อไปจะเป็นการจุดเทียนธูปที่หน้ารูปของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณ
แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนะครับนิมนต์ตุลุงเล็กเนาะอาจารย์เล็กหลวงพ่อเล็กนิมนต์ครับจุดที่ครับเพิกทางขวามือบุญนะครับพ่อหมอยาหมอยานี่นะญาติโยมที่อยู่ทางบ้านถ้ามาบึดมาไงจะมากินยาต้มตุลุงเล็กกะเจริญพรเนอะแล้วก็ยานั้นเปิ้นแจกฟรีนะตุลุงเล็กเปิ้นแจกฟรีตามแต่จะได้ร่วมบุญเปิ้นปาวารณาไว้ชีวิตนี้สละเพื่อพระพุทธศาสนาผ่านทั้งโลกมันนักทั้งโลกมาเอาแล้วเปล่าแล้วเข้ามาตั้งธรรมก็ทุ่มเทเต็มที่เลยเนาะต่อไปจุดเทียนทูบตีหูบถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลก็นิมนต์อาจารย์ทุบิการเจ้าของที่วัดขุนลาวครับเจียงใหม่ตนเจียงไฮ้ตนเนาะ บืนแมลงกับเจียงใหม่ตนเจียงไฮ้ตนอันนี้เพิ่นเป็นเจ้าของสถานที่เขตนี้เป็นเขตบ้านขุนลาวนะครับบ้านขุนลาวจากลงนี่ลงดอยไปนี่บ่ไกลละบ้านขุนลาวนี่เพิ่นมีโฮมสเตย์แล้วก็ผลิตกาแฟครูบาอาจารย์ที่เป็นคอกาแฟภาคกลางวันถ้าว่าบ่ได้ไปที่ไหนว่างเว้นก็นิมนต์ไปได้นะครับเพิ่นมีโรงคั่วกาแฟเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านขุนลาวนะครับต่อไปก็นิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้เป็นต้นเสียงครับนิมนต์นะครับครับก็ขอนิมนต์นะครับแล้วก็เจริญพรทุกท่านได้ร่วมทำวัดเจ้าพร้อมกันนะโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกกาเลหิยะทาละหังอโลภิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิลาปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุขตะปันนาคาราภูเตปาริคันหาตุอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโลมาเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสะเทวกังสะมาลกังสะพัมมกังสัสมณพรหมณิงปะชังสะเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสีโยธรรมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพยัญชนะเกวัลลักปริปุณังปริสุทธังภัมมจริยังปกาเสสิธัมมังภวันตังอภิปูชยามิธัมมังภวันตังศิรสานะมามิหันธรรมยังธัมมาภิทุติงกะโลมาเสโยโสสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิธัมมังธัมมังอภิปูชยามิธัมมังธัมมังศิรสานะมามิหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกะโลมาเสโยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะธัมมังสังฆังอภิปูชยามิ
ธัมมังสังฆังศิลาสานะมามิหันธรรมยังรัตนัตยปนะมาคาทายโยเจวะสังเวคาปริกิตนาภาทันจะพนามาเสพุทโธสุสุโธกาลุณามหันนาโวโยจันตสุทธภรายานะโลจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสขะตะโกวันธามิพุทธังอะหะมาทะเรนะตังธัมโมปะทิโปวิยัตสัสสะทุโนโยมะขัปปะกะมะทะเพทะพินนโกโลกุตะโลโยจะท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 ิปโนวันธามิธัมมังอะหะมาทะเรนะตังสังโฆสุเขตาภยาติเขตาสัญญิโตโยทิทาสันโดสุขตานุโพธโกโลลาปะหิโนอริโยสุเมธาโสวันธามิสังฆังอะหะมาทะเรนะตังอิเจวะเมกันหาภิปูชนัยยกังวัตถุตายั ยัง งวันทายตาภิสังขตังปุญญังมะยายังมะมะสัพพุปัทวามหุนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาเยทะตาทะคะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกนิพพานิโกสัมโพธาคามิสุขตัปปเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวะเอวังชนะมาชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปาลิเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาเยหิสัมปะโยโคทุกโคปิเยหิวิปะโยโคทุกโคยัมปิชังนาลาภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาสัยยทิทังรูปุปาทานขันโธเวทานุปาทานขันโธสัญญูปาทานขันโธสังขารุปาทานขันโธวิญญาณุปาทานขันโธเยสังปาริญญายาธารมโนโสภควาเอวังพาหุลังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุนสนิภาหุลาภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยัง
โอตินนามหาชาติยาชละมะละเนนะโสเกหิปาลิเทเวหิทุกเขหิโทมานัสอุปายาเสหิทุกโคตินนาทุกขปะเลตาอาเปวานามิมาสะเกวลัสสะทุกขคันธัสสะอันตะกิริยาปัญญาเยธาติเยลาปาลินิพุตตัมปิตังภคะวันตังอุทิสา อรหันตังสัมมาสัมพุทธั ทัง ง สัทธาคาลัสสะมานาคาลิยังปะภาชิตาตัสสะมิงภะคะวะติภัมมจาริยังจาลามาภิกขุนังสิกขาชาชีวาสมาปันนาตังโนภัมมจาริยังอิมัสสะเกวัลลัสสะทัสสะอันตะกิริยายาสังวัตตุติหันทะมายังตังคณิกะปัจเจเวคณะปะทังพนามาเสปฏิสังขายโยนิโสจิวาลังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสัมมากัสสวัตตาปะสีลิงสัพพะสัมผัสสะนัง ปาริคาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปินาปตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามาทายนามันธนายนาวิปุสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิง สุปารติ ติยาพรหมจาริยานุขหายาอิติปุรานัญจเวทานังปฏิขังคามินาวันจา เวทนานาอุ อุปาเทสามิยาตาลาจะเมภวิสติอนาวัสสตาจะสุวิหาโลจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสัมมากัสสวัตตาปะสีลิงสัพพะสัมผัสสะนัง ปาริคาตายะ ยาวะเทวะอุตุปาริสยาวิโนทานังปฏิสันลานารามัทธังปฏิสังขายโยนิโสขิลานาปัจจยาเพชฌชาปาริลังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังไวยาภาธิกานัง เวท นานังปฏิฆาตายาอาภยาปัจฉาปะลามาตายาติหันธรรมยังธาตุปฏิกุลาปัจเจเวคณะปะทังพนามาเสยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวทังยะทิทังจิวะลังตาทุปะปุญชาโกจะปุคาโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิจิโวสุญโยสัพพานิปานาอิมานิจิวะลานิอาชิ กุชา นิยานิอิมังปุติกายังปัตตวาอติวิยาชิ อุชา นิยานิชายันติ
ยาธาปัจจายังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวทังยาทิทังปิณฑาปโตธาตุปะพุชาโกจาปุคาโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปะนายังปิณฑาปโตอาชิโคชานิโยอิมังปุติกายังปตาวาอาติวิยาอาชิกุชานิโย โยชายาติยาธาปัจจายังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวทังยาทิทังเสนาสนังธาตุปะพุญชาโกจาปุคาโลตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพพานิปานาอิมานิเสนาสนานิอาชิโคชานิยานิอิมังปุติกายังปัตตาวาอติวิยาชิโคชานิยานิชายันติยาธาปัจจายังปวัตตมานังธาตุมัตตเวทิทังคีลานาปัจจายาเพชัชชาปาลิคาโลธาตุปะพุญชาโกจาปุคาโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปะนายังคีลานาปัจจายาเพชัชชาปาลิคาโลอาชิกุชานิโยอิมังปุติกายังปัตตวาอติวิยานิโยชยันติหันธมยังปฏิทานาคาทาโยพนามาเสงยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปขะเลโพธิขะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกาลนเดทาวิหารมันทะเลเทลาจามาชานาวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาธามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัพพานาพุทธาสุขิตาภวันตุเตชาลาภูชาเยปิจัตถาสัมภวาสังเสถาชาตาทาโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวัลังปจิจจเตสัพเพปิทุกขสักกะโลนตุสังขยังธาตุจีลังสัตตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมาโควาอัฏฐายะจาหิตายะจาละคาตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนโหติงสัมปะปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวันติภาวนาสัตตานังสามิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาอัตราชังนิจังลักขันติพุทธกังเอวังธรรมเมนะราชาโนวาจังลักขันตุสัพพทาการทำวัดเจ้าในวันนี้เขาก็จบไปนะต่อไปเขาก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับฉะนั้นก็ขอกราบนิมนต์แล้วก็เจริญพรทุกท่านนะได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจาพร้อมกันนอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิยัมเปสังฆังสารนังกัจฉามิวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาวาราณเสยังเวหาลันติสิปัตตันเนเมกะทะเยตันลาโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวนภาชิเตนานาเสวิตาภโยจายังกาเมสุกามาสุขานิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุชานิโกอานาริโยอานาตาสันนิโตโยจายังอัตตกิลามากานุโยโคตุโกอานาริโยอานาตาสันนิโตเอเตเตวิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมามัจจิมาปฏิปตาตัตตากเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาอาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกาตมาจัสสะภิกขเวมัญชิมาปฏิปตาตัตถากเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิปัสสัมมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอาลิโยอัตถังกิโกมาโกสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาจิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมันติตังโอสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปตาตัตถากเตนะภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานากาลานิอุปัสสัมมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาจังวัตติตังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจาลาปิทุกขามาลัมปิทุกขังโสกาปลิเทวะทุกขาโทมานาสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโยโกทุกโกปิเยหิวิปโยโกทุกโกยัมปิชานาลาภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานากันตาทุกขาอิตังโภปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอาลิยาสัจจังยายังตัณหาโพโนภาวิกานันติราคาสารัตตาราตกาภินันทินิเตยาติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโภปานาภิกข
เว โอคานิโลโท โตอาริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาวิรากานิโลโตจักโคปาติ นิสั สั ก ก โค โค โมติอา อานารายโยอิตังโคนาภิกาเว โอคานิโลทาคามิ นิปันติปันตาอริยสัจจังอายาเมวะอาริโยอัตถังกิโกมะโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสั สั ง งกปโป โปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสันติสัมมาสัมมาทิตังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพ เวอานาโนสุนเตโสดัมเมโสจักกุงอุนตัมปันติญาณังอุนตัมปันติวิอาราปันติวิจาอุตัมปันติอาโรโกอุนตัมปันติตังโกปานิตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญยันติเม ภิกขเว เฮอานาโนสุเตนโสดัมเมโสจักกุงอุนตัมปันติญาณังอุนตัมปันติปัญญาอุนตัมปันติวิญญาอุนตัมปันติอาโลโก โอทาป ปาติตังโกปานิตังทุกขังอาริยสัจจังปาลิญญายันติเมปิงกเวบุเบอานาโนสุเตโสดัมเมโสจักกุงอุนตัมปันติญาณัง โอทาปาทิ ติปัญญาโอตาปาติวิญญาโอตาปาติอาโลโกโอตาปาติอุ ทัง ทุกขาสมุทัยโยอาริยสัจจันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักกุงอุตตัมปาติญาณัง โอทาปาทิ ที่ปัญญาโอตามปาติวิญญาโอตามปาติอาโลโกโอตาปาติตังโกปานิตังทุกขาสมุทัยโยอาริยสัจจังปาติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตโสธัมเมสุจักกุงอุนตัมปาติญาณังอุนตัมปาติปัญญา ปาทิ ติวิญญาโอตาปาติอาโลโกตัง ปาทิอีทังทุกข กาสมุตายโยอาริยสัจจังปาอินันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักกุงอุนตัมปาติญาณัง ปาติปัญญาโอตาปาติวิญญาโอตาปาติอาโลโกโอตาปาติอิทังทุกขัง นิโลโทอาริยสัจจันติ ติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักกุงอุนตัมปาติญาณังอุนตัมปาติปัญญาโอตาปาติวิญญา โอทาปาทิ ติอาโลโกอุตตาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรโตอาริยสัจจังชาชิกาตปันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักกุง โอทาปา ปาติญาณังโอนตาปาติปัญญาโอตาปาติวิญญาโอตาปาติอาโลโกโอตาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรโทอาริยสัจจังชาจิ กาตันติเมภิ ภิกขเวบุเปอานาโนสุเตโสตัมเมโสจักขุงอุนตัมปาติญาณังอุนตัมปาติ ปัญญา โอนตามปาติวิญญาโอนตามปาติอาโลโกโอนตามปาติตังทุกขานิโรธกามนิปาติปาตาอาริยสันติเมภิกขเวบุเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงโอนตามปาติ
นังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิญญาโอตาปาติอารโกโอตาปาติตังโกปานิดังโดกานิโลตากามินิปฏิปตาลิยาสัจจังภาเวตาปันติเมปิงกาเวโมเปอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตาปาติญาณังอุตาปาติปัญญาอุตาปาติวิชาอุตาปาติอาโลโกอุตาปาติตังโกปานิตังโดกานิโลตากามินิปฏิปตาลิยาสัจจังภาวิตันติเมพิงกเวบงเบอานาโนสุเตโสตัมเมโสจักขุงโกตาปาติญาณังอุตาปาติปัญญาโอตาปาติวิโอทาปาติอาโลโกโอทาปาติยาวากิวันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาลิยาสเจสุเอวันติปาลิวัตังทาวาตาสากาลังยะถาพุตังญาณทัสสานังนาสุวิสุตังอาโหสิเนวะตาวะหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาลาเกสะพระมาเกสะสามานาพระมานิยาปัจจายาสัตเทวามนุสายาอนุตตาลังสัมมาสัมโพธิอาภิสัมโพโตปัญจัญญาสิงยาโตจักสุเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาลิยาสัจเจสุเอวันติปาริวัตังทวาสะอาการังยะตาภูตังญาณทัสสานังโสวิสุตังอาโหสิอัตถังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาเกสะพระมาเกสะสัพพะมานิยาปัจจายาสัตเทวามนุสายาอนุตตาลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุโตปัญจัญญาสิงญาณัญจาปานาเมตัสสานังอุตตาปาติอากุปะเมมุตติอายามัตติมาชาตินัตติธานิปุนับโวติอิธรรมโวจาปะกวาอัตตมาตาปัญจวัคคียาภิกขุปะกวาโตปาติตังอภินันตุอิมัสสมินจาปานาเวยากาลานัสสมิงพัญญามานิอายาสามันโตโกตัญญาวิลาชังวิตามาลังกัมมาจักกุงอุตตาปาติยังกินจิสมุตายะธัมมังสัพพันตังนิโรธามันติปาวาติเตจาภะคะวะตะธัมมาจักเกภุมมาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาลานาสิยังอิติปัตตานิมิคาทาเยอนุตตาลังธัมมาจักกังปาวาติตังอาปาติวัติยังสัมมาเนนะวะพระมะเนนะวะเทเวนะวะมาเลนะวะพระโมนะวะเกนะจิวะโลกัสสมินติมานังเทวานังสัตตังสุตวะจตุมหาลาชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจตุมหาลาชิกานังเทวานังสัตตังสุตวะตาวะติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัตตังสุตวะยามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวะสุติตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวะนิมมานารติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัตตังสุตวะป
ารานิมิตาวาสาวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปารานิมิตาวาสาวัตตินังเทวานังสัตตังตุตัวพระมาปาราชัดชาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงพระมาปาลิชัดชานังเทวานังสัตตังตุตัวพระมาปาโรหิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงพระมาปาโรหิตานังเทวานังสัตตังตุตัวมหาพัมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัตตังตุตัวปาริตาปะเทวามนุสสาเวสุงปาริตาปานังเทวานังสัตตังสุตัวอัปตานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปามานาปานังเทวานังสัตตังตุตัวอาภัสสาราเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาภัสสารานังเทวานังสัตตังตุตัวปาลิตาสุปาเทวามนุสสาเวสุงปาลิตาสุปานังเทวานังสัตตังตุตัวอัปปามานาสุปาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอัปปามานาสุปานังเทวานังสัตตังสุตัวสุภากินหานากาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุภากินหากานังเทวานังสัตตังสุตัวเวหาปาลาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเวหาปาลานังเทวานังสัตตังสุตัวอาวิหาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาวิหานังเทวานังสัตตังสุตัวอัตตาปะเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอัตตาปานังเทวานังสัตตังสุตัวสุทัสสะเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตัวสุทัสสีเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตัวอากานิทากาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภะกวาตาปาลานาสียังอิสิปตานินามิกทาเยอนุตตาลังธรรมจักกังภาวติตังอาปติวิตติยังสัมมาเนนะวาพระมาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกาสัมมินติติหะเตนะคาเนนะเนนะโมโหเตนะยาวาพระมาโลกาสัตโตอาภูคาชิอายัญจาตัสสะสัตตสีโลกาตตุสังกาปิสังกาปิสัมปาวิเตอปะโวขันชีอายัญจาทาสาสาหัสสีโลกาธาตุสังกาปิสังกาปิสัมปาเวทิอาปามาโนจาโอลาโลโอปาโสโลเกปะตุโลโอสิอาติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตาโกภะกวาอุตานังอุตานิสิอัญญาสิวัตตะโกโกตัญโยอัญญาสิโพโกตัญโยติติตังยัสสะมันโตโกตัญยัสสะอัญญาโกตัญโยติเววะนามังอาโหสิติธัมมัสอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโตวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตาโลปุริสัทธัมมาสารติสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะทิทังยัตตาลิม
โยคานิอัตตาปุริสาปุคาลาเอ เอ สา สาวะกาวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตลัง ปุญญา เกตังโลกัสสติ ปะหุงสหัสสะ สัมมาวินิมิตาสาวุตันตังครีเมกาลังโอติตาโกราชเสนามาลังดานาทิตัมมาวิตินนาจิตตาวามุนินโน ตันเต สัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานิมาลาติเลกัมมังปิโยจิตังสัพพะรติงโกลัมปนาลาวะกัมมะกัมมะตะตายะกังกันติ สุทันตวิธีนาจิต ตาวามุนินโดตันเตสัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานินาราคิลิงกาจาวาลังอาติมัตตะปูตังดาวจิจักกัมมัสสานิวาสุทา โลนันตัง เวตมุสิกังวิดินาจินตาวามุนินโดตันเตสัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานิอุกิตากะกามาติอัตตสุตารุนันตังดาวัน ติโยชันนา วัตังกุลิมาลาวันตังอิติปิสังกาตามโนจิตตาวามุนินโดตันสัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานิกาตัวนากันตามุนตาลังอิวันกัมบินิยจินจายาตุตาวัจจานัญจญกายะ มัจเจสันเทนะโส โสมาวิตินาจิตตาวามุนินโดตันเตสัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวา ทะเกตุง วาดาปิโลปิตามานังอาติอันทะภูตังปัญญาปฏิปัจจาลิโตจิตตาวามุนินโดตันเตสัสสะ ภาวันตุ ตุเตชะยามังกาลานินันโทปานันตาพุทธกังวิพุตตังมาอิติงพุเตนะเทลาพุทธเกนะ ธรรมปยันโต อิโตปาเดสาวิตินาจิตตาวามุนินโดตันเตสัสสะภาวันตุเตชะยามังกาลานิทุกาติติพุทธเกนะสุตตาตังพระมังวิสุติจุติมิติปากาติตานังญาณะ คาเทนาวิธีนาชิตาวา โมนินโดตันเตสัสสะภาวันตุเตชะยามังคาลานิเอตปิพุตตาชะยามังคาลาตากาตาโยวาจาโนตินาตินเนสาลาเตมาตันติ ตัวนั้น เดกาวิวิธานิจุปาทาวานิโมกังสุกังอาติกามเมยนารสปัญโย หากาลุนิ โกนาโตหิตายาสาบาปานินางปุเรนตัวปารามิสาบาปาโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจา วัดเจ นาโอนตุเตชะยามังกาลังชะยันโตโพธิยาโมเลนสังกายานังนันติวันตโนเอวัง วิจัยโยโออิจัยยังชุชัยยามังคาเลอาปาลังจิตาปาลังเกสีเสปัตาวิโปกาเลอาภิเสเก สัพพะพุทธานัง อากาปะโตปะโมดาติสุนักกะตังสุมังคาลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโน โอโมโหโต จัสสุยิตังพระมจาปัต ทักขี ขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปัทขีนังปัทขีนังมโนกัมมังปานิติเตปัทขีนาปัทขีนานิกาตัวนาลา พัน ตเทปัทขีเน วตุสัพ ปะมังการังละกันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสตาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพะมัง กาลังลักขันโต เทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสตาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพะมังกาลังละกันตุสัพ พระเทว วัตตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภาวันตุเต ครับต่อไปก็นิมนต์นะครับคณะครูบาอาจารย์เจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกท่าน
ได้เจริญจิตตภาวนาพร้อมกันตามสมควรแก่เวลานะครับ
สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธานิสัพพโสสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุโวอ้าวออกจากการเจริญจิตตภาวนาได้แล้วเจ้าค่ะเดี๋ยวกวาดน้ำก่อนเนาะอาจารย์หลวงปู่กวาดน้ำก่อนนะครับนิมนต์นะครับกวาดน้ำพร้อมกันนะครับหันธรรมยังอุทิศนาทิธานาคาทาโยพนามาเสอิมินาปุญญากรรมเมนาอุปัชฌายาคุณุตตะลาอาจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันติมาลาชาคุณวันตานาลาปิจาพระมะมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายาโมมิตามนุสาจามัชตาเวลิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมจะทิวิทังเทนตุกิปังปะเปทาโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาอุริเสนาจาเยปะหังโสลาเพเจวะตันหุปาทานาเชทนังเยสันดาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันโดสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเวโอโชจิตังสติปัญญาสันเลโควิยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาริเยสุเมโพธาเทปวาโลนาโทธัมโมนาโทวาลุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตะโลมะมังโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาต่อไปวันทาหลวงพร้อมกันนะครับวันตามีพุทธังสาปังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิธรรมังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิสังฆังสาปังเมโตขมาธาเมพันเตวันธามิคาโลโอปัชฌาจาริเยสาปังสังฆามาธาเมพันเตวันธามิกัมมัฏฐานังสาปังเมโตสังฆามันมาทะเมพันเตยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังมินากาตังปุญญังทางตาตาปังสาธุสาธุหานุโมทา
ยัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังยาท้องร่วงนี่ค่ะรู้ต้องรู้ยังไปที่ป้อหมอยาหลวงพ่อเล็กก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้นั่งก่อนสักกรรมแต่ถ้ามีธุระเข้าห้องน้ำก็นิมนต์ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับก็เดียวก็นิมนต์ขึ้นมานี่เข้าห้องน้ำสัก5 นาทีนะครับเนาะสัก5 นาทีแล้วก็นิมนต์ขึ้นมาก็ประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรได้โอวาทข้อคิดกับตุลูกตุล้านลูกศิษย์ลูกหาช่วงเวลาที่ก่อนเข้าต้มจะมานี่นะครับพระคุณเจ้ารูปไหนหรือว่าโยมท่านใดที่สูบบุหรี่ถ้าจะสูบเพื่อไปสูบลุ่มที่ตีนข้างในพุ่นลงไปลุ่มสูบแล้วก็ถ้ากินมันหายแล้วก็ขึ้นมาอันมาได้เนาะอันเมนกุเตอร์แล้วก็บอกมาได้กับอย่างเก่าบอกมาได้กันอย่างเก่ายังต้องประกาศไม่ก่อนถ้าสูบบุหรี่นี่ไปสูบลุ่มพุ่นตึงพระตึงโยมแล้วก็เบิดถ้าโยมมาก็จะบอกที่ในงานแถมกรรมบางทีมีพระคุณเจ้าบางรูปเปิ้นแพ้ควันบุหรี่สาบกินบุหรี่แล้วมันเจ็บหัวแล้วความดันขึ้นก็อารมณ์จะขึ้นอันนี้ขอความร่วมมือเนาะขอความเมตตาและในห้องน้ำก็กรุณาห้ามสูบบุหรี่ทั้งห้องน้ำของโยมและห้องน้ำของพระนะครับถ้าเอาไปสูบในหั่นแล้วก็กลิ่นมันเหลือในหั่นแล้วก็คนเข้าไปแหมกรรมบ่ม่วนละนะส่วนบุหรี่ก็อย่างกายขอเมตตาเนาะถามว่าเฮาสูบนั่นเป็นส่วนตัวถูกต้องแต่อย่าทำความเดือดร้อนให้คนอื่นต้องรับผิดชอบสังคมตัวนะครับขอบคุณในความร่วมมือนะครับกุดเตื้อนี่เปิ้นจะติดป้ายหรอไปที่ไหนเปิ้นก็จะมีเคยไปที่ดอนเมืองเปิ้นมีห้องพักตู้เจ้าอยู่เวลารอเครื่องบินมีห้องพักไม้ตัวนี้เร่งขึ้นแถมน้อยหรอโลบ่เหมือนตัวเก่าสีเหลืองปอกสีเหลืองโล1 2 3 4ครูบาเอาปอกสีนั่นมาหลวงพ่ออันนั้นดังดีพ่นเหี่ยวก่อนเนาะคีลานุปถากยังได้ฮะ จารย์สมัครคีลานุปถากพระสงฆ์ดูแลสุขภาพนี่บางทีต้องพกในย่ามนะครับประเด็นนี้ค้างไว้เคยไปที่ดอนเมืองเปิ้นมีห้องพักพระสงฆ์สำหรับรอเครื่องบินก็ผมไปก่อนตึงคณะ 3-4 รูป3-4 รูปแล้วก็มีพระจากภาคใต้มา3อีสานแห่ม2ก็รวมเกือบ10 รูปอยู่ในนั้นพอดีเพิ่นก็เขียนป้ายท่านว่าห้ามสูบบุหรี่ในสนามบินอีกแล้วก็โยมเปิ้นก็ไปตัวแล้วก็เปิ้นก็เดินเข้าเดินออกเปิ้นอุปถากพระเนาะทีนี้พระคุณเจ้าที่อีสานเปิ้นถ้าอย่าเปิ้นก็ติดบุหรี่เปิ้นอดบ่ได้สดเข้าห้องน้ำที่ห้องรับรองพระสงฆ์นะทีนี้เครื่องมันดังปิดเครื่องจับควันไปดังที่ห้องแม่บ้านห้องรปภก็นั้นแม่บ้านเขามาบอกไผ่สูบบุหรี่ในนี่ท่านเปิ้นอู้เป็นไทยเนาะตุเจ้าเชียงใหม่ก็อาตมาไม่สูบตุเจ้าภาคใต้ก็อาตมาไม่สูบตุเจ้าอีสานก็บอกว่าได้หน้าเปิดไว้รอก็เดี๋ยวรอเมินนะรอเครื่องบินเมินก็ได้แหมสักบึดเปิ้นก็เข้าไปสูบประมาณสักชั่วโมงนึงชั่วโมงต่อชั่วโมงได้เนาะไปสูบแหมเดียวแม่บ้านมาบอกรอบ2รอบที่3มาตัวรปภเฮ้ยสูบหรือไม่สูบเครื่องมันดังที่ห้องรปภพุ่นเปิ้นก็เข้าไปดูในห้องน้ำไปดูอย่าง
ก็ทำลายหลักฐานหมดละคือเอาใส่ทรงสักโครกแล้วก็กดลงไปเรียบร้อยอันนี้ก็เถียงเบิ้นโยมรปภนั่นก็ถามพระสูบไหมไม่สูบพระสูบไหมไม่สูบพระสูบไหมไม่สูบบ่สูบสักตนอันนี้เปิ้นเอากล้องมาโพดพอ จำนวนต่อหลักฐานกำนันตัวเจ้าถึง6ติดตัวนั้นก็เลยจำเป็นต้องได้รับผิดชอบร่วมกันเนี่ยบางอย่างบางทีเนาะอันเล็กๆน้อยๆก็ต้องร่วมกันเนาะเอาอยู่ด้วยกันขอบคุณก็ครูบาอาจารย์ก็จะได้ช่วยกันปฏิบัติงานเจ้านี้อย่างใดก็ถ้าข้าวต้มมาถึงก็เดี๋ยวเขาปั่นปอนข้าวต้มแล้วก็ประมาณสัก7 โมงก็ในมนต์ตุลุงก็ทำหน้าที่ไปจนถึง11 โมงก็10:50นี่ท่านมหาสมชาติต้องฉันเข้าเลยเนาะบ่ต้องรอปั่นป้อนบ่ต้องอย่างแล้วก็ที่เต็นท์นี่ขอตู้ปีอ่อยกับตู้ปีการมาอยู่นี่เนาะถ้าท่านพระครูเมืองน้อยมาก็ขอนิมนต์เพิ่นอยู่ประจำแต่ว่านี่ท่านพระครูชนบ่อยู่นี่บ่บุ่นบ่โทษโยมเอาครัวมาตานหมู่นึ่งเอาของมาตำหมู่นึ่งโจกออกไปเพื่อทุกเจ้าจะได้กินของกินไม่ไหนอีแม่คนเฒ่านะก็นึกว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงนี่อันนี้ครูบาอาจารย์เฮาช่วยกันกรรมวันนี้ก็วันนี้ขอท่านทุพิการวัดขุนลาวประจำอยู่นี่ที่เต็นท์นี่อธิบายให้โยมแล้วก็ถ้าไปตั้งอื่นก็ขอให้ตนอื่นมาแทนใจว่าเฮาลูกจากนี่ไปกับเฮามีไผมานั่งแทนเฮาก็มีไผอธิบายให้โยมบางทีเฮาทำหน้าที่ตัวนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์ไปขอช่วยตั้งอื่นเฮาก็ขอตนนั้นมานั่งแทนเฮามาอยู่แทนผมกรรมเดี๋ยวผมจะไปปุ้นกรรมเดี๋ยวผมปิกมาอีกนาทีก็เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะช่วยกันก็ตอนนี้ก็คงจะพอดีเวลาครับนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ได้ขึ้นมาพร้อมก่อนที่จะได้ปั่นปอนข้าวต้มกระเดียวหลวงพ่ออู้จบก็ข้าวต้มก็มาพอดีมาถึงเขามาก็ครูบาอาจารย์ได้มานั่งฟังพ่อได้อู้ได้จ๋าเสร็จเรียบร้อยถ้าโยมมาเขาก็ปั่นปอนก็ฉันข้าวต้มตามอัธยาศัยครับขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดเกตกาลามเชียงใหม่ได้ฮือธรรมะฮือโอวาทฝากข้อคิดอย่างใดก็ตามเจตนาของหลวงพ่อฮือลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานตลอดจนถึงศรัทธาที่ฟังรายการอยู่ตั้งบ้านตัวครับขอกราบนิมนต์ครับนิมนต์ครับได้แล้วครับนิมนต์ครับก็ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ที่ฟังอยู่ต่างวัดต่างจองต่างศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะท่านครูบาอาจารย์ท่านหลวงปู่ท่านพระครูนิวิตศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดห่างต่ำคืนก่อนท่านก็ได้มาประสบการณ์อย่างต่างๆก็ได้รับฟังกันแล้วตลอดถึงคณะภิกษุสามเณรที่ได้มาเข้ากรรมที่นี่กับผมอาตมาก็ได้มาร่วมก็นึกว่าก็ดีใจที่ได้มาได้ยินข่าวท่านพระครูอภิวัตธนวิกรมวัดปากตังเจริญผู้อำนวยการสถานีวิทยุได้ประกาศถึงวันก็มีใจที่จะได้มาร่วมตัวที่มาร่วมนี้เป็น2 อย่างก็คือชอบ อย่างที่อู้ขึ้นแต่ก่อนชอบในการเข้ากรรมเพราะว่าตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วบวชพรรษาแรกตุลุงเพิ่งก็โยนเข้าไปเข้ากรรม
สมัยนั้นการเข้ากรรมก็เข้าในป่าเหี่ยวถ้าเป็นการพัฒนาป่าเหี่ยวปัจจ้าไฟฟ้าก็ยังบ่มีอาศัยเตียนอาศัยตะโกมอาศัยตะเกียงเจ้าพายุส่องกันนะก็เป็นการไปปลงสังเวชนะในปัจจ้าตัวเพราะฉะนั้นก็จึงได้มาร่วมในการเข้ากรรมในครั้งนี้แล้วก็แต่มาหนึ่งนะผมเป็นคนชอบฟังครับท่านครับชอบฟังชอบศึกษานะมาตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วฟังอย่างพ่องก็คือฟังสถานีวิทยุนะสมัยเป็นละอ่อนยังบ่ได้บวชนะครับนะศรัทธาชาวบ้านเปิดฟังกันโดยเฉพาะสถานีวิทยุวปท2ก็เป็นภาค FM AM นะครับผมก็ได้ฟังก็ได้ฟังรายการอันหนึ่งก็คือรายการแก้กลุ่มรายการแก้กลุ่มก็เป็นการตอบปัญหาโดยท่านเจ้าคุณศรีธรรมนิเทศหรือว่าท่านพระมหากมลชุติมันโตวัดสันปะคอยตอบปัญหาจะได้คือเขาจะส่งจดหมายไปนะส่งจดหมายไปทางสถานีวิทยุทางวัดสันปะคอยก็ได้รวบรวมคือท่านเจ้าคุณศรีธรรมเทศได้ไปตอบปัญหาโอ้เพิ่นตอบปัญหาก็ดีนะครับรายการแก้กลุ่มตอบปัญหาเขาก็ได้รู้เรื่องสปะนะอันนั้นก็เป็นการที่เปิดโลกคือตัวเก่าได้กว้างได้รู้ได้หันว่าโลกนี้มันมีอะไรอย่างพ่องนะมันก็มีในปัญหานั้นนะปัญหาธรรมะพ่องปัญหาวัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างต่างๆพ่องแล้วผมก็ได้ฟังแล้วก็ติดวิทยุมาตั้งแต่นั้นมานะครับแล้วก็จนกระทั่งมาบวชพอมาบวชแถมตู้ลุงผมนะครับที่อยู่วัดดอยจอมแจ้งอำเภอแม่วางท่านตู้ลุงเพิ่นก็ชอบฟังวิทยุครับเพิ่นมีวิทยุตึงวิทยุน้อยวิทยุใหญ่เพิ่นฟังตลอดนะครับนะเป็นวิทยุน้อยนี่เพิ่นก็เปิดฟังเอาไว้ข้างหูฟังตัวก็รับตัวอย่างประเดียวเนี่ยอย่างผมฟังตีสามนี่ตู้ลุงนองเพิ่นจัดรายการฟังตัวก็รับตัวเหมือนกันตื่นขึ้นมาเป็นห้านะครับตั้งแต่นั้นมาก็ฟังนะครับถึงว่าฟังวิทยุนะครับนอกจากที่จะฟังท่านพระศรีธรรมนิเทศหรือว่ากมลชุติมันโตแล้วก็ยังฟังนะครับท่านพระสุนทรปริยัติวิกรมนะครับหรือว่าท่านมหาทรัพย์นรินทร์โทอันนี้ก็ตอบปัญหาเหมือนกันนะครับรายการสถานีวิทยุทหารอากาศนะครับผมจำเวลาบ่ได้เนาะจำเวลาบ่ได้แต่นะเปิ้นตอบปัญหาก็ม่วนนะครับเขาก็มีความคิดความอ่านขึ้นมาจัดนักนะครับนะมีความคิดความอ่านว่ามันเป็นจะอันที่โลกมันเป็นจะเพราะว่าสมัยก่อนนี้การที่เขาจะได้มีความรู้นั้นมันบ่เหมือนสมัยนี้นะครับนะนอกจากฟังแล้วก็ต้องอ่านหนังสือนะครับตอบปัญหาในวิทยุแล้วก็มีหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมพานีนะครับเปิ้นจัดรายการวิทยุสถานีวิทยุทหารอากาศผมถ้าจำประเภทนี้ดูจะเป็นวันพัดนะครับเวลาประมาณสัก10 โมงครึ่งนะวันพัด10 โมงครึ่งท่านหลวงปู่ท่านได้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอสันป่าตองสมมติว่าวันพรุ่งนี้เพื่อนจะจัดรายการวิทยุเพื่อนก็จะมานอนคืนนี้นะครับนะมานอนก่อนนะเพื่อนมาก็จะมาธรรมดามาแบบพระธุดงค์เอาบาตรมาตัวนะครับสัก3 โมงนะครับนะท่านเพื่อนจะมาแล้วเธอเอาบาตรมาตัวนะตื่นเช้ามาผมก็เพื่อนก็จะไปบิณฑบาตแล้วก็ลวดเตียวไปสถานีนะครับจากวัดศรีเกิดนะครับเตียวไปที่ทหารอากาศนะครับสถานีทหารอากาศนี่ก็อยู่ก่อนจะเข้าสนามบินนะครับนะก่อนเข้าสนามบินทหารอากาศนะพอเพื่อนมาผมเป็นตู้เจ้าน้อยนะครับก็ปฏิบัติเพื่อนปฏิบัติปัดปูเอาน้ำฮ้อนน้ำชากาแฟโอวัลตินอย่างก็มาก็เลยถามว่าเพื่อนจ่าเพื่อนเป็นอาจารย์นี่เนาะ
พวกนี้อาจารย์จะอู้อย่างโอ้ตู้ฟังคนเดียวกะวันพวกจะอู้อย่างก็ฟังคนเดียวนะครับครับผมจะฟังเลยกี่โมงก็ประมาณ10 โมงครึ่งนะแล้วเพื่อนก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเพื่อนก็ได้แล้วก็ไปนั่งฉันก็รอเวลาออกอากาศเพื่อนก็ออกอากาศก็ฟังรายการของท่านนะครับของท่านหลวงปู่ฟังเพื่อนไปที่ไหนมาก็เล่า ไปอินเดียมาก็เล่าเรื่องเรื่องอะไรอย่างต่างๆนะครับเล่าประสบการณ์เนาะเขาก็เหมือนกับไปแอวโลกธาตุอันหนึ่งนะซึ่งแต่ก่อนนี่มีโอกาสได้ไปกำลังเรียนหนังสืออยู่อันนี้ก็ถือว่า เป็นความรู้นะครับนะที่เราได้รับจากการฟังวิทยุและแถมอันหนึ่งอย่างที่ผมพูดตะกี้ก็คือชอบอ่านหนังสือนะครับหนังสือถ้าหากว่าเพื่อนมาขายเนี่ยหนังสือจะเป็นที่มช.ก็ดีหรือว่าที่เซ็นทรัลนี่ก็ดีถ้าเป็นมหกรรมหนังสือผมก็จะไปซื้อนะครับอ่านแล้วก็นอกจากนั้นก็เรื่องของสุขภาพนะครับก็อ่านหนังสือใกล้หมอฮับเป็นประจำครับเดือนหนึ่งเพื่อจะส่งมาให้เล่มหนึ่งหนังสือใกล้หมอแล้วก็ที่วัดปากน้ำก็มงคลสารส่งท่านพระครูนะครับเป็นหนังสือมงคลสารอันนี้ก็ดีนะครับหนังสือที่เพิ่นเอามาเขียนนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะอ่านได้อันนี้คือเป็นหัวใจของนักปราชญ์ แต่ผมไม่ใช่นักปราชญ์นะครับนักธรรมดา สุจิปุรินะฟังพูดอ่านเขียนนะครับเป็นหัวใจของเพื่อนก็นอกจากนั้นก็หลวงพ่อพระพยอมนะครับเจ้าคุณอย่างก็สีเนี่ยพระราชธรรมนิเทศนะครับโอ้แต่ก่อนนี้เพิ่นดังนะครับเพิ่นดังแต่มาฟังเชียงใหม่เขานี่ถ้าเพิ่นมานี่ก็จะเคยไปฟังวัดปันโอนเตื้อหนึ่งแล้วก็ไปฟังที่พุทธสถานหลายเตื้ออยู่ก็ตอนนั้นสอนวัดศรีโสดาก็ได้นิมนต์เพิ่นมาที่วัดศรีโสดานะครับก็ฟังเพิ่นนอกจากฟังยังมาปอก็ซื้อเทปนะครับม้วนละ25 บาท สั่งทางไปรษณีย์นะครับโอนเงินทางธนานัตซื้อเทปมาฟังนะครับก็ฟังมันก็เพลินไปนะครับการฟังนี้ถือว่าการฟังนี้ถึงสุจิบุรีแล้วการฟังนี้ถือว่าเป็นการลงทุนน้อยที่สุดที่ว่าลงทุนน้อยนี่คืออย่างเขาไม่ต้องใช้สายตา รับฟังก็ได้ รับตาฟังก็ได้แล้วไม่ต้องใช้สายตาใจหูอย่างเดียวถ้าเขาอ่านนี่ก็ยังลงทุนนักอยู่นะต้องเปิดหนังสืออ่านต้องเปิดไฟการฟังนี่ก็ถือว่าเป็นการที่เขาสามารถที่จะได้ฟังตลอดเพราะฉะนั้นก็คือที่ไปที่มานะครับของตัวเก่านะอันนี้คือการฟังนะครับของตัวของผมเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นการเผยแพร่ศาสนาตะก้อนก็ยังที่ว่าตะกี้ก็คือการที่วิทยุตะก้อนก็ยังบอกขึ้นบอกแพร่หลายนะครับแล้วก็ผู้ที่อยากจะฟังธรรมฟังเทศน์ก็ต้องไปวัดไปวาอย่างที่เขาหันกันแต่ประเดี๋ยวนี้การเผยแพร่ศาสนารุ่นใหม่ก็ยังที่เขาหันกันนั่นก็คือการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตทางสัญญาณต่างๆก็ขึ้นของเขาก็ได้ไปไกลนะไปที่ไหนที่ต่างๆก็ฟังอยู่นะกับป้านั้นโทรมาปีนี้โทรมาก็หู้จักอยู่โดยเฉพาะที่วัดเกตนี้ก็มี FC คือแม่จันทิพย์ ถ้าแม่จันทิพย์มานี่มันพ่วงกับวัดเกตตัวเนาะหลวงพ่อเนาะเอาแม่จันทิพย์มาพ่วงกับวัดเกตหลวงพ่อก็ทะเลิดไปหาผม ขอกราบพระครูสันติเนอะทะเลิดไปหาก็เลยฟังตลอดนะครับนะการฟังนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือการเผยแพร่ครับสถานีต่างๆสัญญาณต่างๆก็เข้าไปสู่สถานที่ต่างๆแล้วก็ได้ฟังนอกจากฟังวิทยุแล้วก็มีจิตใจนะครับผมซื่อตอนเป็นตู้เจ้ามาเรียนหนังสือที่วัดพระสิงห์ผมเรียนแก่นะท่านทั้งหลายวัดพระสิงห์นี้โรงเรียนธรรมราชศึกษานี่แต่ก่อนนี้เรียนตั้งแต่ป .5 ไปครับมาป .5 ป .6 ป .7 มศ.1 มศ.3 แล้วก็ต่อมามศ.4 มศ.5ผมนี่จบมศ. 5
นะครับปี23นะเพื่อนฝูงก็ยังมีกันอยู่แล้วก็บอกว่าจะฟังก็เขาชอบฟังนะแล้วก็อันก็ตอนมาอยู่มันก็มีเพื่อนเขาว่าก็มีจิตอาสาในสมัยนี้ก็หันรุ่นปี้ผู้กับรุ่นปี้ก็คือตู้เจ้าที่เพิ่นแก่กับผมอยู่ว่าสีเกิดด้วยกันผมก็ผมนี่ใบอยากจะซิกนะเป็นจะได้เขาก็อยากจะบวชแล้วก็อยู่เรื่อยๆอยากจะมีจิตใจอยากจะช่วยตั้งศาสนาช่วยตั้งสาธารณะเขาเนี่ยจะได้ดีนะรุ่นปีที่เป็นตู้เจ้าโอ้ตู้ถ้าว่าตู้อย่างอันตู้บ่ต้องซิกนะถ้าตู้ซิกไปก็ได้ก็ลูกก็เมียตะการไปช่วยไปได้นะว่าจะนั้นเนาะก็นะซิกกับบ่ซิกก็แล้วแต่นะอันนี้คือความปรารถนานะดั้งเดิมจากที่เขาเคยมานะครับก็เลยเรียนจบจากวัดพระสิงห์ก็ไปสอนหนังสือที่วัดศรีโสดาก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ศาสนาวัดศรีโสดานี้เป็นวัดพระธรรมเป็นศูนย์พระพุทธศาสนาชนถิ่นกันดารแต่ก่อนนี้อยู่ในกรมประชาสงเคราะห์นะครับก็ได้เอากุลบุตรที่อยู่ในป่าในเขานะครับก็มาบวชเรียนที่หั่นก็ได้สอนที่หั่นอยู่ได้เป็นเวลาถึง10 ปีนะครับ10 ปีมันก็ดีอันนี้ก็ใจละการวิทยุเหมือนกันครับท่านที่สามเณรที่อยู่วัดศรีโสดาเปิ้นจะไปบ้านเปิ้นนี่มันอยู่เป้านะรถประจำทางไปบ่ถึงรถประจำทางไปบ่ถึงเปิ้นก็ไปประกาศวิทยุนะหันเน้นเตียวผ่านห้องพระครูถามเน้นไปไหนผมจะประกาศวิทยุครับไปจะได้ผมจะไปบ้านสัปดาห์หน้านะวันติดหน้าเนี่ยประกาศยังได้ล่ะประกาศที่พ่อผมเอาเอเตโรมาฮับนะมันเป็นบนดอยนะครับสมัยก่อนก็ตั้งใจเอเตโรนะเพื่อประกาศเพราะว่าวิทยุแห่งประเทศไทยนี่เป็นวิทยุของชนถิ่นต่างๆนะหลายภาคหลายภาษานี่ก็เข้าไปในบ้านในจองเขานะครับเพราะว่าเป็นจะได้พ่อฮับมันมาถึงนะครับรถมันผมอยู่ไกลนะต้องขี่รถข้ามเขาข้ามห้วยไปแถมเป็นเกื่องวันนะบ้านเพื่อนนะครับอันนี้ก็คือของการครับเพราะว่าการคุณค่าของวิทยุนะครับเนาะคุณค่าของวิทยุนะตะกี้ถึงอย่างละลืมไปละที่ลืมแล้วครับประเด็นนะไหวละนะสมัยก่อนนี้ก็ยังเตดอยู่นะเตดปาฐกถาถ้าว่ามีงานขึ้นที่วัดเกตก็คืนสุดท้ายจะขึ้นเตดแต่สักคืนหนึ่งนะแต่วันนี้นี่ก็วางไม้แล้วพ่อครูนะเพราะว่าความคิดความอ่านนี่มันบัดแล่นเหมือนแต่ก่อนหนังสือที่เคยอ่านมาแต่ก่อนปิ๊กเข้าไปหนังสือหมดแล้ว ปิ๊กไปอยู่ที่เก่าหมดอยู่ในสมองนี่มันนักเท่าใดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกันเนาะสนทนาปราศัยกันนะแล้วก็ต่อมาก็คือก็ขอนะครับในนี้ก็ผมขอชื่นชมยินดีนะครับนะที่ทางคณะสงฆ์ในติง2 ฝ่ายนะครับทางฝ่ายเชียงใหม่ก็มีท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมนะครับวัดปากตังเจริญแล้วก็ทางฝ่ายของทางเวียงป่าเป้าทางเชียงไฮ้นะครับก็มีท่านพระครูวินิจศีลสังวรตลอดถึงท่านทั้งหลายนะครับผมก็สามารถจะเอ่ยชื่อได้เพราะว่าจำมาได้นะครับมันลืมผ่านไปนะจำได้แต่ว่าลืมไปเวลาจะก็ต้องเขียนนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าความลืมความเฒ่าความแก่นี่มันก็มานักแล้วแต่ดีอย่างหนึ่งหัวเข่าดีนะครับ หัวเข่าดีผมเป็นภิกษุอาสานะครับในก็ได้แล้วก็คือทุกเจ้าเขาได้เต็มนะครับนะภิกษุอาสานี่ก็เกิดขึ้นโดยนะครับพระศรีธรรมนิเทศนะกมลท่านพระมหากมลวัดสัมปะค่อยนะครับท่านก็ได้ไปแอวที่วัดสวนดอกที่โรงพยาบาลสวนดอกไปแอวก็ถามว่าอีพ่ออีแม่คนนั้นมาที่ไหนไปแอวหาโยมเปิ้ลแล้วเปิ้ลก็มาไกลนะครับมาจากตากก็มีมาจากต่างจังหวัดก็มี
แล้วก็ท่านเจ้าคุณก็ได้ถามว่ามีญาติมาเอวหาก็โอ้มันไก่นะพระคุณเจ้านะมันไก่ทุกเจ้าเพิ่งกับม้าปุ่นอ่ะวันที่เขาปิกปุ่นอ่ะปิกเขาก็จะมาให้นะวันต่อได้ก็จะโทรศัพท์ไปหาเขาเราเอาโทรศัพท์หยอดเหรียญหยอดไปหาเขาคือเจ้าหน้าที่หยอดดังนั้นท่านเจ้าคุณนะครับศรีธรรมนิเทศก็มาคืนว่าตุเจ้าเขานี่ก็อยู่กันบ่ได้เนาะนะควรจะมีกิจกรรมทำดังนั้นก็ไปปรึกษากับอาจารย์สุกิจนิมันเหมินนะครับก็อาจารย์สุกิจก็หันดีหันงามตัวก็เอาเงินมาคือก้อนหนึ่งนะครับเป็นแต่ได้หมูแล้วก็เอารถมาสด้าก็คือการหนึ่งนะครับคือใจนะสำหรับที่จะเป็นอะไรเป็นพาหนะเนาะรถมาสด้าที่เป็นรถยนต์มีเนาะครับรถยนต์มีนะครับเพื่อเปลี่ยนพาหนะดังนั้นก็ได้ไปนะครับไปเป็นภิกษุอาสาได้อยู่หลายปีอยู่นะไปก็ไปเยี่ยมคนไข้จะไปโรงพยาบาลสวนดอกโรงพยาบาลปราสาทก็โรงพยาบาลสวนปรุงแล้วก็โรงพยาบาลป่าแงะนะครับที่แม่ริมที่สวนดอกเขาไปนี่เขาจะขึ้นไปชั้น8นะครับไปชั้น8แล้วก็ไปที่ห้องพยาบาลแล้วพยาบาลเพื่อก็จะแนะนำไปบางทีก็เอาบุรุษพยาบาลพ่องผู้ช่วยพยาบาลพ่องนำไปห้องต่างๆเพื่อก็เกี่ยมไฟใหม่มือไว้ตัวนะครับเขาไปถึงก็ไปญาติโยมที่พอจะได้ที่เปิ้นยังมีสภาพที่สมบูรณ์อยู่นะครับเปิ้นรับรู้ได้ดีก็เปิ้นปอบเปิ้นไปมาถ้ามีหนังสือก็หนังสือติดไม้ติดมือไปตัวนะครับหลังจากนั้นก็ได้เอามัดมือเปิ้นบางคนพอพยาบาลบอกว่าทุกเจ้าจะมาเยี่ยมวันนี้เนอะเปิ้นก็คือลูกหลานเปิ้นที่มาเฝ้าไข้ไปซื้อของนะครับเป็นปลากระป๋องเป็นอาหารแห้งต่างๆแล้วก็มี2ปัจจัยนะครับคือปั่นปอนที่หั่นเปิ้นก็ว่าอยากจะมาทำบุญเหมือนกันท่านนะแบบว่าบะมีถ้ามาท่านมาจากนี้ก็มีโอกาสดีแล้วนะครับเพื่อเขาก็ทำบุญปั่นปอนแล้วก็สตางค์นะเอาก็ไปเข้าที่นะครับที่ภิกษุอาสานะครับที่วัดสัมปะคอยครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นโรงพยาบาลประสาทก็เหมือนกันแต่ว่าโรงพยาบาลประสาทนี่ก็จะมีห้องรับรองห้องพอให้พอดีก็จะเอาคนไข้ที่เปิ้นพอจะเดินได้บางทีก็รถเข็นมานะครับเปิ้นเป็นเจ็บเอวกับประสาททับเส้นก็เดินบดีกันนะครับนะเปิ้นก็อยากจะฟังเทศน์เขาก็ไปปลอบใจนะครับปลอบใจคุยพอสมควรแล้วก็บอกเหมือนได้ แต่ว่าโรงพยาบาลป่าแง่นี้มัดมืออย่างเดียว ไปก็มันนักระบายครับโรงพยาบาลป่าแง่เนี่ยโรงพยาบาลนครพิงกับไปก็มัดมือแล้วก็ปิกนะครับแต่โรงพยาบาลส่วนปรุงนี้ในช่วงที่ยังบ่มีโควิดเตื้อก็เปิ้นจะคือประเทศทำจะมีตารางนะครับนะมีตารางประเทศทำเทศทำนั้นก็ห้ามเกินเกิน20 นาทีนะก็ให้พอดีส่วนมากผมไปเตะก็เรื่องนี้ครับทุกขังอนัตตาเนี่ยอันนี้จังทุกขังอนัตตานะครับของบามันบาเตียงนะครับคือว่าคนเอาที่ทำให้ประสาทมันฟุ้งก็คือตัวนี้นะครับคือว่ายึดมั่นถือมั่นกับเตะมีน้ำมนต์ก็ไปพรมน้ำมนต์แล้วก็จะมีนอกจากจะมีคนไข้ที่พอจะฟังได้เพื่อนก็จะมาฟังแล้วก็คนไข้ที่จะคุมได้ง่ายๆนะคุมได้ก็มาฟังแล้วก็มีพยาบาลเนี่ยก็มาฟังนะครับวันนี้ก็คือเป็นภิกษุอาสาแต่ตอนนี้ก็งดไปหมด เรื่องจากนี่ครับทุกอย่างนี้งดไปหมดจะตั้งเก้าแต่ใหม่เมื่อใดก็จะโมโหเตื้อนะครับอันนี้ถึงหัวเข่านะไปถึงภิกษุอาสาหัวไข้นี่จะได้ผมใช้วิธีเดินนะครับชั้น8อ่ะ ชั้น8นะครับไปที่ห้องพยาบาลนะไปชั้น8พอถึงจันก่อนจะเข้าห้องพยาบาลก็ไปนั่งพักหายอิดเดี๋ยวหน่อยหนึ่งนะหายอิดเดี๋ยวหน่อยหนึ่งหายอิดเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่เปิ้นก็เอาน้ำมาถวายแล้วก็บอกก็เลยว่าจะไปหั่นไปนี่เท่านั้นดีจะมีคนนำไปพยาบาลนำไปก็ว่าอันยมจะไปที่ไหนล่ะไปชั้น4แล้วก็ขึ้นมาชั้น6ในวันนี้มี2ชั้นนะอาตมาจะเดินเนินเนาะโอ้ท่านก็ท่านเจ้าก็จะเดินนะครับว่าพยาบาลหอบแห้งๆเขาเดินไปสบายครับเพราะฉะนั้นก็คือการเดินนี้ถือว่าเป็นการออกกำลังอย่างหนึ่งเนาะ
อย่างที่พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าตอนเจ้าก็ต้องบิณฑบาตนะครับเป็นการออกกำลังอย่างนี้นะอย่างอีก็ขอนะอนุโมทนานะครับที่ได้มาขึ้นร่างสร้างแปลงที่นี่ก็มีโอกาสก็ได้มาร่วมนะครับผมก็คงจะมีกล่าวเอ่ยกันที่นะครับถ้าพระครูมีอย่างก็จะถามก็ขอนิมนต์นะครับสาธุก็คงจะพอดีกับเวลานะครับเดี๋ยวพอดีครับ15 นาที ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้วันตาแห่งกรรมแล้วก็ได้ไปทำภาระธุระส่วนตัวนะครับแล้วเขาต้มมาก็จะได้ประกาศมาฉันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปะลาทังคามะทะเมพันเตมยากาตังอนุโมทิตาพังสามินากาตังบุญยังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุเอาละอนุโมทนาเนอศรัทธาญาติโยมก็นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับแห่มเวลา10 กว่านาทีก่อนที่สถานีจะตัดสัญญาณข่าวเวลา7 โมงเช้าแล้วก็สถานี104ก็ต่อเนื่องไปครับเดี๋ยวจะลองให้ตุลุงยองฟังผู้ฟังทางบ้านดูครับแล้วก็จบ7 โมงก็เปลี่ยนท่านมหาสมชาติ1 ชั่วโมงเนาะตุลุงก็มาต่อ8 โมงถึง11 โมงเนอะแล้วก็ตอนบ่ายเป็นท่านมหาสมชาติต้องบริหารเวลากันจับนะคือมันเหลื่อมกันนั่นได้นะ แต่ว่านี่ล้วนโทษลุเวลานี่แต่ว่านี่ลุเลยครับถ้าข้าวต้มมากับขั้นรายการท่านมหาไปฉันข้าวต้มก่อนเลยถ้าข้าวต้มมากับนิมนต์ไปฉันก่อนแล้วก็เดี๋ยวตุลุงยองอู้จบก็ท่านมหาฉันเสร็จตุลุงก็มาเปลี่ยนแล้วก็8 โมงเบิดก็นิมนต์ตุลุงจนถึง11 โมงก็ท่านมหา10 โมง 50นี่ต้องไปฉันก่อนนะครับ10 โมง 50นิมนต์ไปฉันแล้วก็11 โมงตุลุงก็จะได้มาฉันเปลี่ยนกันนี้นะครับเอาครับเสียงตั้งลุ่มบนพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับครับขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรประธานสงฆ์เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อาจารย์อรุณตุยนะครับแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพเลยนะครับธรรมสวัสดีกับลูกพระหลานเนนตุยเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเด้อที่อยู่ต่างบ้านต่างจองที่อยู่บริเวณวัดก็ดีบริเวณสถานที่นี้ก็ดีเนาะวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่10แล้วการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเคลื่อนคล้อยมาถึงโค้งสุดท้ายเหลืออีก2 ราตรีนะพระสงฆ์พระเจ้าก็จะได้สวีวีปิกแต่ละวัดแต่ละวัดกลับภูมิลำเนาเดิมก็ม่วนอกม่วนใจเนอะสดาญาติโยมเนาะอยู่ทางบ้านทางจองก็ได้ฟังพระธรรมคำสอนเปิ่นสวดโยโกฮ้องทำวัดเจ้าทำวัดเย็นแล้วก็สวดธรรมจักรปวัตนสูตรวันนี้ได้รับความเมตตาจากเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินะท่านพระเลขาเฮาได้เป็นต้นเสียงแล้วก็ท่านครูบาเจ้า40,000ตัวนะท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรวันนี้ข้าวต้มดังใดผมเนาะ ใจเย็นๆเพราะกำนันเพื่อกำลังเดินทางมาอยู่นะเพราะฉะนั้นก็วันนี้น่ายินดีต้อนรับพี่น้องศรัทธาญาติโยม
ขอบคุณท่านพระอาจารย์อารุณวันนี้ทำบุญไปแล้วนะเปิ้นได้จกใบซาวมาหลายใบแล้วก็ได้ปูจาพระหลอดพระคงพระผงไปบรรจุเรียบร้อยเนาะโอ้ญาติโยมหม้อไห่ตุ่มที่ไห่เงินไห่คำนะเพิงในมีเป็น7-8ใบเกือบเต็มแล้วนึกถ้าเต็มแล้วมันเป็นอย่างเพื่อจะเอาไปค้อนจะตุ่มใหญ่แถมกำนะเหลือเต็ม2-3 วันเนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมมีอันใดก็เอามาได้เด้อถ้าจะมาร่วมทำบุญบรรจุวัตถุมงคลนะบะหมี่ก็มาปูจาเอานี่เนอะญาติโยมทั้งหลายถ้าบะหมี่ก็มาปูจามีที่ปูจานี่มีเปเลอะอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นได้ปูจาจากต้นฉบับนะพระรอดมหาวันมาถึง 15,000 องค์นะแล้วก็ครูบาอาจารย์เพื่อมาเปาะมาหอมแถมก็มาปูจาทีแรกตุลุงว่าองค์ละ19 บาทท่านพระครูจรทานเพื่อบอกว่า3 องค์นั่นน่ะ19ตุลุงเนี่ยถูกที่สุดในโลก ก็มาปูจาได้เนาะมีส่วนร่วมนะญาติโยมทั้งหลายคือมีส่วนร่วมโดยกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมวันนี้เดินทางมาที่นี่ก็บักใกล้บักไก่แต่วันนี้ต้องขอเจริญพรขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาจากเมืองฝางเมืองฝางก็ดีนะเมืองฝางก็โดยกันนำของคุณแม่จงดีเชื้อกันทาป้าหมออามรเขาก็ดีป้าหมออินทร์นี่ก็แล้วก็ตังป้าน้อยบุญปันเขาเนาะโอ้เพิ่นมากันหลาย4 กันรถตู้สายตังงานชัยปราการฮะคุณแม่สีทรเปรมจิตนะเปิ้นก็มากันจัดหลายแต่ทางเมืองฝางบัดนี้มันได้ยินนะเปิ้นตัดเข้าสู่ปกติของเปิ้นแล้วเนาะก็พี่น้องตังใกล้ตังไก่ที่คิดจะเดินทางมาก็อากาศบรรยากาศที่นี่บ่หนาวเนอะถ้าวันนี้ยังแควนน้อยยังแควนเพราะว่าเป็นตะวันนี่จะหนาวกว่านี้หน่อยแต่วันนี้นี่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเนาะประมาณสัก18 องศานี่กันเนาะ เดี๋ยวกันเนอะอันนี้สายไผ่จ้ามีอันยังเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าตุลุงวันนี้ขอมาประเดิมสายแรกก่อนวันนี้คงเจคงมาตั้งหลังเนาะวันนั้นทำให้ตุลุงตกใจมันมาเอ็กใส่ตั้งหลังตุลุงสะดุ้งยะก็ได้ยินอันอาจารย์นิพนธ์เล่าฟังว่าตุลุงเหลียวไปพอ แปลงหน้าอยู่ในผับอยู่ในผับผ่านมดอะแต่คืนก็พอนต้องพอนใจแต่ถ้าสมัครแปลงหน้าคิวจะมันลืมว่าเปิ้นถ่ายโอ้ตุลุงตีหน้ายักษ์จะมันที่อายบ่เนาะคือใจว่าแต่กล้องมันจ่อเฮาอยู่นี่เนาะออกมาภาษานิพนธ์เนอะมันรู้น้องฟังหนึ่งที่เนี่ยดีไข้หัวอาจารย์นิพนธ์ก็จะมาวันที่12จะมาอยู่อันนี้มันยังไม่แน่กันเนอะอันที่12เป็นวันศีลนะเพิ่นว่านะจ้าวันนั้นเพิ่นมาวันนั้นเพิ่นมาแล้ววันนั้นเพิ่นมาแล้วอันนั้นพริกหนุ่มมาฝากตู้ลุงด้วยเนาะโอ้ลำอย่างน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มแต่พระเจ้าเอาอย่างก็แจวไปฝากท่านสมัครกัพระเจ้าไปกะเปิ้นเที่ยวมาอันที่ตู้ลุงเนี่ยได้กะเปิ้นก็ถ้ามากำขอเอามาให้อยู่กะเจ้าน้องเจปิดไฟด้วยปิดไฟตังนอกเจ้าให้สาเจริญปอนได้สาธุโยมพิสมัยสุริโยดรจากดอนตันแม่ริมเนาะก็ขอบคุณนะจากกี้ได้ฟังตังหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรขนาดว่าเปิ้ลเป็นคนขี้ลืมนะจัดดีนะเป็นนักเทศเก่าเนอะอันนี้นะเป็นนักเทศเก่าชีวิตของเปิ้ลก็โชคโชนในวงการศึกษาล่ำเรียนนะเปิ้ลบอกว่าประเด็นนี้สัญญาไม่ค่อยแน่นอนแล้วถ้าว่าเปิ้ลมีงานเขาดำกาเทศก็เอาขึ้นตู้น้อยเขาเทศนี่ดู
เปิ้นก็มอกมาลายโพดที่ได้อยู่ไอ้ดอกแต่กี้เปิ้นบรรยายได้จะดีนะได้จับใจความได้ดีก็ต้องขอกราบขอบคุณเปิ้นโหมนะจิตใจโหมจิตใจชอบที่มาเข้ากรรมปฏิบัติธรรมภูมิลำเนาเดิมเปิ้นอยู่แม่วางสดาญาโยมกฐินเปิ้นก็ปีในก็ได้หลายอยู่เนอะวายาวัจกรซื้อรถถวายเปิ้นกล้าเป็นล้าน รถประจำตำแหน่งเปิ้นแต่เปิ้นชอบปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะอันนี้แหละคือจิตใจของเปิ้นนี้มาตอนเนี้ยจิตอาสาเนาะไปแอวหงยุกหงยาไปมัดมือเปิ้นนี่นะโอ้ฟังเปิ้นเล่าก็โชคโชนดีนะได้ช่วยสังคมไปโรงพยาบาลบ้องบุตรโตเปิ้นว่าหัวเข่าเปิ้นดีนะประเมินทางตุลุงต้องตะลุกแล้ว องหลวงพ่อเปิ้นขึ้นตึก7 จันทร์8 จันทร์ได้เนอะหัวเข่าเปิ้นดีก็อันนี้เป็นบุญเปิ้นเนาะแต่ความจำมันก็เหมือนกันหมดนะหลวงพ่อเนาะมันก็มีความเลอะเลือนไปนะเอาใจมาเมินใจกึดมันนักอ่ะยิ่งหลวงพ่อเป็นครูตัวเป็นครูสอนตัวก็ต้องใจสมองนักก็มันก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดามันก็เสื่อมไปตัวน้อยเนาะตามสัจธรรมนะเอาใจมันมาเมินอย่างแข้งขาก็เหมือนกันสุมาเนาะอีแม่เนาะเอาใจมันมาเมินน่ะนะเอาลุกก็โอยนั่งก็โอยนั่งเมินนี่ช้ำพ่องนั่งยองเยาะบ่ได้นะนั่งคุบเข่าบ่ได้นะต้องอาศัยนั่งคดถวายโดยเฉพาะพี่น้องศรัทธาเขาพอด้วยบทคนแท้คนว่านะคนจีนการสำเร็จเพิ่นมาตอดกฐินนี่นะต้องนั่งเก้าอี้นะเพิ่นนั่งเก้าอี้มาโดยตลอดถ้านั่งม็อบแมบเรียกว่านั่งพระเพียบนี่บ่ได้นะต้องนั่งคดถวาย เพราะฉะนั้นญาติโยมเปิ้นเป็นมันก็ไปเป็นธรรมดาไปเป็นอย่างเนาะไปตามสัจธรรมอย่างก็ดำแล้วขาวยาวแล้วสั้น มันแล้วคอนเนี่ยเป็นปริศนาธรรมดำแล้วกับขาวยาวแล้วกับสั้นมั่นแล้วกับคลอนแล้วก็อย่างก็องค์ขลงไฟนอนก็ เนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะสัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะคือมันแก่มันก็แก่เฮาบ่เกิดมามันจำเป็นต้องเกิดคนเฮาตายแล้วสูญนะตายแล้วต้องเกิดเพียงแต่ว่าเฮาจะเกิดมาเป็นอย่างตัวอันนั้นอย่างพระหลวงนานอาคมเตจนาเปิ้นฮื้อข้อคิดไว้นะเป็นสโลแกนเปิ้นคนเฮาเกิดมานี่ที่เฮาจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เปิ้นพอเอางัวตัวนึงงัวตัวนึ่งนี่มันจะมีขนมันหลายดูมีเข่าเพียง2 เข่าเท่าอันนะงัวตัวนึ่งนะคนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่มันยากเท่ากับเขางัว2 เขาดูนะมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์นี่นะกิจโฉมนุสสปฏิลาโภการเกิดมาเป็นมนุษย์ยากเด้อยิ่งมาเกิดมาพบใส่พระพุทธศาสนาแล้วยิ่งเกิดมาครบองค์การ32นี่นะครบองค์กะนี่นะเป็นว่านะครบองค์กะนี่จบบาลีเนี่ยผมก็จบมหามังกรุมหายาโตมหาวิบาก มหากรุณนิโกเนี่ยละศรัทธาญาติโยมลองเกิดพอเพื่อนว่าเฮาความจำก็ดีอย่างก็ดีนะเฮาจะเกิดมาเป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อยไปเกิดตังห้องอาบายกรรมสังการเนี่ยเต้ากับขนงัวดูคนงัวมันมีขี้หมื่นขี้แสนขี้ล้านนะญาติโยมคือพอนะแต่จะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเต้ากับเขางัวแท้ๆนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมาปั่มเปงปารมีธรรมด้วยกันเด้อในโอกาสที่ครูบาอาจารย์นะโดยมีพระเจ้าประสงค์องค์ครูบาสังฆะเปิ้นได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมลุกขมูลกรรมณสถานที่ดอยนางแก้วเป็นการที่ว่าเราได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยและก็ได้พัฒนาถึง2 อย่างควบคู่ไปกันพัฒนาถึงด้านจิตใจพัฒนาถึงด้านวัตถุถาวรที่เราไปเราแปลงกันเนี่ยนะเพราะว่าจะเป็นศาลาเพราะว่าจะเป็นพระธาตุเจ้าเจดีย์รอยต่อที่เราได้สร้างกันมาเนี่ยนะอันนี้เป็นการพัฒนาถาวรวัตถุเนอะนะที่เราได้กึศสร้างห้างแปลงมาก็ที่พี่น้องศรัทธาเราบริจาคให้หอมกันนี่แหละได้กินได้ทานโอ้ศรัทธาก็แก่กล้าแต่เนอะ
แหงเหลือที่วัดกันนี่นะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่แล้วก็พัฒนาในด้านจิตใจนะศรัทธาญาติโยมก็เอื้อกันนะเขาก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะฟังเทศน์ฟังธรรมแปลงอกแปลงใจแต่กี้ตุลุงออกรายการ อาจารย์นิพนธ์โทรมาเครื่องมันดับปูดโทรตั้งแต่น้องเบล โทรกันมาวุ่นเปิ้งอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าเนี่ยถ้าวิทยุดักนะโตคนเท่าบ่ม่วนละนะปวดโตเป็นโกเลมังเลนะโทรมาหลายสายนู่นตั้งก่อนนั้นหรอกนั่นกะมีแม่น้อยกาดนัดก่อนนี่โทรมาพี่น้องทางพุ่นก่อนไลน์มาเนี่ยทางตุ้งเซี่ยวก่อนเป็นยันเนอะเพราะว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตนี่มันบัดเสถียรนี่นะเพื่อนว่านะประมวลตะวาเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอาหารใจด้วยญาติโยมทั้งหลายองค์เทศนาธรรมเพื่อนมาเทศนาธรรมโอ้ยมันเป็นที่ละเมาเอาใจแต่ว่านี่ก็ฟังฟังพระธรรมเทศนาท่านอาจารย์ท่านพระครูปลัดท่านพระครูปลัดนัทพงศ์เนี่ยเปิ้นเทศก็ม้วนกรรมกันโลงแถมตวยนะอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมมันเป็นจิตเป็นวิญญาณที่คนเท่าเปิ้นหูฟังกันบอกใช่ว่าคนเท่านะทุลุงก็ฟังกุตนกุองค์นะแล้วก็ท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนนะนี้เปิ้นอยู่ปูนอยู่วัดสันขยอมนะก็มาเทศนาพังรายการนี้ก็มีนี่อยู่เนาะก็เดี๋ยวทุลุงจะเอ่ยให้ฟังเนอะสำหรับพี่น้องสถานที่กำลังทยอยกลับมาตะกี้ทราบข่าวรอยเตอร์พี่น้องทางปุ่นก็เดินทางมาแล้วเนอะมาก็เดี๋ยวมาซุปจับข้าวต้มกันนี่ก็ดี ข้าวต้มยังมานี่จะมีหมูเนี่ยมันส่องใจส่องคออยู่เนอะโอ้อันนี้ตะกี้อาจารย์เปิ้ลส่งไลน์มานะอนุโมทนากับเปิ้ลปูจาเหรียญวะเปิ้ลส่งตังไลน์ที่ท่านพระครูถ้าพระจะปูจาเหรียญนี่นะพระจะสั่งจองเหรียญต้องมาที่ครูบาเจ้า40,000เปิ้ลจะให้ใบตัวโอ้อย่างที่ท่านพระครูชลทานว่านะอีแม่คนหนึ่งเนี่ยกำใบจองมาจะดีแล้วเผิดตกขั้นใดตกดอยดอยนางแก้วนะกิ้งอร่อนว่ามันเป็นยังวะมันเป็นยังพอมันมีของดีอย่างเลยอีแม่นะบุตรเป็นว่ากำใบจอง กำใบจองขนาดกำใบจองนะศักดิ์สิทธิ์แต่กะดูถ้าของจริงอย่ามองใด อันนี้เป็นกรรมม่วนนะสถานเด้อก็มีนะพี่น้องโบกกลางสันกำแพงคุณเยาวเรศเนาะก็ร่วมทำบุญมาตุยแล้วก็พี่น้องโบกกลางสันกำแพงนี่ก็มีคุณลุงทิวานะนางลุงทิวาขันแปลงปันเนี่ยก็เพิ่นก็ร่วมทำบุญมาอันนี้เป็นภาคตอนวันนี้นะมีศรัทธาเปิ้นว่าสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาศรัทธาประชาชนเนอะฟังป้อเมืองอู้ตะคืนแล้วก็ม่วนนะท่านนายอำเภอนะเปิ้นมีความผูกพันแล้วก็มีความตั้งใจนะทางบ้านเมืองเพื่อก็มาช่วยส่งเสริมในการคืนสร้างห้างแปลงส่งเสริมในการสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ตึงรอยต่อเนี่ยเขตรอยต่อม่อนฤาษี2เมือง2ดอยนางแก้วเขตรอยต่อเชียงรายกับเชียงใหม่ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์รวมจิตใจอนุสรณ์สืบไว้สืบไปเจตนานะ8 ถึง 12นี่ศรัทธาญาติโยมเฮาก็ทำบุญกันมาอันนี้เป็นคำกลอนก็เนี่ยเนาะฮะ ม่อนพระเจ้าสี2เมืองดอยนางแก้วเขตรอยต่อเขตรอยแนวต่อเชียงรายกับเชียงใหม่ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์รวมจิตใจอนุสรณ์ไว้สืบสารเจตนา8 ถึง 12ธันวา
ศุกร์6นี้8 ถึง 12 ธันวาศุกร์6นี้พระสังฆาประชาชีนี้มากหน้าปฏิบัติธรรมร่วมกันด้วยศรัทธาถือศีลทานภาวนาเพิ่มบารมี ตามรอยเจตนาครูบาอาจารย์ก่อสร้างแต่โบราณหลักฐานชี้คงเป็นบุญทุกท่านในการนี้นำชีวีสุขสวัสดิ์พิพัฒน์สาธุสาธุโอ้ขอบคุณนะแม่ครูเนอะแม่ครูลาวันกุยคำแม่ครูลาวันกุยคำนี่เปิ้นอยู่ปุ้นเมืองจีหลงนะแม่เปิ้นได้เขียนกลอนมาเนอะนี่เปิ้นถนัดตังกลอนเนี่ยเปิ้นเป็นอาจารย์ภาษาไทยต้องขอบคุณคุณแม่ครูลาวันกุยคำนะจากเมืองจีหลงเนอะส่งเข้าประกวดส่งมาคือตุลุงประกาศตอนนี้เขาต้มมาแล้วจ้ากระเดียวท่านพระครูจุลธานจะได้ไปปั่นปอนเดี๋ยวเอาใบมาดู ดังใดจ้าเป็นเจ้าภาพกันสำหรับวันนี้สดาญาติโยมเฮาก็จะได้ฟังเทศนาในเวลาก็10 โมงถึง 11 โมงเดี๋ยวกันเนอมีตารางการเทศก็วันนี้วันที่10เนาะวันที่10นี้ก็จะได้ฟังนักเทศจากพะเยาเนอะพะเยารอเธอเพลงเปิ้นม่วนภาคเจ้านี่จะได้ฟังพระทีธเนศจิรวัฒนเมธีนะวัดหนองบัวจังหวัดพะเยาเพื่อจะเทศเรื่องอานิสงส์การตาลดอกไม้นี่ดอกไม้เป็นกองก่อนหน้านำตาลเนอะเจริญพรจ้ะได้จดจื่อมากันปกำนันวีรพงศ์วิชาจันทร์กำนันตำบลอย่างไหมปังหิ้ววีรพงศ์วิชาคำเนาะก็เดี๋ยวจดมากำเนาะแต่ตุลุงจะได้ประกาศบ่อยๆเขาต้มมาแล้วก็เดี๋ยวก่อนเพราะยังพร้อมด้วยแล้วก็หลังจากที่ฟังธรรมภาคตอนเจ้าแล้วจากสาธุเจ้าจังหวัดพะเยาแล้วก็เข้ามาฟังตอนบ่ายฟังตุเจ้าตังเจียงใหม่จะได้มาเทศนาเด้อภาคบ่ายนั้นได้รับความเมตตาจากท่านพระครูวรธรรมนาถหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูวัดหนองเหียงอันนี้เป็นนักเทศนะประจำอำเภอดอยหล่อเฮาเนาะวัดหนองเหียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อวันนี้ตอนบ่ายจะได้ฟังทำเรื่องแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกนี่นะก็มาฟังกันเนอะสดาเนอะแม่เขามาได้ฟังอยู่ทางวัดปุ่นเนอะทางบ้านบ่เนอะเปิ้นกระจายไปฟังเสียงกับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีการมีงานแล้วถ้าจะหอมการเทศการทำบุตรพระครูเพิ่นถึงบอกลง แล้ววันพรุ่งนี้ในวันที่11เนาะสดาเนอะวันที่11นี้ก็เขาก็จะมีพระธรรมเทศนาอยู่ท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรสันกูทองเพิ่นจะได้มาเทศเนอะในธรรมสันกูทองนี่เตวัดตู้ตัง5เด้อ ท่านครูบาเจ้า40,000เพิ่นเทศม่วนข้องงานโดยกระชับกระเฉงดีเตียวเน็บเปิ้นเตียวโวยเพิ่งเคยขึ้นดอยแล้วก็พูดจาช้าชานดีเก่งสวดด้วยนะเสียงดังฟังชัดก็ต้องขอบคุณทางท่านพระครูท่านพระประหลัดเนาะจำนันสุทธิโรจากวัดสันกูทองแล้วก็วันพรุ่งนี้11วันเสาร์ภาคตอนบ่ายก็จะได้ฟังนักเทศจากเชียงใหม่ทำแล้ว เมตตาบารมีธรรมนักเทศรุ่นอาวุโสนักเทศรุ่นอาวุโสนี้ก็คือหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์เจ้าวาดวัดทรายมูลอำเภอสันป่าตองเนอะจะได้เทศธรรมเรื่องธรรมสังเวชคำสอน
เดี๋ยวช่วยกันขนน้ำกันเจ๊ไม่ไหนช่วยกันขนน้ำขึ้นดอยกันเจ๊อยู่รูปมาละโอ้เป็นนายกบอกตุปิการก่อนเนี่ยชื่อมันเนาะบ้านเฮาเนี่ยเจ้าตี้ ตุปิการนี่เป็นเจ้าของพื้นที่หรอตุปิการก็เป็นนายกได้ยกน้ำมาแล้วแล้วก็ท่านพระครูท่านพระมหาสมชาติด้วยช่วยกันเนาะช่วยกันออกแหงเยอะการคนเดียวอีทิมตายเยอะการลายเหมือนเพื่อนเล่น เนี่ยช่วยกันนี่น้ำนี่ปัจจัยสำคัญกันแล้วขนาดมันบาดฮ้อนนะยามหนาวได้นะปุถุน้ำเปลืองเนอะน้ำเปลืองน้ำอาบก็เปลืองเหมือนกันนะแล้วมันเย็นเนาะน้ำนะขอบคุณเนอะสำหรับเจ้าภาพน้ำเพราะฉะนั้นก็สดาญาติโยมเนอะอันนี้ก็ตารางการนักเทศที่เพิ่นจะมาเทศต่างแต่ละวันในวันที่12นั้นญาติโยมจะมีเพลงภาคเช้าภาคเจ้าเนอะเพราะว่าตอนบ่ายนี้เราก็บะมีละเก็บเต็นท์เก็บอย่างปิกวัดปิกวาแล้ววันที่12นี้เวลา10 ถึง 11 โมงนี้ก็ฟังพระครูเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีซึ่งเพิ่นมีตำแหน่งถึงเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะผู้ปกครองตำบลยางคลามเนอะเจ้าอาวาสวัดใหม่พัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะเปิ้นก็จะมาเทศธรรมเรื่องอย่างกว่าถ้าฟังเอาเนาะเปิ้นบอกมา ภาคตอนบ่ายงดเทศเพราะว่าเปิ้นจะมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนาะต้องขอบคุณเด้อทั้งพวกกำนันเขาเปิ้นเอาข้าวต้มมาแล้วนะเนี่ยน้ำตัวยนะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเปิ้นเป็นคนที่ว่าเราก็สนับสนุนกันไปตึงบ้านเมืองตึงไปในตึงไปนอกช่วยกันถ้าว่าเรามีความสามัคคีกันเป็นน้ำนึ่งใจเดียวกันเนี่ยงานของเราลุล่วงไปด้วยดีนะเปิ้นว่าปีหูสองน้องหูหนึ่งช่วยกันไปอันนี้เป็นเสบียงกองเสบียงโดเนาะเป็นกองหนุนทุกเจ้านี่เป็นกองหน้าศรัทธาเป็นกองหนุนอันนี้กันนะข้าวน้ำโภชนะอาหารนะที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตึงมื้อตึงวันนี่ก็เขียมไปญาติโยมน้อยไปนะที่เปิ้นมรณภาพไปก็มีแล้วก็นอจาวมันค่อยมีนะเป็นนอเป็นจาวมันค่อยมีเด้อที่จะเป็นขยโยมมาบวชอย่างที่อันเปิ้นเล่ากันอย่างตะคืนแล้วเนี่ยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นเป็นขยโยมตัวตู้น้อยพระใหญ่ไปที่อาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนาะ ก็ฟังก็หลากหลายเนาะพ่อกำนันก็ดีพ่อกำนันนี่เปิ้นเคยเป็นมหาเก่าโรประโยค3พ่อกำนันองค์อาจเนาะก็ติดซอยห้อยตามช่วยกันกึดกันสร้างกันตลอดเวลาอันมาทำสายเนาะสายตังเหนือได้โอ้มีหลายอยู่กล้าบอกเนอะถ้าว่าจะได้ช่วยคนนะเอาจะช่วยกันเนอะขอแห้งหน่อยน้องเจช่วยกันทางด้านเหนือด้านที่วันตกตัวนึกน้ำเพิ่นมีแต่หลายแพ็กนะก็เดียวช่วยกันคนทางพุ่นกรรมทางนี้ของพวกกำนันก็มีอยู่เนาะโอ้วันนี้น้ำไหลขึ้นดอยเนอะลูกเนนไปทางวันตกทำกรรมนึกเจน้ำไปยังมีหลายแพ็กอยู่นะทั้งสายใต้สายเหนือก็มาดูโอ้อุ่นหนาฝ่าข้างเนอะก็ขอบคุณทางเจ้าพี่ในน้องศรัทธาเพื่อสนับสนุนโอ้มันเหลื่อมหลายแล้วก็พี่น้องทางวันตกท่านพระครูว่าเอารถมาทางด้านเหนือเพื่อว่าเอาขึ้นนั้นสลิงเอาขึ้นลิฟต์เพื่อจะเคียนขึ้นมาเอาขยับรถขึ้นมาทางเหนือเพื่อนะมันง่ายดีเนาะก็เดียวพวกกำนันเขาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวพร้อมเดียวท่านครูบาเจ้า40,000จะได้ฮือศีลฮือปอนเนาะใจเย็นทางด้านเหนือเนอะมีลิฟต์อยู่นะสดาเนอะโอ้วันนี้น้ำจิตน้ำใจเนาะเนี่ยน้ำจิตน้ำใจคนเฮานี่อย่างอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเปิ้นอู้มีปริศนาธรรมที่แต่ด้วยที่อันเฮานั่งจิบน้ำยากันแต่เจ้าหมู่เฮาเจ้าข้าว่าอัน
เฮาถ้ามีความผูกพันจัดแล้วปังหลังมีความทำบุญร่วมกันมาไอ้วะตุลุงเล็กก็ว่าปุเพกตาปุญญุตาเนี่ยเมื่อก่อนเน็ตนะแล้วก็ทางงานตุลุงเล็กก็มีแถมแบบนึงตุลุงเล็กไผ่มาห้องแต่เมาะ2 คนก็ว่ายังไอ้วะแล้วมายื้อผมมีป่ะเจ้าขอบคุณเนอร์ตังปอกกำนันเขาก็กำลังบันทึกภาพไว้ก่อนเนาะถ่ายภาพถ่ายรูปไว้ก่อนถ้ามาปูจากระเดียวเจิญปอกกำนันเขาบรรจุเนาะ ไปใครบรรจุก็มาบรรจุมายังวัตถุมงคลตักเอาเก็บเอาเองนะยิบเอาแล้วก็เอาไปใส่ที่หม้อไหเงินหม้อไหคำเกือบจะล้นแล้วนะเกือบจะเต็มแล้วเนาะต้องขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาที่นักด่าป่าป้านตะวานี้ล้นหลามวันนี้ก็คงจะเข้มข้นกันขึ้นมาเนาะนะเดี๋ยวไปเอาปอนเนี่ยก็น่าเดี๋ยวทุกเจ้าครูบาอาจารย์เพื่อจะได้ฉันยามเจ้าบึดคนจะมานักนะ ครูบาเจ้า40,000พร้อมเนาะแต่ก็เดี๋ยวพ่อกำนันไปฮับปอนก่อนปุดโถมาตึงน้ำตึงเข้าเนอะรอบ2นะเดี๋ยวรอบ2ก็ได้นะพี่พระหลวงเหรอพระหลวงชัยนรินทร์นะฮะมารับปอนด้วยกันเนอะเจริญปอนพระหลวงขึ้นมาครับมาน้องอ้อยมาปอนด้วยกันด้วยนี่เปิ่นก็พระหลวงเนอะพระหลวงชัยนรินทร์มา5 ปอนก่อนกระเดียวก็กำลังขึ้นดอยมาอยู่ถ้าว่าไผ่มีของก็เอิ้นไปทางพี่น้องทางบ้านเนอะถ้าว่าฟังอยู่นะถ้าหากว่ามีของอย่างที่ของนักนะมาทางด้านเหนือเพราะว่าเปิ้นมีลิฟต์ส่งของขึ้นจะเป็นน้ำเป็นแพ็คอย่างต่างๆของนักนะแต่ถ้าคนเท่านี้ขึ้นประตูแรกเลยเนอะขึ้นบันไดขั้นแรกก็คือตังผักเชียงใหม่ตะวันตกนะมันจะเลิศไป มันบัดตั้งไม่ต้องจับราวนะมันมีฮาวแล้วก็ต้องขึ้นมาตัวหน่อยอย่างตะวาเนี่ยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนเปิ้นขึ้นพิษต่างไปหน่อยขึ้นมาตังมันตั้งแล้วไปโอ้ไหวทุกลงหลวงพ่อยั้ง2 ตี้กัน อันนี้มออีก็ยังดีอยู่นะอีพ่อมคนเนี่ยปวดนั่งล้อเขียนมาเนาะพระหลวงชัยนรินทร์ให้มาหรือยังเพิ่นจะฮับปอนเพิ่นรออยู่เนาะก็เดี๋ยวรอสักกรรมนะพระหลวงชัยนรินทร์เขียนชื่อเลยเขียนชื่อพ่อกำนันเขาโดยเนาะเขียนมาคณะของพ่อกำนันเขาตำบลป่างิ้วยเนาะตะกี้แต่คือแล้วนี่พ่อกำนันเบิ่มก็อู้จะดีพ่อกำนันองอาจก็อู้จะดีและก็ท่านในอำเภอก็อู้จะดีเกี่ยวกับการขึ้นการสร้างในครั้งนี้มีที่มาที่ไปแล้วก็เปิ้นมีความผูกพันเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์ตัวพ่อกำนันองอาจเคยเป็นมหาปรริญญาประโยค3ก็นะประโยค3ก่อนเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยลำบากโยมโดพระบาทเปลี่ยนว่าอันนี้ต้นฉบับเนาะแม่ครูขอไปนิมนต์2 เตื้อกันเนอะศรัทธาวัดป่างิ้วนะแต่น่าดูพระกำนันเป็นละอ่อนอยู่อ่ะ ชอบเปิ้นแต่กับอาจารย์เจ้าคุณเปิ้นเทศเจริญพรพ่อเปิ้นเทศนาเปิ้นตอบปัญหาทางอากาศเนาะตอบปัญหาทางอากาศพยมเอาเนมตี้ก็ได้หรอเดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวจดจี้ก่อนนะเอาบัญชีเอาซองก็ได้เจริญพรพ่อนานมาแล้วเนาะท่านนายกเทศบาลตำบลป่างิ้วเนาะเจริญพรท่านนายกเนอะสุมาได้ทุลุมหูจักพร้อมคณะได้ท่านนายกก็เดี๋ยวกำลังจดชื่ออยู่ เดี๋ยวจดชื่อมาเด้อจดชื่อพ่อกำนันตัววันนี้ตำบลป่างิ้วแม่ครูเขาเปิ้นไปอาราธนาท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์2 เตื้อกันนะครูบาพระบาทบ่ฮื้อเตื้อต้องมาเตื้อที่2ที่3
แล้วก็ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยเปิ้นเป็นพระนักเทศน์เปิ้นจะมีอยู่สองตนครูบาเจ้าวัดพระบาทตากผ้าครูบาเจ้าพรหมมาพรหมจักโกหมายความว่าเป็นมือซ้ายมือขวามือขวาก็อาจารย์ท่านพระครูหรือว่าอาจารย์มหาเขื่อนคำนะอาจารย์มหาเขื่อนคำอันนี้แผนกในการคือสร้างข้างแปลงนู่นออกแบบออกแปลนเจดีย์วิหารโบสถ์อย่างทุกอย่างนะอาจารย์ท่านอาจารย์มหาเขื่อนคำไปจะแปลงต้องไปเอาแบบเอาแปลนเพื่อนจะเอาจะใดจะเอาเล็กเอาใหญ่นะอันนี้ไปต่างกึศต่างสร้างเนาะแล้วก็ถ้าว่าจัดนักเทศนี่ก็มือซ้ายมือขวาหลวงปู่ครูบานั้นก็มีท่านอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นะบ้านเดิมปืนเงาเกาหากเปิ้นอยู่บ้านเหล่ายาวใต้เนอะสระเนอะเป็นคุ้นยองเนี่ยเจริญพรจ้าเปิ้นก็ได้ศึกษาห้ำเฮียนจนเป็นปรริญญาธรรมเปิ้นใฝ่ในธรรมแท้ๆนะอาจารย์ท่านพระครูชลทานคนนี้เปิ้นก็ได้หู้จักกันดีเปิ้นก็ยังได้รับใจรับสอยอยู่เนาะเอาใส่ขันสินขันสุมาไปเด้ออันนั้นขันสินดอกตะวาแล้วนั่นเป็นยังใส่ได้พี่ใส่ไปเลยเนาะขันข้าวตอกดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลอันในตอนนี้พระจะไปสั่งจองพระเนื้อเหรียญนะที่ท่านครูบาเจ้า40,000เนอะในตอนนี้ตอนนี้ท่านนายกเปิ้นเอาปอนก่อนเนาะวันนี้ได้รับกรุณาจากกำนันตำบลปางงิ้วเนาะแล้วก็ท่านนายกเทศบาลตำบลปางงิ้วตัวเปิ้นได้มาร่วมถวายพริกอาหารถวายตาลข้าวต้มโดยน้ำโดยหลายอย่างน้ำนี่ก็เอาขึ้นทางด้านเหนือเนอะตู้ลุงก็ค่อยอู้ไปถ้าว่าเปิ้นป่านปอนก็ย่อไปน้อยค่อยอู้มันจะไปรบกวนเปิ้นบ่แจ้มหยังเพราะว่ายั้งแต่ก็บ่ได้เปิ้นถ่ายทำเปิ้นถ่ายทอดเสียงอยู่ มี 3-4 ขึ้นเกินเนอะตอนนี้นะโดยเฉพาะก็ขึ้นฝ่ายเห็นนะอาจารย์สมุวิศวัตรวรกิจโจอาจารย์สมุวิศวัตรนี่ลูกก่อนตู้ลุงกันนะต้องโทรศัพท์ปุ๊กอัน ตู้พี่หนุ่มก่อนนะสาธุเนอะญาติโยมต่างหลายตอนนี้ครูบา40,000ปั่นปอนอยู่ยังอันนี้ยังชุดแรกอยู่เดี๋ยวชุดที่2ก็จะมีข้าวต้มเนาะแต่เดี๋ยวพวกกำนันเขาฮับข้าวต้มปั่นปอนข้าวต้มแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์จะได้ฉันยำเจ้าเพราะว่ากระเดียวก็คนมาติ๊กๆแล้วด้วยกระเดียวอาจารย์ท่านพระมหาก็จะได้ต่อตุลุงนี่ก่อนเพราะว่าตุลุงจะต้องไปฉันข้าวต้มก่อนนะตอนนี้ก็มอบเวียนประเคนไม้ไปเลยนะท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนาะได้สลับซับเปลี่ยนกันเยอะนะ นิมนต์ครับผมไหวสาตุลุงเด้อสลับซับเปลี่ยนกันเนาะไม่เดิมแต่เปลี่ยนคน สองคนพี่น้องนะเป็น2 คนพี่น้องไปละตอนนี้เป็นไอแก่น้อยน้องยังหนุ่มอยู่ช่วยกันเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ตั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงขโยมน้อยที่อยู่บนดอยได้ช่วยกันเอาน้ำขึ้นมาเนอะพี่น้องที่เอาน้ำเอาอย่างมาเนาะถ้าขึ้นมาอยู่ทางบนแล้วน้ำอยู่ทางลุ่มอยู่นี่ช่วยบอกกับคนทางลุ่มกำว่าเอาไปทางทิศตะวันตกเนอะมันจะมีกว้านที่เปิดจะกว้านขึ้นมาถ้าเอามาอุ้มขึ้นมาทางทิศตะวันตกเนาะทางขันใดเหนือกับขันใดใต้เนาะถ้าอุ้มมาทางขันใดเหนือนี่เขาจะอิดกันเนอะมาทางขันใดใต้ฝั่งทางงานเหนือเนาะทางเพศเนาะทางเพศเหนือถ้าเหนือนี่จะได้ขึ้นกว้านนะขึ้นจะกว้านพะเยานะเอาขึ้นอย่างขึ้นลิฟต์เนี่ยสาธุเจริญพรของที่จะใส่บาตรเนอะทีมงานของท่านนายกท่านสทเจ้าหน้าที่ต่างเทศบาลปางงิ้วกะปางงิ้วล่ะวันนี้ตำบลปางงิ้วต่างปอกกำนันต่างเทศบาลต่างปางงิ้วเนาะปากันมาเนอะปางงิ้วนี่เป็นเมืองบุญนะศรัทธาพี่น้อง
ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์ของเฮาเนี่ยเนาะมาบุกเบิกมาพัฒนาตีเวียงปะเป่าเอาบ้านป่างิ้วเอาวัดป่างิ้วเป็นหลักเนอะเอาเป็นหลักเป็นตีตั้งฐานทัพใหญ่ทัพธรรมของเปิ้นก่อใจตีบ้านป่างิ้วเพราะฉะนั้นลูกหลานคนป่างิ้วของเฮาเนาะเป็นนักศิลป์นักบุญมีมหาปรริญญาอยู่ในบ้านป่างิ้วหันเยอะเนอะนอกจากในป่างิ้วก็ในตังปอกำนั้นแม่เจดีนี่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณนะแล้วก็ได้ปรริญญาธรรมถึง3ประโยคนะ3ประโยคก็ได้เป็นมหาปรริญญานะตอนที่เป็นสามเณรตอนเป็นตู้เจ้าวันนี้อนุโมทนาบุญตึงปอกำนันตึงปอกผู้ใหญ่เนอะเจ้าตึงท้องที่และท้องถิ่นเนาะขออนุญาตกำนะครับเดี๋ยวจะให้ครูบา40,000 ปั่นปอนดีครับไผ่มาใส่บาตรเอาครัวเข้าบาตรไปจุกันนี่มดเลยเนอะไผ่เอาครัวเข้าบาตรมาเอาไปจุกันนี่มดเลยเอาปอนกำเดียวเนาะนิมนต์ปั่นปอนนะครับเอาออกมาดิครับเอาเนอะตั้งใจเนอะยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมินตันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนาระโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังอุนตุสัมปติฉามิโลกิยะโลกุตระมะกะปะลาวัดนี้ก็อ้างว่าเป็นวันนี้เป็นวันสลีใจยโศกวันนี้ใบมีศรัทธาพ่อกำนันวีระพงศ์วิชาคำพร้อมท่านนายกเทศมนตรีตำเทศบาลนาป่างิ้วพร้อมด้วยนะคุณนะเป็นนักพานาตาน้อยพร้อมด้วยคณะเทศบาลตำบลป่างิ้วจุผู้จุคนต่างก็ได้ลงคงควายตบแต่งแปลงพร้อมน้อมมายังมาทุปุปาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนข้าวน้ำโภชนะอาหารมาถวายเป็นทานเพื่อปู่เจ้าเอายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าพร้อมกันนั้นจักว่าได้วิสนาบุญกุศลข้าวน้ำโภชนะอาหารมงคลนี้ไว้เสวยไว้ภายภาคหน้าโดยเตจะพระนาบุญกุศลหรือว่ากรรมกรรมบาธนาของตันทั้งหลายมีประการสันใดสันอันก็ดีก็ขอให้พระนาบุญกุศลทั้งหลายมูนี้จุงเป็นตบะเดชะเป็นบลวะปัจจัยมาปกป้องอาสายังตนตัวท่านกำนันวีระพงศ์วิชากรรมท่านนายกเทศบาลตำบลป่างิ้วคุณเป็นนาภาตาน้อยพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลจุผู้จุคนได้อยู่ดีมีสุขรอดพ้นจากโลกาปาธิจะยาวสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรหนึ่งคดกายยายหนีใบนิคากาละบัดนี้ยามนี้บัดนั้นจักว่าวิสนาบุญกุศลภายแผ่ไปยังเจ้าติเจ้าจันเจ้าป่าเจ้าเขาติปกปักรักษายังบนหม่อนพระเจ้าสีสองเมืองนี้ก็ดีก็ขออัญเชิญท่านเจ้าทั้งหลายได้โปรดเมตตามารับอนุโมทนาในข้าวน้ำโภชนะอาหารของกินของตาในทีกากาละบัดนี้จุงจักมีเต่งแต่ดีลีอะยันจักโขทักกินาตินาสังกัปมิสุปฏิติตาติการตังหิตายาจตานะโสอุปกปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิตัจิโตเปตานะปุจจาจักตาอุราลาปลัญจะปิโกนมโนปตินังตุเมหิปุญญังปัจจุตังอนัปปกันติภาวะสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินาจันตุมาเตภวตุนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสนิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุติสะตานังนิพพานังปะละมังสุขังก็คือเสียงคือปอนไปเนอะยังเห็นคณะหนึ่งเนาะแต่กี่คณะพวกกำนันเนาะต่อไปก็คณะของท่านนายกจากป่างิ้วเหมือนกันเนอะศรัทธาเปิ่นเตรียมมันจตุปัจจัยทายธรรมข้าวน้ำโภชนาอาหารพิกหารตานมาตั้งใจจะมาตักบาตรเนาะก็เอาเป็นถวายตีตัวแทนของสงฆ์เนาะท่านอาจารย์ครูบา40,000จะเป็นตัวแทนเนอะหับประเกณฑ์เขานำโภชนาอาหารพร้อมกับหัวศิลให้ปอนกับศรัทธาญาติโยมอากาศดีเย็นสบายบนดอยอยู่ในขณะนี้เนอะศรัทธาต่างท้องที่ท้องถิ่นมีท่านกำนันมีท่านนายกต่างตำบลป่างิ้วสมัครสมานรวมจิตรวมใจกันมาพร้อมกันเนอะบางที่บางแห่งมาพร้อมกันบ่ได้นะ ทำงานบ่เข้ากัน
ท่านหลวงปู่ล่ะท่านพระครูสันติหลวงปู่ตำบลป่างิ้วหลังทำบุญแห่ม เอาละขออนุญาตปั่นปอนกันเด้อปั่นจักนี่นัก ได้ ขนาดนี่ ได้ ตาญาติโยมเนาะอีปอเขียนเลย เอาเนอะเดินตั้งเจ้าภาพ แล้วเขียนจำ อันมีปินานโจสมจิตนางสุพัชนนท์คะเตยเด็กชายนวัดสอนคะเตยเด็กหญิงนันทดาพัฒน์คะเตยพร้อมด้วยท่านสอทอทุกท่านทุกคนได้น้อมนำมายังถึงข้าวน้ำโภชนะอาหารมาถวายเป็นทานก็ของท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจแม่นจักว่าอุสะนาบุญกุศลนึกไฟก็ญาติน้ำลงดินนั่นเนอะปอนเนอะ ยะถาวาริวะอาปุราปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมินสันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาเอวังหนตุสัมปติชามิโลกิยะโลกุตระมะกะปะลาบัดนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสลีสีวิเศษอีกนั่นเป็นวันที่กาละทำบุญเข้าปฏิบัติธรรมนาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหม่อนพระเจ้าสีสองเมืองบัดนี้หมายมีศรัทธาพี่นานโจนาสมจิตและนางนาสุภชนันท์คะเตยเด็กชายนวัดสอนคะเตยเด็กหญิงนันดาพัฒนาคะเตยพร้อมด้วยท่านสอทอจุผู้จุคนต่างก็ได้ลงกายตบแต่งแปลงพร้อมน้อมมายังบัตุปุปาราจะดงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเตียนข้าวน้ำโภชนะอาหารมาถวายเป็นทานเพื่อปู่เจ้าเอายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าพร้อมกันทั้งจักว่าได้อุทิศนาบุญกุศลมวลบุญนี่ตานบาหายยังเตบุตรดาเจ้ากรรมในแม่ตัวนี้พร้อมทั้งตานบาหายยังเจ้าติเจ้าตานเจ้าหุ่นเจ้าแห่งเจ้าป่าเจ้าเขาติปุปปักหาสายยังนาบนม่อนพระศรีสองเมืองนี้ก็ดีก็ขอพระนาบุญกุศลทั้งหลายโมนี้จุงว่ากระไปมาเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยปกป้องรักษายังตนตัวตันตั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขรอดพ้นจากโลกาพยาธิอย่าได้มาเบียดเบียนนั้นจุงจักมีบัตรนั้นก็ขออัญเชิญเทพใต้มิสิกาเทบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชคุดนาดน้ำประไมไอสนตนจำบุญจำบาตุนจำนำญาติไม่ตานที่นั่นที่นี่ก็ดีก็ขออัญเชิญท่านเจ้าทั้งหลายได้โปรดเมตตามาอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลในทีกาละบัดนี้หมัดแม้นว่าเขาเจ้าท่านทั้งหลายนั้นได้รับบุญกินบุญตามบุญเลยนะจงเป็นผลสะท้อนย้อนมาปกปักหาสายยังตนตัวของครอบครัวพี่นันโจสมจิตนะพร้อมด้วยท่านสทจุผู้จุโกนึงได้อยู่ดีมีสุขรอดพ้นจากโลกาพยาธิสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรกดกายย้ายหนีไปในกิกาละบัดนี้ยามจุงจักมีเตียงแต่ได้ลีสมดังพุทธกถาบาลีองค์สลีสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาว่าอายัญจโกตกินาตินาสังกัปมิสุปฏิติตาธิการตังหิตายะสตานาโสอุปกัปปติโสยาติตโมจะอายังนิตัสสิโตเปตานะปุจาจากตาอุราลาปานัญจะปิโกนามนุปตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภาวะสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควิดัสสันตุมาเตปวัตตนตรายโยสุกิติกายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังพุทธวจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพนังอุติสะตานังนิพพานังปะละมังสุขังเอาละปั่นปอนแล้วละเนอะศรัทธาหับบุญหับกุศลเต็มไปละเดี๋ยวแม่ครูมานี่กำเนอะ ขอข้อมูลบางอย่างกำแล้วก็ตู้ลงตู้เอาเฮาตู้ลงตู้เอาเฮาเนอะเจ้าตักข้าวต้มก่อนไหม ช่วยกันเก็บน้ำนี่ไปไว้ตั้งหลังกำเนาะช่วยกันโยกน้ำไปกำเนาะส่วนไผ่ที่จะมาใส่บาตรตอนนี้เอาครัวมาจุกันนี่เลยเนอะทุกเจ้าที่จะหับบิณฑบาตก็มีละจะปั่นปอนกับเดียวก็มีละนิมนต์ท่านบริกาอรุณโนขอบคุณนิมนต์มาหับบิณฑบาตหับบิณฑบาตเนอะศรัทธาใส่บาตรให้โตนเนาะทุกเจ้ามาละเอาเนอะใส่บาตรพระคุณเจ้าเปิ่นมีบาตรมาหันแล้วศรัทธาเตรียมมาแล้วเนาะใส่บาตรเปิ่นเตรียมมาแล้วเดี๋ยวแม่โอ้ดีกะเจ้าโอ้สาธุช่วยกันให้บาตรออกกำนอกปัจจัยเอาสลุงเก็บครัวเข้าบาตรออกกำเนาะ
ติดเต็มบาทละที่เหลือก็เอาเกณฑ์หมดก็เดี๋ยวเอาปอนเกณฑ์ถึงหมดเลยเอาตำถึงสลุงเกณฑ์เนาะเพราะบนนี่เขาต้องเข้าใจว่ามันบ่มีอุปกรณ์พร้อมจำเป็นได้ทำจะอีนิมนต์ท่านอาจารย์บดิการุ่นปั่นปอนเลยนะครับเอาผมเลยเนาะเอาปอนเนอร์สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาอนุโมทนาเนอกระเดียวไผ่จะปูจาพระผงมาบรรจุก็เจิญเนอแล้วก็ต้นหน้านี่มี2 ต้นที่ต้นเงินห้อยใบโพยนะต้นทางใต้ภาคเชียงใหม่เพื่อจะเอาตาลหาดีเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอดอยสะเก็ดต้นทางเหนือนี่จะเอาหอมกันแปลงขั้นใดแปลงเจ้าฟ้าพัดลมใส่ศาลานี่แล้วก็ต้นทางหน้านี่เป็นกันเตศเมื่อไงนี่เนอตามเจตนาท่านทั้งหลายนอนิมนต์นะครับก็ครูบาอาจารย์ได้อนุโมทนาศรัทธาญาติโยมไปแล้วเนอะวันนี้ทีมงานของปกำนันกับท่านนายกนะอยู่ด้วยกันเมินๆนะช่วยกันดูแลต้อนรับศรัทธาต่างบ้านต่างจองที่จะมาแห่มนะปกำนันวันนี้ปกำนันวีระพงษ์วิชาคำพร้อมกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่างิ้วคุณเพ็ญนภาตาน้อยพร้อมกับคณะศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่ทายกทายิกาของตำบลป่างิ้วนะปากันมาถวายข้าวต้มตอนเจ้านี้เนอะจังหันเจ้านี้เป็นของจังตำบลป่างิ้วโอ้สถานาบุญพี่น้องป่างิ้วของเขาครูบาอาจารย์เนอะครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ที่รวมกันปฏิบัติธรรมอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์มารับข้าวต้มจังหันเจ้าเนาะไปฉันตามอัธยาศัยตีพักก็ได้หรือว่าตรงโต๊ะตีจัดไว้ข้างหลังก็ได้เนอะกราบนิมนต์เลยครับกราบนิมนต์เลยผมมีหน้าที่ตรงนี้สักจำลำก่อนเนอะตักไว้เผื่อสักถ้วยก็แล้วกันตุลุงยองขณะนี้เนาะทางทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่างิ้วคุณเพ็ญนภาตาน้อยพร้อมกับปกำนันวีระพงษ์วิชาคำกำนันตำบลป่างิ้วมาเป็นตัวแทนนะมาเป็นตัวแทนสถาปีน้องเท่าแก่ปีน้องตังป่างิ้ววันนี้ก็ตึงท้องถิ่นสมัครสมานสามัคคีจับมือสวัสดีมีบุญด้วยกันป้ากันมารวมบุญรวมกุศลเนาะกับตังครูบาอาจารย์หลวงปู่ตุลุงตุปูตั้งหลายยมแม่มีข้อมูลพิเศษเนื้อศรัทธาก็เดี๋ยวจะแม่นละเจ้าแม่นละเจ้าโอ้หนักกะข้าวต้มนะโอ้มูโอ้ดีกะสำหรับปกำนันกับท่านนายกทีมงานพังกับเด้อนะต้องรับผิดชอบเรื่องข้าวต้มที่เหลือนี่เนอะ ตัวเจ้ามีซาวเอสนะตัวเจ้าพระเนรมีซาวเอสปกำนันเอามา2 หม้อแม่น่ะต้องรับผิดชอบเดียวครูบาอาจารย์ฉันเรียบร้อยแล้วกับปกำนันท่านนายกทีมงานทั้งหลายกินข้าวต้มด้วยกันเนี้ยมาต้องกลับไปไหนเถอะปกำนันเปิ่นก็ตั้งแต่ เปิ่นก็มีประวัติศาสตร์ในการที่ไปนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทจากวัดพระบาทตากผ้าเนาะมาเป็นเจ้าอาวาสมาโปรดศรัทธาญาติโยมที่วัดป่างิ้วตอนนั้นพวกกำนันยังบ่เรียนหนังสือเยี่ยมเตือว่า เป็นละอ่อนน้อยอยู่เนาะไปนิมนต์เป็นมาศรัทธาอันเนี้ยแต่คืนนี่ท่านนายอำเภอท่านกำนันตำบลแม่เจดีนะมาร่วมเสวนาทีนี้ก็ได้ข้อมูลส่วนหนึ่งไปวันนี้พวกกำนันตำบลป่างิ้วเปิ้นมีประสบการณ์นะตอนที่ไปตอนเดี๋ยวกินข้าวต้มด้วยกันเนอะนักปั่นจักรยานจ่าเดี๋ยวขึ้นมาเนาะเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันทานข้าวกับพ่อกำนันท่านนายก
นะก็ปอกกำนันมีข้อมูลอย่างใครเล่าเดี๋ยวมาเล่าได้นะเดี๋ยวจะเชิญปอกกำนันมาเล่าถึงประวัติผ่านมานั่นกะอยากให้ปอกกำนันมาเล่าให้ศรัทธาฟังได้นะว่าโอ้ติมาติไปติครูบาอาจารย์ผู้มีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีการศึกษาเนี่ยเปิ่นได้มาอยู่ติบันปังงิ้วติวัดปังงิ้วได้จะใดอันนี้ตัวจริงเสียงจริงเปิ่นมานี่ละยมแม่ครูตัวแล้วก็ปอกำนันนี่เปิ่นอยู่ในทีมเนาะตอนนั้นอีปอเปิ่นเป็นปอกแกวัดว่างั้นเป็นผู้จานวัดผู้จาพระเลยอีปอเอาสตังค์ใส่นี่เลยยิบพระเปิ่นพูดเลยยิบเอาเลยเนอะเอาสัก2-3 องค์ไปเลยปะเอาสตังค์ใส่นี่จ้ะมีอยู่3 ชุดด้วยกันพระหลอดพระคงพระผงเนอะจ้ะอีแม่ต้องเขียนให้เขานะให้อีแม่อู้เขาฟังเขาจำว่าได้อีแม่จ้ะเป็นสิ่งที่ดีอีแม่เขาจะได้เล่าให้ศรัทธาญาติโยมในรายการฟังอีแม่นั่งเลยอีนั่งเลยประวัติความเป็นมาของครูบาอาจารย์มาเรื่อยๆแล้วศรัทธาเนาะหลายคนอย่างท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเฮานี่เกิดบัดตันเปิ่นนะตอนไม่มีปัญหาอันนี้ไม่มดนะมดทานมดกะฮะแต่คืนนี้ได้ข้อมูลจากปกำนันเอาเขียนไปเองเลยจะบ่เป็นอย่างเอาที่เขาจำได้ก็แล้วกันเจ้าปกำนันตำบลแม่เจดีตะคืนเปิ้นได้เล่าถึงว่า ตอนเปิ้นเป็นขยมเป็นพระน้อยได้รับใช้ได้ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ได้หำได้เหียนกับท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทเนอะโอ้เจ้ามหาเชษนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเนาะมาฮับจังหันมาฮับข้าวต้มเนอะครับเนอะมาฮับข้าวต้มเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเนอะตะกี้มันอย่างมันดับไปบ่เป็นอย่างเต็มอยู่แสดงว่ามันดับไปบ่ได้แต่มัคคณายกก็ได้จ้ะมัคคณายกเจ้าจะ ดีตอนนี้นะนิมนต์ก็เดี๋ยวตินิมนต์เร็วๆนี่ปัจจัยอย่างนะเพราะว่าทีมงานของปกำนันกับท่านนายกเพิ่นก็ถ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเรียบร้อยแล้วตั้งศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็จะได้อัดตามอัธยาศัยวันนี้จะต้องให้เพิ่นรับผิดชอบโดยเอามา2 หม้อแม่ต้องช่วยกันกินข้าวกินปลาด้วยกันที่นี่ละกินขี้ซากทุกเจ้าจะได้เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเนอะ ได้กินอาหารก้นบาทเนาะถ้าว่าขี้ซากทุกเจ้าบ่ใจว่าถ้วยที่ทุกเจ้ากินบ่หมดนะเปิ่นกดตักไปนั่นเนาะของสะอาดบริสุทธิ์อยู่เป็นอาหารก้นบาทว่าฉะนั้นก็ได้บุญเนอะมีสุขภาพแข็งแรงนิมนต์ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์นิมนต์เลยนิมนต์ตามอัธยาศัยเอาสัก2 ถ้วยเนอะขแม่ไปเลยเพราะว่าถ้วยหนึ่งเป็นของนายกถ้วยหนึ่งเป็นของปกำนัน ฉลองศรัทธา2 ถ้วยบัดต้องได้ฉันแหมละนิมนต์ครับนิมนต์ปกำนันวีระพงษ์วิชาคำปกำนันนี่ก็เดียวปกำนันกินข้าวต้มแล้วก็มานั่งนี่สัก10 นาทีเนอะปกำนันนี่มีประสบการณ์ดูเขามีประวัติความเป็นมาเอาเล่าให้ศรัทธาญาติโยมฟังดูเปิ้นติดตามกันนะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นใครฮู้ประวัติของท่านเจ้าคุณนะว่าเปิ้นกึดจะใดเนี่ยจะใดแล้วก็ต้องฮู้เบื้องหลังปูมหลังของเปิ้นว่าเนี่ยจะใดไปมาเป็นนักเตะจืดดังอยู่รายการประทีปธรรมที่ละปูน
ประทีปทองติลปูนเนาะวัดพระบาทตากผ้าพุ่นนะแล้วก็จะได้ไปมาถึงได้มาอยู่ปางงิ้วแม่ครูเปิ่นลำดับลำดานี่ดีนะศรัทธาญาติโยมคนที่มีประสบการณ์คนที่เป็นเกยร่วมประวัติศาสตร์ครั้งนั้นในการที่ไปกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์มาอยู่ที่ปางงิ้วเปิ่นยังมีชีวิตอยู่ยังจดจำเรื่องราวต่างๆได้ดีเดินทางไปเชียงใหม่บ่ก่อนแม่ครูบอกว่าเจริญปอนเจ้าโอ้พังไปไหนเด้อนะหมู่เฮาต้องกินข้าวต้มกันเนอะถ้าบ่กินก็เดี๋ยวต้องเอาห่อใส่ถุงไปนะไปเป็นการล่างถ้วยบ้านแหมนะนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะตักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะบอกให้ตังทีมงานของปกำนันท่านนายกเอาละเพิ่นจะไปทำการทำงานอยู่วันนี้ยังเป็นวันราชการอยู่เนอะวันทำงานอยู่ขอบคุณนักๆเนอะปกำนันวีรพงษ์วิชาคำกับท่านนายกคุณเพ็ญนภาตาลน้อยเจ้าแม่เรียบร้อยเนาะครูบาอาจารย์เรียบร้อยทุกรูปทุกองค์เนอะถ้าบ่เรียบร้อยก็ตักไว้ให้เปิ้นเห็นน้อยก็ได้ตักไว้ให้เปิ้นเห็นเดี๋ยวเปิ้นจะถือจะตือเนาะว่าตู้เจ้านิ่มพอถือตะใดนะจ้ะเรียบร้อยแล้วเจ้าตีเจ้าตังโอ้เปิ้นฮับโหกินอาหารติบด้วยกันนี่ตึงวันเจ้าตีคืนก่อนมาหาเป็นฟานตัวจัดใหญ่สถาคืนนี้บ่มาเหรอมาแวดเต้นเขากันนึกว่าโอ้ไออย่างโดนเห็นแล้วก็คืนนี้นะอยู่ในป่าพุ่นนะลูกมาบ่เจ้าบ่ลักตักเต็กไปโขกกักกักเป็นพานปกติพานเปิ้นจะมาใกล้คนต่อใดนะเปิ้นเข้ามาหาเปิ้นคงจะมาบอกเปิ้นดีใจที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพวกกำนันท่านนายกทีมงานเอาอะไรเลยเนอะลุยนะลุยรับผิดชอบเนอะเอามา2 หม้ออย่างน้อยคือมันมด2 หม้อกึ่งเหลือนี่ไว้แหมกึ่งก็ได้ถ้าบ่มดเดี๋ยวเอาถุงหิ้วเหี่ยตักแล้วไปอยู่กลางตางแจกรถไปมาครูบาอาจารย์ว่ารถหล่นไปวิ่งไปวิ่งมาแต่เขาไม่ได้กินเข้าง่ายกันแต่อีนะเอาไปแจกโอ้ขอบคุณแล้วเจอแม่ครูหรอคนเขียนบ่เอาจื่อมาเนี่ยแหล่งข่าวบ่มีแหมแล้วอันนี้เป็นนักกีฬาปั่นจักรยานเนอะปกำนันท่านนายกเนี่ยติสปายยามนี่นะปั่นจักรยานมาจากปทุมธานีจ่วยคนพิการไปถึง
แม่สายแต่ว่าเปิ้นมา30กว่ากันแต่ว่าหมู่นั้นเปิ้นกลับไปหมดแล้วก็มีคนจิตอาสาอีกคนหนึ่งเปิ้นปั่นจักรยานจากเชียงรายจะไปเชียงใหม่มาแวะหันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าปักปลายปักตุงปักอย่างที่นี่แวะเข้ามาพอมาขอนอนตัวเจ้านี่เหี่ยแต่คืนเป็นขยมเนาะดีเปิ้นได้บุญเต็มแต่คืนเปิ้นก็ฟังการเสวนาเนอะเล่าเรื่องนั่นบ่จบกำเตือนะตะกี้เล่าคือปกำนันท่านนายกฟังวัดที่นี่เป็นป่าสมบูรณ์ได้นะปกำนันท่านนายกทีมงานหมู่เฮาช่วยกันพอกอยรักษาคืนก่อนอาตมานึกว่าโดนเห็นแล้วกุฏิเดินทุดงไปต่างตีต่างแห่งเดินไปแถวสวนโมกนะนอนประจ้ามาเป็นร้อยประจ้าแล้วบ่เคยโดน วันนั้นมานอนในป่านี่โดนเห็นแล้วเหรอ ว่าจะดึกสักหน่อยนะสัก4 ทุ่มนี่แหละเดินแหวดอันเต้นเขาแคบว่ะโอ้หนาวก็ว่าขนลุกคนเดียวมันมาหู้นะเอาละก็เจอละอีเนาะนอนฝังหันจัดเมินหลอบแหลกผ่านไปหลอบที่2เดินแวดแหมหอถ้าจะหาที่เข้า หาที่เข้าเต้นเขานะจะปืดกับปืดมาได้เนาะเต้นนี่มันต้องหูด10 หลอกเปิ่นแวดหลอบที่2เขากับบาดเดียดนอนฟังหันเปิ่นจะเนี้ยจะได้ชักจำลำมารอบที่3เขาเฮ้ยหลอกที่3เขาว่าเปิ่นจะครบรอบมาได้อีนะเปิ่นก็วนมาแคบกำนั้นหายไปศรัทธาถ้าจะเข้าใจแล้วว่าตุเจ้าอยู่ในนี่เปิ่นถ้าจะนอนอิ่มหัวเนาะก็หายไปเขาก็เลยบอกว่าหยังเปิ่นถ้าจะมาบอกก็อีเนาะว่าดีละนอนเถอะบ่เป็นหยังอีนะถ้าเปิ่นมาซอยเต้นเขาถ้าจะลุกหนีเหมือนกัน เป็นนอนตีเปิ่นแล้วก็พอดีตี 3ตื่นเจ้าอีแม่เจ้าตี 3เขาตื่นขึ้นมานะตื่นขึ้นมาเขาก็ว่าเปิ่นไปแล้วยังอีเนาะตี 3ตื่นขึ้นมาก็เลยเปิดไฟซะท่าเปิดไฟจากอันไฟฉายเขานี่นะอยากเปิดไฟป๊บปัดเถาธัมโมสังโฆลึกตึกตักหล่นไปเนาะหล่นไปแล้วก็ไปโขกตั้งหลายพุ่นนะเค้กว่ะเป็นว่าพานพอไปตั้งหลังตัวบะเล็กบะเล่นซะท่า หวำลงไปทางพุ่นอ่ะลงไปทางบ้านนั้นขุนลาวนะแสดงว่าตรงนี้นะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อนุรักษ์นี่นะพวกกำนั้นเนี่ยอย่างแฮมอันนั้นว่ามีอย่างเตื้อพวกกำนั้นกินข้าวต้มมั้ยยังกินข้าวต้มกะสัก5 โมงเนาะวันเดียวนี้จะให้พวกกำนั้นได้อู้อย่างสักน้อยหน่อยนี่นะออกรายการด้วยนะอู้เชิญชวนศรัทธาพี่น้องตีอยู่ต่างถิ่นจะได้มาร่วมบุญด้วยกันแล้วก็ขอพวกกำนันเล่าเก็ตประวัติสักเล็กน้อยติเกยไปในทีมของไปนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระปริยัติสุนทรเนาะปริยัติสุนทรปริยัติวิกรมเนาะหรือว่าเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยศรัทธาพี่น้องเปิ้นเดินไปนะแล้วก็ไปนอนพระบาทตากผ้าแห่มคืนหนึ่งวะเอาข้ามน้ำข้ามดอยไปอันนี้ยังมีคนที่เปิ่นได้ร่วมคณะพวกกำนันนี่ยังบัดตันเข้าโรงเรียนกันแต่ว่าตอนนั้นนะจะให้พวกกำนันได้เล่าจ่าอย่างให้ศรัทธาฟังเป็นบุญหูของศรัทธาญาติโยมเนอะแนะนำตัวนั่นเดี๋ยวเป็นเรื่องของพวกกำนันละฮะนะเดี๋ยวพวกกำนันเล่าแล้วก็เอาแม่ครูมาเล่าแห่งกำแม่ครูเตรียมเลยพอเลยนะเนาะก็จะแนะนำสถานเนอะเสียงที่ท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ทดสอบนักมวยกูเอกจะขึ้นเวทีเนาะตัดสัญญาณไว้ท่าอย่างเสียงที่ท่านจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นปกำนันตำบลปางหิวเนอะกำนันวีรพงศ์วิชาคำเปิ้นเอาข้าวต้มมานะสถานแต่ถามไปถามมาปรากฏว่า
ปอกำนันนี่เปิ่นร่วมขบวนเปิ่นร่วมขบวนกับพี่น้องตังบ้านป่างิ้วไปกราบนิมนต์หลวงพ่อหลวงปู่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นะมาเผยแผ่ธรรมที่นี่แล้วก็มาเป็นคนที่พัฒนาที่นี่เป็นองค์แรกฉะนั้นวันนี้ศรัทธาเท่าแก่พี่น้องในคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเขาได้ฟังพร้อมกันเนอะเจียงใหม่เจียงไฮ้หลับปูนพะเยาแปรนานฟังจากปอกกำนันเนาะไผ่มีอย่างจะถามก็เดี๋ยวปอกกำนันเปิ่นจะให้เบอร์โทรไว้ตัวนะโทรมาถามเปิ่นก็ได้เนอะอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมแต่สาวห้ามโทรมาแม่บ้านข่าง อาจจะเลินปอนปอกกำนันกับนมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับทุกรูปนะครับที่ได้มาเข้าปริวาสกรรมนะครับตีม่อนสีสองเมืองนะครับพระธาตุสีสองเมืองของเรานะครับระหว่างวันที่8 ถึง 12เนาะตั้งแต่วันที่7มาแล้วนะครับรวมถึงคณะศรัทธาทุกท่านนะครับของตำบลป่างิ้ววันนี้นะครับรวมถึงท่านนายกเทศมนตรีนะครับคุณเพ็ญนภาตาลน้อยท่านปหลวงบ้านนะครับท่านสมาชิกสทหลายๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องตำบลป่างิ้วเดี๋ยวควายก็จะขึ้นมาแหมนักนะครับตำบลป่างิ้ววันนี้นะครับได้มาทำบุญนะครับร่วมกินร่วมทานนะครับในการเข้าปริวาสกรรมนะครับของพระสงฆ์ถึง2 อำเภอสองจังหวัดนะครับไม่ใช่2 อำเภอนะครับเพราะว่าพระธาตุสีสองเมืองนี่ก็เชื่อมจิตเชื่อมใจนะครับพ่อแม่พี่น้องของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านไก่ไปไก่มาก็ไหวสานะครับมีโจกมีลาบนะครับสำหรับประวัติที่ว่าท่านพระครูสุนทรปริยัติวิกรมนะครับหรือท่านมหาทรัพย์นรินทร์โทเปิ่นที่ได้มากึดมาสร้างก่อนนะครับก็เพื่อตั้งวัดป่างิ้วครับแต่ก่อนนี่เปิ่นบ่มีเจ้าอาวาสนะครับก็ได้ไปนิมนต์ท่านพระครูสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยนะครับพระหลาดเนาะครับเปิ่นมาเป็นเจ้าอาวาสพศอย่างผมก็ยังจำมาได้นี่ประมาณเดือนเมษายน 2515นะครับเนี่ยเปิ่นไปนิมนต์กันมานะครับก็มีสมัยนั้นนี่ปวิสวนทันศิลานะครับได้นำคณะศรัทธาตำบลป่างิ้วและตำบลบ้านปงนะครับโดยรถเมล์2 กันไปนิมนต์นะครับเมื่อสมัยนั้นนะครับผมก็เป็นละอ่อนอยู่ปวิสวนนี่เป็นพ่ออุ้ยผมนะครับเป็นพ่อของแม่เนาะครับว่าเป็นแก่วัดเพื่อว่าเป็นแก่วัดนะครับก็ไปนิมนต์กันที่วัดพระบาทตากผ้านะครับกับพระครูพรหมมาวัดพระบาทตากผ้านะครับก็เปิ้นก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วแล้วก็ได้สร้างโรงเรียนปริยัตินะครับเป็นโรงเรียนบาลีนะครับเนาะวันเดียวเป็นโรงเรียนสามัญนะครับเมื่อก่อนนี่เป็นโรงเรียนบาลีของวัดป่างิ้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับไปทั่วประเทศสอบนักธรรมนี่ได้อันดับ1ของประเทศหลายปีนะครับสอบปรริญญาธรรมท่านก็ได้มาบูรณะที่นี่นะครับมันได้ขึ้นมาสร้างที่นี่ว่าน่าจะมีสถานที่ที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางนะครับจะเดินทางไประหว่างเชียงใหม่เชียงรายสมัยตะกอนหุ่นตั้งมันก็บดีนะครับถ้าเราจะมาตั้งนี้ก็ต้องข้ามน้ำข้ามตาหลายตีหลายทางกว่าจะไปถึงเชียงใหม่นะครับเมื่อตะกอนนั้นเพื่อจะไปกันตั้งวังเหนือแจ้งห่มลำปางนะครับแล้วก็ไปเข้าลำปูนพุ่นนะครับการเดินทางสมัยตะกอนนะครับก็อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับทั้งท่านมหาทรัพย์นะครับที่เปิ้นได้มาดูแลนี่นะครับผมก็ได้อยู่กับเปิ้นจนเปิ้นได้มรณภาพนะครับเพราะว่าผมมาได้บวชมาได้อย่างแต่ก็อยู่วัดเป็นประธานกลุ่มหนุ่มสาวของวัดป่างิ้วมาตลอดมาแต่งงานอายุ25ปุ่นนะครับก็อยู่กับท่านอาจารย์ทรัพย์มาตลอดเลยนะครับอันนี้ก็ได้ได้จ๋านะครับเข้าไว้นะครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่จะได้มาร่วมกันทำบุญทำกินทำทานรวมถึงท่านใดที่จะบูชานะครับพระธาตุสีสองเมืองนะครับเจ้าแม่นางแก้วนะครับที่เรา
ไก่มาไก่ไปเคารพนับถือกันนะครับก็บูชาองค์ละร้อยนะครับแล้วก็เชิญชวนมาเนอร์นะครับมาช่วยกันทำบุญวันนี้ตำบลปางงิ้วก็จะได้มาบูชาประมาณ200องค์เนาะกันเดียวก็ประมาณ 20,000 บาทนะครับจะได้บูชาไว้ให้กับพี่น้องตำบลปางงิ้วเฮาที่เพิ่นสั่งจองกันก็ยังนักอยู่นะครับซึ่งอันนี้แม่ครูอัญชลีได้เขียนมาฮื้อแหมนะครับว่าตอนไปนิมนต์ตอนนั้นนี่แม่ครูอัญชลีทองสุวรรณนี่ถึงเป็นพี่สาวผมนี่ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาวิทยาลัยครูจังใหม่ปีหนึ่งปกสปีหนึ่งนี่กำนันกำลังอายุ4 ขวบนี่ได้ร่วมเดินทางไปตัวกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนี่ไปนิมนต์เปิ้นนะครับซึ่งเปิ้นเป็นแก้วัดเนาะมัคคทายกนะครับสมัยนั้นพ่อกำนันล่าวงศาเนาะครับเปิ้นเป็นพ่อกำนันตำบลปางงิ้วนะครับครับแล้วก็ที่ได้จดจำเหมือนก็คือท่านสุนทรปริยัติวิกรมนะครับท่านมหาทรัพย์ได้ตั้งศูนย์เล็กๆเป็นศูนย์แรกนะครับของตำบลปางงิ้วนะครับศูนย์เล็กๆวัดปางงิ้วก็ยังมีตลอดวันนี้ของอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเพิ่นตั้งเป็นศูนย์แรกเลยนะครับศูนย์เล็กๆนะครับเพราะว่าเพิ่นช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษานะครับครับก็คร่าวๆเพียงตัวอี้ก่อนนะครับกำเดียวก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูได้อู้ได้จ้ากับพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับขอบคุณครับเจริญปอนกับพวกกำนันเนาะถ้าหาเสียงนี่จะอู้ม่วนกว่านี้นะ เปิ้นมีคืออันเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำเนื้อศรัทธาตีมาตีไปของดอยนางแก้วถ้าท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทบายะบมาอยู่เวียงป่าเป้าสถานที่เฮาพัฒนาที่นี่บ่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นตีมาตีไปประวัติศาสตร์ความเป็นมาคือสิ่งที่สำคัญเฮาจะไปตั้งหน้าเป็นห้องว่าต้องเหลียวแลตั้งหลังเป็นม้าจะใดเราจะหู้ว่าตั้งหน้าเฮาจะไปทิศทางใดกันพ่อกำนันนี่มีประสบการณ์ตั้งแต่น้อยๆนะเปิ้นจำความยังบ่ได้เตื้ออายุ6 ขวบนะอายุ6 ขวบไปโดยคนเฒ่าคนแก่ป่ออุ้ยป่อของแม่ป่อของแม่เปิ้นเนี่ยเป็นแกวัดเป็นมัคคณายกปนแปกเป็นป่อแกวัดก็ฮู้กิตติศัพท์ของท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์มหาทรัพย์นรินทร์โทเนี่ยโอ้เป็นนักเทศดังอยู่วัดพระบาทตากผ้าละปูนก็เลยป้ากันไปเปิ้นต้องการให้มาพัฒนาช่วยเหลือหลายด้านพัฒนาทางจิตตั้งใจพัฒนาทางวัตถุด้วยก็เลยไปกราบนิมนต์แม่ครูนี่จะไปพร้อมเปิ้นกันนี่จะกลับพร้อมคณะก็แม่ครูอัญชลีทองสุวรรณนี่นะหรือว่าวิชาคำนี่แม่ครูนี่เป็นคนที่จดจำเรื่องราวได้ดีที่สุดคนหนึ่งเพราะว่าเปิ้นเป็นนักวิชาการตอนนั้นเรียนอยู่ปกส.ปี 1บัจจัยราชภัฏสถาบันกรวิทยาลัยครูเนี่ยเปิ้นเรียนปกส.บ่ได้ปกส.สูงเนี่ยเดี๋ยวแม่ครูปิกมานี่แหมกำนะไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวปิกมาเดี๋ยวจะเรียนเชิญแม่ครูอยากจะได้ข้อมูลบางอย่างนะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านเจ้าคุณเนี่ยเปิ้นริเริ่มในการทำงานด้านคณะสงฆ์แต่คืนได้ฟังจากครูบาอาจารย์ว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยนอกจากจะริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนปาริยัติธรรมแผนกบาลีขึ้นที่วัดป่างิ้วแล้วซึ่งเคยตั้งหลายครั้งนะประสบความสำเร็จยุบไปก็มีเขียนประโยค1 2บัตรตันสอบคำแต่ยุบไปแต่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทเปิ้นได้ไปเรียนธรรม4 ประโยคจากวัดพระบาทตากผ้าก็มาเปิดสำนักเรียนก็สอนคนเดียวตัวนิมนต์พระรูปอื่นมาช่วยตัวสุดท้ายสามารถผลิตบัณฑิตแผนกบาลีเป็นมหาปรริญญาเป็นถึงปรริญญาเก้าก็มีนะสถาติลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าคุณฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือประวัติศาสตร์ส่วนของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จดจำกันมาถึงแม้ว่าคณะนี้บาลีจะบาเข้มแข็งแล้วที่นี่แต่ว่าก็เป็นสำนักเรียนพระปริยัติสายสามัญแล้ว
แต่ก็ยังมีส่วนอื่นๆอย่างเช่นบกรศูนย์เด็กเล็กบ่ใจมีไหนสักทีนะกลุ่มหนุ่มสาวก็บ่ใจเข้มแข็งแต่ว่าท่านเจ้าคุณมาอยู่ตังเพนั้นเปิ่นได้พัฒนาเรื่องหมู่นี้ตัวเนาะซึ่งคนที่เป็นพยานในเรื่องนี้คงจะมีไผ่ไปบ่ได้นอกจากแม่ครูอัญชลีทองสุวรรณวิชาคำเนี่ยเปิ้นมีประสบการณ์ตรงตอนนี้แม่ครูยังเป็นคนที่จดจำยังได้อย่างแม่นยำเนอะศรัทธาทั้งหลายก็จะเป็นบุญหูกับศรัทธาทั้งหลายนะก็อยากจะรู้จักมุมมองของท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์ผ่านลูกศิษย์กลกุฏิแต่เลยเหมือนกับว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของโยมแม่ครูโยมปอแก่ที่เปิ่นไปนิมนต์นั่นนะตลอดถึงโยมปอกำนันเนี่ยก็ได้อุปถากอุปถัมภ์ท่านเจ้าคุณมาเพราะฉะนั้นคำว่าหู้ดีนี่บ่เพียงพอเนอะหู้ลึกทุกด้านแม้กระทั่งความคิดของครูบาอาจารย์เนาะที่เปิ่นคิดจะสร้างและริเริ่มสร้างอย่างไปพ่องก็คงจะเรียนเชิญแม่ครูนะเรียนเชิญแม่ครูได้มาแบ่งปันเป็นวิทยาทานเนาะเป็นวิทยาทานให้กับศรัทธาญาติโยมให้กับศรัทธาญาติโยมได้แม่บัดจังเห็นว่าเป็นคุณครูอีแม่โบกมือใส่นะศรัทธาเอาสักน้อยนะแม่ครูไม่นี่นะเวลาไผ่กรรมมันจะได้คนเดียวมันเนอะ เจริญพรแม่ครูศรัทธาเป็นใครฟังนะแม่ครูหกจังหวัด7จังหวัดเจริญพรแม่ครูมาเล่าให้เปิ่นฟังสักได้เอาประสบการณ์ตรงนั้นเหมือนกับเล่าชีวิตของเขาก็แล้วกันติเกี่ยวข้องกับเปิ่นจะใดเนี่ยแต่กี้ได้ข่าวว่าเหมารถ2 คันเนี่ยรถไผ่นี่รถบะหยังอีหนอร้องเล่าให้ฟังสักคำเจริญพรเสียงติศรัทธาญาติโยมจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นเสียงของแม่ครูอัญชลีทองสุวรรณนามสกุลเดิมวิชาคำเป็นผู้ที่ร่วมขบวนของศรัทธาญาติโยมทายกทายิกาจากตำบลป่างิ้วจากวัดป่างิ้วไปกราบนิมนต์หลวงปู่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทจากวัดพระบาทตากผ้ามาจำพรรษาที่วัดป่างิ้วมาพัฒนาจนได้เป็นหลวงปู่หลวงพ่อของศรัทธาทั้งหลายที่ป่างิ้วเป็นถึงเจ้าคุณพระราชาคณะจันราชตีมาตีไปเปิ่นไปนิมนต์กันจะได้ฟังจากคุณครูเปิ่นเนอะศรัทธาทั้งหลายเจริญพรกราบนมัสการท่านพ่อครูแล้วก็ท่าน พระทุกท่านนะเจ้าที่มาเข้าปริวาสกรรมณม่อนภาษี2 เมืองนี่นะเจ้าข้าเจ้านะเจ้าก็จะขอเล่าเป็นบ้างเสริมแหมเล็กๆน้อยๆถึงท่านพระครูแล้วก็กำนันได้เล่าไปเป็นส่วนมากเป็นบางส่วนแล้วนะเจ้าข้าเจ้าก็จะเติมแหมเล็กๆน้อยๆนะเจ้าเช่นว่าหลังจากที่ไปนิมนต์เปิ่นมาแล้วนั่นนะเจ้าคือช่วงนั้นเป็นพศ2514นะเจ้าเนาะแล้วก็จะเป็นภาคเรียนที่2แต่ก่อนมันเปิ้นเรียนหนังสือเป็น3ภาคเรียนนะเจ้าปีเทอมภาค2วัดปะงิ้วก็ว่างเว้นบะมีเจ้าอาวาสวัดปะงิ้วนะเจ้าพ่อกำนันล่าวงศาแล้วก็ป้าอุ้ยของข้าเจ้าป้าอุ้ยสวนทันศิลาแล้วเจ้าคณะอำเภอคือตุลุงสมอีนะเจ้าจื่อเปิ้นข้าเจ้าก็ลืมไปแล้วจื่อตังพระเปิ้นนะเจ้าเปิ้นเจ้าอาวาสวัดไฟไฮแล้วเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้านะเจ้ากับปาคณะศรัทธาตำบลบ้านโป่งตำบลปะงิ้ว2 กันรถเมย์คือรถของโกซินนะเจ้าที่ไม่ขจารแล้วก็รถเมย์แห่งกันนี่จำไม่ได้ว่ารถเมย์ของไผ่นะเจ้าคงจะประมาณรถตั้งปะงิ้วมันมี2 กันนะเจ้าไม่แห่งกันนะเจ้าคือรถลุงอ้ายนะเจ้าปากันไปมาทางถนนเส้นนี้แหละเจ้าผ่านพระธาตุสี2 เมืองนี่แหละเจ้าหนแตงลำบากมากเลยนะเจ้าต้องเดินลงเป็นตี้นะเจ้าบางตี้มันยังไม่มีสะพานบางตี้ก็เป็นครัวไม้อยู่นะเจ้าก็ฮื้อรถไปคนใหญ่เราอ่อนกับป้ากันเดินไปนะเจ้าเดินข้ามขัวไปแล้วก็ไปขึ้นรถล้อติดรออยู่ดังหน้าถ้ามาตั้งผาลาดนี่ก็รถก็นะเจ้า ก็เดินกันเตี้ยวกันไปนะเจ้าถ้ามาที่เปิ้นฮ้องว่าอย่างกาดผีอีกเจ้าก็จะมีขี้ดินแดงนะเจ้าหัวแดงปะลึงกันหมดเลยนะเจ้าเสื้อผ้านี่เป็นขี้ฝุ่นแดงกันอีนะเจ้ากว่าจะพดจังใหม่นี่ป
ป้อเป็นบายๆแล้วนะเจ้าเพื่อพดละปูนที่วัดพระบาทตากผ้าก็เป็นเมื่อแรงแล้วนะเจ้าอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนกันที่หันนะเจ้านอนที่ศาลาที่เปิ้นจัดให้ผู้ใหญ่นะเจ้าเปิ้นก็ไปอู้ไปคุยกันขอกับท่านครูบาพรหมมา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดพระบาทตากผ้าตอนนั้นนะเจ้าไปขอนิมนต์พระอาจารย์มหาทรัพย์นรินทร์โทเนี่ยซึ่งได้ยินชื่อเสียงเจ้าบ้านปังงิ้วและตำบลบ้านโป่งได้คืออำเภอเวียงป่าเป้าเปิ้นได้ยินชื่อเสียงของท่านอาจารย์มหาทรัพย์นรินทร์โทนี่จากรายการประทีปทองนะเจ้าก็ยังนิมนต์เปิ้นเจิญเปิ้นมาอยู่ที่วัดปังงิ้วมาเป็นเจ้าอาวาสวัดปังงิ้วเปิ้นยังมาตกลงเตือนนะเจ้าพอปิดเทอม3ประมาณเดือนเมษาเนาะเจ้าของแหมปีถัดไปก็ป้ากันไปแหมสองกันรถนะเจ้าไปนอนแหมเหมือนเดิมเจ้าแล้วก็พอแหมปีใหม่นะเจ้าปีใหม่เมืองแหมปีแหมต้นปีใหม่เมืองแหมปีเปิ้นถึงได้มาอยู่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดปังงิ้วเจ้าเปิ้นก็มาสร้างความเจริญมากมายนะเจ้าเปิ้นเป็นพระนักพัฒนานะเจ้าก็พัฒนาเจ้าพระธรรมทูตนี่เนาะเจ้าแล้วก็โรงเรียนปริยธรรมลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นนี้บัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเป็นนายอำเภอเป็นผอโรงเรียนนะเจ้าเป็นนายทหารนะเจ้าเป็นกระทั่งอธิบดีกรมการศาสนานะเจ้าได้ทำการทำงานกันมากมายเลยนะเจ้าแล้วก็โรงเรียนส่วนเล็กๆมันก็ตั้งขึ้นนะเจ้าสมัยนั้นยังบ่มีโรงเรียนชั้นอนุบาลอย่างอีเตื้อยังบ่มีเตื้อนะเจ้าแล้วก็ของเทศบาลของอบตก็ยังบ่มีเตื้อนะเจ้าท่านก็ตั้งขึ้นที่วัดปังงิ้วเจ้าละอ่อนน้อยๆก็จ้างครูมาสอนนะเจ้าลูกของข้าเจ้าทั้ง3คนนะเจ้าลูกบ่าวของข้าเจ้าทั้งคนก็เคยได้ไปเรียนโรงเรียนวัดปังงิ้วนะเจ้าเวลาเปิ้นไปไหนละอ่อนก็จะแวดตะลุ่มเมื่อตอนมาก็จะชงนมบายละอ่อนรับลูกแล้วก็จะชงนมให้ละอ่อนกินตัวเจ้าละอ่อนก็แวดตึ๊ดผ้าจีวรมาเนื่องนะเจ้าพระอาจารย์นี่เจ้าละอ่อนนะเจ้าละอ่อนโมนั้นประเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้วละเจ้าก็ได้เจ้าเป็นกำนันก็มีเป็นอะไรยังก็มีเจ้าเยอะแยะมากมายเลยเจ้าและที่กลุ่มนมสาวเจ้าเพิ่นก็ตั้งกลุ่มนมสาวขึ้นนะเจ้าข้าเจ้าก็ตันได้ร่วม1 ปีซึ่งตอนนั้นข้าเจ้ายังเป็นครูที่โรงเรียนเอกชนอยู่เพราะว่าอายุจบไปอายุน้อยสอบบรรจุบ่ได้นะเจ้าก็เลยอยู่กับกลุ่มนมสาวอยู่ที่บ้านปังงิ้วนะเจ้าก็ได้เป็นเฮลันยิกนะเจ้าของกลุ่มนมสาวในช่วงนั้นนะเจ้าเอากับคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็คนเฒ่ามานอนวัดนะเจ้านอนวัดเจ้าอ๋อตื่นเช้ามาเปิ้นก็จะสอนนะเจ้าสอนคณะสัทธาเราเป็นคนเด็ดขาดนะเจ้าสอนคณะสัทธาตอนคนตรงเจ้าโอ้ตรงสอนให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตอย่างเจ้าของคณะสัทธานะเจ้าคนที่เชื่อฟังเปิ้นก็ได้ดิบได้ดีเกลียดแล้วก็หายนะเจ้าเปิ้นเจ้าบ่ถือสาไผเจ้าแล้วไผก็บ่ถือสาเปิ้นตัวนะเจ้าทำงานตลอดแล้วช่วงแรกก็ติยมอุปถาจริงๆบ่ใช่ครอบครัวของข้าเจ้านะเจ้าเป็นครอบครัวของยายน้อยคือยายล่ายายจรุนลักษ์วงศาเป็นยายของข้าเจ้าพร้อมทั้งคณะยายที่อยู่ใกล้ๆวัดนะหลายๆครอบครัวนะเจ้าเป็นแก้วัดสมัยนั้นเจ้าพระอุยสนเป็นทางศิลาเป็นแก้วัดสมัยนั้นต่อจากนั้นมาก็มีแห่มลายสมัยที่ได้ร่วมกับท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณเนาะเจ้าต่อมาเปิ้นก็ได้รับพระราชทานเนาะยศเป็นท่านเจ้าคุณเนาะเจ้ากับโรงเรียนนี่นะเจ้าเปิ้นก็อุปถัมภ์โรงเรียนรัฐบาลนี่นะเจ้าโรงเรียนเลยโรงเรียนในตำบลนะเจ้าโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะเจ้าเช่นว่าจำได้เนาะเจ้าเพราะข้าเจ้าว่าเป็นครูที่โรงเรียนปังงิ้วบ้านปังงิ้วตอนนั้นเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้เป็นโรงเรียนปังงิ้ววิทยาแล้วนะเจ้า
ละออนฟ้อนอินะเจ้าว่าทำบุญครบอายุของเปิ้นอีเนาะประเพณีของวัดปะงิ้วนี่จะมีทำบุญหาเปิ้นคือทำบุญครบอายุนะเจ้าจำเดือนนี้จะทำบุญที่เปิ้น ทำบุญที่เปิ้นมรณภาพตัวเองนะเจ้าแล้วก็พอละเจ้า เสร็จแล้วก็เจ้าคนปะงิ้วนี่จะฮักเคารพฮักศรัทธาเปิ้นทุกคนเลยเจ้าก็เสียใจกันเจ้าก็ร่วมดูแลรักษาลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นก็มาดูแลตลอดดูแลอย่างดีเลยเจ้าทั้งชาวบ้านและก็ลูกศิษย์ของเปิ้นนะเจ้ากลับมาดูแลทุกวันนี้ก็จะมีเปิ้นของศิษย์วัดปะงิ้วนะเจ้าศิษย์วัดปะงิ้วเปิ้นก็ยังมาดูแลวัดปะงิ้วตั้งมูลนิธิของมูลนิธิมหาทรัพย์นรินทร์โทประมาณนี้นะเจ้าโดยศิษย์เก่าของวัดปะงิ้วของเปิ้นนะเจ้าและศิษย์เก่าของวัดปะงิ้วเนี่ยเปิ้นได้รับการสั่งสอนอบรมสั่งสอนจากท่านอาจารย์มหาทรัพย์เป็นอย่างดีพอเปิ้นไปเป็นคารวาสอีเนาะเจ้าเนาะเปิ้นก็บ่ลืมคนบ้านปะงิ้วบ่ลืมเข้าก้นบาทของวัดปะงิ้วเปิ้นจะมาช่วยเหลือเจ้าบ้านปะงิ้วเสมอเช่นให้ทุนการศึกษาโรงเรียนโรงเรียนปะงิ้วให้กับบ้านปะงิ้วเองนะเจ้าขอเชิญชวนญาติโยมคณะศรัทธานะเจ้าทั้งอำเภอเวียงปะเป้าทุกตำบลและก็ต่างบ้านต่างอำเภอนะเจ้าทั้งจังหวัดเชียงรายและก็ต่างจังหวัดนะเจ้าขอให้มาร่วมนะเจ้าทำบุญนะเจ้าเพื่อรำลึกถึงคุณความดีนะเจ้าของท่านพระอาจารย์มหาทรัพย์นรินทร์โทหรือท่านเจ้าคุณสุนทรปริวัติวิคมนะเจ้ามีหำยางที่ประทับใจนะเจ้าคือทำบุญวันเกิดของท่านอีนะเจ้านักเรียนตอนนั้นเพื่อท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นักเรียนโรงเรียนที่ข้าเจ้าสอนอยู่ที่นะเจ้าพร้อมทั้งคณะครูช่วยกันฝึกสอนละอ่อนฟ้อนเล็บเอาเต้าอายุของท่านนะเจ้ามาฟ้อนท่านก็ตื่นท่านก็ลงจากกุฏิมานะเจ้าจกสตางค์จากถุงย่ามแจกละอ่อนเลยนะเจ้าต่อไปก็ถ้าละอ่อนจะไปฟ้อนที่วัดไหนก็เพื่อมารับรางวัลจากท่านก่อนนี่นะเจ้าท่านช่วยเหลือตั้งแต่ละอ่อนขึ้นไปจนถึงคนใหญ่เลยนะเจ้าลูกศิษย์ลูกหาบ่ใช่ว่าเฉพาะก้าพระสงฆ์องค์เน้นนะเจ้าขอบพระคุณเจ้ามิตรอีแล้วนะเจ้าโอ้ความจริงเรื่องอยู่ในอ่อแม่ครูนี่แน่นหนาเนอะวันนี้ตื่นเต้นโอ้เขียนเป็นประวัติไว้ให้จิมเนาะตะกี้เฮาได้น้อยหนึ่งละเนอะศรัทธาทั้งหลายเป็นบุญกุศลของศรัทธาญาติโยมเนอะลูกศิษย์ลูกหาโอ้มหามนัสท่านอธิบดีกรมการศาสนาเนาะโอ้จ้าเอามาพัฒนาใหม่เนาะเจ้าก่อนโอ้ดีละฟื้นมาเหมือนเก่าเนาะโอ้หลวงปู่ท่านเจ้าคุณจะดีใจปันใดมโหสถาเฮยในด้านการศึกษาก็มีคนช่วยฟื้นแม่ครูมาถึงวันเด้อมาหากันถึงวันนะไปลืมตีหลวงปู่ท่านเจ้าคุณสร้างไว้แม่ครูมาพอถึงวันหลวงพ่อเจ้าคุณพออยู่นะมันมาแล้วไงวะนั่นกันนั่นบุญเจ้าดีกันดีใจแม่ครูน่ะเจ้าวันที่12ทำบุญใหญ่แม่ครูมานะอุทิศถวายลงท่านพ่อครูตัวท่านเจ้าคุณตัวเจ้าเจริญปอนเสียงที่ท่านนำเรียงเสียงปากที่ฟังไปตะกี้นะโยมแม่ครูนะแม่ครูอัญชลีทองสุวรรณตั้งแต่ปกสเทอม1ปี1เทอม1ศรัทธาตั้งหลาย
ไปกับคณะไปกับขบวนเปิ้นเดินทางสมัยนั้นบ่ใจสะดวกซีเลนอย่างสมัยนี้เนอะอีปออีแม่ทั้งหลาย2 วันว่ะโอ้กว่าจะไปถึงงานหลับปูนพุ่นนะแล้วก็รถนี่ก็บ่ใจวิ่งได้ตลอดเวลาวิ่งไปถึงหันก็ยู่นี่ข้ามขวาข้ามสะพานขวาฮักขวาเฮียงขึ้นดอยผาลาดนี่ปัดโทอีวะขึ้นดอยนี่แสดงว่านักของนะดอยผาลาดดอยผาลาดแล้วก็กาดผีเนาะผาลาดกับกาดผี กาดผีนี่ถ้าจะนักหน่อยเนอะกาดผีแสดงว่าผีนักนะศรัทธาทั้งหลายผาลาดนี่มันตั้งตัวมันผาลาดนี่มันเป็นอันบ้านเฮาจะหู้จักเนาะมันบ่ใจดินลูกลังบ่ใจหินลูกลังนะมันมืดถ้าเคยอยู่ในรถเนี่ยถ้ารถปัดดีบดีก็ตุกห้อยตกเหวนะแม่ครูเปิ้นว่าถ้าไปถึงผาลาดท่านต้องลงนะคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนกำลงมาอยู่ตั้งลุ่มละอ่อนตอนแตนอยู่ตั้งลุ่มมดนะปล่อยให้รถขึ้นไปถ้ารถขึ้นมาไวก็ยุ่นะพอผ่านไปติขึ้นได้ง่ายก็ขึ้นต่อไปแหมว่าปากันเดินทางรอนแรมไปถึงวัดพระบาทตากผ้าซึ่งท่านอาจารย์เจ้าคุณได้เฮียนบาลีอยู่ติเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พรหมมาติวัดพระบาทตากผ้าหั่นเปิ่นก็จัดรายการประทีปทองจื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่จัดรายการแล้วนะศรัทธาเปิ่นจัดรายการได้ชะฉานมีข้อมูลชัดเจนตอบปัญหาธรรมะนี่ตรงไปตรงมาบ่มีอ้อมค้อมอย่างท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เล่าถึงตะคืนบอกว่าหลวงป่อเปิ่นเล่าให้ฟัง เข้าปริวาสเข้ากรรมด้วยการปาจาเล่าให้ฟังว่าตุเฮานะมีคนไปขอเลิกขอย้ำขึ้นบ้านเฮาเลยถามเขาว่าบาเดียวนี้บ้านมีได้ยังเขาว่าแปลงแล้วหลวงพ่อคันใดมีแล้วเป็นว่าถ้าคันใดมีก็ขึ้นได้วะ ขึ้นวันใหม่ว่าต้องถามหาเลิกหาย้ำว่ะถ้ามีคันใดขึ้นได้ก็ขึ้นเลยอันนี้ก็คือท่านเจ้าคุณเนาะเปิ่นตรงไปตรงมาตะกี้แบบจ้าสาธุอันนี้ไม่หลวงกำนันเนาะนายกท่านนายกอะจ้ะบึ้ดขึ้นมาบึ้ดมาฟังธรรมด้วยกันบึ้ดนี่จะมีเวทีเสวนาอยู่โปรแกรมนั้นเกี่ยมข้อมูลไว้กับท่านนายกเลยนะบึ้ดจะนั่งแต่คืนท่านในอำเภอกับโปรแกรมนั้นแม่จะดีมีโอกาสรวมวงตอยบึ้ดเพื่อมีข้อมูลอย่างพิเศษก็เล่าให้กันฟังเนอะเจริญพรท่านนายกนายกคนเก่งนายกเพนพักตีก็ค้าหู้จักกันเนาะยังหู้จักนั่นก็เป็นคนที่เก่งทำงานเก่งเหมือนกันเดี๋ยววันหลังเขาไปพอเนอะอีแม่เดี๋ยวเอาใส่ตีพูดเอาไว้นี่ก่อนฝากเขาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจ้ะอีแม่อย่างนี้ดีกว่าในมอหันห้องหันอยู่เปิดเอาใส่หันอีแม่เอาไปอธิษฐานใส่เลยจ้ะอธิษฐานใส่หันเลยจ้ะในมอนาเนอะเนี่ยของอีนอกก็อยู่หันเอาไปอธิษฐานเอาอธิษฐานใส่ไปเนอะอันนี้เป็นข้อมูลนะศรัทธาข้อมูลที่ความเป็นมาเป็นไปต่างๆของหลวงพ่อเจ้าคุณทำไมต้องสนใจเรื่องราวของหลวงพ่อเจ้าคุณเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าคุณเป็นผู้ที่ริเริ่มในการสร้างที่นี่พร้อมกับหลวงปู่ท่านพระเทพนะอดีตที่ปรึกษาเจ้าคุณเทพอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดตอนนั้นแล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาและต่อมาสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเนอะเอาศรัทธาอีแม่จากตั้งหลายปางยิ้วล่ะก็ว่าลูกไหนมะเดี๋ยวเอาชื่อมาเฮ้อจิมอันนั้นสกเต้ามาก็มาได้เนาะ80 ป่ายแล้วนะสกเต้าขึ้นมาขึ้นทางฝั่งเชียงใหม่เนาะตั้งฝั่งเวียงป่าเป่าเฮาตั้งเหนือนี่ขึ้นบ่ได้อีแม่มันจริงแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ขึ้นตั้งเพศนะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านแม่อุ้ยแม่มอนที่เป็นอยู่ใกล้ชิดติดเคียงเริ่มเดินทางมาแล้วเป็นน้องตั้งเวียงป่าเป่าเป็นน้องตั้งดอยสะเก็ดเทพเสด็จ
ตังสันกับแป้งเนอะตังเชียงใหม่ละปูนเปิดกระทยอยกันมาแล้วนะคนเฒ่าคนแก่ปิดหน้าปิดตากันขึ้นมาเนาะบางครั้งบางทีเขาก็บอกฮู้ว่าเป็นไผตุเจ้าติจัดรายการอยู่เนี่ยถ้าตุลุงยองที่เปิ้นจะจำคนได้นักนะสถานทั้งหลายแต่อาตมานี่เพิ่งมาฮู้จักกับหมู่อีปออีแม่เปิ้นก็ยังจำให้ได้บ่นักเด้อแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่รวมการร่วมงานด้วยกันเนี่ยยังจำชื่อได้บ่แม่นเด้อนะครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนี่ยบางพ่องกว่าชนประธานอีนะครูบาอาจารย์ขอนิมนต์รูปหนึ่งท่านครูบา40,000บ่ได้พักได้เปิ้นนะครูบา40,000เขาจะเอาปอนครูบาน่ะท่านครูบา40,000เปิ้นจะเอาปอนครูบาแหมแล้วเปิ้นจะเอาของครูบาว่ะมาละอีแม่ครูบา40,000จะเอาปอนมาให้อีแม่แล้วเนอะถึงบ่ได้อยู่ดีตะกี้เขาก็จ้องเหรียญนะเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วนี่นะศรัทธาเป็นเหรียญที่จะสร้างรุ่นเดียวจะเนี้ยรุ่นเดียวเนอะจองเต่าใดเต่าอันนะจองแล้วจ่ายพร้อมจองล้มบ่เอาว่าอันมีหลักฐานพร้อมกับการจ่ายเรียบร้อยแล้วปุ๊บเปิ้นก็จะทำให้เอาอันนี้เปิ้นเอาใบสีเอาไอ้หยังมาเอาเนี้ยกันเองมาเลยเนาะอีแม่สาธุสาธุอนุโมทนาบุญเนอมาปูจาพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการทำใบสีมาอย่างประณีตงดงามคนเฒ่าคนแก่ปีน้องเวียงป่าเป้าเฮาเดี๋ยวครูบาจะปั่นปอนให้แม่เนอะปั่นปอนแล้วก็เอาไปประดับตกแต่งตามที่เหมาะสมเหมาะควรเนาะช่วงนี้วันนี้เป็นวันที่3เนาะของการที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมเข้ากรรมกันที่ดอยม่อนพระศรีสองเมืองเพื่อเป็นการอบรมสมโภชในการก่อร่างสร้างแปลงศาสนวัตถุศาสนสถานที่นี่ไว้เป็นที่กราบเคารพบูชาของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองเนาะพระธาตุสีสองเมืองที่อีปออีแม่หันอยู่นี่หรือว่าสถานที่ฟังกันมาตึงวันเนอะ42 เมืองคือเมืองเจียงไฮ้กับเมืองเจียงใหม่เอาสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์เอาพระธาตุที่เจ้าเจียงใหม่เจ้าไทยตั้งหลายเข้าใจหู้จักถ้าว่าเจียงใหม่เปิ้นก็นึกถึงดอยสุเทพนะก็เลยเอาดอยพระธาตุดอยสุเทพมาประดิษฐานมาตั้งไว้ที่นี่โดยย่อส่วนลงมาเหี่ยน้อยนึงเพื่อจะให้เหมาะสมกับสถานที่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังมีพระธาตุดอยตุงเนาะเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องเจียงไฮ้2 องค์สถานดอยตุงนี่เปิ่นมีกู้แฝดนะดอยตุงพระธาตุดอยตุงต้องสร้าง2 องค์ก็เท่ากับว่าตอนนี้ดอยตุง2พระธาตุดอยสุเทพ1เป็น3ตั้งแฝดกันเรียงกันอยู่นี่ตอนนี้โครงสร้างต่างๆเรียบร้อยแล้วเป็นรูปพระธาตุสง่างามแต่ยังขาดการประดับตกแต่งเนอะยังบ่ได้ละทองยังบ่ได้ทำสีบ่ได้ละทองกำเตือกก็ถือว่ายังเป็นพระธาตุรุ่นอยู่เป็นปูนล้วนๆอยู่เป็นปูนเป็นอิฐเป็นหินล้วนๆอยู่ก็เลยมีการอบรมสมโภชกันโดยการมาเข้ากรรมปฏิบัติธรรมกันที่นี่ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่21 รูป21 ตนศรัทธาก็ได้รับการดูแลจากศรัทธาญาติโยมที่ได้รับทราบข่าวการปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์บ่ได้นัดหมายกันพอได้ฟังข่าวจากสถานีวิทยุที่เปิ่นกระจายเสียงออกไปทุกวันก่อนครูบาอาจารย์ว่าถ้าจะมาที่นี่เนอะมาตังบนนี้ถ้าไผ่มาก็ติดไม้ติดมือมาพ่องเนอะก๊อกกระดาษแก้วกระดาษนะก๊อกกระดาษแก้วกระดาษบุญนี้นะเอาอันอย่างก็ตีกินน้ำก๊อกกินน้ำเนี่ยแก้วกาแฟเนาะขอให้เป็นกระดาษเนอะอีนะบ่ต้องเอาพลาสติกมาถ้วยก็เหมือนกันอยากจะให้เป็นถ้วยกระดาษก็ประกาศออกไปพอประกาศออกไปศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการวิทยุอยู่มาร่วมบุญที่นี่ก็หิ้วกันมาคนละแพ็คคนละห่อปัดทุศรัทธาบะเดียวนี่นะกาแก้วกาแฟเนี่ยตลอดทั้งปี
ก็ใจใดอยู่เนอะ ตลอดทั้งปีก็ใจใดอยู่บาเดียวนี้จะประกาศให้งดก็คงประกาศบ่ได้แล้วเพราะว่าซื้อไว้แล้วก็เอามาตานเหี่ยศรัทธาพี่น้องก็จะเป็นประโยชน์ไปตั้งนานเนาะอาจจะได้มอบเพื่อท้องที่ท้องถิ่นเป็นไปดำเนินการจัดการไปช่วยเหลือพี่น้องเจ้าบ้านต่อไปอย่างคราวก่อนเนาะข้าวนำโภชนะอาหารพิกหารทานที่เป็นมัดตานตอนนั้นนะทำบุญอุทิศถือกับท่านเจ้าคุณตั้งหลายเนี่ยเปตตะพรีเนี่ยเปิ้นก็เอามอบเพื่อกับตังราชการตั้งท่านในอำเภอไปดูแลพี่น้องเจ้าบ้านหมดนะเช่นเดียวกันในครั้งนี้ถ้าอายังที่มันเป็นประโยชน์กับท้องที่ท้องถิ่นก็จะมอบเพื่อเปิ้นไปเนอะมอบเพื่อเปิ้นไปสถานตั้งหลายหลวงปู่หลวงปีของเขาตอนนี้เนอะก็ช่วยกันดูแลปัดกวาดสถานที่ตอนนี้สถานญาติโยมทยอยกันมาแล้วเนาะอีปออีแม่มาจันเจ้าก็มาถึงเจ้าพ่องก็มารวมบุญรวมกุศลกันแล้วก็ขอประกาศชื่อเสียงเรียงนามของสถานญาติโยมที่มาตอนเจ้านี่เนอะปอบเบื้องแม่นวลเนาะบุญเทพบันห่างต่ำรวมบุญมา100 บาทปอหลวงพดุงวิชาคำนะปอหลวงพดุงวิชาคำหมู่14สันทราย500 บาทตำบลปังยิ้วแล้วก็ขั้นกำนันวีระพงศ์วิชาคำกำนันตำบลป่างิ้วคุณเพ็ญนภาตาน้อยนายกเทศมนตรีตำบลป่างิ้วร่วมบุญพร้อมกันกับคณะเปิ้นเนาะนี่เปิ้นเอาข้าวต้มมานะเปิ้นก่อนรวมถวายปัจจัยมาไว้ที่นี่ก่อน400 บาทโดยนายกท่านณรินทร์คุณณรินทร์กิ่งแก้วคุณณรินทร์คุณกิ่งแก้วเรือนล่ารวมบุญมาแหม100 บาทแม่สีไว้ปันล่าเนาะบ้านล่องห่างโดงโอ้อีแม่รวมบุญมาเป็นการน้ำกับไฟครูบาอาจารย์ในการจัดรายการวิทยุเนื้ออนุโมทนาบุญครับโยมแม่สีไว้ปันล่าพร้อมบุตรล้านบ้านล่องตำบลห่างโดงเชียงใหม่อุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปให้ปออายแม่ไฮอดทน1,000 บาทรวมสร้างพระธาตุ42 เมืองโยมแม่มาจากพุ่นนะสถานทั้งหลายมาจากตำบลห่างดงอำเภอห่างดงเชียงใหม่พุ่นนะก็อนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะท่านอาจารย์พร้อมรอยอย่างตั้งบนครับตุลุงเนอะก็เดี๋ยวก็ตุลุงจะต้องเข้าเวรต่อนะนี่นะเลยเวลาตุลุงมาแล้วก็นี่ตุลุงจะเข้าเวรพอศรัทธาญาติโยมเนอะที่เข้ามารวมบุญรวมกุศลจะให้หอมเอาหยังเนาะจะหอมแม่จะอันจองพระเนอะถ้าจองพระจองเหรียญพระ42 เมืองนี่ไปที่ท่านพระอาจารย์ท่านครูบา40,000ติดใส่ผ้าสีแดงสีกักนั่นน่ะอีปออีแม่ท่านครูบาเปิ้นจะจดชื่อเสียงเรียงนามฮับสตางค์ไว้ออกใบจองก็เอาใบจองมาฮับเหรียญถ้าบัตรจองถ้าบัมีใบจองนี่มดท่านะตุลุงยองว่าโอ้ขนาดใบจองบ่ได้นะศรัทธาตกคันใดยังปลอดภัยว่ะตกคันใดนะกะลุ่มกิ้ง3 รอบบ่เป็นอย่างสักอย่างว่ะอีแม่มีอย่างนี้บ่มีนะอีว่าพอในมือกำใบจองพระเจ้า42 เมืองไป โอ้ว่าเป็นอย่างสักอย่างนะโอ้ถ้าจะแต้นะอีปออีแม่นี่นะถ้าปูจ้าบ่ได้ดูกะอันนี้บ่ได้โอ้อีแม่จากที่ไหนมาห่อเข้าเปอะเข้ามาจัดนักนี่พี่น้องฮะโอ้จอมตองดูซบเตี้ยจอมตองกะโอ้อาจารย์อยู่ทางบนพูดอีแม่กราบพระก่อนไปกราบพระ42 เมืองก่อนปะกราบพระก่อนท่านอาจารย์อยู่บนพุ่นนะกราบครูบาอาจารย์ก่อนอีแม่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่ทางบนว่างพอดีนะจังหวะดีกันนี่ถ้ามาขวายบ่ใจมีจังหวะเนอะไปกราบครูบาอาจารย์กราบพระก่อนไหว้สารูปปิมปาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนอีแม่โอ้จากจอมตองเนาะโอ้เอาหงตาลมาตัวละอีแม่ไปกราบครูบาอาจารย์เดี๋ยวก็เอามาตาลไปกราบไหว้สาก่อนเจ้าอีแม่บ่ได้กินข้าวมากำจากกันนี่ลูกตั้งจอมตองมานี่เดี๋ยวกินข้าวต้มเหี่ยก่อนเนอะ
ข้าวต้มก็มีนะวันนี้มีข้าวต้มบริการศรัทธาญาติโยมที่เดินต่างมาตัวเนอะขึ้นไปไหว้สรุปปิปากับพระกับเจ้าก่อนศรัทธาทั้งหลายโอกาสจังหวะดีเนอะทำมาขวายก่อนนี่โอ้ครูบาอาจารย์มีก็เดี๋ยวจะมีเตะตั้งบนท่านแหมโอ้ก็จะดูแลตอนรับศรัทธาญาติโยมบอกค่อยสะดวกตัวไหนละขึ้นไปเนอะขึ้นไปหาครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาอิมปออิแมตทั้งหลายที่เดินทางมาที่นี่เป็นคณะเนอะเป็นคณะมาจากจอมตองเนาะอีแม่เนาะมาจากจอมตองพี่ไอมาจดเฮอตุปีกำลังจื่อคณะจื่อหมู่คณะพี่น้องเท่าแก่ใครเป็นหัวหน้าคณะจดบอกให้ตุลุงเจ็บตุปีเจ็บจะจดมาครูบาอาจารย์เนาะก็ดีใจเนอะศรัทธาญาติโยมเปิ่นได้เดินทางมาถึงเดินทางมาถึงแล้วมารวมบุญเนาะเครือข่ายญาติธรรมคลื่นสีขาวนี่โอ้มีกูติกูแห่งนะศรัทธาตั้งหลายวันก่อนศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่จากต่างเมืองฝางเนอะจากต่างเมืองฝางพี่น้องต่างเมืองฝางใช้ประการมากัน3กันรถมากัน3ลำรถเนาะก็มาที่นี่นะฉะนั้นอีปออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ที่บ้านนะปูจาถ้าปูจาพระใส่อันใส่ถาดใส่พระถาดเนาะปูจาพระใส่พระถาดถ้าจ้องเหรียญไปตีครูบา40,000อีแม่ถ้าจ้องเหรียญครูบา40,000ไหนล่ะตุลุงไปไหนล่ะตอนนี้เป็นน้องตั้งจอมตองเนอะก็ครูบาอาจารย์เนาะตั้งท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็อยู่ใกล้ชิดติดเคียงกับสถาเป็นน้องตั้งจอมทองงานของครูบาอาจารย์ตั้งจอมตองเนาะวัดจอมตองวัดพระธาตุจอมตองนั่นก็เปิดกับไปช่วยครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำศรัทธาพี่น้องตั้งจอมตองก็สนิทชิดเชื่อคุ้นเคยเป็นญาติธรรมเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ตอนนี้เดินทางมากันแล้วเนาะพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งป่างิ้วก็เดินทางมาแล้วพ่องเปิ้นก็มาจองเหรียญเนอะจองเหรียญพระศรีสองเมืองพี่น้องตั้งลำปางของเราก็บ่ต้องโทรมาเพ่ก็ได้เนอะจองผ่านที่อาตมาจะรวบรวมเอาเพื่อเกินการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของครูบาอาจารย์เปิ้นเขาจะจองกันเป็นชุดเอาอย่างน้อยก็ตั้งลำปางนี่ก็ขอได้สัก100 เหรียญอาตมาจะรับผิดชอบเพื่อ100 เหรียญแต่วัดต้องจองเหมือนกันนะโอ้อันอาจารย์ท่านมาหาอีแม่จะเอา5 เหรียญนะอีนะโทรมาบ่ได้ต้องมาจองนะ ก่อนมาอันก็ต้องโอนมามีพยานหลักฐานพร้อมปุ๊บก็จะส่งสตางค์มาคือตังครูบาอาจารย์ที่เปิดทำหน้าที่เนาะในการรับจองเนอะสาธุบ่เป็นยังเดี๋ยวไปมาตุลุงถ้าพร้อมแล้วก็มาเนอะเลยเวลาตุลุงเลยนะมืดจะเอาเวลาคืนเนี่ยมาตุลุงยองมาแล้วเป็นน้องคนคุ้นเคยอยากจะฟังเสียงตุลุงแล้วตุลุงยองเนอะเปิ่นอูม่วนถ้าคนนักสำให้อูม่วนโอ้ตอนนี้เอาตุลุงแดงก่อนตะกี้ไอ้แค่บัดเดียวถ้าจะหายแล้วนะเห็นแล้วใส่ไม้อยู่ถ้าจะมีอย่างประกาศบอกกล่าวสักหน่อยถวายความเคารพมอบนาทีให้ตุลุงต่อขอแทบใต้ไวสาครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ตังวัดตังวาพี่น้องศรัทธาทั่วโลกที่ได้ยินได้ฟังได้พอได้หันทางอินเทอร์เน็ตฟังทางสถานีวิทยุอยู่ผู้นายคนวันนี้เป็นแถมวันหนึ่งของงานประพฤติวัดปฏิบัติธรรมบ้านเฮาห้องกันว่าเข้ากำการเข้ากำครั้งนี้เป็นเข้ากำดิบท่านทั้งหลาย มันมีเข้ากำดิบเข้ากำซุกเข้ากำดิบนี่คือบะหมี่ไผ่มาปฏิบัติพัดปูเข้าเตาะน้ำเนาะสักอย่างพระเจ้าต้องช่วยเหลือตัวเก่าถึงโมดตั้งแต่
ปัดกวาดเพลที่อยู่ที่นอนการคบการฉันต้องบริหารจัดการตัวเก่าอาตมาภาพกับท่านอาจารย์บรรยงหลวงปู่ตุลุงดอยนั่งหาลือกันว่าเอาเปิ่นมาเข้ากำเนี่ย เอาเปิ่นมาตุกเหรอกะหาก็จริงใจสโลแกนว่ามีใบนิมนต์บ่มีการบังคับมาข้อ3คือมีซองถวาย คำว่าข้อ3นี่ป้ายไปหลายโตน เป็นลายก็หาเฮาเนี่ยนะบางตัวก็ยกมือ2เบื้องขอประท้วงกับด้วยข้อนี้นะ เลยได้กะเฉพาะทุกเจ้าจิตอาสาที่บปอห่วงวัดห่วงวาบางตนก็ห่วงสปะตั้งแต่หมูหมากาไก่ป๋าหมาไก่ หมาไก่หมูนี้มันต้องเป็นภาระของทุกเจ้าเป็นภาระของคนฮักสัตว์จะต้องพอกอยดูแลไปไหนก็ห่วงแต่อาตมาภาพนี่พอห่วงที่ห่วงนี่มันใจหยะดิ้งกีก้อนก็แจ้งเขาใครได้อย่างก็ลักไปแล้วเดี๋ยวก็ซ่อมาใหม่แต่อย่าไปฮื้อได้หู้ว่าหมอนี่บอกเป็นคนลักนี่นะถ้าหู้ก็บอกได้เตียวดีเนาะ เพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลนี่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายมันทำง่ายแล้วก็ทำยากทำง่ายสำหรับผู้ที่เข้าใจใครตานเลยไอ้นะกึดกินดาตานเนี่ยท่านทั้งหลายเข้าใจทำเมื่อจิตยังดังสาบถ้านอนเหลือกระพับตาหยาบอยู่กลางเตียงเลยนะโหบาดได้อย่างสักอย่างละเปิ่นจวนไปกินไปตานเปิ่นจวนไปวัดไปวาเนี่ยเข้าใจทำเมื่อบาแข่งแห้งก้าวเมื่อกินได้ไปได้นี่คนมันบักใครไปกินไปตานบักใครไปวัดไปวาเนี่ยโดยเหตุผลหลายอย่าง1ตัดห่วงบ่ขาด2ฉลาดกว่าตู้เจ้าเตศ3สาเหตุศาสนา4สังขาราบ่อำนวยอันที่5นี่ร้ายแรงเนอะตู้เจ้าฮื้อหวยบ่ถูก กองตู้เจ้าฮื้อหวยบ่ถูกบ่ใครไปละตัดห่วงบ่ขาดนี่อย่างใดอย่างที่ว่าตะเกียเพิ่นชวนไปกินไปตานไปบ่ได้เด้อบ่อ้ายเอาลูกมันมาละนี่รอบาตัวนี้ใหญ่ก่อนแล้วถึงจะไปตัวกันเด้อเพราะบาตัวนั้นใหญ่เหอะอีล่ามาละคนละจำเป็นได้เลี้ยงไปไหนก็บ่ได้ตัดห่วงบ่ขาดหมูอ่ะก็ดีพอหมาก็ดีพอห่วงบ้านห่วงจองห่วงสปะ อันนี้ตัดห่วงบ่ขาดอันที่2ฉลาดกว่าทุกเจ้าเตศวันนี้ไผ่เตศอ่ะอันพระแก้วอย่างอันกูมแปะพระแก้วกับลูกอีกคำก็ลูกกูเนี่ยหลานกูไม่ไปลวกหรือกูไปได้ยังไงอันนี้ฉลาดกว่าทุกเจ้าเตศคนเตศนี่นะท่านทั้งหลายพระน้อยเตศก็จะไม่ได้ฟังทุกเจ้าเท่าก็จะไม่ได้ฟังเจ้าคุณก็จะไม่ได้ฟังพระครูเตศก็จะไม่ได้ฟังไผ่เตศก็จะไม่ได้ฟังหมดฟังอาหารอย่างหลวงพ่อวัดเกตกาลามว่าเนี่ยหุ่มฟังละได้นักปูจาทั้งเพศแม่ ปูจาทั้งเพศแผ่นทองมีเพศพระผงมีเพศฉลาดกว่าตู้เจ้าเตศเลยไปวัดงั้นที่3สาเหตุศาสนาอื่นเปิ้นก็เผยแพร่คำสั่งสอนของเปิ้นเผยแพร่คำสั่งสอนของเปิ้นจึงทำให้คนที่เซอไปสปะเปิ้นมูอย่างเจือหมดอะเซอไปทั้งศาสนาอื่นเลยไปแค่เข้าวัดสาเหตุศาสนาอันหนึ่งสังขาราบ่อำนวยเมื่อนุ่มเมื่อกำเนี่ยมันจวนไปมันไปแข่งดีขาดีอยู่พอเท่ามาละแข่งบดีขาบดีหูก็บดีตาก็บดีขนาดไก่ขันช่องหน้าหันอ้าปากงับบ่ได้ยินเสียงไก่หูบดีจะไปห้องน้ำปุ๊ดบุญไปห้องครัวง่วอุ้ยมาอย่างเพ่จะไปห้องน้ำอันนี้มันห้องครัวนะไม่ใช่ห้องน้ำโอ้มีหลังคาอย่างเดียวกันนึกว่าแม่นว่าตู้อันเนี้ยสังขาราบ่อมหน่วยกุ้มไปละไม่ได้ยินอย่างเฮ้ยเพื่อกับไปหลงเพื่อกับไปเป็นการเพื่อสังขาราบ่อมหน่วยตู้เจ้าเฮือหวยบ่ถูก
ใกล้หวยจะออกไปเนอะตุลุงงวดนี้มีอย่างหาตุลุงก็ใครเฮ้อคนเท่าอยู่ในศีลในธรรมอีแม่เฮ้ยบัดถ้าไปมุ่งอย่างกับหวยอะเมื่อปากันรักษาศีล 5ศีล 8ไปเถอะขอบคุณเนอะตุลุงยังอู้บสุดเตี่ยเมื่อเหี่ยใกล้หวยจะออกมาไปแตงละ5885ตุลุงบอกเฮ้อรักษาศีล 5ศีล 8บุญรักษาเทวดาช่วยบุญเก่าที่เคยทำมาก็หันตัวก็เลยช่วยเฮ้อแม่อุ้ยถูกหวย58งวดหน้ามาหาหมอโจโลขึ้นหัวกันไดตุลุงงวดนี้มีอย่างหาไว้สาเนอถามหวยก่อนไหวก่อนนะงวดนี้มีอย่างหาไว้สาเนอถามหวยก่อนไหวตุลุงก็บอกอุ้ยเฮ้ยวันนั้นเราจึงบอกว่าเฮ้อรักษาศีล 5ศีล 8อุ้ยขอปิกไปก่อนเตอะกลับไปก่อนเรื่องอื่นว่ากันเมื่อรุนหวยแซ่ถ้าเฮาหูเขาก็เอาคนเดียวเหมือนละแต่ว่านั่นมันออก58ตุลุงบอกเฮ้อกลับไปก่อนกูอย่าเอา85เฮ้ยปรากฏว่าหวยออก85แถมเมาะได้2เตื้อทัดกันงวดที่3ไปหาตุลุงด่าหัวเขาถึงบอกรักษาศีล 5ศีล 8เขาบอกเฮ้ปิกไปเขาบอกจะบอกว่าไปปีนเอาหวยนั่นอันนี้มันจะเป็นประโยชนะกับไผ่นะอุ้ยเฮ้ยโหดแต่โหดโดยตุเจ้าเฮ้อหวยบ่ถูกเลยบ่ใครไปวัดไปว่าเพราะนั้นเมื่อกินได้ไปได้แข้งขายังดีอยู่เนี่ยท่านทั้งหลายเปิ้นประกาศอันอย่างที่ไหนกินได้ไปได้ขัดใจไปเหี่ยใครหู้ใครหันขัดใจมาเหี่ยมาข้างนี้อาจจะเป็นข้างแรกและข้างสุดท้ายก็ได้ถ้าบุญเขามันนักถ้าบุญเขานักมาได้หลายเตื้อแต่ว่าวันซืนคนเท่าอายุ90ป่ายใครขึ้นบ่ได้อะขอลานเอาอุ้ยใส่รถแล้วก็เอาไปตีทรายก็ได้เอาอุ้ยจะตักทราย2ก๊อกแล้วให้มึงติวขึ้นไปกำจำเป็นได้เอาขึ้นมาให้อุ้ยขึ้นมาได้ละแหมคนนึงก็90ป่ายนั่งรถเข็นเหมือนกันเอ้าสู่เขาเป็นลูกเป็นหลานหามซี่ขึ้นมาแบบบนเนี่ยใจถึงถ้าใจถึงแล้วทำได้หมดบุญกุศลเนี่ยเฮาท่านทั้งหลายทำได้หมดบ่มีสตางก็ทำได้บุญเนี่ยท่านทั้งหลายในบุญกิริยาวัตถุเพียงแต่ยกมือไหว้ธาตุ3องค์นี่คนมีสตางก็ช่วยกันแปลงเฮามีนักยกมือไหว้เอาโดยบุญกุศลที่เฮาหอม5 บาทเนี่ยขอเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยก้ำจูให้ผู้ฆ่าได้อยู่ดีมีสุขเตอะขออนุโมทนากับคนมีสตางค์เนอะที่ได้สร้างอันนี้ก็เป็นบุญละบุญติดทำง่ายที่สุดบ่ต้องลงทุนก็ยังมีแหมอยู่คืออภัยทานหันหมอนั่นมาบัดจับตาโอ้เป็นเนี้ยเดี๋ยวมันก็เมื่อก็อภัยทานนึกมันเหี้ยคนเฮาท่านทั้งหลายถึงวันนี้นะฮักกันก็ถามมากันจังกันก็ถามมากันถ้าจังกันนี่มึงมาตะแผะมาคนเดียวอ่ะอีวอกนั่นมาก็อีจังหาเพื่อนถามมาเพื่อนอย่างนั้นอีวอกนั่นมาก็อีฮักกันก็ถามหากันจังกันก็ถามหากันเวลาฮักกันนี่อยู่ไหนนี่ยังเยอะคอปจะปุดอย่างตัวลุงทองว่ายังเยอะเนี่ยได้ฮือฝ่ายตรงข้ามได้หู้ได้หันเนี่ยใครหันใครหู้ใครหันเนี่ยฮักกันก็ถามหากันจังกันก็ถามหากันศรัทธาทั้งหลายที่มาบัดเดี๋ยวนี้บัดได้กินข้าวง่ายมาก็ตามกินมาแล้วก็ตามขอไปช่วยกันวิจัยข้าวต้มกันเนอะเอาคนถ้วย2 ถ้วยช่วยกันวิจัยกับมันลำกับมันจางวันนี้พ่อกำนันอะไรอย่างก็จำกระน้ำสกุลพ่อกำนันพีรพงศ์วิชาคำกำนันตำบลปางงิ้วพร้อมกับโดยท่านนายกเทศบาลตำบลปางงิ้วสมาชิกสภาและพี่น้องศรัทธาตำบลปางงิ้วแป่งข้าวต้มมาตาลแสดงความจำนงอาตมาภาพว่าติบนเพถ้าใส่บาตรปิกมือบัดตันจะกั้นข้าวตอนถ้ามาเจ้าก็จะกั้นข้าวงายใส่พ่องบ่ใส่พ่องเอาตามเจตนาแต่ขอศรัทธาช่วยกันแปลงข้าวต้มท่านกำนันองค์อาจขันใจก็ฮับเจ้าแรกครูบา40,000วัดสันกูทองพร้อมกับโดยญาติโยมฮับตะวาวันนี้กำนันพีรพงศ์วิชาคำฮับ
แล้ววันพุกนี้คุณชัดพรขันลานบ้านสันติสุขตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับโดยสามีกาและลูกเต้าจะฮับเป็นเจ้าภาพข้าวต้มวันพุกมาเจ้าวันฮือวันสุดท้ายวันที่12อันนั้นปอกกำนันองค์อาจขันใจจะฮับเป็นเจ้าภาพวันแรกบัดได้อู้กันนะท่านทั้งหลายวันที่8ปัดต้อเปิ้นต้มลูกพุ่นอันอย่างก็สันปะตองว่ามาเขาต้มมาโจรกัน4เจ้าทุกเจ้าจำเป็นได้ตักที่ไหนป้าง4 ปากกินเอาใจศรัทธาตึงหมู่ตึงมวลอันหนึ่งก็เค็มอันหนึ่งก็จางอันหนึ่งก็เผ็ดอันหนึ่งก็ส้มกินด้วยกันสูนกันไปชนะลำไปแหมอย่างหนึ่งเพราะนั้นการทำบุญการทานเนี่ยท่านทั้งหลายก็มีกำลังทรัพย์ขัดใจทำเหรอบัดถ้าไปรอเนี่ยว่ารอแหมน้อยก่อนรอหลานใหญ่รอลูกใหญ่ก็ทำไม่นะหรือบ้านก็บัดถ้าไปกึดว่าตุนาอีแม่มีหมูสักกี่ปั่น ถึงเวลาเนี่ยเขาก็ลั่งว่าขายนาตาลเฮ้ยแม่ก็หายนะบะหมี่อาตมาภาพอยู่วัดตั้งแต่7 ขวบ 8 ขวบเดี๋ยวนี้60 ขวบละบาหันไผ่ว่ากำเตือตุอันสตางค์นี่นะ300,000เนอะอีแม่ตายแต่วันซืนนี่ขายนาเปิ่นปั้นไต้เอามาตาลนี่นะเขาเมียดไว้ในตู้ในนี่อย่างดีขนาดรถยนต์ทีวีเอาตาลนะปูจาคืนหมดบ่มีไผ่จะขายนาขายให้ตาลให้เขาตันทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นทำคนเดียวทำเมื่อจิตยังดังสาบกินได้ไปได้นี่บนนี่ตันจะทำอย่างมีเปิดเลอะที่จะทำเขาเคยห่วมสร้างปารมีกับตุลุงวัดบุพารามที่เปิดห้องแต่ก่อนว่าพวกครูมงคลศรีละวงศ์เขาเคยทำบุญร่วมกับตุลุงวัดปังยิ้วที่เปิดห้องว่าท่านมหาทรัพย์นลินโทประเด็นนี้ตั้งต้นไว้2 ต้นท่านทั้งหลายจะเอาตาลหาเปิ้นต้นผักตั้งใต้ผักตั้งเชียงใหม่ผักตั้งเหนือนี่จะแปลงขั้นใดตะกี้แม่เขาขึ้นขั้นใดผักใดตั้งวันตกกันออกเนี่ยผักเนี่ยขั้นใดซี่มันห่างกันลำไปปกติขั้นใดต้องห่างสูงกันแค่15 เซนติเมตรอันนี้เป็น30ก็มีพ่อสลาฟั่งกันว่านั้นปูนจะด่างไม่ใช่อย่างนี้ก็เลยแปลงขั้นใดสูงต่ำประเด็นนี้จะป้านแปลงให้ไหมเมื่อจะป้านแปลงให้ไหมเนี่ยมันจะต้องใจทุนพอสมควรก็จึงตั้งแห่มต้นหนึ่งไผ่ใครได้บุญแปลงโหนตังกายเหมือนเกินกายขึ้นฟ้านี่ก็หอมไปตามกำลัง10 บาทไผ่ตึงว่า20 บาทไผ่ก็ตึงว่าอยู่ที่กำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายหอมกันไปแปลงขั้นใดตั้งหน้านี่กองบุญมันหนึ่งกระเดียว10 โมงเพื่อจะเตะทำเพื่อจะเตะทำวันนี้แล้วก็บ่าย2 โมงจะเตะแถมพูกหนึ่งวันหนึ่ง2 พูกพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเตะเฉพาะเมื่อวันเมื่อคืนบัดเตะเพราะมันอยู่กลางป่าง่าไม้มันไม่ได้อยู่ในชุมชนว่าเป็นวัดอันนี้อยู่ในเขตอุทยานนะท่านทั้งหลายมาขออนุญาตเปิ้นแปลงนี่ติดตามห้อยครูบาอาจารย์ที่เปิ้นแปลงไว้ก่อนเปิ้นสร้างศาลาหลังหนึ่งเปิ้นแปลงพระเจ้าองค์หนึ่งเอาไว้นี่ตู้เจ้าทั้งหลายก็มาสืบเจตนาลมเปิ้นครูบาถึง2นี่เปิ้นจะแปลงคืนนี่เขาไล่สดไม่คืนบ่มีเตศแต่ว่าไล่สดท่านทั้งหลายอยู่บ้านพออยู่บ้านฟังอย่างเดียวไผ่มีอันยังก็ธรรมะทอกแล้วไผ่มีอันอย่างโทรศัพท์มีทีวีที่จะเปิดพอก็เปิดพอได้ตึงเฟซตึงไลน์จะหันหน้าทุกเจ้าโดยแต่ประเดี๋ยวนี้อย่างบางคนเนี่ยที่บัตรจ้างเฟซจ้างไลน์สักอย่างเนี่ยฟังกับเสียงทุกเจ้าแงมหุมาแงมหุต่ำหุสูงหุมัวได้ยินกับเสียงบางคนแค่หันแต่ว่าขึ้นมาพอตุลุงยองโตนใดสมาถามจับตัวฮะอาตมาเนี่ยก็โหอุ้ยก็นึกว่าผอมแข้งเงี้ยงเป็นยังอึ่งยืนตุลุงยองอาตมาภาพก็เหมือนกันบ่ได้ออกสถานีวิทยุเมินแต่ก่อนนี่เกิดเตะทำเมืองคือเปิดเอาไปออกสถานีวิทยุเตะมีหน้าที่เตะอย่างเดียวแต่บลัมเอาแหม2 โตนไปสรุปให้ฟังแม่เอาเสียบครับแม่มันตกแล้วปิกเอาเสียบที่เก่า
ลูกไหนมาไว้ที่เขา เอาเสียบเพื่อกรรมเป็นบุญเป็นกุศลแสดงว่าเปิดใครเฮ้ยแม่เสียบนะเอาซ่อนกับห้างก็ได้แม่อันใดว่างก็เสียบไปซ่อน2ซ่อน3ยังจิกกุงเนี่ยกะจิกกุงมันอยู่2ตัว3ตัวได้สตางค์ก็ยังเดียวนะซ่อนไปเป็นบุญเป็นกุศลอันนี้จะเอาแป่งขั้นใดกับแป่งเจ้าฟ้าพัดลมศาลานี่ให้คึดจะได้ไฟจะเติงอันใดก็เน้อไฟจะบรรจุวัตถุมงคลเปิ่นมีพระรอดเฮือปูจามันมีอยู่3สลุงเอาสลุงในอันองค์3องค์เนี่ย20 บาทพระรอดพระผงพระคงพระรอดพระคงพระผงพระโทษคงผงอยู่ด้วยกันนี่หมดเมื่อปูจาแล้วก็ตังใส่ในหีบนี้ปูจาคนเดียวเปียเอาคนเดียวจะเอากี่องค์ก็ได้แต่มัน3 องค์ซาวน่ะ3 องค์19 ซาวบะทอนนั่นน่ะแล้วก็เอาไปใส่ปุ้นเนอเพื่อจะเขียนไว้2 ภาคอันหนึ่งหม้อสำหรับใส่เหรียญถามว่าใส่เหรียญนี่มันเหรียญอย่างตุก็เหรียญครูบานั่นครูบานี่เหรียญบาทเหรียญ10เหรียญ5พระผงนี่ใส่อย่างก็ใส่พระรอดพระคงพระผงเอาไปใส่ทั้งปุ้นใส่ทั้งปุ้นจะเอากี่องค์ก็ได้เอาสตางค์ใส่ฮันเด้อเอาสตางค์ใส่ฮันนอแล้วถ้าไผ่เจอ อันไอในไผ่ก็ได้บ้างอ่ะตุ้ลุงก็ได้ก็ไออ่ะ ไอเหี้ยแต่มันโดนความเย็นตันทั้งหลายส่วนไผ่ก็ได้เหรียญพระศรี2 เมืองกับเหรียญแม่นางแก้วมี2 เหรียญเป็นเหรียญทองแดง2 เหรียญละ100 บาทเหรียญเงินเหรียญละ1,000 บาทถ้าไผ่ก็ได้ให้ไปจองก่อนจองที่ตั้นครูบาสีมื่นมันจะมีห้อมนั่งใต้ศาลาพุทธอันนั้นเป็นที่จองพระจองเหรียญยินดีเนอะพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่เอาบายสีเอาดอกไม้มาประดับตกแต่งประเดี๋ยวนี้เวทเจติญะเจ้าถึง3 องค์นี่ละโอ้แต่ว่ามีกับตังวันตกเทวดาก็เลยโดนบันดาลหัวใจท่านทั้งหลายแปลงมาใส่ตั้งวันออกตั้งใต้ตั้งเหนือครับงามเหลือนี่มันมีไหนละงามเหลือนี่ไปก็องค์จริงดอยสุเทพกับดอยตุงมูละอันนี้เป็นจำลองมาท่านทั้งหลายยี่กี้อู้ถึงคนร่วมบุญสุนทานเอาก็ตามเจตนาท่านทั้งหลายเนาะศรัทธาเขาบางคนสั่งกาใจว่าบนขั้นใดขึ้นได้ก่อนนะได้เลยแม่ยิงก็ได้ปอจ้ายก็ได้คนเฒ่าก็ได้คนหนุ่มก็ได้ขึ้นไปกราบไปไหว้พระศรี2 เมืองบนท่านมีรูปอยู่3 รูปตั้งซ้ายมือถ้าเอาขึ้นไปเป็นรูปหลวงปู่พระพรหมมงคลหรือหลวงปู่ทองวัดพระธาตุสีจอมทองแล้วตั้งเหนือนี่ตั้งขวามือเขามี2 รูปตั้งใต้เอาตนตั้งใต้ก็นอดตั้งใต้นี่เป็นพระเทพวิสุทธิคุณตั้งเหนือกู้กันท่านเป็นตุลุงพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือตุลุงมหาทรัพย์อันนั้นเป็นตุลุงกุศลคันธวโรหรือตุลุงแดงอันโตนอู้นี่ก็แดงเหมือนกันแต่แดงคนละอย่าง อันปุ้นยศเป็นพระเทพละอันนี้ยังเป็นพระครูอยู่มาให้ดีกับครูเป็นเตื้อเหมือนกันนั่นแหละท่านทั้งหลายอู้ถึงการทำบุญสุนทานก็ถ้าขึ้นใจได้ไฟใจเติงนะขัดใจทำเนอะจะเข้าไปบรรจุพระเข้าไปอย่างใส่เกิบไปเลยเนอะแม่เนอะใส่เกิบไปเลยยกเว้นขึ้นศาลาเต็มในนี่ชั้นรูปนี่ใส่เกิบได้อยู่ท่านทั้งหลายก็นั่งตามอัธยาศัยเนาะเสาะที่นั่งที่เจ้าไหนก็ได้เนอะใครจะมาได้กินกาแฟมาสักกำเม็ดเจ้านี่เจ้าหมู่ห้องไอ้ก่อนชงกาแฟละหลังตู้เย็นเนี่ยมาได้กินสักกำเลยนะไปกินทั้งหลังได้เนอะมีบริการมาได้กินข้าวมาก็มากินข้าวต้มช่วยกันกินข้าวต้มด้วยกันท่านกำนันวีรพงษ์วิชาคำกับเทศบาลตำบลปะงิ้วเนี่ยท่านนายกแปลงมาหม้อบัลเล็กบัลเล่นน่ะเอายังข้าวต้มเนี่ยตุเจ้าบางโตนก็2 ถ้วยบางโตนก็กึ่งถ้วยบางโตนก็ถ้วยเอาตามกำลังไผ่จะฮับได้หมอกใดประเดี๋ยวนี้เหลือจากพระเจ้าพระสงฆ์ละเป็นของพี่น้องศรัทธาทั้งหลายก็เจอเนอร์ไปกินข้าวกันก่อนมาเทาะกันก่อนก็ได้ถ้าจะเอากาแฟไปตั้งหลังศาลาหลังนี้มันถึงมีหม้อน้ำเนี่ยถามตู้เจ้าถามคนบ้านอยู่ตั้งหลังก็ได้ชงแล้วก็นั่งกินท่านแต่ขอบริหารจัดการเรื่องขยะให้กำเอาใส่ถุงดำใส่อย่างนอกบริหารจัดการช่วยกันกำนอกขออนุโมทนากับแม่สีวัยปันล่าพร้อมก็โดยลูกเต้าเหล่าหลาน
อยู่บ้านร้องหางดงเจียงใหม่อุทิศส่วนกุศลไปให้ป่ออ้ายแม่ไฮอดทนเป็นจำนวนเงิน1,000 บาทต่อมามี ลุงน้อยอินแม่เอ้ยโฮงโม่ศพเตี้ยแถม100 บาทแล้วก็แม่จันทามังยะสุตานไปหาป่ออุ่นเรือนมังยะสุบ้านศพเตี้ยแถม200 บาททัดนั้นมาหมายมีแม่แก้วกัญญานันท์บ้านวังปีนศพเตี้ยจอมตองแถม100 บาทขออนุโมทนาเนอเลี้ยงนั้นมาหมายมีป่อมีแม่นีบ้านหนองอับจ้างศพเตี้ยจอมตองแถม50 บาททัดมาก็มีนายทวีนางสุภาวดีพรมใจและครอบครัวเป็นจำนวนเงินกี่บาทบัตันได้จดสักกรรมทัดนั้นมาหมายมีป่ออินแม่สมยศถาปิบ้านศพเตี้ยแถม100 บาทนายทวีตะกี้100 บาทแม่แก้วนาอินทะรนบ้านแต่นคำแถม100 บาทแม่บุญปันทิพยะบ้านวังปีนศพเตี้ยแถม100 บาทก็อนุโมทนาเนอทัดนมาหมายมีแม่สีไว้นางทอนพร้อมกับโดยครอบครัวบ้านศพเตี้ย200 บาททัดนมาหมายมีสั่งเย็นนางอินแม่ซอยจอมตอง500 บาทอันนี้ผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินแถม100 บาทอันนี้แม่บุญปันทิพยะบ้านวังปีนแถม100 บาททัดนามาหมายมี หมายมีแม่จันทามังยะสุบ้านศพเตี้ย100 บาททัดนามาหมายมีป่อซุกแม่ไฝปะนันใจหอมกันเทศนี่แม่ต้นนี่น้อยๆเอาเสียบเขาเลยเนอะเอาสตางค์เสียบเขาเลยเนาะทัดนั้นมาแถมก็เอา พี่น้องศรัทธาหลายอันเนอก็เดียวขอเขียนจำนวนสตางค์ก่อนเนาะบัดนี้บัดได้เขียนจำนวนสตางค์จัดหลายก็เลยอ่านมาได้ว่าเป็นจำนวนเงินกี่บาทก็อนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเนาะถ้าจะเอาปอนเอาไปตานก่อนได้เนอะแม่ถ้าจะเอาปอนเอาขึ้นไปตานที่ทุกเจ้าบนพุทธเอาครัวไปตานอันนี้กันเต้นวะเอาครัวไปจุบนเลยอนุโมทนาเนอแม่อรพินโสธิกุลพร้อมโดยลูกหลานนางสายหยุดทองศรีบ้านหัวเวียงป่าเป้าแม่อุ้ยสาเตจะวันดีที่จ้องเหรียญไปพูนเนาะแม่ที่ป้ายที่ครูบา40,000วัดสันกูทองแม่จันทาโหสี100 บาทตุลุงยองมาเปลี่ยนกับเนาะไอเลยไอกระดอกกระแดกเนี่ยแม่อุ้ยแสงคำ50 บาทแม่จิตตาสิทธิล่า50 บาทขออนุโมทนาเนาะแม่จันทามังยะสุ100 บาทป่อซุกแม่ไฟปะนันใจ100 บาทแม่ปุญญนุชพรมสะอาดเวียงปะเป้าแถม100 บาทอันนี้อ่านละแต่บ่ได้จดเตื้อตุลุงยองนิมนต์นะครับลุงนานคิวลุงนานคำแก้วโอ้ดีเปิ่นอ่านหาอย่างคิวเนาะลุงนานคำแก้วอนุโมทนาเด้อนิมนต์ตุลุงยองครับขอบคุณทางท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้มาเปลี่ยนไมค์กัน60ผู้ใหญ่ที่ตุลุงเคารพนับถือทำท่านหนึ่งนะครับเนาะเป็นเก้าเป็นกันดีเจปั๊บแหลมน้อยเจริญปอนต้อนรับพี่น้องศพเตียแม่บุญปั่นไม่ไหนคนใดยกมือขึ้นฮะ ก็ขอบคุณเนอพี่น้องศรัทธาที่มาจากศพเตี้ยจอมตองอันนี้สายวิทยุทั้งนั้นเนอะถ้ามีกลิ่นมีตาลที่ไหนนี่เปิ้นบุ๊กเดี่ยวเต็มลำรถตู้ถ้าเมื่อก่อนถ้ามีแมงอันนี้นะโควิดอันนี้นะ4 รถตู้นี่น้อยไปอยู่ต้องขอบคุณพี่น้องจากศพเตี้ยเนอะโดยการนำของแม่บุญปันหลายท่านโดยเอาขึ้นไปเดี๋ยวจะ5 ปอนด์ก็ได้เด้อแล้วก็อีแม่ก็จะหอมกันเดี๋ยวจะเขียนหอมฮะเนาะมันเกินนะโอ
โอ้แม่ชักไม้เตามาเนี่ยเนาะสดาเนาะโดยบุญแต่เนอ19 บาทไม่เอาไปเลยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาแผ่นชะตาเด้อแผ่นดวงชะตาที่ท่านพระมหาสมชาติเพิ่นว่านะเขียนชื่อใส่ในหั่นเนาะโอ้ยินดีเด้อพี่น้องศรัทธามากันหลวงหลายแล้วก็ศรัทธาที่ร่วมทำบุญไปแล้วข้าได้ของดีปูจาของดีบรรจุเนอะพระรอดพระคงมีตรงนี้ตังบุญนั้นก็จะทับปอนก็เอาปอนได้อนุโมทนาเนอะนี่อย่างแม่บุญปันโอ้ทุกท่านนั่งเนี่ยโอ้สลีมอมชื่นมาแล้วขอบคุณแม่บุญปันเนอะมาดึงกำมาดูได้กะเอาแก้ไอเนี่ยท่านพระครูผมว่าเนี่ยเมี่ยงธรรมดาเนี่ยนะนี่กันฮะอ๋อนี่มันได้อ่านแล้วเนาะสายพี่น้องศพเตี้ยมาแล้วขอบคุณเนอะก็ขอประกาศแม่บุญปันทิพยะในพร้อมด้วยครอบครัวหมู่ที่1บ้านวังปิ่นศพเตี้ยกันน้ำกับไฟอันนี้อาจารย์บรรยงใส่ไปเถอะเนาะแล้วก็สั่งเซนนี่เนาะสั่งเซนนางอินก็แม่ซบสอยจอมตองเนาะ500 บาทกันด้วยเนี่ยนะโอ้ขอบคุณได้แม่แม่นางศรีวัยนางทรนายศรีวัยนางทรศพเตี้ยร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแต่200 บาทสร้างนี่เป็นน้อยดูเป็นความหู้เนอะอันนี้เนี่ยเป็นพี่น้องไตถ้าสว่างนี่เป็นน้อยนะสร้างเนาะใจสว่างสว่างนี่เป่งลึงแม่อุ้ยแม่อุ้ยลาเนอะเตจวันดีบ้านหัวเวียงอันนี้ร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์แต่60 บาทก็ขออนุโมทนาเนอะเอาเตเลยพี่ก็มีหมายมีนางสายหยุดทองศรีนะฮะพร้อมลูกหลานทุกคนอุทิศบุญกุศลสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม200 บาทเนอะมาจากบ้านหัวเวียงเวียงป่าเป้าเนอะบอดเต้าแต่นั้นก็ยังมีแถมแม่บุญปานเขากินข้าวกันเนอะไปพิจารณาข้าวต้มลำได้ข้าวต้มท่านนายกเขาท่านกำนันเขาแม่อรพินนะฮะแม่อรพินโสธิกุลก็พร้อมได้ลูกหลานตันไว้ไปหน้าสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม200 บาทเนอะขอบคุณเนาะแล้วก็ยังมีนายบุญเลิศนางคำมูลใจเมืองลุงจันแม่นวลปปานาคนละ100รวมเป็น200 บาทบอกว่าบ้านใดศพเตี้ยเนาะเขียนศพเตี้ยเนาะก็มีแม่ปุญญนุชแม่ปุญญนุชพรหมสะอาดพร้อมลูกหลานสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองเวียงป่าเป้าแถม100 บาทเนาะพ่อสุขแม่ไฝปะนันใจพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานร่วมทำบุญจากศพเตี้ยแถม100 บาทหมู่ซาวเนาะมาหาครูบา40,000 กำ2 คนเนี่ยประกาศขอมาหาครูบา40,000 กำเนอะแม่ปุณมนุษย์ปุณมนุษย์พรหมสะอาดแล้วก็แม่จันทาโพสีมาปะท่านครูบา40,000 กำนึมาปะครูบา40,000 กำจะได้แก้ไขเปิ้นสั่งจองเหรียญแม่จันทานะแม่จันทาม่อยะสุอีกอะเนาะมังยะสุบางยะสุอันนี้ก็ศพเตี้ยร่วมทำบุญแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแม่จิตราสิทธิล่าพร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแถม50 บาทหอมต้นใดก็ได้เดี๋ยวแม่ขอเอานี้ไปด้วยเอาอันของดีไปจ่อมเนาะวัตถุมงคลแล้วก็มีแม่อุ้ยแสงคำพรหมสะอาดบ้านหัวเวียงก็ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองดอยนางแก้วแถม50 บาทแม่จันทาโพสีแม่จันทาเนอะไปปะครูบา40,000 กำพร้อมได้ลูกหลานทำบุญตานเจดีย์แถม100 บาทเนอะแล้วก็ลุงนานคำแก้วแม่มอยสีจันสีมุ้ยโ
โอ้อันนี้ต่างเฮามันก็อาจารย์เสียมุ้ยนี่นะร่วมทำบุญ40 บาทนางสีนายสีนางนึ่งทำ20 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาเด้อขอบุญกุศลปกปักรักษามูลศรัทธาทั้งหลายพี่น้องศพเตี้ยมาไก่นะฮะลายจอมตองพวกกันนะเนี่ยมาไก่เราตุ้ลุงเอากันนึก ไก่ก็มันใกล้มาตามสายหน้าบุญมีกินมีตานที่ไหนไปหมดขบวนแม่เขาเนี่ยมากินมาตานแม่บุญปั่นเขานายทองสุขนางบัวผันเตจยานะมาจากอู่ช่างสุขบริการอู่ช่างสุขบริการฮะมาจากแพะดินแดงแล้วก็มีอันนี้ร่วมทำบุญจอมทองนะ100 บาทแล้วก็มีนายทองสมบูรณ์อุทิศบุญกุศลตานไปหาป้อดวงแก้วแม่ฟองปวนนันตาเด้อแต่100 บาทนะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดสุมาเปิ้นเล่นห่างด้วยนะแม่หลวงมูลนะแม่หลวงมูลแล้วก็แม่เพนเชิงตะแช่เชิงตะแชก็มาจากศพเตี้ยรวมทำบุญเชิงตะแชก็เนาะแม่เชิงตะแช่ก็นะ240 บาทเด้อแล้วก็มีแม่จุ่มปีเรือนกองเงินก็เรือนกองเงินเนี้ยพร้อมลูกหลานศพเตี้ยเด้อร่วมทำบุญแด่ม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองนายสุพลนางพิมพาจันทโสก็อุทิศบุญกุศลตานไปหายังจิตดวงวิญญาณของพ่อคำแล้วก็แม่หลวงติ๊บเพียรจันทร์ด้วยเนอะศพเตี้ยจอมตองนะ300 บาทเนอะแล้วก็เมนนายทองสุขนางบัวผันเตจยาช่างอู่สุขบริการจากแพะดินแดงนะฮะร่วมทำบุญทำ40 บาทนะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์นายทองสุขนางบัวผันเตจยานี้ก็ยังแพะดินแดงตาลทำ40 บาทขออนุโมทนาเด้อโมทนาสาธุการโดยบุญกุศลขอบคุณทางอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเปิ้นแก้พอว่าเขียนจำนวน แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ช่วยกันเนาะก็ช่วยกันนายทองสุขนางบัวผันเตจยาช่างอู่สุขก็โอ้นี่ก็ไหลซองเด้อหมู่2ดอยแก้วนะเอากินข้าวแม่จะเอาอย่างนี่เอาใส่เลยจอมเลยเด้อพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเอาจอมมาเลยถ้าใบมีมเอานี่นะตุลุงคิดถูกเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องศพเตี้ย3 องค์19 บาทมา จะไปอู้ไผ่เนอะดังไปแล้วก็มีปอพุทธแม่ดีเนอะทานไว้ไปหน้าแถม50 บาทฮะนายปันแก้วคำนี่ก็รวมพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญแถม50 บาทแม่สมเกตใหม่พร้อมด้วยครอบครัวศพเตี้ยทั้งนั้นเลยนะศพเตี้ยพี่น้องศพเตี้ยแถม100 บาทแล้วก็มีนายศรีวัยนางทอนนะฮะนางทอนศพเตี้ยจอมตองแถม100 บาทแล้วก็นางแก้วล้อคำเลียงก็เนาะก็มาจากศพเตี้ยจอมตองแถม40 บาทเอาเลยไม่เอาอย่างเลือกเอาเลยงามพอตัวเนื้องามแต่แม่ฟองหาที่ไหนมาได้แล้ว3 องค์19 บาทเฉพาะพี่น้องศพเตี้ย แล้วแต่จิตศรัทธาเด้อวันนั้นวันแรกตุลุงก็ว่าเอาองค์ไหน19 บาทองค์ไหน19 บาทนี่นะเอาไปมาก็ขายไปออกตุลุงก็เลยเอาอีกดีกว่าไหมเอาบุญด้วยกัน3 องค์100ไปให้ลูกกันนี่แม่ฟองแก้วใหม่ใจศรัทธาแม่ฟองแก้วใหม่ใจร่วมรำบุญแถม50 บาทเด้อนายทองสุขนางบัวผันเตจยาวันนี้ช่างอู่ร่วมรำบุญแถม40 บาทเอาเลยจ้า3 องค์ 19อนุโมทนาเลือกเอาเลยแม่ได้กินได้ทานด้วยกันเนาะอนุโมทนาเด้อสาธุเนาะพี่น้องที่กำลังมาก็ดีนะกึศใจได้ค่อยจะเติงจะห้อมการเทศก็เดียวจะมีพระธรรมเทศนานะโยมเนาะก็เดี๋ยวจะฟังทุกเจ้าพะเยากำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางยังเดินทางมาถึงด้วยเอาเลยแม่เลือกเอาเดี๋ยวจะห้อมการเทศก็ห้อมเนื้อปักยอดปักปลายเลยนะจะหอมการเทศการทำ3 องค์ 19เลือกเอาเลยตามสบายไปใครอยากกินเมี่ยงนู่อีแม่เพื่อนเอาเมี่ยงมาตาเนื้อตุลุงนี่
สลีมอมจื้นในกุตาเปียงลึงได้จอมในฮะนะเด้อสดาเด้ออธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานใจยกมือวานสานมือไหวยกมือไหวไปมือสาเอาเลยเรื่องเอาเลยเนื้อดีๆทั้งนั้นนะแล้วก็ศรัทธาที่ได้ร่วมบุญกุศลไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาอัญเชิญอย่างเทพไทยมาเหสิกขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมเนาะพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑหนักน้ำปรมัยไอสวนห้ำกันไปนะตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดไหมตาลเจิญมาปัตตามาโมทนาไมฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใจอยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาตั้นไทยจงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปปตาหลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้นะตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหมเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ขอเราเกิดมาพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้อยู่กินอยู่ตานฟังเทศฟังธรรมไปมันม่วนได้ไหมเนาะดูมาเมื่อเจ้าก็ได้ยินแล้วที่แม่ก็ฟังกันวันค่ำเนาะเอาข้าได้ของดีมาตอนนี้เนอะของดีมีที่นี่ของฟรีไม่มีในโลกอยากจะได้โชคลาภมาดาเพะวันนั้นเนี่ยวันซืนวันแรกเขามาถามตัวลุงบ้านเลขที่หยังเอาไปหูอยู่ได้เลขที่เพิ่มอย่างมุอะไรปุจจา3 องค์19 บาทไม่เอาไปโดยเตจะบุญกุศลศรัทธาญาติโยมเลือกเอาเลยนะพระผงนี่ใส่อุ่งเงินอุ่งคำทางขวามือพุ่นถ้าเป็นเหรียญนี่ทางซ้ายมือเปิ้นเขียนให้เรียบร้อยนะอีแม่ศพเตี้ยนะพี่น้องเขาตังศพเตี้ยมานี่ยกมือไหว้ไปมือสาพระธาตุเจ้าเจดีย์2 องค์นี้3 องค์นี้นี่เป็นเขตรอยต่อเนื้อเปิ้นจำลองมารายละเอียดการอย่างใดการนี่ท่านพระครูชนลทานเปิ้นก็ได้ไปหลายเตื้อละนะเปิ้นสร้างมาแต่เหิงแต่เมินนานแล้วเนาะแต่ไปตันแล้วตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์นะแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะแล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็มาลืมเพื่อมันแล้วไปนะบริเวณนี้ก็แล้วนะองค์พระธาตุแล้วยังจะได้ยกยอดชัดทำอยู่นะแล้วก็จะตาสีต่อจากห้านมาก็จะได้สวดมนต์ตันพุทธาพิเศษแล้วก็จะได้ฉลองกันอันนี้พุ่นเดือนมีนาพุ่นที่เฮาไปฮับเฮามาฮับองค์เหรียญพุ่นเนาะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมวันนี้เป็นดีกับพี่น้องศพเตี้ยนะ มากันหลายบุ๊กเดียวเต็มลำรถก็เดี๋ยวจะมาทำอยู่เนาะแต่เดี๋ยวองค์เทศมาเฮาฟังเทศฟังธรรมเดี๋ยวกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันเนาะใครจะมาสั่งจองเหรียญไปที่ครูบาเจ้า40,000เนอะโอกาสในวันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันศุกร์เอาเราเสาร์เอาหน่วยพวกวันนี้วันเสาร์วันพุธวันเสาร์นี้ก็จะมีสายทานน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเด็กจะมากันแต่นักอยู่นะทยอยกันมาเนาะเฮาอู้กันที่นี่เฮาว่ากันที่นี่การเทศธรรมคนมีน้อยมีนักสำคัญแต่เพิ่นฟังทางบ้านเพิ่นนักหลายขึ้นเนอะที่เพิ่นออนไลน์ไปหากันนะฮะฟังในบ้านนะดีฮะแม่อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนก็แม่บุญป่านนะนั่นก็ฟังแล้วก็นั้นที่วันนั้นจะไปพูดกันไปที่เย็บจักดอกเดี๋ยวตัวท่านอาจารย์อรุณครับดอกเพื่อจะปูจาดอกศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญกุศลไปแล้วก็ดีขอบุญกุศลปกปักรักษาวันนี้นี่พี่น้องศรัทธาที่เดินทางมาตอนเจ้านี่ก็มีตะกี้อู้พิษไปด้วยสุมาโดย
เปิ้นเขียนมาทางไลน์ตุลุงอุพิษไปเปิ้นว่านายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่างิ้วตุลุงไปว่าก่อนตุลุงว่านายกเทศบาล เปิ้นแย้งมาเปิ้นเขียนมานะก็เป็นความรู้เนอะตุลุงว่าข้ามไปที่จริงที่ถูกนั้นท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่างิ้วแล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่างิ้วตัวพ่อครูแม่ครูเขาเปิ้นระลึกนึกถึงสุมาเนาะขี้ตินขี้มือที่อาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เปิ้นมาไปมาแปลงที่นี่แล้วก็เปิ้นก็เลยมาตานข้าวต้มแล้วเปิ้นจะมาทำอยู่เนาะจะมาทำอยู่เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมนาบุญเฮาเอาไปฮับข้าวต้มเนอะพี่น้องจากเสาเตี้ยก็ดีอาหารการกินนี่ปะโตอาหารติบแต่เหมือนอาจารย์พระครูอภิวัตรว่าเรื่องกาแฟน้ำชาอันนี้นะปะโตเปิ้นมาตามหน้าบุญก็เปิ้นมาตามหน้าบุญฮะดอกเดี๋ยวจดที่ท่านอาจารย์รุนดอกชำระเลยเนาะจดเท่าไหร่จดที่จุบี้แม่จดที่เนียมกรรมเพื่อความแน่นอนเนาะแม่บุญปันเจริญพรเด้อท่านกำนันเจริญพรแม่สาธุเอามาแถมแล้วสายบุญฮะมาหลายก็ฮะมาด้วยป้าหลวงกะแม่จานปังยิ้วคนนี้หนุ่มอยู่ลูกแม่สมกับแม่บุญปั่นเดี๋ยวไปหาครูบา40,000กันเด้อเดี๋ยวจะได้เปิ้นจองเหรียญแม่จะเอาเหรียญอย่างเอาเหรียญ5ว่าเหรียญ10เดี๋ยวแม่บุญปั่นเด้อถวายการต้อนรับท่านพระครูบวรธรรมาภิรามอาจารย์ท่านเจ้าคณะตำบลมาแล้วฮะใครก็ย้ายลำโพงมาแล้วมันจับแล้วนะที่ฮั่นน่ะสุบจับมันย้ายไปไหนมันได้แล้วมันตึกฮั่นเนาะย้ายท่านย้ายครูบามาพี่ดีกว่าเนาะย้ายครูบามาเนี่ยมุมนี่ครูบาเขาจะอู้ก้อยกับอู้บดได้เขาอู้ก้อยก็เหมือนดังเยอะฮือมาเนาะแล้วมาบี้โหท่านครูบา40,000ย้ายคนดีกว่าเนาะครูบาแดงไปจัดการเนาะมันเดือดร้อนแต่เมื่อวันแรกด้วยนะครูบา40,000เนี่ยจะให้ตุลุงเยอะจัดใดตุลุงกับอู้ติ๊กย้ายไปเดือดตุไปเดือดจะได้ย้ายคนครูบาแดงยกไหยกหม้อมาแล้วยกหีบมาแล้วเนาะแม่จันนะยินดีนะแม่จันแม่จันนั้นปางงิ้วกับเรามาหันตัวจริงเสียงจริงวันนี้เนาะก็ครูบาแดงแต่เนี่ยถ้าคนอื่นยกนี่มันได้นะครูบาแดงก็ครูบา40,000เนี่ยมันแจ่มหายมันดีนะครูบาแดงยกหีบมาเลยจำเป็นต้องย้ายแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวตุลงประกาศก่อนเนาะให้เดี๋ยวตุลงประกาศก่อนนะนะอีแม่ลุกไหนมาเนี่ยเวียงป่าเป้าแม่คำใสว่าแม่คำใสว่าไพโรดเนี่ยฮะเหมือนวอแหวนนะจุมาเด้อไพโรดพร้อมด้วยลูกหลานเด้อสร้างพระธาตุเจดีย์จำนวน100 บาทแม่อธิษฐานจิตจอมลงหีบเลยนะสาธุเอาได้พี่ยังกะเอาใส่สลุงไว้กะสลุงก็เดี๋ยวเจเอาสลุงเอาบาทมาแกนนึงขอสลุงขบาทมาให้ท่านอาจารย์อรุณแกนนึงขอบคุณเนอะพี่น้องต่างเวียงบอกเอามาให้ตุลุงอ่านก่อนนี่ลูกหลานเพื่อนถ้าฟังอยู่ทางบ้านเพื่อว่าขอบคุณได้แม่บุญปันเนาะเรียบร้อยเนาะอันนี้เปิ้นไปแจ้งให้ท่านครูบา40,000แล้วไม่เอาหยังก็มีเพิ่มเติมแถมนะฮะก็มีพี่น้องจากเวียงป่าเป้าบ้านหัวเวียงเนาะแม่แก้วพรหมสะอาดนะบ้านหัวเวียงร่วมทำบุญพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม100 บาทเนาะสาธุไม่อธิษฐานจอมเลยนะ
เอามานั่งในไปไหมมานั่งในไปปวดโตมานั่งตอนในฮะมานั่งตอนในไปมานั่งเดี๋ยวฟังธรรมประเดี๋ยวนี้อันศรัทธาจะจองพระนี่มาทางเพื่อนขายตีแล้วก็นี้ดูตั้งปืนต้นบะม่วงนี่มาทางปืนแม่มานั่งนี่ก็ได้นี่นะโตสบายโอ้อันนั้นสายบุญดังใดพุทโตมากันเริ่มสวาธุเจ้าก็มาเนาะตอนใดกับแม่เวียงป่าเป้าวะตำบลบ้านโป่งเนาะเวียงป่าเป้าขึ้นไปบนพูดเลยก็เดี๋ยวไปหาปอนกับท่านพระครูก่อนโอ้พี่น้องบ้านโป่งเนาะตำบลบ้านโป่งเวียงป่าเป้าป้อนนานก็มานี่โอ้แม่คำก็มาได้แม่สีแม่ปลาฮะแม่น่ะแม่สีแม่ปลาแม่สีดาเขานี่โอ้มากันหลายขึ้นไปก่อนไปหาปอนกับท่านพระครูอภิวัตตำบลผู้ก่อนเนอะไปฟังโจกได้ไหมไปฟังมาดึงได้โจกแต่ไปห้าวมันดึงได้โจกปลาเล่นมาได้ฮะแม่อยู่บ้านไหนโป่งเทวีเนาะเวียงป่าเป้ามันโป่งเทวีมากันจะหลายได้เดี๋ยวไปหาปอนรวมก่อนเดี๋ยวไปหาปอนรวมก่อนกระเดียวก็ก้อยมาปูจานะวัตถุมงคลทางเพเนอร์อีแม่เขาถ้าจะเขียนซองนะเขาได้ซองมาที่กองอำนวยการนี่เนอะซองในฮื้อฟรีคะแนนมีสตางค์ใส่ อันนี้ญาติโยมท่านครูบาแดงว่าต้นนี้เนี่ยเปิ้นจะเอาแปลงคันไดนาคคันไดขึ้นแบบเป็นบังก้าหนทางขึ้นบนดอยแล้วก็จะเอาแปลงเจ้าฟ้าปั้นลมโดยต้นปุ้นน่ะนี่พุ่มเงินพุ่มทองต้นปุ้นนี่เปิ้นจะเอาตาลให้ครูบาเนอะเปิ้นจะเอาตาลให้ครูบาใดก็ครูบาท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเนาะต้นเฟื่องฟ้าตามมาแล้วต้นเฟื่องฟ้าก็แม่บุญปันทิพยะโอ้ตัวหนังสือเจ้าพี่อรุณงามขนาดแต่100 บาทเนอะอันนี้เปิ้นเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองวันจันทร์เนาะสีเหลืองเนาะแล้วก็แม่สมบูรณ์ปวนปันมาเนาะก็แถมอันนี้สีชมพู100 บาทก็1 ต้นแล้วก็แม่ไฝความจริงนี่มันต้น80 บาทนะต้น80 บาทแล้วก็แม่ไฝมันง่ายเนาะมันต้องทอนได้ทำบุญไปหน้าตัวปันนันใจอันนี้สีเหลืองเนาะ100 บาทตัวพี่อรุณว่า20 บาทเป็นกระน้ำกระไฟไปทำ20 บาทนี่แล้วก็มีแม่สมเกตใหม่อันนี้ก็เอาสีบานเย็นไปประสังสีดำสักคนได้ ดอกสีดำมันเมียนะแต่ขอบคุณเนอะครูบานะญาติโยมก็ขึ้นไปฮับปอนกันเด้อเจ๊มันนี่กำเจ๊บิดลำโพงน้อยนะมันตุ้ลุงนั่งนี่มันจะหอนน้อยนะเหมือนเกะห้องเจ๊ได้ละครับอันนี้ตุ้ลุงยองเพื่อเดือดหูครูบาดอยมาเตื้อเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวครูบาดอยเดี๋ยวเบิ้ลมาละเดี๋ยวกำไว้ก่อนไปขึ้นเส้นตะปุนเนอร์เนาะดุดดักหงเย็นใจแบบครูบา40,000นั่งปืนต้นม่วงปุ่นกำนี้นะย้ายที่ละปุถุดักหูเย็นใจเย็นสบายทางทิศตะวันออกเนอพระจะมาสั่งจองเหรียญนะโอ้กล้าท่านมหาสมชาตินี่เมาไป100 เหรียญแล้วดูเหรียญละ100เหรียญเท่าใดน่ะ10,000นี่เนาะใจมาก่อนปะเดี๋ยวจะตัง200ฮะแม่บางออนแสนเมืองมาเนาะบ้านโบกขอนเนอหอมหยังร่วมทำบุญดอกเฟื่องฟ้าจดติตุพี่อรุณนี่เลยเอาสีขาวก็สีแดงสีชมพูได้จดก่อนพระจะมาสั่งต้นเฟื่องฟ้าเนอะโยมเนอะก็มาได้
มาสั่งได้เนอะที่ท่านพระอาจารย์อรุณตัวพี่อรุณนี่ก็เกลือเดียวกันกับตุลุงชุมชนอันนี้ว่ารวมพลคนปีจ้าง ได้มาช่วยกันสร้างช่วยกันขึ้นการสร้างพระธาตุเจ้าดอยตุงเพราะว่าเป็นตัวเปิ้งตัวเองแต่เขาพอพระศรีหนุ่มหรือตุลุง เพิ่นบวชมาแต่น้อย ขึ้นทางบนได้ยอมได้ก็เดียวก็ฮับปอนทางบนเอาพี่น้องโป่งเทวีมาจัดหลายได้ศพเตี้ยตัวหลายที่หลายต่างเมื่อมาแล้วอีแม่ขอใส่ขันดอกทำปุ้นเด้อเดี๋ยวจะได้ฟังเทศฟังธรรมกันพอจะหอมการเทศการธรรมมาด้วยหอมการเทศการธรรมสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติได้หอมการเทศบริจาคปูจาการเทศกันนั่นเอากิฟต์มาเลยด้วยหอมการเทศการธรรมที่ใกล้เสานะแล้วก็จะปูจานะพี่น้องจะปูจาตังต้นดอกก็ดีหรือว่าจะมาจดลายหมายดำก็เชิญได้นะอันนี้แหละที่ท่านตุปิอรุณตุปิอรุณจดดอกกันตุปิสมคิดนี่เลยตุปิสมคิดนี่เลยปูจาเหรียญปูจาเหรียญที่ครูบาพวกอะที่ครูบา40,000ปูจาดอกมาดาเวะมันมีเป็นยังไว้ดูแล้วก็เพิ่นก็มีโครงการจะปลูกดอกด้วยนะจะมีทอดผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าวันที่14 กุมภาพันธ์พุทธกรรมเนาะต้นนี้ก็ประกาศไป 2-3 รอบนะไผ่จะหอมต้นนะมันมีที่หอมหลายอย่างได้ มันมีที่หอมหลายอย่างการเทศได้แม่นั้นนะต้นการเทศนะเนาะไผ่จะแลกชะตางย้อยแลกชะตางย่อยเนาะก็มาไปดูถ้าว่าเป็นใบร้อยมันจะเสี่ยงนักแล้วไปมาแลกที่นี่ได้เนอะ มาแลกใบสาวเนี่ยโอ้ยไม่เอาคำป้อมมากันเนี่ยลดความดันเนอะตอนใดก็ได้ไหมที่จริงนี่ต้นดอกนี่พร้อมถึงกระถางนี่80 บาทแล้วก็บางคนไปก็หอมถึง100นะทุกเป็นก็น้ำก็ไฟด้วย ก็เป็นอย่างเนาะถ้าเอา2 ต้นก็160นะแล้วก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมสายบุญแต่ละสายกำลังเริ่มทยอยกันมาในคณะที่องค์เทศอยู่ในระหว่างการเดินทางเนาะก็สั่งจองจดเลยได้พี่จดไวๆหน่อยจดไวนี่บอกขึ้นไปกับด้วยพี่บอกเปิ้ลนะเป็นอย่างเนาะก็พี่น้องศรัทธาที่กำลังมาก็ดีถ้าหากว่ามีของมานี่ก็ขอส่งคนขึ้นมาอีกสักคนมีน้ำมีอย่างเข้ามาเพราะว่าถ้าเป็นน้ำเอามาขั้นใดนักถ้ามีเป็นน้ำนะเอามาขั้นใดเหนือนะโทรศัพท์มาบอกก่อนก็ได้ด้วยมาถึงขั้นนั้นแต่คนเท่านี่ก็สมควรที่จะขึ้นทางประตูเหนือประตูใต้ขั้นใดขั้นใต้เดี๋ยวอ่านมาก็ได้นะถ้าว่ามีน้ำก็ดีก็มาบันไดเหนือเด้อก็มีเพิ่มเติมเน้อแม่บางออนแสนเมืองมานี่ก็ฮับเป็นเจ้าภาพต้นดอกเฟื่องฟ้าแถม2 กระถาง2 ต้น160 บาทจำกัดว่าเอาสีขาวกับสีชมพูเนี่ยป้อแก้วแม่สายป้อแก้วแม่ไลก็เนี่ยเนาะคำกาใจอันนี้ก็เอาสีขาวกับสีชมพู300 บาทแม่จันชัยชนะบ้านป่างงิ้วแม่นก็โอ้ไวสาอันนี้อาจารย์สมนึกจันทุพี่สมนึกจัลโนนะปัญญาโนอันนี้เปิ้นเป็นของฝากว่ะดูเปิ้นฮับเป็นเจ้าภาพเพลนโดยเด้อวันนี้นะอันนี้สาธุท่านเจ้าทุพี่สมเพชรหรือว่าสมนึกอันเดียวกันปัญญาโนเปิ้นมาจากวัดแม่โป่งวัดอันไร่บ่อทองเนาะเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้เปิ้นนั่งด้วยแม่เอาเก้าอี้มานั่งด้วยเนี่ยเปิ้นบอกว่าจะเอาน้ำพริกมาตานตัวลุงเลยนะเอามาตานนี่ก่อนต้องขอบคุณเดี๋ยวพี่น้องอันป่าไผ่บ่อทองเด้อที่มากับ
ตุปี้สมเพชรหรือว่าสมนึกปัญญาโนดูเจริญพรนะเดี๋ยวก็มาเอาปอนกับตุปี้เปิ้นกำนะอันนี้พี่น้องศรัทธาจากดอยสะเก็ดเนอเอามากันหลวงกันลายด้วยเนี่ยอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนเปิ้นนั้นดูแลครูบาด้วยเนอะเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูพุทธิธรรมรักษ์เจ้าคณะตำบลแม่โป่งตุปี้เปิ้นพอคอยดูแลครูบาตลอดเนอวันนี้ก็เปิ้นมาแล้วก็ขออนุโมทนาเนาะมากับพ่อน้อยพ่อหนานพ่อจานล่ำวัดดูพ่อจานก็มาพี่น้องดังปุ่นเดียวมาฮับปอนพร้อมกันได้เดี๋ยวก่อนนั่งตอนนี้ก็ได้นะปอนนั่งตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวจะได้ฟังเทศฟังธรรมแต่คืนแล้วนี่ตุปี้เพื่อก็ไปเทศคืนวากะได้จานไปเทศโอ้เปิ้นเป็นพระนักเทศเนาะมีขอบคุณท่านพระอาจารย์อันนี้เป็นการเทศตุลุงก่อนไอ้ดอกแม่กันอันนี้เดี๋ยวเอาไว้นี่เดี๋ยวผมประกาศเดี๋ยวอันนี้เอาปอนกันเนาะเอาปอนการเทศกันตุปี้สมเพชรเพิ่นจะเอาปอนการเทศออกอากาศไอ้ดอกอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโจติรโสยถาภวะสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเดี๋ยวน้องเจก็เดี๋ยวมาเก็บนี่ไปกำลึกท่านที่อยู่ตั้งบนนี่รถไผ่จอดตั้งเหนือนี่พ่องบนอยู่บนครับไปย้ายรถแปลงห้อมเพื่อเข้ากำเนาะเดี๋ยวนี้รถจอดขวางเอาหน้าออกมดในทางเหนือนะแล้วรถจะเอาอาหารการกินเอาน้ำเข้าบ่ได้แปลงห้อมไว้กำเนาะเจ๊เขาลงไปจัดการเรื่องการจราจรนะครับมั้งเอาปูนก็ได้บดินกีก็ได้วางไว้หันหมายไว้กำเพื่อเป็นห้อมเดี๋ยวนี้ปจอดเอาหน้าออกมดเปียงกันพันลื่นรถน้ำรถอย่างเข้าไปได้สักอย่างก็เดี๋ยวรถน้ำจากเมเจดีจะเอารถเอาน้ำมาใส่บนนี้ขอช่วยพอช่วยก้อยคำนอเจอเนอร์พี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่มาห่วมกินห่วมตาลในวันนี้เอาปอนตั้งบนเนาะแล้วไผ่จะปูจาพระผงปูจาเอาเป็นดวงจัตตาเอาไปเขียนเอาคนเดียวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรถตู้ไผ่หาไผ่เอารถตู้มาจอดตั้งเหนือนี่พ้องขอขยับรถตู้กับนอไม่เลี้ยงแถวรถจอดตั้งใดลุ่มตั้งเพรถตู้รถไผ่ก็เดี๋ยวเจ้าของขอไปย้ายกับนอรถน้ำจะเข้าบ่ได้ถ้ามันมีน้ำแล้วละบนนี่ต้องใจนะรถน้ำเอาน้ำมาเติมตลอดขอกำนอขอย้ายกำย้ายรถตู้ด้วยกำเนอแปลงห้อมไว้ฮั่นตัวเอามาจอดซ่อนกันตั้งหลังแต่ว่าถ้าจะเมื่อนี่ก็เดี๋ยวประกาศเอากำเดียวได้อยู่เพราะคนมันจะหาลายอยู่ด้วยกันนี่แต่รถหลายก็อนุโมทนาเนาะพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองบัดตันวันนี้มาวันพูกบัดตันวันพูกก็มาวันฮือเนาะมาห่วมกินห่วมตานด้วยกันเปิดโอกาสเปิดห้องเปิดกล่องบุญให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสทำบุญด้วยกันหอมนักหอมน้อยว่ากันแหมกรรมตุลุงยองกำลังใส่สลีหอมจืดนี่ครับ เมี่ยงสลีหอมจืดเจเนอร์ส่วนพระเนรเขาก็พอก้อยช่วยกันกำเนาะ
เน้นวัดพระสิงห์นิมนต์ทั้งนี้2 โต๊ะเนาะเอาอาหารเพลนี่ไปวางไว้โต๊ะบนกำนี่เนาะอาหารอยู่นี่เนาะเอาไปไว้ตั้งโต๊ะเพลบนกำพี่น้องทั้งหลายเต้นทั้งใต้นั่นเป็นพัฒหารเพลเนอะแต่ว่าบ่ได้บอกคือกันอะศรัทธาบ่ฮู้เหรออุ้ยยังเอาไปกินก่อนอุ้ยเดี๋ยวว่าลงทานนี่วะ จะเลี้ยงเพลนบึดได้กินแน่ขอทุกเจ้าฉันแล้วก่อนได้ไปกั้งว่าไปเลยเนาะกูถึงว่าแล้วอย่างก็ทุกเจ้ายังไม่ได้หากเลือดมึงเขาฟังฉันวะ ขึ้นทางบนเนาะมาไม่ลุ้นมาไม่ลุ้นขึ้นทางบนขึ้นทางบนถ้าอาจารย์บรรยงอยู่ทางบนเพราะคนส่วนมากจะหู้จักตุลุงดอยตุลุงยงตุลุงยองอาตมาเขานี่คนบ่ล่ำหู้จักแต่ฟังเสียงหลายคนบ่หู้จักฟังกับเสียงเมินตนได้เป็นตุลุงดอยหรอ เจอเนอร์ขึ้นทางบนเนาะทางบนไปกินไปตานด้วยกันทางบนที่นั่งพอเลอะขึ้นไปไหว้พระเจ้าพระธรรมก่อนนิมนต์ตุลุงยองนะครับ องค์เตศมาละเนอร์โหอันนั้นจะไปเสียมันตกเนอะถ้าตกได้แก่งแม่ตอนนี่แน่บ่ฟักบ่เพิกนี่นะพันมงคลเนี่ยบ่ฟักเนี่ยอันนั้นอย่างบ่กอกเนาะเอาไปตานทางบนนี่ก่อนจ่ามันยงอยู่บนตานทางบนตานผักไม้ไส้เขือเนี่ยสืบฮีดสารห้อยตามห้อยครูบาอาจารย์แตะเนี่ยผักไม้ไส้เขือหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยอย่างที่เล่าคือเนี่ยไปบ้านนั่นเอาแก่นนั่นไปตะฮือบ้านนั่นเอาแก่นนั่นไปฮือบ้านนั่นหลวงพ่อพันนี่พันมงคลเนอมูติตานแล้วก็ขยับขยายเนาะมูติบ่ได้ตานจะขึ้นไปแถมตำบลมันกีดปั่นใจหากันเนาะลงนั่งตามอัธยาศัยเนอะแต่ห่มไม่เงาตอกถ้าใดมีเก้าอี้ก็นั่งกันไปถึงสมัยปีแล้วเนี่ยมันมีเก้าอี้สักอย่างแม่ป้ากันเอาเกือบห้องนั่งคนเท่าที่นั่งก็ปื้นมาได้ก็ปึ้งก็ไม่ไปตีไปประเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเปเลอะละโอ้แม่จันบ้านโป่งมาละแม่พรแม่จันศรัทธาบ้านโป่งเทวีเอาเนอไผจะให้จะห้อมกันเทศตั้งหน้าศาลานี่เนาะต้นน้อยๆไปเขียนได้ท่านว่ากันเทศเนี่ยอันนั้นนักเทศมาละแหมสกรรมก็จะเทศละ ให้หอมเนอนิมนต์ตุลุงยองครับ ตางานอาจารย์ท่านพระครูขอบคุณได้พี่น้องต่างงานดอยสะเก็ดเนอะต่างวัดป่าไผ่บ่อทอง โดยการนำของท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนวันนี้เปิ้นปาศรัทธามาจัดหลายเนอะมาถวายเพลโดยเอากระเทียมดองกระเทียมทนอันนี้เป็นอันโอท็อปนะของเปิ้นตัวนะก็ขอบคุณแล้วก็มาร่วมทำบุญตัวแล้วตอนนี้องค์เทศก็มาแล้วนะองค์เทศได้เมตตาเดินทางมาแล้วนะก็ขอบคุณทางท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนวัดป่าไผ่บ่อทองร่วมทำบุญในงานปฏิบัติธรรมในครั้งนี้แถม1,000 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาพ่อแก้วแม่ไฮล่าเลิศนี่ก็มาจากบ้านดอกแดงตำบลสง่าปานดอยสะเก็ดเนอะเชียงใหม่แถม1-2เนอะก็มาทีมงานของท่านพระอาจารย์สมนึกสมเพชรเฮาแล้วก็มีแม่จันทราปันเมาเนี่ยก็มาจากโป่งทีวีอันนี้พี่น้องโป่งทีวีเนอะร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์จำนวนแถม100 บาทเนาะขอบคุณว่านานเนอะความจริงนี่เปิ้นจะฉลองก่อนนะท่านพระอาจารย์สมเพชรเขาเนี่ยในวันที่2 ธันวาแล้วเนี่ยเปิ้นจะฉลองกันนะแต่ว่ามันต้องเลื่อนไปก่อนฮะพัชรินนะพัชรินสายเลือดดีกะสายลือพาร่วมทำบุญแถม1-2แล้วก็มีแม่อุ้ยมั่นใจปินนี่ก็ร่วมทำบุญตานไปหน้าแถม1-2นะฮะแล้วก็แม่อุ้ยมั่นใจปินก็ร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลตานไปหา
นายภูลจิตนะเขียดกันเนี่ยเนาะจำนวนแถม1 ซองแม่อุ้ยมั่นใจปินแม่ทองศรีใจปินพร้อมลูกหลานทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาป้าอุ้ยแสนสุดาแก้วแถม1 ซองเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมนายสมคิดนางขอบคุณพี่นางเลยยินเลยตัวปีเปิ้นมีภาระขอบคุณมานานเนอะยินดีเนอะพระกันเตื้อหน้า ก็มีนายสมคิดนางหนึ่งฤทัยกันทวงศ์เนอะนางสาวจินดาภาเด็กชายกิตติศักดิ์กันทวงศ์เนอะร่วมทำบุญบ้านโป่งทีวีแถม1 ซองนะแล้วก็มีแม่บัวลาเนอะแม่บัวลาทองดีร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาป้าอุ้ยวงแม่อุ้ยคำวงดีโดยแถม1 ซองเนาะสาธุสาธุแม่บัวผันวรรณศรีร่วมทำบุญบ้านอันนี้ดอกเฟื่องฟ้านะนี่ดอกเฟื่องฟ้านะพี่ดอกเฟื่องฟ้าแถม100 บาทแล้วก็แม่บัวผันวรรณศรีทำบุญพระธาตุเจ้าศรี2 เมืองแถม100 บาทเนาะบ้านอย่างก็แม่บ้านอย่างโป่งทีวีเนาะขอบคุณเนอะอันนี้อ่านแล้วพี่อันนี้เอาไปเลยนะขอบคุณเนอะพี่น้องโป่งทีวีแล้วก็ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนนะครับเนอะเปิ้นมาแวะทำบุญนี่กับศรัทธาเปิ้นมากันจัดหลายเพื่อจะไปงานเขาดำอยู่อ๋อพ่อส่งมาแล้วแม่เนาะมาแล้วขอบคุณนะพ่อนั่งตามสบายนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนใครจะไปจิบน้ำยาสมุนไพรของตุลุงเล็กก็ได้เนอะแม่น้ำยาสมุนไพรทั้งหลายธาตุนี่นะเอาไปเขาได้ของดีมาเลยฮะแม่จันซองมีกับซองเอาฟรีเอาซองมากำขอบคุณเนอะกับศรัทธาบุญญาติโยมทั้งหลายเขียนให้เปิ้นกำเพราะเขาได้ของดีมาระเบะนะมีเพิ่มเติมอันนี้นายชัยวัฒน์ใจบังเงินนะใจบังเงินเนาะนางสาวสุธีราใจบังเงินนางสาวกาบแก้ววิไลวงศ์ก่อบ้านโป่งทีวีแถม100 บาทเนอะสาธุนะแล้วบาทเต้าแต่นั้นอันนี้สร้างพระธาตุใหม่มีแม่หลวงพัดเนอะใจคำแล้วก็อันนี้บ้านจำบอลนะครับจำตองเนาะตำบลล่องเคาะวังเหนือลำปางโอ้ร่วมทำบุญมาแถม1 ซองเนอะโอ้ขอบคุณเนอะโอ้พ่อครูอดิเรกอะนี่กันนะตุลุงกับลังอ่านตัวจริงนะดูโอ้แม่นำสุริยวงศ์เจ้าของงานขึ้นเนาะโอ้ดีกันนะได้ยินตลอดได้ยินพ่อครูอาจารย์เพิ่นอ้างถึงตลอดเป็นว่าพ่อครูนี่ตัวจริงแล้วมาจากวังเหนือล่องเคาะเนาะจำตองขอบคุณเนอะอันนี้ถวายพิเศษตุลุงขอบคุณเนอะอันนี้ฝากสมณเณรรักเนาะเดี๋ยวอันนี้เขียนชื่อแม่ด้วยกันเขียนชื่อแม่ก่อนเอามาไปเอาไปหอมพูดแม่เดี๋ยวกันเนอะอันนี้อิมพอร์ตเนาะนางอัมพรจันสิงห์พร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมทำบุญแถม1 ซองเนอะแล้วก็มีแม่นายจำปีพรหมเพียงช้างก็ร่วมทำบุญพร้อมลูกหลานบ้านป่าขามแม่โจ้สันทรายเนี่ยพี่น้องแม่โจ้สันทรายเนาะทั้งหมดอาจารย์สมเพชรนิมนต์มานี่แป๊บเดียวนะฝากซองหน่อยอาจารย์สมเพชรว่าใจสุมาเด้ออาจารย์สมัครอาจารย์สมัครนายประพันธ์นางรุจิรานะวงสุราเนี่ยเดี๋ยวไปวงศาสุลาลิศนี่เนาะโอ้ตุลุงอ่านโหพิษเรียบไหน100 บาทเด้อสาธุท่านอาจารย์สมัครเดี๋ยวมาเดือนนี้กรรมนะครับนะฝากซองกรรมก็เจิญเนอะพี่น้องโป่งทีวีไปใครอยากกินข้าวเนอะวันนี้ไปฮับข้าวต้มได้
แล้วโฮงตาลก็มีนะวันนี้ก็มีแม่บุญปั่นพัติยะอันนี้เปิ้นห่วมทำบุญเฟื่องฟ้าอันนี้อ่านไปแล้วเนาะแม่สมบูรณ์ปวนปันมาอันนี้อ่านไปตะกี้แล้วเนอะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องศรัทธาเอาเลยแม่จะอ้อมอย่างมาโอ้วันนี้เปิ้นมาทำบุญวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็มีเนอะก็ขออนุโมทนา3 องค์19โยมเขาได้ของดีมาระเบมาไหนๆก็มาแล้วจะทำบุญเผื่อก็ได้ด้วยไหมก็มีเพิ่มเติมโอ้วันนี้ดีใจหันแม่จันไปขายถั่วเน่าได้กะเขาว่าฮะขายถั่วเน่าเนาะอ๋อนะแม่ลัดดากันทวงโป่งทีวีแถม1 2เนอะแล้วก็มีแม่เสงี่ยมชัยนามนะฮะบ้านโป่งทีวีอันนี้ทำบุญกับตนกับตัวแถม20 บาทได้แม่ตนคนไหนครับไปจ้องเหรียญไปนะพ่อนะที่ครูบา40,000ปืนต้นมะม่วงนี่นะขวามือนี่ดูแม่ข้าได้ของดีไปจองได้ครับที่ครูบา40,000ด้วยไปจองเหรียญได้นะอาจารย์สมัครเดี๋ยวครับฝากให้เน้นรักเอาเปาะจมูกไหมนะเปาะจมูกไหมแม่จันพร้อมด้วยครอบครัวเนอะพระธาตุแถม1 2เนาะสาธุเนอะแม่เอาอย่างมาเลยโอ้วันนี้ปีไหลน้องนักแต่กึดใจได้ค่อยใจเติงดูอีแม่กำมาเป็นห่อพวกอย่างนั้นหนังสือพิมพ์ง่ะโอ้กดนึกว่าซองเมาเลยตะกี้ไปถามหาเน้นรักเพื่อจะมาวันพูกกันเด้อ11แล้วก็ใครจะหอมฝากตุลุงไว้ได้นะตุลุงก็เอาฝากตุพี่สมัครนี่สมัครเปิ้นจะเก็บไว้ให้เนาะบางตนบางองค์เปิ้นก็ย่ำได้มาแต่ท่านพระครูวรธรรมนาถเด้อวัดหนองเหียงจะมาตอนบ่ายบัดเดี๋ยวนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วบ่ถึงเตื้อบ่ได้แต่บัดเดี๋ยวนี้ที่แน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวจะได้ฟังน้ำฟังธรรมกันเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์พระทีธเนศจิรวัฒนเมธีนะเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวจังหวัดพะเยาวันเนอสถานเนี่ยอุ้ยเปิ้นเทศม่วนตุลุงนี่เป็นแฟนคลับเปิ้นน่ะฟังทุกนัดนะเพื่อจะมาเทศวันศุกร์จากหนองบัวจังหวัดพะเยาจะเทศเรื่องอานิสงส์การตาลดอกไม้นี่จะเป็นจะใดเนอะจะดาเนอะตั้งอกตั้งใจฟังเทศฟังธรรมช่วงเจ้าก็ตั้งแต่10 โมงบัดนี้เริ่ม5 นาทีนะผมเนอะองค์เทศก็มาแล้วปูจานมาไหนเอาพ่อส่งแต่แล้วภาคตอนบ่ายนี้ก็พระครูวรธรรมนาถนู่พระครูวรธรรมนาถอยู่วัดเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อนักเทศเสียงทองจากดอยหล่อเนอะจะมาเทศในภาคตอนบ่ายเวลาบ่าย2 ถึงบ่าย3แต่วันนี้ก็เดินทางไม่เอาอย่างโอ้ขอบคุณเนอะโอ้ดีละอาหารการกินเนาะยินดีหลายๆเนาะนั่งนี่ได้กินได้ทานหัวบุญกุศลแม่เอาซองมานี่ก่อนทุกลุงอ่านก่อนเนาะลูกหลานลูกหลานเพิ่นท่าฟังนะเดี๋ยวมีเพิ่มเติมนะมีเพิ่มเติมก็มีแม่น้อยมีชัยนะบ้านโป่งทีวีร่วมสร้างพระธาตุเจ้าสี2 เมืองแถม50 บาทมาเลยแม่แล้วบัดตอนนั้นก็มีแม่ชื่นใจไพรวันบ้านปางน้ำทุโอ้ปางน้ำทุก็บักไก่เนอะที่นี่บัดใดนะก็ห่วมทำบุญวิทยุคลื่นสีขาวแถม200 บาทเนอะนี่มาถึงเปาะกันไปหมดแม่ชื่นใจไพรวันนะมาใช่พี่นานไพรวันมาใช่อาจารย์มหาไพรวันล้น1 2 3 4โอ้เครื่องเสียงดังไปแล้วเช็ค1 2ไม่มีตุลุงยองนี่อ้วจนทานไม้มดไปเป็นตัวแล้วเลยอยู่ไหนยังบ่มาได้ไหมท่านมหาสมชาติวัดหนองยาวอย่า
ลำปางตั้นมหาสมชาติศูนย์ปฏิบัติธรรมอย่างก็อยู่ในโควะในมนต์ออกมากำเนิดสถาไขหันอู้แอบตนได้วะนั่นมหาสมชาตินิมนต์ออกโคได้แล้วเนอะเพราะเปิ่นนอนในโคบนพระนี่ตีอีแม่เขาปูจาเอาไปใส่ในอุ่งบนเนาะอุ่งผักดังใต้บนเอาใส่ในอุ่งสัวอุ่งเซอุ่งสะระเนอุ่งสัวฮับเอาใส่ในอุ่งบนเนอะ3 องค์เนี่ย20 บาทแล้วไผ่จะหอมกันเตศกันทำอยู่ตั้งหน้าเนอะองค์เตศมาแล้วนะประเดี๋ยวนี้หอมตั้งหน้านี่ปักเอาเสียบมาเลยมันมีเหล็กเสียบอยู่ละพยาตานหาตุลุงวัด บุพารามตุลุงวัดปางงิ้วต้นปุ้นต้นเพจะแปลงขั้นใดอีแม่จมตะแกะขึ้นอยากไปอยากง่าวไผ่แปลงเนี่ยเฮาเนี่ยเนอะ มันแปลงบัดตันนี่แม่เหยมันจะค่ำปูนอยู่ในรถก็จะด่างก็เลยว่าเอ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านหูผาผู้ห้าขอมันขึ้นได้ก่อนเถอะเรื่องอื่นว่าไม่รู้ตุลุงดอยเลยแปลงฮาวมาใส่ครับปัดตอดโดนตึงจมตึงแจ้งขั้นใดหลังอันนี้นะผักนี่นะประเดี๋ยวจะแปลงให้ไหมอันนี้ตีเปิลอันคืออะไรนี่โหยังมีแผ่เมียงมาก่อนอันนี้เมียงอันนี้พระผงตุลุงดอยบ่มาแต่เนอะตุลุงดอยจะมาตอนบ่ายตอนเจ้านี่มีภารกิจที่วัดปางงิ้วตุลุงดอยส่วนท่านมหาสมชาติอยู่ในโคกำลังอาจจะออกมาเปิ้นได้ลูกเจ้าจะไปได้ไปนอนพักเจ้าเอาเฮงเหตุกรรมก่อนตุลุงดอยสำให้ตุลุงยองสำให้ลูกเจ้ามนตุลุงยองต่อนะครับต้องขอบคุณดังท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะครับมาแจมเป็นกรรมมันแน่นใจแต่ว่าไปนี่เปิ้นเป็นเจ้าของที่เลย ลูกพี่ใหญ่เขานะเปิ้นใจดีแม่น้อยตันหลงก็ห่วมตำบลเจดีย์100 บาทและโป่งเทวีหมายเมนแม่บนลาทองดีอุทิศบุญกุศลตามไปหาป้าอุ้ยวงแล้วก็แม่อุ้ยคำนะทองดีตัวเต็ม200 บาทแม่คำปักตางตะลี่เนอะแม่คำปักตางตะลี่ห้วยทรายร่วมตำบลมาแถม2 ต้นเนอะแม่คำได้ยินนะว2 ว 8ทราบแล้วเปลี่ยนเมตตารักชาติอันนี้โป่งเทวีเนอะร่วมทำบุญกับตนกับตัวตานไปหน้าจำนวนแถม50 บาทแล้วก็สร้างพระธาตุเจ้าศรี2 เมืองแถม200 บาทมามีป้อน้อยอุ่นแม่จันเทพนะฮะวงรักษาศีลเนาะบ้านโป่งเทวีเนอะแถม200 บาทเนาะแล้วก็มีแม่พรชัยอินบ้านโป่งเทวีแถม12เนี่ยพี่น้องโป่งเทวีมาจัดหลายนะมาติ๊กแม่มาหอมเพ่นะไปเขาได้ของดีของฟรีไม่มีในโลกถ้าเขาได้โชคลาภมาตอนนี้แผ่นดวง19 บาทเอาเลยเขียนเลยแม่เขียนเลยมีด้านอ่ะถ้ามันหมดแล้วก็เอามาแถมแม่สมเพชรอันนี้เขียนอันนี้น้อยอันนี้ว่าอะไรเนี่ยแม่สมเพชรบ้านวงกลุ่มนะก็แถม200 บาทนามสกุลลุงอ่านมาได้ถ้ามีแถวนี้มาบอกกันหรือเปิ้นเขียนวัดไปหน่อยฮะยานนสารตัวอี้มันไปอ่านได้ยังไงตัวลุงซ้ำจบป .4 ซ้ำสุมาด้วยอาจเจริญบอลฮะบ้าแม่นแม่มาหลายก็อยู่บ้านไหนบงกลุ่มเนาะฮะใส่เลยฮะใส่เลยป้อกันเลยไปอย่างแล้วก็มีพ่อสนันแม่วันละพายกันเนาะฮะวันลบแล้วก็อย่างการพากะนามสกุลการพากะปงกลุ่มเนอะแถม1 2นะไม่เอาอย่างอันนี้พิเศษตุลุงน้อยแม่อย่างนี้แม่น้อยแม่น้อยตันหลงอันนี้เป็นการเตะตุลุงเนอะขอบคุณนะแม่เนอะอยู่บ้านไหนเหรอพี่น้องขุนลาวมาด้วยกันเนาะดีแล้วพระสงฆ์เนาะพระสงฆ์โน้เพิ่นมาถึงวันพระสงฆ์โทษดีละอยู่ด้วยกันนี่ก่อนแล้วก็มีแม่พ่อเมืองใจแม่จารีนะวงพันธุ์กันเนี่ยก็
โป่งทีวีเนอะร่วมทำบุญแถม5 แพ็คน้ำ5 แพ็คแล้วปัจจัยแถม100 บาทเนอะนายสอนชัยนางสิริพันธ์แสงมานะบ้านโป่งกลุ่มแถม1 ซองน้องเด็กหญิงนันพัดเนาะสมาเกตนี่ก็เบิงโป่งกลุ่มเหมือนกันเนอะอายุ5 ปีนะขอน้องปันใหญ่ปันสูงเนอะปันใหญ่ปันสูงแม่ชื่นใจไพรวันบ้านป่างน้ำทุร่วมทำบุญปูจากันเทศอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อสิงแก้วแม่ตุมมานายนพรัตน์โดยชัยโยแถม1 2เนอะแม่บัวเขียวสายทิศชัยเนาะถูกต้องเหรอแม่บัวเขียวสายทิศชัยแถม1 2เนอะสาธุและเฟื่องฟ้ามาแถม2 ต้นนะแม่ชื่นใจไพรวันก็ปังน้ำทูเนอร์ก็แถม2 ต้นแม่จะเอา4 อย่างนู้ก็ไปคุยเนอะเสียงมันจะหอนนะเจ๊ก็ขออนุโมทนาในสายบุญกุศลกับพี่กับน้องกับศรัทธาญาติโยมด้วยเนอะโอ้พี่น้องเบิงกลุ่มก็ดีพี่น้องโป่งทีวีพี่น้องศพเตี้ยกำลังหลั่งไหลกันมาแหมหงตาลมีตะปูนแม่เอาใส่จองพระไปปุ้นเลยที่ครูบา40,000 ปุ้นเนอะไปที่ครูบา40,000 ปุ้นลูกเดียวไปถามตุลุงหมูเรื่องพระแม่เหรียญละ100 บาทไปจองแล้วก็เอาบัตรจองไปด้วยเอาใบจองไปด้วยเนาะก็ขอน้อมถวายครูบาอาจารย์ที่เปิ้นกำลังมาก็วันนี้องค์เทศก็เดี๋ยวรอสักกัมหน่อยว่าได้เวลาเลยถ้าได้เวลาแล้วก็อาจารย์ท่านพระครูจะดำเนินการต่อไปดังนั้นก็ขอเชิญเนอะเข้าใจเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนอะให้จะห้อมการเทศเนอะที่หิมเก้าเสาฮะนะห้อมการเทศกันตามที่หิมเก้าเสาฮะเนอะตามเจตนาโอ้อันนี้ไผ่เอาสลีบอมจืดมานี่นู่เอาเมี่ยงมาเลี้ยงพี่น้องศรัทธาดูมาหลายกรรมดูก็เดี๋ยวก็จะให้เปิ้นแจกเนาะตอนกินข้าวแล้วก่อนนะโอ้พี่น้องขุนลาวพี่น้องเจ้าภาพเนาะขุนลาวก็เดี๋ยวเฮ้อันตุปี้เขียนเดี๋ยวผมตุลุงมีมือท่านมหาเดินนั่งนี่เขียนนี่ป้อครับพระสงฆ์เอาเก้าอี้นั่งนี่ขออนุโมทนาวันนี้จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันเด้อกระจายไป8 จังหวัดกันเด้อหลายขึ้นที่เราได้ส่งกระแสเสียงไปเพราะฉะนั้นก็ตังคณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองบางคนนี่ก็ย่ำหันตัวจริงเสียงจริงเด้อท่านอาจารย์ทีธเนศนี่เปิ้นเทศธรรมเพื่อจะเทศวันศุกร์ต่อจากตุปิโอเนอะวัดต่อเมืองลังและก็ตุปีอาจารย์ท่านพระอาจารย์ทีธเนศนี้เปิ้นอยู่หนองบัวพุ่นเนอะวัดหนองบัวก็เปิ้นก็เป็นนักเทศขึ้นสีขาวเฮานะเปิ้นเอากาบอ้อมอย่างได้โมดก็ม่วนจับหวานยังหนุ่มอยู่นะสถานเด้อเปิ้นยังหน้าละอ่อนอยู่นะสัก20 ป่ายเนี่ยก็เนาะอายุเปิ้นมีแล้วเนาะเขียนนี่แล้วเนี่ยมหาสมชาติเพิ่นเคยหานแต่เจ้าแล้วนั่นกะโอ้เจว่าเปิ้นมาตึกตุลุงไปเคยหานพระมหาสมชาติเนาะมันกู้แฝดกับตุลุงเนี่ยแต่ตุลุงเป็นอ้ายเปิ้นเนี่ยเปิ้นอยู่ลำปางมีนี่แล้วเนอะเปิ้นอยู่หัวเวียงเคยหันวะรับก็ฟันหันวะเอาญาติโยมดังจ้ะได้กะไปฟังปิกเด้อก็เดี๋ยวท่านมหาจะแจกของดีอยู่พี่น้องศรัทธาที่กำลังมาก็ดีเด้อตอนนี้กำลังทยอยกลับมาภายจะใส่คันสินคันสุมาใส่คันแก้วทั้ง3ก็เจิญได้เด้อเจิญได้ไพศาลนะครับไพศาลครับในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เนาะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน
ตังบนนั้นก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้เมตตานั่งนักอยู่ตังบนแล้วก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมวันนี้ได้รับความเมตตาศรัทธาญาติโยมเนอได้เดินทางครูบาอาจารย์ก็มากันหลากหลายที่เพราะว่าวันนี้นะเป็นวันที่3แล้วเนอะโยมเนอะเรือดำ2 ราตรีตำปุ้นได้แม่เนอะจองพระตำปุ้นเนอะจองเหรียญนะมาแถมแล้วก็ขอบคุณซองก็มาเรื่อยๆตุลุงอ่านผ่านพ่อครูอดิเรกแม่นำสุริยวงศ์บ้านลำตองฮะตำบลล่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางร่วมทำบุญตันไปหาป้อหลวงตันใจคำเนอตานดอกไม้ตัวนะขอบคุณเนอป้อครูอดิเรกแต่นี้เปิ้นยังบรรนำใจก็ยังตานให้ป้อเปิ้นตัวเนาะเรื่องครับผมตอนนี้จะได้เวลาตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอยู่กับที่นึตีกองอนัตสัญญาณแล้วก็จะขอมอบเวรประเคียนไม้ไปทางบนอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมจะได้ดำเนินรายการฟังเทศฟังธรรมกันต่อไปเจริญพรขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมตัณสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านขณะนี้เวลา10 โมงกับ10 นาทีได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีการไหว้พระหับศีลแล้วก็ฟังธรรมจับบอกกองตีกองก็บดเนาะบดมาก็เย็นมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหาที่นั่งเนอหาที่นั่งแล้วกำเดียวจะนิมนต์สามเณรน้อยวัดฝ่ายหินเอาขันไปไผ่จะหอมกันเตดก็เอาใส่ที่ขันเน้นน้อยนี่นะเอาไปเลยลูกเน้นน้อยไปครับเน้นนี่ใจได้สาธารณประโยชน์ไปญาติโยมกันเดียวเจริญปอนจะปูจากันเทศวันนี้นักเทศลูกพะเยาพูดมากันนะไก่เดินทางมา4 ชั่วโมงจากพะเยาแล้วก็มาวังเหนือแล้วก็มาร่วมงานกับพี่น้องศรัทธาเฮาทั้งหลายปุจจานวันนี้จะเป็นท่านพระครูชลทานพิทักษ์เด้อแต่ว่าเป็นท่านปลัดจำนัน2 วันวันนี้เป็นท่านพระครูชลทานพิทักษ์2 เป่ามีที่โต๊ะกรรมการบ้างไหมยมไปให้แม่เป็นธุระให้แม่หน่อยโต๊ะบริจาคญาติโยมจะหอมกันเทศก็ตีเนนเนอะขั้นเวลาตุลงมีชื่อค้างก่อนขั้นเวลาสัก5 นาทีนิมนต์ตุลุงยองรวดประชาสัมพันธ์เรื่องหอมกันเทศตัวตอนนี้นิมนต์ตุลุงยองไปแล้วกัน เข้าห้องน้ำกันเดินทั่วเน้นตั้งข้างตั้งอย่างเดินไปญาติโยมจะปูจากันเทศก็เจริญปอนเดินไปตั้งปุ้นต้นไม้ปุ้นตยเดินไปรอบได้ร่วมบุญด้วยกันตานด้วยกันกำเดียวช่วงที่เปิ้นเทศก็ขอครูบาอาจารย์ปั่นปอนอยู่ที่หัวคันไดนี่เหตุตนเนาะ ถ้าขึ้นมาจะเป็นการได้รบกวนการเทศเนาะอันนี้การเทศเจริญปอนเนอร์ญาติโยมปูจากันเทศที่เนนสามเณรได้ถือพานไปเดี๋ยวเราจะได้ไหว้พระหับศีลกำเดียวศรัทธาเกียมตัวจะได้มาจุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยก็จะเจิญศรัทธาตามที่ได้ฟังตุลุงอ่านชื่อก็จะมีศรัทธาเบียงปะเป้าพ่องตั้งดอยสะเก็ดพ่องเจิญมาจุด
ธูปเทียนจุดธูปที่หลวงปู่ทั้งสามเรียบร้อยแล้วเขาก็ไหว้พระหับศีลอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเอาปอนเลยเนอะยะถาวาลิวหาปุราปะลิโปเลนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโจติลโสยถาไม่มีป่อสุพจน์แม่จันทาอยู่บ้านสันปูเลยหนองแก้วหางดงและหมายมีปัทมุลสัทธาลูกเต้าลันเลนตั้งหลายแม่นางแสงอินตุนคำบ้านบวกหนองแก้วหางดงและหมายมีศรัทธานางสมศรีน้อยปัญญาบ้านบวกหางดงและหมายมีปัทมุลสัทธาปอถาวรแม่สมศรีไซคำมนบ้านเมืองง่าหางดงและหมายมีแม่ตุมมาจะเงาบ้านบวกหางดงบ่าเต้าแต่นั่นหมายมีนางสมศรีน้อยปัญญาพร้อมกับลูกเต้าลันตังเลนตั้งหลายอยู่บ้านบวกหนองแก้วหางดงและปิยธิดาจีนนาอยู่บ้านบวกหางดงหมายมีแม่จันสมบุตรเทพบ้านถวายตำบลขุนคงอำเภอหางดงเชียงใหม่ท่านทั้งหลายได้เสียสละเวลาจตุปัจจัยทายทานมาทำบุญสร้างเจดีย์พระศรีสองเมืองม่อนดอยนางแก้วที่นี่กรรมกรรมปรารถนาของเจ้ามูราชศรัทธามีด้วยประกาศฉันใดก็ขอให้สมดังกรรมกรรมปรารถนาภายแผ่เพียงถึงญาติพี่น้องเจ็ดเจนเขาคูณเป็นเก้าเก้าเจนเขาคูณเป็นแดนแสนเจนเขาคูณเป็นขนาดเขาทั้งหลายได้รับของกินของทานแล้วจงมาปัตตาอนุโมทนานั้นจงจังมีสมดังกรรมภาษาบาลีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกเวนัสสันตุมาเตภวัตวันตาลโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังอุดาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังโอ้ห่างดงพูดก่อนเนาะโอ้มาด้วยเสียงนู่นนี่ มาตามเสียงเบิดกับฟังตุลุงเพิ่นอ่านแห่งกรรมปั่นปอนอ่านชื่อกับเฮอโมที่อยู่ทางบ้านเพิ่นได้ยินตัวโอ้เป็นว่าแม่สมพศพุ่นโลนี่เขาฟังอยู่บ้านว่า เป็นว่าพศไปโดนนางแก้วพุ่นนี่อย่างแห่งลายเดียวก็ได้จะฟังเทศแล้วเนาะอันนี้กันเทศกะอันยังนี่เอาพระต่างๆเดี๋ยวแม่เอาไปจอมคนเดียวพุ่นเนอะอันนี้เสงเงียมอย่างนะนามสกุลอย่างนี้ปียารมอยู่บ้านมอนสันกำแพงอนุโมทนาพร้อมลูกหลานแม่วิมลสิงแก้วพร้อมครอบครัวอยู่บ้านสีมาลามบ้านมอนสันกำแพงโดคนสันกำแพงมาปะคนหางดงได้มาทานกันที่นี่เอาปอนเนอร์แมนเนอร์สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังแม่เอาไปบรรจุเอาไปจอมคนเดียวปุ่นถึงลูกเนี่ยปุ่นด้วยใส่คนเดียวในหม้อเลยลายสุดท้ายเนอะนี่นะมาเดี๋ยวจะฟังธรรมละดอกไม้เอาไปใส่ขันแก้วทั้งสามบุญนะเอาไปคนเดียวเลยแม่เอาผ้าเอาอย่างมาเอาไปใส่คนเดียวดอกก็เอาใส่ขันแก้วทั้งสามใส่ขันศีลขันน้ำตาลเอาเกณฑ์เนาะเกณฑ์เลยโอ้เป็นยังเย็นเย็นมาฝากเคอรี่มากะโอ้ญาติโยมเขาก็จะได้ฟังเทศฟังธรรมเนาะอนุโมทนามาคืนปกใกล้เขาตอนแต่ปอกเกณฑ์อยู่ที่ไหนอยู่บ้านไหนมาไงชื่อเอาปอน
บัดนี้หมายมีปอดีแสนเตจะบ้านขุนเมืองงามป่างิ้วและหมายมีนายแก้วนางสมปินที่แหลมบ้านขุนเมืองงามตาลน้ำ5 แพ็คเอาแล้วก็หมายมีแม่อุ้ยดีแสนเตจะบ้านขุนเมืองงามป่างิ้วพร้อมกับญาติกาพี่น้องและหมายมีนายพงศักดิ์ชัยทิพย์บ้านสันทรายเชียงใหม่หมายมีแม่ธรณีโหใจก่ะแม่ธรณีนะเบิ่นตานหาหมายมีครอบครัวชัยทิพย์อำเภอสันทรายหนองจอมพร้อมครอบครัวทำบุญเป็นกันเตศตานเทวบุตรเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรแม่ธรณีทั้งหลายกรรมคำปรารถนาของท่านทั้งหลายมีโดยประกาศฉันใดขอเฮสมดังกรรมกรรมปรารถนาจุยังจุประกาศนั้นจงจังมีสมดังกรรมภาษาบาลีอโลคยาปรมาลาภาสันตุทีปรมังทานังวิสาสาปรมายาตินิปปานังปะละมังสุขังอันนี้กันเตศเอาเสียบมาเลยเสียบต้นฮะนี่อนุโมทนาเนอปอนเนอศรัทธาเกียมฟังธรรมเนอพระไอ้ป่อไปใส่คนเดียวเอาไปจอมปุ่นเนอในองค์ในหม้อเนอนี่นะแล้วไปเอายาอมจอมเนอเผลอไปเอาเมี่ยงไปใส่องค์อย่างนี้ก็ยุ่งกันนะเกียมฟังธรรมกันเนาะต่อไปนี้ได้เวลาที่จะได้ฟังธรรมแล้วก็ญาติโยมได้นั่งประจำเก้าอี้บะหมี่ก็มีข้างศาลาเสาะหาที่นั่งกันก็วันนี้อาจจะล่วงเลยเวลาไปสักน้อยเพราะว่าญาติโยมเปิ้นหลั่งไหลกันมาทำบุญหลายเกียมเนอญาติโยมจะได้ฟังธรรมกันวันนี้ได้ฟังนักเทศมาไกลวันนี้นะลูกจังหวัดพะเยาพุ่นมาวันนี้ผู้ที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็จะได้ขอเชิญพี่น้องศรัทธาตัวแทนศรัทธาตังดอยสะเก็ดเอาเหียท่านหนึ่งบ้านอย่างก็ได้แต่กี้ปั่นปอนปางน้ำทุเนาะพี่น้องปางน้ำทุมาคนหนึ่งแล้วก็พี่น้องปางงิ้วมาคนหนึ่งแล้วก็พี่น้องหางดงมาคนหนึ่งตัวแทนมาขึ้นมาแบบเดียวนี้เลยปางน้ำทุ1 คนปางงิ้ว1 คนหางดงเชียงใหม่1 คนเจริญปอนเลยตอนนี้เลยไอ้แม่อปอนนี่เนาะแม่สงวนร้านแปลงอยู่บ้านไหนเชียงใหม่บ้านอย่างในเวียงกะในเวียงวัดดาวดึงดาวดึงมาดอยนางแก้วเอาฟังธรรมเหี่ยก่อนเนาะฟังเมื่อเถอะเอาปอนอย่างย่อรายการวิทยุเนี่ยฟังขึ้นห้องเนาะเอาปอนเนอสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังไอ้แม่ไปเสียบมันเลยกันเทศเสียบคนเดียวโยมกันเดียวถ้าว่าช่วงเทศนี่ก็โยมตาลนิมนต์พระคุณเจ้าปั่นปอนที่หน้าคันไดนี่1 ตนเนาะจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตอนนี้ตัวแทนศรัทธาปางน้ำทุอันนี้ปางงิ้วกันเนี่ยแม่จันปางงิ้วยืนขึ้นแม่เป็นยังยืนขึ้นเลยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ตัวแทนศรัทธาปางน้ำทุแล้วก็หางดงมาคนตะกี้จุดธูปตัวแม่จุดธูปตัวจุดธูปตัวอันนี้บางท่านก็ว่าไม่ยิงจุดได้ว่าได้ถึงวันก็ไม่ยิงนะ1 เข้า ถึงวันไม่ยิงนะลูก1 เข้าแจ่เข้ากะยะกินกะไอ้ป้อมาเลยอยู่วัดดาวดึงศรัทธาดาวดึงมาจุดที่หลวงปู่ทองอันนั้นเป็นศรัทธาปางน้ำทุจุดที่หลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็หลวงปู่พ
ระสุนทรปริยัติวิกรมส่วนศรัทธาวัดดาวดึงอันนี้จุดที่โหบไทยหลวงปู่ทองหลวงปู่พระพรหมมงคลวันนี้เราได้ร่วมบุญด้วยกันศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายจะได้ไหว้พระสมาทานศีลแล้วก็ฟังธรรมเอาไม้ขึ้นมาบนนี่แถมตัวเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้ทำหน้าที่เป็นมัคคณายกกับนิมนต์ครับตุเจ้าอเนกประสงค์ได้แล้วนี่ล่ะไหว้พระพร้อมกันเด้ออิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตโฆสังฆังนะมามิต่อไปสมาทานเบญจศีลเจิญท่านทั้งหลายว่าพร้อมกันเด้ออาตมาจะจักเฮอเป็นเก้ามะยังพันเตยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสระเนนะสหปัญจนิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหจาศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา
มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ติสรณะกัมมนังนิหิตั อาง มะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อตินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ กาเมสุวิชชาจาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌัปปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมานัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย นิปานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะลาไสยังปันติโตตังโนมากังโอทิสิตุงธัมมังธัมมะมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมาสืบกรรมกึศยุดเจตนาเสริมสร้างโกศล ปาติมาสนำปาปวงโจรสันสังสืบสร้างกุศลนามนเยืองนั้นเฮยเป็นกุศลเดล
แม่นาดหอขอเอาพระพุทธไว้เป็นเตจังกับตังพระธรรมพระสังฆาเจ้านั้นเป็นสารณะเตเปิงก่อนสิ่งงานนาหาจักเฮนั้นสมดังกามมักกามหาดหนาแก่สมณะสัทธาและมหามูลสัทธายิ่งใจใหญ่น้อยเตมาห่วมกันกินตานสร้างกุศลนาบุญจุนนาจอยมีจิตใจห่วงห้อยบรรลาบุญกินหนอมุนตานมาห่วมสืบกำกึดหยุดเจตนาห่วมสืบนาสาบังห่วมเกณฑ์ห่วมตานสร้างปาลมิธรรมติมอนพัจเจ้าสะเลมสองเมืองนี้นาสัทธาตันเจ้าใจใสมีบุญมาสร้างปารมิธรรมก็เกิดบนเกิน
มาห่วมก่อบุญก่อเจดีย์ดีงามว่าอันปาลมิธรรมจากเกื้อหนุนเตือมนำปาศรัทธาไปสู่ตั้งเดแลนาขอยกมือ10 นิ้วตั้งปวงบาลานดอกไม้ยกยืนน้อมถวายกราบสักการยังองค์พระพุทธปฏิมากรพระพุทธรูปเจ้าสรีสีสองเมืองม่อนดอยนางแก้วขอกราบถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการในร่มเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านเจ้าท่านพระอาจารย์พระครูโสพลปริยัติพร้อมทั้งท่านเจ้าพระอาจารย์พระครูชนลทานพิทักษ์ตลอดจนถึงเหล่าบรรดาศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัทท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนได้ร่วมกันมาสโมสรสันนิบาตในอาวาสแห่งนี้อันหนึ่งบัดนี้ขอเจริญพรมายังเหล่าบรรดาศรัทธาพี่น้อง FC ผู้น่ารักทุกท่านผู้ที่ติดตามอยู่ในวิทยุก็ดีหรือว่าญาติโยมที่ได้สดับรับฟังอยู่ณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองดอยนางแก้วเฮานี่ก็ดีทุกท่านทุกคนวันนี้ปะกันละเนอปกติแล้วอาตมาภาพเฮาบ่ต้องแนะนำตัวกันละเนาะเพราะว่าท่านเจ้าครูบาผู้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โฆษกตันว่าไปหมดละว่าวันนี้อาตมาภาพเป็นไผลูกม่อนไหนมาข้ามม่อนไหนมาก็บ่ต้องแนะนำตัวละเนาะที่อยู่นี่หูจักหมดกูครูทุกคนถือว่าทุกท่านเป็น FC แห่งคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาและเป็น FC รายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกท่านทุกคนอาตมาภาพจัดรายการอยู่ในช่วง 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาติดกับ FC ชื่อดังแห่งวัดบ้านต่อเมืองลังก็เลยบ่ได้ดังกระเปิ้นเท่าใดเพราะอยู่นำหน้าคนดังไปก่อนแล้วอาตมาภาพวันนี้ข้ามม่อนลูกเมืองโป๋งดงยาขืนพะเยาได้มาเทศนาวันนี้ก็เพราะได้ร่วมบารมีธรรมแห่งท่านเจ้าพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมที่ได้ฮือพื้นที่ฮือเวลา1 ชั่วโมงซึ่งเป็นเวลาอันทรงคุณค่าได้เมตตาคืออาตมาภาพได้มีพื้นที่ในการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนอันเป็นพระธรรมเทศนาแบบเบาโบราณล้านนาเมืองเหนือเพื่อบังฮือหายสูญไปอมเอาไว้ก็หายคายเอาไว้ก็อยู่ซึ่งวันนี้ถึงคิวของอาตมาภาพได้มาเทศนาในช่วงเวลา 10 โมงถึง 11 โมงป่ายสะหน่อยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ศรัทธาญาติโยมเราทุกท่านทั้งหลายที่ยังบ่เคยหันตัวหันตินอาตมาภาพเตือโทรศัพท์มีก็ถ่ายเก็บไว้เหียถ่ายเอาเก็บไว้เหียเด้อและก็น่าจะเป็นบุคคลคนเดียวที่บ่ยอมเปิดสายหน้าใหม่
นะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันจังคัดข้องเวลาศรัทธาโทรมาจังจนกันซาวสายแล้วมันนะจังนะมันขี้รุดมัน เพราะฉะนั้นแล้วก็วันนี้มาเจอนะตัวจริงถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เปิ้นฮ้องว่าแฟนมิทติ้งนะแฟนมิทติ้งญาติโยมวันนี้ FC แฟนมิทติ้งเดย์นะถือว่าเป็นวันพบปะกันหลังจากที่ได้จัดรายการวิทยุมานะหลายเดือนเนาะเหมือนกันวันนี้ได้มาแฟนมิทติ้งเดย์พบปะกันนะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งแล้วเอาละวันนี้ศรัทธาญาติโยมเปิดบังฮือเป็นการเสียเวลาดังที่ญาติโยมเราทุกท่านได้ทราบกันว่าวันนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนากันหนึ่งผูกวันนี้อาตมาภาพจะได้นำพระธรรมเทศนาปื้นเมืองเหนือเรื่องอานิสงส์การถวายทานดอกไม้ดอกไม้ถือว่าเป็นสิ่งของที่สวยงามเป็นสิ่งที่อยู่คู่ธรรมชาติเฮามาเมินนานเพราะฉะนั้นแล้วการทำดอกไม้นำดอกไม้มาถวายเป็นพุทธบูชาย่อมมีพลาอานิสงส์อย่างสูงสุดมากมายมหาศาลยิ่งนักเพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมในชาวชนความเชื่อคติความเชื่อของชาวล้านนามักจะนำดอกไม้นำมาถวายเป็นพุทธบูชาน้อมนำมาถวายประดับประดาตกแต่งเพื่อให้สถานที่นั้นมีความวิลาศสวยงามเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาฟังกันว่าการถวายทานดอกไม้เนี่ยมีอานิสงส์อย่างใดซึ่งพระธรรมเทศนาธรรมอานิสงส์ดอกไม้นี้อาตมาภาพได้หยิบยกยืมพระธรรมเทศนาฉบับปริวัติจากธรรมใบลานของฉบับวัดศรีทรายมูลตำบลยางคามอำเภอดอยหล่อเมืองเชียงใหม่ได้นำมาหยิบยกเพื่อจะได้มาเทศนาเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมเราทุกท่านได้ตั้งใจสดับรับฟังบัดนี้เชิญชวนศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งไปในก็ดีที่จะติดตามรับฟังอย่างคลื่นสถานีวิทยุก็ดีที่ได้กำลังถ่ายทอดเสียงอยู่ในขณะนี้ได้ตั้งใจสดับรับฟังมาตามเสียงห่วมกินห่วมตาลร่วมสร้างบารมีทานกันได้ณวาระโอกาสต่อจากนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธาอันวาสัมปัญโยพระโพธิเจ้าวิหารันโตกองห่างสันติสัมรันอยู่ในป่าเจมตะวันนาอารามอันเป็นอารามแห่งในอันนานทาปินติการสามังห่างเสติห่างทั้งใบเป็นตันแก่พระโพธิเจ้าเป็นติสาเทศโยสำราญอันมีติบอกไก่เวียงสาวันเทรันจาทานเนมีพระมันว่าได้507ขาดานุก็เมลาอันหาโคในกาละเมื่อนั้นเจ้าวิ่งโกตังลายเมมหาการสาปาเทระเจ้าเป็นพันหานก็ไว้สาเซิงโปนถ้าเจ้าโดนเป็นนายนำหมู่สัตว์ข่าวโสนิปานว่าพันเตข้างแด่พระปูนถ้าเจ้าผู้ขาตั้งไหลมาประสุมจุ่มนุมกันเพื่อจักเหือเป็นเหตุแก่ธรรมเทศนาโสภากังวาอันว่าพระพุทธเจ้าต
ตนเป็นที่จังที่เปิงแก่สัมปัสสะทั้งหลายพุทธเจ้ายอมเตสันนาธรรมสั่งสอนยังสัมปัสสะทั้งหลายฮือตามรักษาศีลเมตตาภาวนาและไวยสักการปูจาแม้นว่าดอกไม้ดวงหนึ่งก็ดีเข้านึ่งปันก็ดีฮือผาตานาเอาแต่โลกุตละทำสิ่งเดียวแลบ่ฮือผาทานาเอาโลเกญาธรรมนั้นแลปตุมาโลกาปุภาจานาอาเมสติปุจานันตาพันลังภาวันติดังนี้เป็นต้นและปตุมังปุภาลุงคาอันว่าดอกไม้ต่างหลายอันมีในโลกนี้จากฮือเป็นฉันทาพันละมัคคาอานิสงส์จากเป็นพันโยจันนาแก่คนและเทวันดาทั้งหลายสันใดจะพังกรรมว่าอันว่าพระพุทธเจ้าตนเมพัญญาภาก็ไปโดยมหากรุณาก็เอาธรรมเทศนาให้แจ้งแก่เจ้าภิกขุทั้งหลายว่าอันว่าปิงกังเวดุราภิกขุทั้งหลายสุตันทั้งหลายจงทั้งภาษาหูดับฟังดังเฮาจังปวัติเตสันนาไปนานิเตลุขาพันลามาติเตสันนาวาตันติดังนี้แลอันว่าดอกไม้ตั้งหลายอันมีวันนาลังคานารังสีต่างๆกันและมีดอกบอสเมอกันเหมือนดอกไม้มีวันนาลังคานาอันใดส่วนอันว่าพันละอานิสงส์แห่งการอันได้เหือตันก่อนดีและสักการะปูจาก็ดีเตียนยอมมีสันตาหันละอานิสงส์ต่างกันและพิงกังเวดุราพิงกูต่างหลายปุภาลุงข้าพันละอันว่าดอกไม้สีขาวนั้นหากมีพันละอานิสงส์มากกว้างขวางมากนักเมื่อปุกาลาผู้ใดเก็บเอามาหือตานและปูจากวันจำละเสียนยังมาละมุนตินมดใส่ไว้นั้นมีพันละอานิสงส์แปดกับแลกันว่าบ่จำละมนตินบ่ล้างขัดสีเสียแล้วนำมาหือตานก่อนดีสักการะสักการปูจาก่อนเดโปกาลาผู้นั้นใดอานิสงส์เจ็ดกับแลดุราสุตันต่างหลายมาลาสาโตโสติปตุโหอันว่าดอกไม้สีขาวนั้นโปกาลาผู้ใดนำมาปูจาไว้สักการละหือตันพร้อมบานทุตันก่อนดีก่อนหือเสียงสำละยังมาลามนตินอันติดอยู่กับโดยดอกไม้แล้วนำไปปูจาไว้สักการหือตานบุคคลผู้นั้นใดสังเวยอานิสงส์หากับกันว่าบ่จำละมนตินก็จักได้อันว่าบูชาแล้วก็ดีฮือเป็นกับโดยวัตถุทานก็ดีผู้นั้นก็ได้เสวยอานิสงส์สามกับแลปตุโตมาเลติจิวัเลอันว่าดอกไม้สีเหลืองพันดุดังภากาสาวาพัดอันว่าปุกาลาผู้นั้นเก็บเอาโดยตนเองเดียวก็ดีใจตันผู้อื่นเก็บมาหือ ก
ก็ดีแลแต่เอามาตานและไว้สักการะปูจาดังอันแลนำเอามาด้วยตนเองเดี๋ยวแลมาจำละขันสีโดยดีนั้นปุกกาลาผู้นั้นได้อานิสงส์30กับกันฮือปุกกาลาผู้อื่นเอามาฮือใดพันละอานิสงส์8กับบุคคลผู้นำมาฮือใดอานิสงส์2กับกันว่าบ่ยังบ่ใดจำละมุนตินนั้นผู้เป็นเจ้าใดอานิสงส์6กับผู้เก็บมาฮือในอานิสงส์1กับแลดุราต้านทั้งหลายโลกามาลังปฐุมหิดอกอันมีสีมนปุกกาลาผู้ใดได้เอามาฮือตานพร้อมกับวัตถุตานและได้สักการะปูจานานกันว่าเก็บเอามาโดยตนเองเดียวแล้วก็สังเวยสันทาพลาบุญอานิสงส์4กับกันว่าฮือปุกกาลาบุคคลผู้อื่นเอามาฮือก็จักได้อานิสงส์2กับแลปุกกาลาผู้นำเอามานั้นได้อานิสงส์8กับได้อานิสงส์8กับ1กับแลกันว่าบ่จำละมุนตินั่นผู้เป็นเจ้าหือตานและสักการะปูจาก็จักได้อานิสงส์1กับแลโยปุกกาโลอันว่าปุกกาลาผู้ใดได้เอามายังบูผาดอกไม้อันมีสีดำมาด้วยตัวเก่าแล้วจำลาเสียยังมาลามุนเตมคัดสีด้วยดีแล้วกองหือตันพร้อมกับโดยวัตถุตันก็มีแลได้สักการะปูจานามก็จักได้สาเวยอานิสงส์1กับแลกันวางหือตามผู้อื่นเอามาก็หือใดอานิสงส์1กับ1ปุกกาลาผู้ไปนำเอามาด้านใดอานิสงส์ส่วนแห่งกึ่งกับแลดูลาสุตานทั้งหลายปฐุมบางผู้ผ่ามานาเวอันวันดอกไม้ทั้งหลายอันผักโกดมีสีแดงผาดูดเลือดนั้นปุกกาลาผู้ใดได้นำเอามาด้วยตนเองก็ดีใจผู้อื่นไปนำเอามาก็ดีแล้วมาฮือตันพร้อมกับโดยวัตถุตันก็ดีแล้วเอาไว้สักการะสักการปูจาก็ดีแล้วบ่ได้จำละเสียนยังมันละมุนตินดอกไม้ก็ดีแล้วนำเอามาฮือตันและสักการะปูจานั่นปุกกาลาผู้นั้นนำเอามาโดยตนเองเดียวนั้นได้เสวยอานิสงส์1กับแลปุกกาลาผู้เอามานั้นได้เสวยพันละอานิสงส์กึ่งกับแลกันว่าได้จำละยังมาลาบุญตินด้วยดีแล้วปุกกาลาผู้นั้นอันเป็นเจ้าฮือตานนั้นได้เสวยพันละอานิสงส์2กับแลกันว่าปุกกาลาผู้นั้นได้นำเอามานั้นจักได้เสวยพันละอานิสงส์1กับแลโสภิกาวเมื่อเจ้าเพกโคทั้งหลายได้ฟังยังว่าจะนังคำแห่งพุทธเจ้าเก่ายังสันทาพลาดอกไม้ตั้งมวลหลายต่างๆก็มีใจจมจุนยินดีมากนักซึ่งไว้ยังพุทธเจ้าภกวาคาแด่พระพุทธเจ้าปฐุมมาลาปุพามานาโตภามโวติตวาอันวาดอกไม้ทั้งหลายอันพาโกดเป็นสีแดงงามพาดูดดังเลือด
นั่นก็หันมาเป็นสีแดงดูมีสีแสงลัดสาวมีรังสีใสงามกว่าดอกไม้ตั้งหลายสีต่างๆและเหตุดังจะแลพระพุทธเจ้าเก่าเป็นกัตถามว่ามานาภุพาโลกาหิหาตังโลหิตังพังเวติกาโนจะเลปัทุมมากาเลอาจินตัญญังดังนี้ภิกขเวดุราเพลงโกตั้งหลายทุตโหลูกขามาลังอันว่าดอกไม้อันมีสีแดงนั้นโกตถากตากาววายังมีอานิสงส์อันอ่อนโยบนั้นมีสันใดโดยมีแต่นและปุโคอติเตกาเลมีในกาลคำหลวงพ้นไปแล้วยังมีดังผู้หนึ่งชื่อวันนามคำแดงว่าจะนังหลักขันดาอันใหญ่สูงกว่ายิ่งใจตั้งหลายในโลกนี้บ่มีดังใดจักเปรียบเทียมดังผู้นั้นได้สักคนในโลกนี้ตวงอันหวานดังผู้นั้นประกอบไปโดยราคะตัณหามากนักก็บินแลเตยังอุปโภตัตโตปัฏฐานญาภายแต่นานันโสปุริโสยังมีใจผู้หนึ่งจึงว่าทิปาลากาก็เป็นอันพาก็ไปโดยรูปาราคาหน้าใหญ่กว่ายิ่งใจตั้งหลายในโลกนี้บ่มีใจใดจักเพียบได้แลในโลกนี้ส่วนวันนางคำแดงและใจที่ปาลาคาก็มาโสมาสู่อยู่กินกับโดยกันบ่อนนั้นเต้าใดก็ตะลงขับพระใหญ่แก่มาแล้วนางผู้นั้นไข่พาสูตรลูกหาจักตีพาสูตรบ่อนใดนางผู้นั้นก็เล่นไปมาหาที่พาสูตรลูกก็เป็นอันใหญ่มากนักก็จึงพาสูตรเสียตีบนดอยตีนั่นแหละภิกขเวดุราเพโกตั้งหลายเมื่อนั้นนางเล่นไปมาบนด้านอุตากังโลหิตังอันว่าน้ำเลือดแห่งนางได้ไปตกที่ใดก็ลวดเป็นสีแดงไปแลแม่นว่าไปถูกกับโลคะลูกไม้ต้นใดก็เป็นสีแดงไปแลโลหิตนางนั่นไปติดกำดอกไม้กันลวดเกิดเป็นสีแดงไปเพื่ออันแลตัดสมาเหตุดังอันกูประตัดหาโคตจึงกล่าวว่าดอกไม้สีแดงนั้นมีสันทาพลาอานิสงส์อันอ่อนยอบน้อยกว่าดอกไม้ทั้งหลายเพื่ออันแลก็โดยดอกสีแดงก็เป็นกับโดยโลหิตแห่งดังผู้นั้นมาติ้นแปดสืบตามกันมาจนเทิงกาลบัดนี้แลภาคาวาการว่าพระพุทธเจ้าเก่าเต่านั้นแล้วเจ้าภิกขุทั้งหลายกันย่ออันโจรเลไว้พระพุทธเจ้าว่าพันเตภากวาข้าแต่พระพุทธเจ้าอันว่าดอกไม้ทั้งหลายอันเกิดมามีในโลกนี้อันมีลักษณะรังสีต่างๆบ่ปรากฏว่าสีใดสีหนึ่งกันว่าปุกาลาผู้ใดได้น้อมนำมาอันมีต่างๆหลายสีนั้นบ่นับว่าชื่อใดชื่อหนึ่งนั้นนำมาเป็นตานก็ดีพร้อมกับโดยวัตถุตานก็ดีได้เอามาสักการะปูจาก็ดีก็จักมีพละอานิสงส์เท่าใดจะโสภกาวาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ยินยังกำแห่งภัยคู่เจ้าทั้งหลายหากถามดังอันพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าภิกขเวดุรา
เพงโคทั้งหลายโสนามาปัทุมโมอันว่าดอกไม้ทั้งหลายมีสีลายสีต่างๆกึ่งว่าคิวก็ดีขาวก่อนดีมนสีแสดก่อนดีดำเหลืองก่อนดีเมื่อหามาผสมกันอันมีวันนาหลายสีต่างๆเมื่อผู้ขันละผู้นั้นนำมันแล้วคัดสีเสียยังมุนตินหมดใส่ไว้ดีงามแล้วหือจานปุกขันลาผู้นั้นได้สวยอานิสงส์36กับกันว่าหือพร้อมโดยวัตถุของอันบริสุทธิ์ผู้นั้นก็ได้สวยอานิสงส์60กับกันว่าได้เอาไว้สักการลาปุจจาปุกาลาผู้นั้นจักได้สวยอานิสงส์32กับกันว่าได้จำลามุนเตนแล้วได้ไปตานปุกาลาผู้นั้นได้สวยอานิสงส์ได้64กับพร้อมโดยของตานได้เสวยพันละอานิสงส์35กับได้เอาสักการะปุจจาเมอานิสงส์20กับแลกันว่าปุกาลาผู้ใดหาได้มาแล้วก็ควรจำละคัดสีเงือมดใส่ไว้เสียโดยเดตแม่นว่าจักเอาไปหือตานก็ดีพร้อมกับโดยของตานก็ดีหือสักการะปูจาก็ดีสันทาพละอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักเป็นดังกูตันหาคตาหากเตสันนามาเนและโสภิกาโวปเตโซนาวาสาเนปาปุนิงโซในเมื่อแล้วธรรมเตสันนาสันทาพละดอกไม้ส่วนว่าจตุปริสาตั้งสี่ก็ว่าภิกขุและภิกขุณีอุปาสกาอุปาสิกาตั้งหลายพ้องก่อนได้เถิงธรรมวิเศษคือโสตสกิตากาอนากาอรหันตาตามบนสมปานอันใดกาตาติการปั๊มเปงมาแต่ก่อนก็มีโรยในยาภากาดังกล่าวมาเนและนาเนหิตังขีญาสังวานันนาวิเศษจาห้องเหตุยังอานิสงส์อันใดหือตานยังพันลาดอกไม้ก็บรมวนกาละกวนเสียแต่เท่านี้ก่อนและนายเฮ้ยหันธรรมยังสาธุกลังกะโลมาเซสาธุสาธุสาธุตีกองกำเนิดศรัทธาญาติโยมได้ฟังเทศน์อานิสงส์การตานดอกไม้โดยพระทีธเนศจิรวัฒนเมธีวัดหนองบัวอำเภอปงจังหวัดพะเยาก็เป็นที่เราเมาเอาใจม่วนใจคนเฒ่าคนแก่ที่เก็บดอกมาใส่ขันแก้วทั้ง3ญาติโยมได้ฟังอานิสงส์ตานดอกไม้เฮาก็จะได้ตานดอกไม้แท้ๆเนี่ยนะตานกันจะได้ตานผ้าป่าดอกไม้
วันที่14กุมภา จะตาลดอกเฟื่องฟ้านะเอาตาลที่ไหนตาลที่นี่แล้วก็จะปลูกสองฝั่งญาติโยมก็เดียวกินเข้าแล้วลองไปยืนที่ตุเจ้าเพิ่นนอนหั่นน่ะไปยืนท่านพอที่เต็นตุเจ้าเพิ่นเลี้ยงกันเฮาไปยืนพอหน้าผาเพิกปุ้นที่แดงๆหั่นน่ะอันนั้นจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าเต็มหมดเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะปลูกเต็มหมดเลยใครจะเอาสีอย่างมากก็ได้เอาลูกบ้านมาก็ได้เอาปลูกเสร็จแล้วดอกเฟื่องฟ้ามันจะย้อยลงหน้าผาแฮมเบิร์นเฮามาเจียงใหม่เฮาไกลไปโอ้ตัดที่ดอกเฟื่องฟ้าเฮาจะไปเจียงไฮ้ไปพะเยาเฮาก็มาหันนะอันนี้เฮาจะได้ตานกันนะเอาละญาติโยมพอสมควรก็พอดีกับเวลาเจิญพ่อหลวงมนเทียนบุญช้างเผือกประธานเครือข่ายลุ่มน้ำกวงเจิญพ่อหลวงได้เป็นตัวแทนของหมู่เฮาทั้งหลายได้ประเคนกันเตศขอเจริญพรพ่อหลวงมนเทียนบุญช้างเผือกประธานเครือข่ายลุ่มน้ำกวงได้ขึ้นมาประเคนกันเตศเป็นตัวแทนของศรัทธาญาติโยมแล้วก็ที่เนนที่สมณเณรไปอันนี้มาแต่กี้เนาะในพานแต่กี้เรียบร้อยหมดละมีในพานก็มีไหนเน้น อ๋อเสียบหมดแล้วเสียบหมดแล้วเรียบร้อยละอ๋อก็ลืมก้อยพอญาติโยมปนมเบอร์เนอร์จะได้ฮับปอนเสร็จแล้วเราจะได้กล่าวคำถวายพระทหารกะนิมนต์ครูบาอาจารย์เกียมตัวนะครับเกียมตัวเอาบาตรเอาอย่างขึ้นมาเดี๋ยวจะได้ปั่นปอนพระทหารเฮือศรัทธานะครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามตูบตามเต้นห่มผ้าเรียบร้อยแล้วก็ถ้าตนไหนมีบาตรก็เอาบาตรมาตนไหนบ่ได้บาตรก็เดียวฮับปอนเสร็จแล้วก็เดินลงไปยิบเอาพระทหารศรัทธาหลังจากที่กล่าวคำถวายแล้วก็จะมีพระไปฮับเกณฑ์ถ้าว่าเปิ้นฮับเกณฑ์แล้วก็ศรัทธาก็ปล่อยฮั่นเด้อบ่ต้องอย่างบ่ต้องไปด่าไปอย่างก็เดียวพระคุณเจ้าเพิ่นจะเตียวลงไปแล้วก็ไปยิบเอาบางตนก็จะไปฉันตามตูบตามเต้นพระอาคันตุกะที่เปิ้นมาก็เฮือศรัทธาเป็นตัวแทนมาดาเอามาฉันในกลางศาลานี่1วงที่เหลือจากนั้นเปิ้นจะเอาไปฉันตามตูบตามเต้นหลังจากพระเนนฉันแล้วศรัทธาเฮาก็ก้อยมายิบเอาไปกินตามที่ต่างๆตามโต๊ะตามเก้าอี้อันนี้เข้าใจกันตามนี้เนาะอันนี้มนต์ครับเจิญศรัทธาเตรียมตรวจน้ำฮับปอนเนอร์ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาแห่งบรรดาครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยม FC ผู้น่ารักทุกท่านที่วันนี้ได้ร่วมกันสละจตุปัจจัยร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันเทศน์กันธรรมในเรื่องอานิสงส์การตานดอกไม้ซึ่งศรัทธาญาติโยมเราทุกท่านได้นำดอกไม้มาไหว้บูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการบางท่านบางคนก็อาจจะบ่ฮู้จักอาจจะบ่ฮู้ถึงยังอานิสงส์แห่งการได้ถวายทานดอกไม้ซึ่งในวันนี้อาตมาภาพก็ได้นำพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองนำมาเทศนาเพื่อเป็นการโพธิภายและมาชี้แจงถึงยังนิสันตะพละอานิสงส์แห่งการถวายทานดอกไม้ซึ่งในวันนี้เฮาทุกท่านทั้งหลายก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายที่ได้ติดตามอยู่ที่บ้านก็ดีหรือว่าญาติโยมที่ได้ติดตามอยู่ที่แห่งนี้ก็ดี
เอาละบัดนี้จงได้ปากันมีน้ำหยาดกับปากันหยาดน้ำแห่กุศลไปหาแก่ยังเทวดาเจ้ากรรมและนายเวรตลอดจนถึงลูกคเทวดาสัมภเวสีตึงโมตึงมวลอันใดล้มหายตายจากไปณโอกาสบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปันนรโสยะถามณิโชติรโสยะถากรรมกัมหาธนาอันท่านเจ้ามหาสมณสัทธาและมหามูลสัทธาเจ้าข้าทั้งหลายได้ร่วมกันกตาที่การปั้มเป่งตาลบัดในกาลบัดนี้จุงให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลได้มาปกงำสัมพิทักษ์ขุมขังรักษาคือศรัทธาเจ้าข้าทุกท่านจงให้ได้อยู่ดีมีสุขภาสจากอย่างโรคาพญาธิเจ้าทั้งหลายจุเยื่องจุประการนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานาสีริสนิจจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏหันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุญาติโยมจะร่วมบุญกับองค์เทศก็ถ้าจะทำบุญออนไลน์ญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ที่บ้านก็เกียมกระดาษกับปากกามาจดเบอร์โทรของท่านไปหรือญาติโยมที่อยู่ในสถานที่นี้จะนิมนต์ก็ดีจะทำบุญกันเทศกึดใจได้วันต่อไปฟังรายการตี104ทุกเวลาวันศุกร์ 4 โมงถึง 5 โมงญาติโยมจดเบอร์โทรของท่านไว้098 871 9915 098 871 9915อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ขององค์เทศก็จะบอกทุกตนไปตนใดมาเทศก็จะบอกไปกู้ตนบางทีญาติโยมที่เปิ้นฟังรายการอยู่ที่บ้านเปิ้นกึดใจได้จะทำบุญถวายก็ขออนุโมทนาส่วนตัวก็โทรไปที่พระองค์เทศไปต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารกล่าวคำถวายภัตตาหารอาจารย์ท่านพระสมุคำแสนได้นำภัตตาหารมาถวายตานตัวพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมก็อนุโมทนาบุญด้วยเกียมกล่าวคำถวายภัตตาหารเนอะญาติโยมว่าตามอาตมาท่านพระโกชนว่างก่อนเตียวไปเตียวมาเนาะภาระหน้าที่ดูแลหลายอย่างนะโม3จบพร้อมกันศรัทธานะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวาลานิภิกขุสังคัสสะโอโนจยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวาลานิ
ปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจาปิญะชนานังทีฆลัตตังหิตาญะสุขาญะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วมีมารดาบิดาเป็นต้นโดยสิ้นกาลนานเทินนิมนต์ฮับเกณฑ์แหมล้อมนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ภายอยู่ใกล้กับลูกมาเลยลูกมาเกณฑ์เน้นแหมตนฮับเกณฑ์กาตุก็ได้กาตุเน้นได้อะนะเน้นมาฮับเกณฑ์ตัวก็ได้เอากำไว้ก่อนเนาะนิมนต์กำโต๊ะไว้ก่อนเน้นมาตนลูกเน้นวัดพระสิงห์เน้นก่อนเป็นตู้ก่อนเน้นมาหำตนกำโต๊ะไว้ก่อนอุปโลกก่อนเนาะขออนุญาตครูบาอาจารย์ศรัทธากำโต๊ะไว้หันก่อนเนอะเน้นไปกำวันนี้ภัตตาหารหลายต้องแจกกันไปขออนุญาตครูบาอาจารย์ยักเคพันเตสังโฆชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพระเจ้าบัดนี้มีทายกทายิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายภัตตาหารอันว่าภัตตาหารทั้งหลายทั้งมวลนี้เป็นสังฆทานย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่บ่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าฮือแจกกันตามที่มาถึงฉะนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะหันสมควรหรือบ่หันสมควรถ้าหันว่าบ่เป็นการสมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าหันว่าเป็นการสมควรแล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจักหู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจักสมมุติเป็นผู้แจกของสงฆ์ตามกาลบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะยังปัตมะภะโคมหาเถระสะปะปุณันติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้มีอายุพรรษาสูงเหนือกว่าข้าพเจ้าอวเสสาอัมหากังสัมมเนรนังอุปาสกะอุปาสิกานังสัพพะสัตตานังปาปุณันติส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่ย่อมถึงแก่พระภิกษุสงฆ์จนถึงสามเณรรูปสุดท้ายที่เหลือแต่สามเณรรูปสุดท้ายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เหลือแต่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายย่อมถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายตัวน้อยตัวใหญ่ขอให้ทุกท่านได้ฉันได้บริโภคตามอัตภาพสมควรแก่ทุกท่านด้วยเทินข้าพเจ้าได้แจกของสงฆ์ดังนี้เป็นที่เปิงใจเป็นที่พอใจขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงได้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน
สังโฆลุจติสังโฆลุจติสังโฆลุจติเอารับปอนเนอร์บนท่านพระครูตั้งยะถาตั้งหลุมมันนะ สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกโควินัสสันโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโลธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังอายัญจักโกตะกินาทินนาสังกัมเมสุปะเดเดตาเตกาลตังเอตายาสัตานาโสปะกะปะเตโสยติธัมโมจะอายังนิตัสสิโตตนะปุจจะกะตาโอลาลาภะลัญจาเบกุณามโนปะเตนังโตเมปุญญังบาสุงกัลลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกัลลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมาสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังกัลลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตเอาตุจะเตแล้วเนอะนิมนต์ครับนิมนต์ได้ตั้งแถวแล้วก็ยิบเอาเปิงใจอันใดก็ยิบไปฉันตามตูบตามเต้นศรัทธาเกียมมาดาไว้บนนี่ชุดหนึ่งเนอะถวายพระอคันตุกะกับพระที่เปิ้นมาร่วมงานวัดสันมาเข็ดเนาะฮับปอนท่านมหาสมชาติฉันแล้วเนาะฉันเรียบร้อยวัดสันมาเข็ดฮับปอนสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังนิมนต์ตั้งกล่องอำนวยการนะครับนิมนต์ครับอันนี้อยู่ที่ไหนกันเจริญพรไหว้สาถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์เด้อเจริญพรศรัทธาญาติโยมเจริญสุขเจริญธรรมกับท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนเด้อมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะวันนี้บางพ่องก็ฟังอยู่ที่บ้านวันนี้มาพบกันแล้วหลายคนก็ติดตามกันตั้งแต่ก่อนงานเพื่อนนะศรัทธาอีปออีแม่ตั้งหลายวันนี้พี่น้องตั้งจอมตองนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะพระมหาเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ไปรับภัตตาหารเพลครับถ้ามีบาตรเอาบาตรใส่เลยก็ได้นะนิมนต์ครับพระสงฆ์องค์สักข้าเจ้าพระภิกษุสามเณรรับภัตตาหารเรียบร้อยก็จะถึงศรัทธาญาติโยมอีฟออีแม่เท่าแก่ทั้งหลายโอ้แม่อุ้ยแม่มอนแม่อุ้ยต้นเฟื่องฟ้าล่ะเฟื่องฟ้าเดี๋ยวก่อนนะอีแม่มาเพ่เฟื่องฟ้านะเดี๋ยวเขาจะจดให้อีแม่รอสักคำอาจารย์นิมนต์ครับให้มนต์ฉันก่อนอาจารย์เจ้าแม่เดี๋ยวนี่ฮะแม่เดี๋ยวจะจดให้แม่พระอาจารย์นิมนต์ฉันอาจารย์ฉันก่อนอาจารย์จะไปฉันก่อน
ฉันแต่ละ นิ อาม จาร นต์ ย์จด ครู เลย บาอาจารย์นะครับ นิมนต์พิจารณาพระทหารนะครับ เพราะตุเจ้าตนกำไม้ปุ้นนะไม่ใช่ตัวนี้เนอะตนปุ้นเปิดฉันเรียบร้อยละแต่ตัวนี้บัฉันเด้อเดี๋ยวรอเจ้าหมูเอาก่อนนิมนต์นะครับนิมนต์ตึงพระสงฆ์องค์เน้นจุตนจุองค์นะครับที่อยู่ในงานนี้นิมนต์มาพิจารณาพระทหารก่อนนะครับตึงติมาเข้ากำตึงติมาตาลตึงติมาเอวตุเจ้าฉันได้หมดนะครับถึงสามเณรพ่อตะกี้อุปโลกเรียบร้อยถ้าเหลือจากตุเจ้าแล้วก็จะเป็นของเจ้าบ้านละแต่ว่าอีแม่ลูกไหนหูมาโหอุ้ยก็เดี๋ยวว่าเปิ่นตั้งโฮงทานว่ะอีแม่ยอกก่อนตุเจ้ากันอ่ะ กูถึงว่าฟังฉันตุเจ้าไปได้หากเลือดเตื้อ อันนี้นิมนต์นะครับมาพิจารณาอาหารมีหลายอย่างนะครับมีลาบป่าวัดสถาวัดปางแฟนยำใบเมี่ยงสถาบันป๊อกแล้วก็มันอยู่ในห่อในอย่างแฮมก็มีจะหลายนะครับนิมนต์นะครับพิจารณาเอาตั้งแต่หัวแผ่วหางแม่นมดนะครับพัฒอาหารปึงใจอันใดนิมนต์นะครับซาใบเมี่ยงอยู่ทางเพศเนอคนกรุงเทพมาตอดกระถินปีซื้อนะมันว่าอร่อยดีหลวงพ่อว่าเสียเมื่อคืนมันบันรับแจ้งมาหลวงพ่อผมเป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับทั้งคืนถามโยมกินยังพ่องไอ้ยำใบอะไรนะยอกไป2 ถ้วยว่านอนรับคืนหุ่งนิมนต์นะครับพิจารณาอาหารพระสงฆ์องค์เนนห้องน้ำห้องส้วมอยู่ทางเพศเนออยู่หลังศาลาหมดของศรัทธาอยู่หลังศาลาของตู้เจ้าอยู่ตั้งหลังศาลาเพิกตั้งขวาศรัทธาอยู่ภาคซ้ายแต่หลังนี่2 ห้องนี่บัดแล้วเถอะศาลากำลังเล่งมือใจบ่ได้เถอะมีตั้งหลังหนอน้ำกินมีตั้งหลังนี่เนอะท่านทั้งหลายตีวางเต็มข้างถาดกินได้เลยยิบไปกินได้เลยตาลแล้วกินได้เลยเนอะส่วนไผ่เอาอาหารการกินมาจากตาลมาเดี๋ยวนี้ก็เอาขึ้นไปตาลทางบนก่อนก็ได้และท่านทั้งหลายว่าต้องห่วงว่าทุกเจ้าจะไปนั่งฉันกันที่ไหนนะถ้าห่วงบนเนอะเพิ่นถึงมีวิธีของเพิ่นจะเอาอย่างเพิ่นจะยิบเอาคนเดียวเพิ่นตามเจตนาเนาะเพราะว่าแบ่งกันละตามบรรดาที่มาถึงส่วนถ้าทุกเจ้าฉันแล้วเอาแล้วบ่มีทุกเจ้าบ่มีพระเนนเอาแล้วบ่ศรัทธาก็ลุยกันได้เลยเนอะทั้งหัวโต๊ะให้เป็นลาบป๋าหางโต๊ะพ่นเป็นซ่าแต่มันเป็นใบเมี่ยงมันแบบใจซาจีนนิมนต์ครับจันมหาตัวลงนะตัวลงกับนิมนต์ฉันเนี่ยอาจารย์ฉันไหนอาจารย์ฉันตั้งหลังเลยฉันตั้งหลังเลยนะเดี๋ยวผมจะดูแลนี่ให้กับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนาะโอ้อีปอจากทางใดอยู่นี่ดูหลายตีเนาะโอ้ทยอยอนุโมทนาเฮ้เนอะอีแม่ตะกี้ได้ฟังธรรมอานิสงส์ดอกไม้เนาะแล้วก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้แจ้งให้ทราบว่าศรัทธาเป็นอีแม่เขาฉันแล้วเขาฉันแล้วละอีแม่เอาไปให้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตั้งหลังเลยเฮาพิเศษกว่าเพื่อนน้อยเพราะว่าแม่นละยมแม่เจ้าสาธุโอ้ยมแม่อยู่เวียงป่าเป้าอยู่ที่ไหนบ้านมอนเชียงใหม่โอ้บ้านมอนมาหลายคนแล้วนะจ้ะเจริญปอนอีแม่เด้อฝากไปทำบุญเนาะฝากทำบุญฝากบุญอย่างเดียวละศรัทธาพี่น้องทั้งหลายวันนี้มาจากหลายที่หลายแห่งเนอะมาจากจังเจียงใหม่บ้านมอนก็ดีหางดงก็ดีสารปีก็มาเมืองฝางมัตตวาเนอะเมืองฝางชัยประการมัตตวาตวานี่ก็ม่วนกับพี่น้องเมืองฝางวันนี้พี่น้องเจียงใหม่พี่น้องแม่ขจารเนาะแม่ขจารเจ้าอีแม่บ่ได้เขียนชื่อเฮากำเตือนนี่ชื่อมาอาจารย์สาธุเจริญพรอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะเนาะฝั่งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแม่วิมลสิงห์แก้วตัวหนังสืออาจารย์งามแต่ตัวหนังสืออาจารย์งามแต่อาจารย์เขียนถ้ามีซองเขียนใส่ซองให้ผมครับผมจะต้องเอาไปเข้าบัญชีอยู่ท่านอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์ได้แจ้งให้ญาติโยมทราบตะกี้เพื่อญาติโยมอยากจะร่วมบุญด้วยกันเนาะจริงๆแล้วจะถวายพระป่าดอกไม้พระป่าดอกเฟื่องฟ้าศรัทธาทั้งหลายดอกเฟื่องฟ้าจื่อมันบอกถึงเราเนอะใครปลูกดอกเฟื่องฟ้าถ่ายตานดอกเฟื่องฟ้าจะเจริญรุ่งเรือง
เปียงฟ้าดอกเฟื่องฟ้านี่มีหลายสีนะอีปออีแม่สีขาวสีแดงสีม่วงสีชมพูโอ้กาน้ำกาไฟพระมหาสมชาติล่ะโอ้เป็นน้องลังกาสาธุอีแม่เอามาเดี๋ยวจะนโมโอ้กาน้ำกาไฟไปใจบ่ได้นี่ ใจกับบ่ได้ใจกาน้ำกาไฟให้เพื่อนอนุโมทนาบุญเนอปอสมแม่วันดีเทพพนมเนาะถวายการน้ำกาไฟดอยลังกาที่โทรไปกูเตือนเนาะได้โทรไปหากันก็แม่น้อยมีชัยเนอะโอ้สาธุสาธุสาธุโอ้เมตตาเอาโอ้ดีกะบ้านโป่งเทวีเนาะสาธุสาธุอายุมันขวัญยืนกูครูกูคนเนอะถวายตานการน้ำกาไฟรวมบุญการน้ำกาไฟความสว่างสวัยแห่งปัญญาเกิดกับอีปออีแม่ตลอดไปสาธุสาธุเนาะเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบว่าสำหรับต้นเฟื่องฟ้าเนาะครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นกำกึศของหลวงปู่นะศรัทธาทั้งหลายหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินปีน้องหลังกาเอาน้ำพริก5 ตาแดงพักหนึ่งเนาะมาเป็นน้ำโป่งน้ำพริกไข่เต้าโอ้ลำวันนี้นะไผ่บักกัดบ่อิ่มห้ามกับบานเด็ดขาดเนอะบอกว่ามาหม่อนพระศรีสองเมืองบ่ได้กินข้าวอีห้ามได้ยินนะห้ามหือได้ยินเนอะเดี๋ยวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเรียบร้อยแล้วอีปออีแม่ศรัทธาต่อเลยเนอะแบ่งปันกันไปคือคนเฒ่าคนแก่ก่อนถ้าคนเข้าคนแก่เปิ่นมาบ่ได้ก็จ่วยกันพอเนอะลุกมาตุ้ลุงมีอย่างจะแทรกกะครับมีครูบาอาจารย์มีแกงพักขี้กวงอยู่ทั้งหลังเพื่อนเนอะแกงพักขี้กวงอยู่หลังศาลาแต่ถ้าถามผมนี่พัดอย่างเดียวหลายคนถามมาใส่น้ำมันก็ตุ้ลุงพัดเบิ่นออกนอกหัวบ่อยเนาะ มีมนนะครับพักขี้กวงอยู่ทั้งหลังนี่นะครับแล้วก็มีเกาะแกงดอกหมักปูแกงพักลิงลาวโอ้หลายอันเนอะศรัทธาเฮาคนเฮาแก่ก็เดียวฮือละอ่อนมาพอก่อนเนาะเดียวนะมีสัปปะเฮ้ยติ้วไปเป็นถุงก็ได้เป็นกับก็ได้อนุโมทนากับทุกท่านเนอะโอ้กวดทุกเจ้ากั้นเอาอาหารมาเหลือเบอก้อยนิมนต์นะครับตอนนี้บะหมี่แล้วเนาะบะหมี่ไผ่ละเจิญศรัทธาเนอะศรัทธาจูพูดจูคนนี่มากินมาตานเนอะกันนี่ตุเจ้าเสี่ยงมดละตุเจ้าถึงตุเจ้าถึงพระเนนตุเจ้าตุลุงนี่บะฉันแล้วก็โอ้มาแหมแล้วการน้ำกับไฟเดี๋ยวจะอนุโมทนาเฮือที่หลังเนอะแม่เนอะไม่มหาสมชาติยมไหมอีแม่มาถามชื่อสาธุสาธุตอนนี้ขออนุญาตเนาะประชาสัมพันธ์เรื่องโอ้ส่วนตัวสาธุสาธุเนอะอาตมาภาพพอดีได้มาช่วยการงานครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาญาติโยมเป็นมาหาเนอะอีแม่นี่หอมอย่างเจ้าหอมพระธาตุสีสองเมืองเนาะเอาอีแม่จดจื่อเขาจิเทวบุตรเทวดาเปิ่นได้หู้ได้หันว่าเฮาทำบุญทำทานกันละอีแม่จดกำเนิดการน้ำกับไฟโอ้ถวายครูบาอาจารย์สาธุอีแม่อนุโมทามิอายุมันขวัญยืนเนอะอายุมันขวัญยืนต้นเฟื่องฟ้าน่ะสถาตวานี่เปิ่นบอกว่าต้นละ80ตะกี้ปรึกษาหารือกับตุ้ลงยองแล้วว่าตวานี่เป็นการทอนปะทเปิ่นเอา2 ต้น160ทอน40แล้วบ่มีตังทอนวันนี้จะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทราบว่าถ้าบ่ได้ปิกมาร่วมพระป่าสามัคคีวันที่14 กุมภาเปิ่นจะตาลดอกเฟื่องฟ้านะตาลดอกเฟื่องฟ้าจะปลูกถึง2 ฝั่งถนนนี้การน้ำกับไฟโอ้เดี๋ยวจะเอาอนุโมทนาให้เนอะแม่เนอะช่วงว่างๆก่อนเนอะสาธุอนุโมทนาอธิบายให้ฟังก่อนกระเดี๋ยวก่อยมาเนอะกระเดี๋ยวก่อยหอมเนอะดอกเฟื่องฟ้าเดี๋ยวจะบอกให้ฟังบัดเดี๋ยวนี้อูกับตุลุงยองแล้วว่าเอาง่ายที่สุดเอาเปิ่นว่าพระธาตุเขามี3 องค์ที่นี่เขาก็จะเอาต้นมันน้อยลงน้อยแล้วจะเอามาปลูกวันที่14 กุมภาพันธ์ถ้าศรัทธาบัดได้มาตานพระป่าด้วยกันจะหอมวันเนี้ยอีแม่จะหอมวันเนี้ยจะเป็นว่า3 ต้นร้อยเนอะเอา3 ต้นร้อยเอาจื่อลงจื่อไว้เขียนจื่อไว้ถ้าไผ่มี2เขียนใส่2มาเลยจื่ออะไรอย่างอยู่บ้านไหนเขียนใส่2มาหันถ้าบ่มี2ก็มาเขียนนี้มาเขียนเอาปุจจาว่ามาปุจจาต้นเฟื่องฟ้าอีเนาะเอาอีปอไผ่บ่มี2มาเอานี้เนอะ2ใหม่เลยบ่มี2เอา2ไปเขียนเอา2เขียนเหี้ย
เขียนนี่แล้วอีปอนนั้นอย่างเฟื่องฟ้ากะอ๋ออีแม่3 ต้น 100 3 ต้น 100เนอะอีแม่ยิบเอาเนอะสุมาเตอร์อีแม่อีปอเขียนให้เขาวงเล็บไว้หาว่าเฟื่องฟ้าต้นเฟื่องฟ้าเขียนตั้งหลังนี่เฟื่องฟ้าอีเนอะโอ้สาธุสาธุโอ้เดี๋ยวจะแม่รัตดากันท่าวงอันนี้ก็โทรไปจัดมันนะนี่นะอีแม่วันที่31ก็ไปเนาะโอ้สาธุอนุโมทนากับแม่เนอะจ้าอีปออย่าสาธุสาธุ3 ต้นเนอะอีปออีแม่จะได้ปูจาตึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็พระธาตุดอยตุงเขาจะเอามาเอาที่อาจารย์ก็ได้ที่อาจารย์เป็นจดให้ท่านก็ได้ไปที่อาจารย์ให้ก็ได้เขียนให้ท่านจะรวบรวมเฉพาะเฟื่องฟ้าให้อีปออีแม่เนอะถ้ามีประกาศก็เขียนเลยอีแม่เขียนให้เขามันจะง่ายหน่อยเขาก็ขออนุญาตต้นเฟื่องฟ้าเป็นความคิดนะเป็นดำริของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ว่าโอ้หันดินตั้งหลายปุ่นมันโยดติ๊กนะอีปอยอีแม่แล้วก็ดินเนี่ยก็ยังว่านะมันแบบมีดอกมีผลเนาะถ้าเป็นต้นเฟื่องฟ้ามันจะงามกว่าหันดินแดงปะลึงนะหันดินแดงปะลึงหันบ่งามไผ่ยักษ์จะให้จะหอมถ้าจะเอาเป็นชุด3 ต้น 100ก็3 ต้น 100ก็ได้แต่ว่าโอ้ยแม่มีสาวหอมได้ก็หอมสาวอีแม่หอมต้นเฟื่องฟ้าอีกก็ได้เนอะอย่างก็อีแม่จดมาก็ได้ถ้าไผ่มี2เขียนใส่2มาเหี้ยกะเดียวเปิ้นก็จะมาล่างลงไปแหมกำมันจะได้ง่ายดิอีแม่3 ต้นถ้ามี2เขียน2ได้ก็เขียนใส่2มาเนอะตอนนี้ไปลืมกินข้าวนะไปผังหอมเด้อถ้าจะปิกบ้านก่อยมาหอม ไปเอาต้องอิ่มก่อนไปดูแลคนเฒ่าคนแก่เนาะลูกหลานที่มาด้วยอีปออีแม่ช่วยดูแลเปิ้นจิมเนอะได้อีปีเอาไปเลยนะเขาจะปลูกเนาะถ้าตันปลูกจะปลูกวันที่14 กุมภาเลยนะอุทิศเป็นถวายเป็นพุทธปูจาเนอะนี่ต้นเฟื่องฟ้าเนาะเอาอาจารย์เก็บไว้หันเนอะต้นเฟื่องฟ้าใส่สลุงไว้เลยอาจารย์ใส่สลุงไว้เลยเนอะต้นเฟื่องฟ้าเนอะอีแม่เจ้าเอาใส่เลยอีแม่ใส่เลยใส่จ้ะต้นเฟื่องฟ้าเอารวมที่อาจารย์นี่เนอะเปิ่นจะได้เก็บได้รวมไว้โอ้ดีละอีแม่เฮ้ยเนาะต้นเฟื่องฟ้าตะกี้เราได้ฟังเปิ่นเทศน์อานิสงส์ของตาลดอกไม้กันเอาดอกไม้ปูจาพระพุทธเจ้าปูจาพระรัตนตรัยได้อานิสงส์เป็นอายังอีปอยอีแม่ฟังกันแล้วดอกเฟื่องฟ้านี่เป็นราชินีของดอกไม้เนอะคนที่เจ้าขุนมุนนายเปิ่นนิยมปลูกเฟื่องฟ้าเพราะว่าเปิ่นว่าจะมียศเจริญรุ่งเรืองนี่เนาะแล้วก็ต้นเฟื่องฟ้านี่เป็นต้นที่ทนแล้งนะทนแดดทนฝนทนแล้งนี่ฮือน้ำบ่ปอนักต่อใดแล้วก็เปิ่นออกดอกงามดอกเมินบางต้นนี่ออกดอกตลอดปีบัดเดียวนี้เปิ่นเพาะพันธุ์ต้นเฟื่องฟ้านี่ก็เป็นหลายสีได้นะอีแม่ต้นหนึ่งเนี่ยมีหลายสีบัดเดียวหลวงปู่เปิ่นบอกว่าวันหน้าเขาจะปลูกอย่างอีนะมาหาว่าอันนี้สีขาวอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลืองปลูกเป็นแทบไปต่อไปคนตั้งหลายที่จะกายไปกายมานี่นะกายพระธาตุสีสองเมืองของเขานี่เฟื่องฟ้าเนาะอนุโมทนาบุญเนื้อคุณยมเสงี่ยมตียาลมเนาะตียาลมก็เปิดใจถูกต้อง คุณเสงี่ยมตียาลมพ่อมลูกหลานมาจากเชียงใหม่สันกำแพงต้นเฟื่องฟ้า1 ต้น3 ต้นเนาะ100 บาทแน่เจ้าอีแม่ต้นละ80 บาทอันจะได้ก็ได้อีแม่ยังอีบัดเดียวนี้อีปีคูตุลุงยองเปิ่นว่ายังอีว่าพระธาตุเฮามี3 องค์เนี่ย3 ต้น100ไปเลยมันจะสะดวกกับศรัทธาที่เปิ่นจะให้จะหอมเขาก็ไปต่อราคาเอาตอนไปซื้อเนอะไปต่อราคาเปิ่นเอา3 ต้น100ถ้าบ่มีก็บ่เอา2 หมดแล้วนะอีปีครูอยู่ไหนเอาใบเฟื่องฟ้ามาใบเฟื่องฟ้าอาจารย์เปิ่นจดปุ่นอีแม่จดใส่นี่เลยปีครูจดใส่นี่เลยอันนี้เขาก็จะอ่านให้เปิ่นแหมกรรมเนอะก็เดี๋ยวเอาจดไปก่อนเนาะเฟื่องฟ้าเขาขออนุญาตอนุโมทนาเตือนเนอะก็เดี๋ยวก็จะอนุโมทนาหือเนอะ
มีต้นเฟื่องฟ้าเนาะโอ้ศรัทธาเปิ่นมาเปิ่นจะบ่ได้มาวันที่14นะท่านบ่แน่ใจว่าอีแม่จะได้มาตานพระป่าโดยท่านพระครูเปิ่นก่อเพราะฉะนั้นอีแม่ขอฮ้อมก่อนก็ได้เลยเนอะตะวาต้น80นะจะบอกเฮ้อวันนี้ขออนุญาตว่า3ต้น100กันแล้วกันจะไปต่อรองกับร้านค้าเปิ่นเอามีโปรโมชั่นตะวาต้นละ80วันนี้ลดราคามาเพื่อสะดวกก็อีปออีแม่เฮามีพระธาตุ3องค์เฮาเอาปูจาถึง3องค์เนี่ยอีปออีแม่3ต้น100กันแล้วกัน3ต้น100มันง่ายดีมันง่ายดีแต่ว่าโอ้อีแม่มีตังเหลือบ่ถึง100นะท่านโอ้10สาวเต่าฮือก็ได้อีแม่โอ้สาธุนางสาวอักษรกรเนาะอักษรกรชัยปัญญาทำบุญดอกเฟื่องฟ้าเอาสีขาวนะ100 บาท100 บาท3ต้นนะ3ต้นนะได้ละต่อไปเนอะขออนุญาตโมทนาไปเลยก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเปิ่นก็จะกลับก่อนก็มีดอกเฟื่องฟ้าพ่อเมืองใจแม่จารีวงขันบานปงกลุ่มดอยสะเก็ดดอกเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทแม่สวยมโนวงศ์แม่สวยมโนวงศ์โป่งเทวีเนอะเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทคุณเสงี่ยมติยาลมพร้อมลูกหลานจากเชียงใหม่สันกำแพงเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทคุณสุนันทาขันคำเมืองบ้านทุ่งยาวหมู่7เฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทไม่ไรเจือจานบ้านทุ่งยาวเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทนายจำปีพมเพียรช้างพร้อมครอบครัวบ้านป่าขามแม่โจ้สันทรายเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทเนอะเอาละอันนี้ใส่แล้วละจดแล้วใส่เลยอีปีโยมแม่อย่างก็เขาขออ่านป้ายกันไปตะกี้เนาะเอา3ต้นอีปอเขียนชื่อกับเนื้อคือแม่ครูเปิ่นเขียนชื่อต้นเฟื่องฟ้า3ต้นนางบัวคำงามดีบ้านทุ่งเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทเรียบร้อยเนอะแม่ยายตุมมาแสนอินคำจากจังหวัดลำปางบ้านวังเป้าฝากหอมพระธาตุสี2เมือง200 บาทแม่ยายคำอุดรัตฝากหอมบรรจุหัวใจพระธาตุสี2เมือง100 บาทเนอะอันนี้เป็นน้องวังเป้าขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาจังหวัดลำปางฝากหอมมาเนาะอาจารย์วะมีอันไรจื่อเอาเขียนเรียบร้อยเนาะเอาสัตว์ถึงต้นดอกถึงเหรียญถึงพระเนาะก็เดี๋ยวเขาอ่านเฮ้อเนอะอีแม่เนอะไปนั่งฟังเนอะต้นเฟื่องฟ้าแหม3ต้นป้อบุญสอนแม่คำน้อยแก้วบุญปันเหรอบุญฝังเนาะโอ้คุณครูเปิ่นถนัดนะเปลี่ยนชื่อนี่นะป้อบุญฝังแม่คำน้อยแก้วอินคำบ้านป่าครั่งเนาะอีปอบปูจาต้นเฟื่องฟ้า3ต้น100 บาทนายพลเศษนางบินกันทาเปงนายอุกฤษนางสุจินทาคัมพีระนางสาวสุภาพรกันทาเปงร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า5ต้น400 บาทโอ้5ต้นก่อนเนาะ400 บาทเนื้อสาธุโมทนาบุญป้อจันคำแม่จันสมโพธาถวายพระธาตุสี2เมือง100 บาทเอานี่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ครูเปิ่นจะจดไว้แล้วก็ที่ไม้ประดับเนอะดอกเฟื่องฟ้าถวายพุทธบูชาพระธาตุสลีสี2เมืองแม่บุญปันทิพยะเอาสีเหลือง3ต้น100 บาทแม่สมบุญปานปันมาเอาสีชมพู3ต้น100 บาทแม่ไผ่ปะนันใจเอา3ต้นเหมือนกันเอาสีเหลือง3ต้น100 บาทแม่สมเกตใหม่3ต้น100 บาทเอาสีบานเย็นพัฒนาคนละสีมดสถาปีน้องนาย2เมืองกันท่ามานายอาทิตย์กันท่ามาอันนี้กระท่าเฟื่องฟ้าอาจารย์วงเล็บไว้กันเป็นตะไดหัน100 บาทเนาะแม่บางออนแสนคำมา160 บาทเนอะข่าวชมพูปอแก้วแม่ไหลคำกาใจ300 บาทข่าวชมพูแม่จันชัยชนะปาเงี้ยวเนาะ100 บาท3ต้นนางบัวผันวันนาสี100 บาทสีขาวนางอัมพรชัยอิน100 บาท
แม่ชื่นใจภัยวัน200 บาทแม่บัวคำใจเป็น100 บาทแม่อุ้ยมันใจเป็น100 บาทแม่ทองศรีใจเป็น100 บาทแม่หวนร่านแปลง80 บาทผสมแม่วันดีเทพพนม2 ต้น160 บาทแม่เพนแสงสี1 ต้น100 บาทแม่อุ้ยพรกุลโน1 ต้น100 บาทนายสมศักดิ์นางกล100 บาทคุณมนพรอาริยาคุณอาริยาธนสินธนสิทธิ์กะทิพมงคลเนาะ100 บาทพ่อจันคำแม่จันสมโพธาน100 บาทเจริญพรพ่อจันคำแม่จันสมโพธา200 บาทแม่วิมลสิงแก้วพร้อมครอบครัว100 บาทแม่รุจิราวงศาสุราริศ100 บาทแม่วันลบกันทาบันปงกลุ่ม100 บาทแม่เครือวันคำกล่ำสาวบาทนางสาวเกตธาดาจันทธารีสาวบาทนางอัมพาจันตมาสาวบาทนายเฉลิมพลนางสาวสุภารัตน์คำแปง40 บาทปออาหารกล้าสาวบาทหอมอย่างอีกก็ได้เนอะสถาโอ้อีแม่หมดแล้วนะหอมนั่นหอมนี่เหลือนี่สาวบาทก็หอมเนาะแต่ว่าเก็บไปบานผ่องก็ได้เนอะอันนี้แต่ว่าถ้าจะประสงค์ว่าจะเอา3 ต้นนะท่านอีนะถ้า3 ต้นก็100 บาทเนอะอีปอยอีแม่ตั้งหลายต่อจากนี้ขออนุญาตอนุโมทนาเนอะกับโยมคุณโยมแม่สุขภาพสุวรรณบ้านเลขที่64หมู่14สันทรายป่างิ้วเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทแม่จันทองตุ้ยสมุทรพร้อมครอบครัวบ้านเลขที่57หมู่6ป่างิ้วเวียงป่าเป้าเชียงรายร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้าแห่ม3 ต้น100 บาทเนอะไผ่ที่จะเขียนชื่ออีเมล200เนาะเขียนแล้วยังเขียน200จิมป้าไหลโกมาศบ้านแม่กวงล่ะสันทรายเชียงใหม่เนาะดอกเฟื่องฟ้าโอ้อีแม่โอ้หันแล้วหันกันแล้วอาจารย์องค์แล้วเปิดมี200ครับอาจารย์ครับสาธุอีปอปอดวงตาอันอินซีอาร์ตเนาะอินซีอาร์ตบ้านแม่กวงเหมือนกันสันทรายเชียงใหม่เนาะร่วมบุญมา100ใจอีปอ100 บาทเนาะ100 บาท3 ต้นเนอะวันเดียวนี้จะไปต่อรองราคาเอานะศรัทธาเปิดเอากระถางใหญ่มาราคา80เนาะแต่ว่าต้นถ้าจะเอาต้นอย่างนี้ก็80แต่วันนี้อูกับครูบาอาจารย์เพื่อความสะดวกกับอีปออีแม่บางพ่องเปิ่นจะเอาต้นนึงเปิ่นเอาสตางค์บางหื่นร้อยจะต้องทอนเปิ่นสาวนึงกับบัดเดียวนี้ก็เลยบอกว่าเอาอย่างอีก็แล้วกันอีปออีแม่ตั้งหลายเอาซองมีเนอะพี่ไอเอาแกะซองเลยมีอยู่ให้อะไรแม่ครูล่ะแม่ครูนั่งเต็มนี่บ่แม่ครูบ่มีที่นั่งเด้แม่ครูนั่งเลยเดี๋ยวเขาจะนั่งทั้งเพชรเนาะแล้วก็นางสาวกาบแก้ววิไลวงศ์เนอะบ้านโป่งเทวี100 บาทเหมือนกัน100 บาทเหมือนกันเนอะเดี๋ยวเขาจะนั่งตั้งหลังพี่เอาไหมอันนี้บัดได้ประกาศกำเตื้อเดี๋ยวแม่เอามาให้เขาเนอะเขาประกาศก่อนชุดหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็เขียนเนาะเอาละเอาดีใจเนอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาเจ้าข่าอีปอยอีแม่ตั้งหลายครูบาอาจารย์เปิดประกาศไปตะกี้ว่าจะตานผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าเฮือกับหลวงปู่ได้สบายใจหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่ดอยตอนบ่ายจะมาอีแม่เสร็จงานศพติป่างิ้วแล้วก็จะหีบมาแล้วเนอะเปิ่นก็กึดเติงหันศรัทธาญาติโยมนะอยู่ตั้งปูนก็รักฟังเรื่องราวตั้งเพศอยู่ตลอดเนอะเปิ้นมีความประสงค์มีความต้องการที่จะปลูกดอกเฟื่องฟ้าถึง2 ข้างต่างนี่นะติหันตะพังจึงหึ่งอีแม่พอเถอะถ้าเขาปลูกเฟื่องฟ้ามันจะงามปันใดเนาะดอกเฟื่องฟ้าเปิ้นจะเลื้อยลงมานะวันหลังเขาจะถามว่าอันพระธาตุสี2 เมืองอยู่ที่ไหนอีน่ะกระสูยังแบบพอดอกเฟื่องฟ้างามๆฮั่นหรอเนาะกายไปกายมาแต่ไหนแม่ว่าหน้าไผ่จะมาทำบุญติพระธาตุสี2 เมืองเนี่ยเปิ้นจะต้องติดตอกเฟื่องฟ้ามาโดยคนละต้นนะเอามา3 ต้นน่ะเอามาเรื่อยๆเอามาเติมกันเรื่อยๆวันหน้าก็ประดับประดาทีนี้ดีบดีสุดเส้นทาง2 ฝั่งถนนเนี่ยสุดไปเวียงป่าเป้าสุดไปเชียงใหม่เอาดอกฟ้าเป็นเฟื่องฟ้าเป็นลงเนาะมันจะงามปันใด3 ต้น100วันตะวาต้นละ80นะวันนี้ลดราคาแต่ว่า
เอาใจศรัทธาแต่ว่า ตุลุงว่าตึกอะละไปต่อรองเอาอีกว่าไปต่อรองลั่นค่าถ้าบัได้3 ต้นร้อยก็บ่ซื้อจะเอาสีหยังเนาะเขาก็จะปลูกกูสีนะอีปล่อยแม่มันมีกี่สีเอามาปลูกหมดนะแต่ว่าปลูกเป็นผืนใหญ่ๆไปเลยสีเหลืองอยู่ตั้งนี้สีแดงอยู่ตั้งนี้สีชมพูอยู่ตั้งนี้อีกปัดต่อมันจะงามปันใดเนาะก็งามแน่งามแน่งามตั้งแต่กุมภานี่ไปเดือนกุมภาวันที่14กุมภาเนอะถวายเป็นพุทธปูจาเนอะถวายเป็นพุทธปูจาเหรียญไปปื้นต้นไม้เนอะครูบา40,000นั่งปื้นต้นไม้พุ่นนะนั่งปื้นต้นไม้ต่างงานด้านทิศเหนือ2 ศาลาเนอะอีปอยอีแม่ไปหาท่านครูบาท่านได้เอาละมาโอ้วันนี้ดอกเฟื่องฟ้ามาแน่นหนาขอให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าเนอะอีปอยอีแม่ทั้งหลายมียศมีศักดิ์มีผิวผิวพรรณวันนะเบิกบานตลอดนะมีความสุขจุ่มเนื้อเย็นใจเบิกบานตลอดเหมือนกับดอกเฟื่องฟ้าที่เปิ่นบานตลอดปีนะอีปอยอีแม่ทั้งหลายเวลาเปิ่นบานนี่งามเนอะนายพิรุณรอดพระร่วมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองปูจาดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทเฟื่องฟ้า3 ต้นสอ10 เอกธีรพจน์นางการจนาพุ่มสุวรรณหมู่17ป่าไผ่สันทรายรวมบุญ100 บาทอีแม่ว่าจะไรอันดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นอะไรแม่แสงจันทร์ไผ่ศรีเฟื่องฟ้า3 ต้นสันทรายแม่โจอีแม่เฮืออันปีคูนะปีคูฮะเฮือปีคูเอามาเฮือตัวเอาเขียนเพชรก็ได้อีแม่เอาละเนาะโอ้วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเข้าใจเนี่ยครูบาอาจารย์เป็นว่าถ้าเขาอยากจะได้อย่างเขาต้องการอะไรอย่างเวลาปรึกษาไผไปนี่เวลาอย่างไปเปิ่นรับปิ้งกับบักก้าจะว่าจะได้หลวงปู่ดอยนะเปิ่นก็ต้องการและเปิ่นก็บ่ได้ขอไผเปิ่นเปลยขึ้นมาว่าถ้าหม่อนพระศรี2 เมืองเนี่ยตั้งตึงฝั่งหลายปุ้นฝั่งหลายเพศเขาปลูกดอกเฟื่องฟ้าข้างตางถ้าจะงามนี้นะพอหมู่ลูกศิษย์ลูกหาเขาได้ฟังหลวงปู่เปิ่นได้เปลยขึ้นมาก็เลยมาคืดกันว่ากัดแท้เนาะติดดินมันว่างเปล่าบ่ได้แต่นั่นมันบ่มีอย่างตีงามถ้าเขาปลูกดอกเฟื่องฟ้าก็ถ้าจะงามนะก็เลยมาพิจารณาจากันปรึกษาหารือกันท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองเนาะท่านอาจารย์ครูบา40,000ก็หันโต้ยกันนะว่าถ้าเนี่ยอย่างอันก่องามแท้จะเป็นสัญลักษณ์ของพระธาตุ42 เมืองไปตั้งหน้าก็เลยบอกผ่านไปตั้งเครือข่ายก็ปรากฏว่าครูบาอาจารย์เนาะในเครือข่ายคลื่นสีขาวเนี่ยเปิ่นก็เริ่มต้นเลยซื้อดอกเฟื่องฟ้ามาศรัทธาติศรัทธาหันเนี่ย80 ต้นเปิ่นซื้อมานะต้นละ80 ต้นครูบาอาจารย์เปิ่นปูจามาเอาถวายไว้เป็นสักการะปูจาพระธาตุนะพระธาตุ42 เมืองฝากหยังอีแม่ได้กะอีแม่จะกลับแล้วกะบาได้ฝากเจ้าเดี๋ยวจะเอาฮือตุลุงเนอะพาตุลุงมาปั่นปอนอายุวันโนสู้ขังพลังมูลศรัทธาแม่บัวคำใจปินลูกหลานบ้านปงน้ำพุรวมเป็นเจ้าภาพดินติดตุลุงดอย1,000 บาทเนอะก็ขอเอาแทนตุลุงก็ขออำนวยใจให้โยมแม่บัวคำใจปินพร้อมลูกหลานมีความสุขความเจริญมีบุญกุศลเพิ่มขึ้นเหมือนกับดินที่แม่ได้ถวายกับตุลุงเพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนาอายุวันโนสุขังพลังจ้าแม่ยายจะเก็บไว้ให้ตุลุงนะแม่เนอะเดี๋ยวตุลุงกลับมาแล้วก็มีนายสุทธิโรจน์นางพรพัฒน์แสงปิ้นตาดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นเนาะ100 บาทนายอินสวนนางณรีรัตน์ชดาวุฒิดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทแม่น้อยตันหลงเฟื่องฟ้า3 ต้นเอาสีขาวกับสีเหลืองนะ100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะต่อจากนี้ก็เป็น
ไม้นี่แหมมาเพิ่มโอ้ดอกเฟื่องฟ้ามาเพิ่มเรื่อยๆเนาะอนุญาตขออนุญาตอ่านตอนเฟื่องฟ้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าตลอดปีตลอดไปเนอศรัทธาทั้งหลายคุณสมเกตปริยาจีนกันเชียงใหม่ดอยสะเก็ดหอมดอกเฟื่องฟ้าแหม500 บาทดุศรัทธาถ้าจะสมใจนึกใจปรารถนาครูบาอาจารย์จะปลูกเต็มเลยนะศาลาหนานมูลนางประนอมมโนวงศ์ดอกเฟื่องฟ้าเอาสีชมพู3 ต้น100 บาทนะระบุมาใดเนอะอันนี้ก็คือถึงเวลาจะไปซื้อสีตามนี้นะสีแดงเต่าอี้ต้นสีชมพูสีเหลืองแบ่งเป็นสีปลูกเป็นผืนป่าไปเลยศรัทธาปลูกข้างต่างเนี่ยถ้าเขาปลูกไล่สีไปมันจะงามตั้งหลุมเป็นสีเหลืองตั้งบนเป็นสีแดงเป็นสีขาวยังก็ว่าไปเหมือนสีธงชาติก็ดีนะสีน้ำเงินมีก่อนฮะดอกเฟื่องฟ้าสีน้ำเงินนี่ มีล่ะโอ้มีเนาะตัวลุงมีนะไปซื้อดอยสะเก็ดเนอะวัดตัวลุงแดงเนอะกาดทำแดงเอาสีน้ำเงินวะอ๋อตัวลุงก็มีไปซับปะสีเนาะสงสัยจะเอาสีฝนให้เปิ้ลทำไมกันแต่ว่าไม่ย้ายว่าแม่เอาสีเขียววะตัวลุงยองกับบอกหูจะจดจะใดมีวะอีเนาะเอาสีลายสีนี่ก็มีเนาะเอาเนอะดอกเฟื่องฟ้าเปิ้ลจะเอาตาลเอาตัวลุงเมียงเนอะตัวลุงเมียงอยู่นี่ไผ่ใครรับมีเมียงอยู่นี่ก็จะปลูกวันนาศรัทธาตั้งหลายอันพระธาตุ42 เมืองอยู่ตั้งไหนตั้งไปเชียงใหม่ตัดใดฮะหน่ออีน่ะโอ้กับที่เป็นปลูกดอกเฟื่องฟ้างามๆฮะโลสูถึงซ้ายถึงขวาดอกเฟื่องฟ้าสีเหลืองสีแดงสีอย่างงามๆมาตั้งนั่นน่ะพระธาตุ42 เมืองดอยนางแก้วตั้งนั้นอีน่ะคนก็จะจำได้เนาะเขาเชื่อนะศรัทธาทั้งหลายกำกึดของครูบาอาจารย์ความดำริของครูบาอาจารย์เนี่ยเปิ่นหันภาพแล้วลูกบาเดียวนี้เขากึดโดยเปิ่นเขายังหันภาพแล้วนะงามแน่นอนวันที่18 เดือนมีนายกชัดพระธาตุเขาจะหันว่าดอกเฟื่องฟ้าตีปอยอิเมจองเนี่ยจะงามเต็มถึง2 ฝั่งนี้แน่นอนเนอะแน่นอนจะปาทางท่านในอำเภอมาแต่คืนกับอูจากันแล้วในอำเภอเวียงปะเป้าจะปากันขุดหลุมไว้เลยละเอาจิตอาสามาขุดหลุมปรุงดินไว้รอเลยวันที่14 กุมภาพันธ์ตาลผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็ปากันปลูกไปเลยอีปอยอีแม่อันนี้สีขาวเนี่ยเอาปลูกแถบนี้อันนี้สีแดงเนี่ยปลูกแถบนี้เอาลงปลูกหดน้ำหดทางให้เปิ่นเรียบร้อยวันที่18 มีนาเขาจะหันดอกของเขาละดอกเฟื่องฟ้าเขาก็จะงามเต็มพื้นที่ม่อนพระ42 เมืองที่นี่ที่เป็นกระถางใหญ่ๆงามๆเขาก็จะเอามาประดับตกแต่งไผ่ที่จะซื้อเป็นกระถางมังกรมาก็ได้นะถ้ามีสตางค์ว่าอยากจะซื้อเป็นกระถางมังกรเลยเอามาตั้งหิมพระธาตุนี่นะก่อยว่ากันเนอะซื้อมาได้แต่เป็นกระถางที่เปิ่นทำเป็นบอนไซต์หลายๆสีนะอีปอยอีแม่มันก็แปลงขึ้นเนอะบางกระถางเป็นปันก็มีนะแต่ว่าทางเขาอยากจะปลูกอย่างที่เปิ่นบอกนี่ก็คือปลูกที่2 ฝั่งเนี้ยหอมที่ครูบาอาจารย์นี่ถ้าเขาไปซื้อคนเดียวนะ3 ต้น100นี่บ่ได้แน่นอนแต่ถ้าเขาเอาเป็นปันเป็นหมื่นเนี่ยเอา10,000 ต้นเอกต่อรองราคาลงมาจากต้นละ100เหลือต้นละ3 ต้น100ก็ยังได้นะถ้าเอาเป็น10,000 ต้นก็อนาคตตั้งหน้าที่นี่สถานที่แห่งนี้จะหลวงเรืองเฟื่องฟูไปโดยเฟื่องฟ้าอันนี้อ่านแล้วเนอะต่อไปก็พ่อหลวงสุรพลแม่หลวงกัลยาวันที่กุลดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นบ้านหลังกาอนุโมทนาบุญกับอีป้อนายทรงเกียรติเด็กหญิงอนัญญาศรีลิพร้อมครอบครัว3 ต้นเหมือนกันบ้านหลังกาคุณแม่บัวบานอ่อนบัวขาวพร้อมครอบครัว3 ต้นนี่ก็บ้านหลังกาเนอะทีนี้ก็จะขออนุญาตอนุโมทนาที่เป็นห่วมบุญพระธาตุ42 เมืองมานะศรัทธาทั้งหลายร่วมบุญพระธาตุ42 เมืองป้อนพดลหน่อคำลาอุทิศคือแม่ปั่นวงจีนาแม่ปั่นวงจีนา100 บาทเนอะคุณณพัฒน์แก้วปาอันนี้ก็120 บาทเนาะอาจารย์อันนี้มันบอกเปิ้นบอกเขียนไว้เนอะอาจารย์แกะแล้วเขียนให้ผมครับสุดะ
ศรัทธานางสมศรีน้อยปัญญาพร้อมครอบครัวอุทิศปออุ้ยแหวนศรีวิไลแม่อุ้ยพันธ์ศรีวิไลอุทิศไปหาแม่สมนาจิแม่สมนาจินะนาอยู่บ้านบวกหมู่ 4ตำบลหนองแก้วห่างดงเชียงใหม่เนอะ80 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะนางสาวนัทมนดวงสว่างร่วมบุญอันนี้ในตังในบ่มีเต่าใดบ่ฮู้เนอะพี่ครูครอบครัวนายบุญชมนางสิริพรแก้วใจดีปาเมียดสันทรายอนุโมทนาบุญอันนี้มันในมันบ่มีเนาะบ่มีตัวเลขนะเฟื่องฟ้าไปเอาไปติครูบาอาจารย์เนอะเฟื่องฟ้ามาแหมเรื่อยๆกินข้าวกินปลาเฮ้ยอิ่มก่อนนะก่อยมาเฟื่องฟ้านะบ่ได้กินข้าวกับจะเหลียวไปแหมกำมดแซดเปิ้นเก็บไปเห็นแล้วนะมาหิวกับเฟื่องฟ้านี่บ่ฮู้กับเนอะเปิ้นจัดตานเปิ้นมาถามตะกี้พระป่าเฟื่องฟ้าจะบ่ได้อีนะพระป่าเฟื่องฟ้าวันที่14 กุมภาเนอะวันวาเลนไทน์เนอะนะเปิ้นเอาดอกกุหลาบมาฮือกันจะเฮาจะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาตานกันที่นี่ถวายเป็นพุทธบูชาวันวิสาขบูชาแต่วัดตรงกับวันที่14 กุมภาเนอะสถานทั้งหลายวันวิสาขบูชาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะถวายเป็นดอกเฟื่องฟ้าเป็นพุทธบูชาตะกี้เขาได้ฟังวันนี้เหมาะแต่นะเหมาะเจาะกับเรื่องราวพอดีนะท่านอาจารย์เปิ้นได้อาจารย์ธีระเนตรเนาะอาจารย์ธีระเนตรท่านอาจารย์ธีระเนตรได้เทศเรื่องอานิสงส์ของการบูชาด้วยดอกไม้สีต่างๆนี่นะเอาสีเหลืองกับสีแดงสีเหลืองก็สีแดงแม่บัวแก้วโพธินามบ้านป่าเมือดสันทรายแม่เอาสีเหลืองก็สีแดงเนาะสีเหลืองก็สีแดงก็ตีกันแม่เกิดแต่ว่าจันก็วายว่าติดดีกะดีป่าเมือดมากะบุญนักบุญหนาไก่แม่เนอะวันหลังถ้าไก่นี่นะอินตัวพ่อเนี่ยสีเหลืองเนี่ยของอีแม่อีเนอะอีแม่รถวัดมาซ้ำดีกะวัดใจดีเนาะเจ้าอีแม่จะกลับแล้วกะเปิ่นมาบ่ได้กะเปิ่นมาดีละเปิ่นอย่าเอารถขึ้นมาเนาะได้เปิ่นฮักศรัทธาลูกเนี่ยสาธุเนอะวัดป่าเมือดนะบ้านป่าเมือดตุครูบาตุลุงเปิ่นใจดีว่าเอารถขึ้นมาเนาะถ้าอาจารย์ปูจ้าเสียงสักเกิงละปูจ้าเสียงสักเกิงละเสียงวันได้นะครูบาอาจารย์เนอะนายบุญมาป้องเขตนะดอกเฟื่องฟ้า100 บาท3 ต้นนางสิรินยาคุณหานคุณเนาะนางจันดีหานคุณเนาะคุณหานคุณด้วยคุณพอหานแหมแล้วก็คูณเพิ่มแหมนะบัตรตกเลขคณิตนะนางจันดีขวางงามบันลังกานะ140เฟื่องฟ้าเอาสีแดงวงเล็บไว้ตัวไหนนางสมานนายก็ว่านายสมานกันทะเนาะร่วมบุญ40 บาทเนอะนายมนเทียนนางราตรีบุญช่างเผือกร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทนางสาวน้ำฝนจันใจร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทนางสุพรบัวแก้วเกิดร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า100 บาทนายบุญเรียบกาวิชัยร่วมบุญเฟื่องฟ้า100 บาทวัดป่าซักงามร่วมบุญเฟื่องฟ้า350 บาทพระอาจารย์สมพลสุธรรมโมวัดป่าซักงามหลวงเหนือดอยสะเก็ดร่วมบุญเฟื่องฟ้า200 บาทนะศรัทธาทั้งหลายแม่ยวงเรืองศรีบันลังกาดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นอันนี้อานิสงส์ของการฟังเทศตะกี้นะครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ธีรเนตรเนาะเปิ้นได้แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ของการดอกไม้มาแห่มแม่ลัดดากันทะวงโป่งเทวีคนงามดอกเฟื่องฟ้า100 บาทนะบัตรเลือกสีอีแม่สีอย่างก็เอาเนี่ย
มึงหันก็นะเทิมนั่นแหละของอีแม่มดอ่ะเอล่ะสีได้กับของอีแม่มดนี่เนาะเอามาแหมเนอะยายวลีวงเพชรจากลังการ่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทโอ้ยังแขวนหน่อยศรัทธาเฮยถ้าเป็นต้น80นี่เป็นการได้ทอนนะอันนี้บัดได้ทอนแล้วนี่เปิ่นก็เปิ่นปุจจามาอย่างอีกก็ใส่ไปตามนี่เนอะใส่ไปตามนี่ศรัทธาอนุโมทนาบุญกับศรัทธาเจ้าข้าตั้งหลายเนอะที่หันประโยชน์ของการที่จะร่วมกันทำนุบำรุงปรับปรุงม่อนพระศรีสองเมืองคือเป็นสถานที่เป็นรมณียสถานที่ลื่นลมโอ้บริจาคสาบาทเนาะรวมบุญอย่างก็ได้เนาะตุ้ลุงดอกสีเหลืองก็ได้เฟื่องฟ้าสีเหลืองก็ได้โอ้อาจารย์พังกับอย่างกำลังม่วนนะเอาอาจารย์อยู่นี่ศรัทธาหอมได้แหมจะนักจะสาธุโยมแม่เอาวางเลยจ้าปูจาดอกเนาะดอกลำดวนไม่ใช่ดอกลำดวน แม่ลำดวนใช้ชมพูโอ้ยเป็นดอกลำดวนไม่เห็นละบ้านลังกาเนาะ3 ต้น100 บาทแล้วก็ปอกกำแม่บัวลอยสิทธิเนาะรวบพวกคำกะคำก็ได้กำก็ได้พวกคำแม่บัวลอยสิทธิรวมบุญดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทอีแม่ว่าอย่างไรเจ้านางเดือนเพ็ญนะจ๊ะนางเดือนเพ็ญนางสาวรัตดาวันมีชัยพร้อมครอบครัวดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทแม่นงคลานปัญจิยะดอกเฟื่องฟ้า100 บาทแม่ทองใบเปตุมักแหม100 บาทเนอะเฟื่องฟ้าเหมือนกันเนาะศรัทธาทานางอนุโมทามิเนอะบุญกุศลเนาะเฮาได้ปูจาพระรัตนตรัยแก้วเจ้าเสา3 ประการโดยดอกเฟื่องฟ้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าเมตตารักษาดอกเฟื่องฟ้าเนาะโป่งเทวีอาจารย์จดกับเมตตารักษาโป่งเทวีรักชาติรักชาติเมตตารักชาติโป่งเทวีอาจารย์เอาซองมาเขียนเลยไหมเดี๋ยวจะได้เอาซองจอมลงไปเลยเขียนนี้ก็ได้เมตตารักชาติสียังก็เอาอีเมตถ้ามาดอยนี่ของแม่มดอีกนะแล้วช่วยกันพอนะต้นไร้ตายก็ช่วยซื้อปลูกใหม่ สาธุโยมแม่เจริญปอนแม่บุญป่านขาวใหม่พร้อมครอบครัวบ้านลังกาพี่น้องบ้านลังกาชอบปลูกดอกเฟื่องฟ้านี้พี่น้องบ้านลังกา100 บาท3 ต้นเนอะ100ได้3 ต้นแม่หอมเตจยาร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้า100 บาท3 ต้นบ้านลังกาอนุโมทนาพี่น้องลังกานะฟังกับกันเถอะกะพี่น้องลังกาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันฟังเทศรอบบายอยู่นะรอบบายสมวนเนอะแต่เจ้าว่ามวนรอบบายสมวนนะไหนๆก็มาแล้วนะอยู่ด้วยกันก่อนดอกไม้ครับจันวันนี้ศรัทธาญาติโยมมาก็มีกำลังใจกันเนาะมีแหงกันมาแหมจัดนักเนาะตะวานี่พี่น้องต่างเมืองเป้าเมืองฝางเมืองฝางเมืองชัยปราการมาตะวาวันนี้พี่น้องเฮาตังสันกำแพงตังหางดงตังสันละปีบ้านมอนพี่น้องตังโป่งเทวีพี่น้องตังป่างิ้วแต่เจ้านี่ท่านเจ้าเปิดห้องว่าพวกกำนันตำบลป่างิ้วกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลป่างิ้วเนาะเปิดปากันมาถวายอันข้าวน้ำโภชนาอาหารถวายข้าวต้ม2 หม้อบเล็กบเล่นเนาะก่อนเหลืออยู่กันข้าวต้มอีแม่จะไปไหนฟังธรรมก่อนนะนะครับพอเจ้าหมูป้ากันฟังธรรมตอนบ่ายก่อนฟังธรรมตอนบ่ายครูบาอาจารย์จุบันจะมัดเตะตอนบ่ายนี่โต๊ะบ่ใจหาฟังได้ง่ายๆเนอะเหมือนจะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นเตะดีเตะเก่งเนี่ยมาเตะท่านพระครูวรธรรมนาถเนาะตอนบ่ายเนี่ยวัดหนองเหียงเปิ่นจะมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเอาตัวลุงกำไม้ละห้าวศรัทธาที่กำลังเดินทางมาถึงประเดี๋ยวนี้เรื่องตาลว่าไม่รู้เนาะขอเรื่องกินก่อน เจิญมาทางเพศเนอตังในเต้นเพศติตมาเตียวให้นาไผ่เวลากินข้าวตอนมาทางเพศเนออาหารการกินมินิเปเลอะถ้านี่มันมีให้ไปตั้งหลังศาลามีเปเลอะอาหารการกินเจิญเนอศรัทธาเฮา
ใครบ่ได้กินข้าวตอนมาเมื่อล่าเมื่อลูนเนาะมากินข้าวกันก่อนแล้วเรื่องตาลก็เดี๋ยวก็ว่ากัน ถ้าใจมากปากดีแล้วก็ก้อยตาลบัดนี้เข้าก็หิว ต้องก็ห้องกินข้าวกันก่อนเนอะมีตังหน้าเพะตังข้างเพะมีเปิดเลอะน้ำพริกแดงกับบักกอกก็มีแกงดอกลิงลาวก็มีจะเอาอย่างจะกินอย่างอยู่กับตุกับพระพระกัวกันละมีเปิดเลอะเนอะมาก่อนมากินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวก้อยไปตาลบัดนี้จะเคลียร์ตั้งบนนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวจะฟังธรรมบ่าย2แห่งรอบหนึ่งการฟังธรรมนี่ถ้ามาฟังจูนี่มี2รอบมีเมื่องายกับเมื่อตอนและส่วนเมื่อคืนแหมบึดอันนั้นเพื่อจะไล่สดอู้ถึงเรื่องตีไปตีมาการสร้างห้างแปลงบนเนี้ยว่าวัดก็มีอยู่แล้วจะมาแปลงนี่แหมอีนะ จะได้มาช่วยกันแปลงนี่แหมอีนะม่วนแปลงไปปกสร้างห้างแปลงใหญ่อย่างเขาว่าแต่เจ้านะคือจะยกชัดวันที่12เนี่ย12พระผู้พันฮือจะบรรจุพระธาตุใครมีอย่างจะมาใส่ในธาตุก็เชิญเลยเนอะ เป็นแก้วเป็นแสงเป็นพระธาตุจะเอาไว้บ้านไว้จองกลัวมันหายนะพระผงพระเครื่องอันอย่างต่างๆที่อยู่บ้านจะเอามาก็มาบรรจุวันที่12โอ้อีแม่เอาบรรจุธาตุดอนจันเหรอเอาไปบรรจุธาตุท่านนั่นนี่หมดละมามีอย่างละตู้เหยเนี่ยใดนี่มาปูจาเอาพระนี่ใดเนอะ3 องค์มีพระคงพระรอดแล้วก็พระผงพระผงก็เอาปูจานี่แล้วก็ไปใส่ในอุงบ่เนาะจะใส่อุงใดเปิงใจอันใดก็ใส่กันไปเนอะแล้วก็การปกสร้างห้างแปลงบนเนี่ยมันอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติจะต้องได้เปิ่งป้าอาศัยอุทยานโดยจะแปลงอย่างนักก็บ่ได้จะเนี้ยอันใดนักก็บ่ได้เพราะว่าต้องอยู่ใต้กฎหมายของอุทยานก็ป้ากันมาแปลงธาตุนี่ก็จะบรรจุพระธาตุวันที่12นี้แล้ววันที่18มีนาเมื่องายนี่จะเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายเอาผ้าแพรเอาดอกไม้พวงมาลัยเนี่ยไปกล้องชัดแล้วไปกล้องชัดแล้วก็จะบวงสรวงเมื่องายบวงสรวงเทวดาอาหักที่รักษาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพรักษาพระธาตุเจ้าดอยตุงอันเจิญเปิดมาฮับเอาบุญกินบุญตาลนี่เพราะว่าเขาสร้างเจดีย์จำลองเมื่อบวงสรวงแล้วกินข้าวตอนและดีดักจะทำพิธียกชัดเรียบร้อยแล้วเมื่อค่ำก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเหรียญเจ้าแม่นางแก้วปลุกเสกเหรียญพระศรีสองเมืองแล้ววันที่19มีนากินข้าวงายแล้วปอยหลวงวันค่ำแห่ขวตานกันเข้ามาไผ่ที่จองเหรียญแล้วก็จองที่ไผ่ก็ไปเอาที่หมอนั่นไปจองที่ไผ่เอาที่หมอนั่นเนอะมาเดี๋ยวนี้จองที่ตู้เจ้าโตนุ่งผ้าคักถ้ามากำก็ไปหาตู้เจ้านุ่งผ้าคักครูบา40,000วัดสันกูทองไปเอาที่เปิ้นท่านวันที่19มีนาจองนี้ก็จะจ่ายนี่ถ้าจองทางบ้านจองที่แก่บ้านคนใดก็ไปเอาที่แก่บ้านคนนั้นแล้วก็เป็นการซืบเจตนารมณ์จะเอาเงินทั้งหลายแล้วนั่นมาเป็นกองทุนพัฒนาม่อนพระศรีสองเมืองที่เขาอยู่เนี่ยกับม่อนศาลเจ้าแม่นางแก้ว2 เป่าอยู่หลังตู้เนาะม่อนเจ้าแม่นางแก้ว2 ม่อนนี่จะต้องมีกองทุนไปหน้านี่พอกล้าน้ำกล้าไฟกล้าอย่างก็ต้องได้ใจจะต้องตั้งเป็นกองทุนไว้เมื่อปอยหลวงและดีดักตั้งหันต่อไปก็จะปี1มาทำเหตุเตื้อ1วันเข้าพรรษามาทำพิธีส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำพระเจ้าศรีสองเมืองและในส่วนอื่นก็จะมีหน่วยงานราชการจะเข้ามาใจเป็นช่วงไปดังนั้นก็เชิญท่านทั้งหลายเนอะให้จะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุให้จะร่วมทำบุญบรรจุก็ได้มากึดถึงบุญกินบุญตาลของท่านพระมหาทรัพย์นรินทร์โทจำเป็นได้ว่าท่านมหาทรัพย์เนาะเพราะคนรุ่นเก่านี่รู้จักท่านมหาทรัพย์กับตุลุง
กุศลคันธวโรวัดบุพผารามเชียงใหม่เนี่ยสองตนนี้เปิ้นเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอทั้งสองสมัยเมื่อเปิ้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเปิ้นอู้กันว่าเนี่ยใดเขาจะเอาอย่างมาเป็นที่หมายเมืองก็แปลงพระเจ้าแปลงศาลาแปลงพระเจ้าแล้วก็จัดงานกุปีมาประเดี๋ยวนี้มาสืบสารเจตนาลมเปิ้นใครสร้างเจดีย์สร้างพระธาตุตอนนั้นสร้างได้กระฐานเนอะท่านทั้งหลายเนี่ยในศาลาเนี่ยที่ตู้เจ้าอยู่ชั้นบนนะเป็นฐานธาตุอันเก่านะสร้างบัดแล้วสกรรมปี2541ป่าไม้บ่ฮื้อสร้างก็ละไว้เนี่ยมาตลอดจนถึงปีแล้วปี2563คณะสงฆ์ก็มานั่งอู้กันว่าเขาจะสืบสารเจตนารมณ์แปลงธาตุไว้บนนี่เนาะแปลงธาตุน้อยๆไว้2 องค์สุเทพองค์ดอยตุงองค์แล้วก็เอาพระเจ้าไว้ครึ่งกลางเอาหุ่นตุลุง2 โถนไว้ขนาบข้างพระเจ้าไว้กำเดียวได้หมดเลยนะ อยู่ต่อมาแหมก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธามีเจตนาไข่แปลงธาตุก็เลยมาแปลงตั้งหน้านี่ย้ายพระเจ้ามาไว้ตั้งหลังเป็นศาลาเนี่ยแปลงธาตุตั้งหน้านี่อันนี้คือที่มาที่ไปของมันแล้วประเดี๋ยวนี้ก็อู้จากับคณะสงฆ์โดยดำริของหลวงตุลุงดอยถ้าอู้พระครูปฏิภาณธรรมทินนี่หลายคนหมูจักต้องบอกตุลุงดอยตุลุงยงตุลุงยองตุลุงชาติถ้าอู้3 ตัวนี่หูจักหมดหูจักหมดตุลุงดอยนี่มีดำริว่าลายปุ้นมันเป็นดินแดงเขาเอาดอกเฟื่องฟ้าใส่ให้จะเหมาะแต่ลายโตนหันตัวก็เลยประกาศให้ศรัทธาเป็นเจ้าภาพด้วยกันว่าไผ่จะเอากี่ต้นอย่างที่ท่านพระมหาสมชาติอู้ไปตะกี้ว่าได้ไผ่จะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพ่องเมื่อเกิดถึงคู่นูประการอดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 รูปทุกเจ้าทั้งหลายก็มาอู้กันว่าแล้วเขาจะลวดตาลหาเพื่อนเหรอวันที่12เนี่ยประเด็นนี้ตกลงจะตาลหาตุลุงอดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2นี่แหละก็เลยเอาต้นมาตั้งตั้งหน้าเนี่ยไผ่จะให้จะหอมต่อใดก็หอมไปอาตมาภาพเป็นเก้าเวลาต้นไหนปันต้นปุ้นปันต้นเพ่ปันใครจะร่วมทำบุญตัวก็หอมตัวกันเนอส่วนต้นปุ้นนี่จะตาลหาตุลุงถึง2 ต้นนี่ต้นเพ่นี่จะเอาแปลงจ่อฟ้าพัดลมใส่ศาลาหลังนี้ครับจะแปลงขั้นใดแถมไม่นะขั้นใดผักทางเชียงไฮ้เนี่ยที่ขึ้นอย่างยากเนี่ยเลยแปลงฮาวไว้แปลงบัตันแล้วดีปูนก็จะแห้งขำโม่เลยสูงต่ำไปอย่างที่ตันทั้งหลายหันน่ะประเด็นนี้จะแปลงให้ใหม่ให้มันดีงามน้อยกับตั้งใต้นี่อาจจะเอาฮาวมาใส่ครึ่งกลางเพื่อคนเท่าได้สาวขึ้นแต่ถ้าใจถึงนี่ขึ้นได้หมดตันทั้งหลายแต่ว่าวันซืน94 ปีเตียวขึ้นมาได้อยู่แหมคนหนึ่ง93หามกันขึ้นมาเอาใส่รถเข็นหามขึ้นมาแหมคนขึ้นมาได้อยู่ลุ่มตักสายใส่น้ำโคฮือหลานเอาขึ้นมาคือบอกว่าอุ้ยเนื้อตาลนะโขนทรายก็ขึ้นมาหินทรายปูนเล็กเนี่ยท่านทั้งหลายกว่าจะเอาขึ้นมาได้แต่ละครั้งนะต้องใช้กำลังคนนักหลายคนอยู่ในที่นี่เนี่ยเมื่อปี2563เนี่ยยังมีส่วนได้มาช่วยขนทรายขึ้นมาใส่ในเติกนี่อยู่เนอะเติกฐานบนนี่นะได้2-3 ดั้มเนี่ยโอ้แห้งบ่ไหวก็เลยเอาแผ่นสำเร็จมาปูแล้วเสร็จก็เททับก็จะแปลงธาตุละวิศวกรกับวิศวเกินมานั่งอู้กันวิศวเกินบอกแปลงได้บ่เป็นยังตึกไหนตึกหันวิศวกรบอกว่าบ่ได้ปูนมันหมดอายุละเขาจะสร้างอย่างนักนี่บ่ได้แต่สร้างเบาๆนี่ได้อยู่ก็เลยมาสร้างธาตุตั้งหน้านี่ดังนั้นก็ท่านทั้งหลายจะหอมส่วนใดก็เจอเนอกิจกรรมจะเริ่มขึ้นในเวลาบ่าย 2 โมงตรงพระครูวรธรรมนาถจากละปูนก็ว่าดอยหล่อตุลุงดอยหล่อเนาะทั้งดอยหล่อทั้งละปูนว่าจะมาเป็นองค์เทศที่มาเทศถึงวันนี่นะท่านทั้งหลายเมื่อไงตนเมื่อตอนตนล้วนแต่มี
ชื่อเสียงในด้านการเทศตึงหมู่ตึงมวลแล้วก็อาจารย์บรรยงเนี่ยนิมนต์มาเทศบางตนก็ให้หอมเทศละฮับละเอาตาลอย่างเก่าก็เพราะหันว่าครูบาอาจารย์ช่วยกันคืดลำตามสร้างแต่ก็จึงให้หอมกันตามกำลังบางคนนี่เทศตัวหอมตัวจกในยามหอมตัวแหมเอาศรัทธามาตัวก็หอมตัวแหมตุลุงยองอยู่ทางใดเอ่ยนิมนต์ตุลุงยองนะครับอู้นักก็ไอไปที่เคยเพราะมันไอไปบัจเจไอกาบนดอยเนี่ยนำเดี๋ยวนี้ไอไปถึง5-6จังหวัดภาคเหนือก่อนเพราะเขาถ่ายทอดทางวิทยุแล้วแหมอันหนึ่งเนี่ยคนหันถึงทั่วโลกพี่น้องทั้งหลายเพราะถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊กทางไลน์คนหันทั่วโลกนะฝรั่งมังค่าอย่างที่เป็นอยู่ต่างประเทศก็หันอยู่หมดวันนี้ก็อนุโมทนากับประธานเครือข่ายลุ่มน้ำกวงปหลวงมนเทียนบุญช้างเผือกอันนี้เป็นประธานเครือข่ายลุ่มน้ำกวงฝนบตกฟ้าบ่ห้องน้ำบ่หมีเข้าเขื่อนแม่กวงก็จะต้องบอกคือปหลวงมนเทียนบุญช้างเผือกเนี่ยขอบคุณอนุโมทนาน้ำขิงก็มีเนอะพี่น้องทั้งหลายน้ำยาแก้เจ็บหลังเจ็บเอวมีดองปุ้นตุลุงบุญเล็กอาสะโพวัดบ้านปอกวัดบ้านปอกเป็นหมอยาเอาหม้อน้ำยามาตั้งไผเจ็บหัวเข่าแข้งขาเจ็บหลังเจ็บเอวไปกินได้เลยเนอะเป็นลมเป็นแรงเป็นอิดยาแก้อิดก็มีเป็นเจ็บเขี้ยวยาแก้เจ็บเขี้ยวก็มีแต่ยาแก้เจ็บเขี้ยวเนี่ยบัดใจกินใจอมอย่างเดียวห้ามลืนเพราะมันเป็นเพชรสังฆาตมันฮ้อนกลัวลำไส้เป็นแผลก็เลยอู้เล่นตู้เจ้าเขาว่าไผ่เจ็บเขี้ยวนี่อมได้แต่ห้ามลืนเขาถามว่ามันเป็นได้ตุลุงตึกตายหมดกันกลัวตึกตายมันฮ้อนละไปอมอย่างเดียวอมแล้วบ้วนขว้างแก้อิดแก้อ่อนแก้บะโหกก็มีต่างทั้งหลายเป็นบะโหกก้นปูดเป็นบะโหกเลือดไปเอาได้เลยเนอะเปิ้นแจกฟรีแต่จะหอมตุลุงต่อใดก็ว่ากันไปขิงต้มมาละน้ำขิงต้มมาละใครจะเอาเก่าเนอะขิงมาได้ต้มก็มีตั้งหลังนี่ใครจะเอากับเมี่ยงก็ได้เลยเนอะเมี่ยงก็มีเนอะพี่น้องทั้งหลายก็เดี๋ยวจะว่ามาม่อนภาษีสองเมืองมาได้กินเมี่ยงกูอยากขอโทษนะมีเพ่เนอะมาเอากล่องอำนวยการนี่เมี่ยงเปิดแปลงมาตาลกันใครจะจองพระไปทางเพ่ปืนก็ม่วงเพ่ผักทางเหนือนี่ผักทางเหนือนี่เนอะมาจองได้เลยท่านครูบาอยู่ฮันท่าละอาจารย์มหาสมชาติมานิมนต์มาต่อนะครับบ่ไหวละไอโค้งเฮ้ยเปิงดีไอกับตกน้ำบ่ขอเอาไม้ไปหลอกก็ออกอีแล้วตุลุงเขาศรัทธาทานังอนุโมทามิเนอะที่เปิ้นร่วมบุญนะหลวงปู่ของเฮาหลวงปู่ดอยตะกี้ปันหนึ่งอยู่นี่อยู่ไหนก็ของหลวงปู่นะอันนี้ดินแยกไว้ต่างหากนะเดี๋ยวเอาไว้ที่หลวงปู่แม่สมอินตะใจบ้านโป่งเทวีซื้อดิน1 ลำตีลานทำบ้านสันตื้อเนาะสันต่อ130 บาทลำ130 บาทอันนี้จะเก็บไว้ให้หลวงปู่นะเดี๋ยวหลวงปู่มาหลวงปู่ไปงานศพอยู่สถานทั้งหลายหลวงปู่ไปงานศพอยู่นะไผ่ที่มีดินเนาะเตรียม2ที่จะอันปูจาดิน1 ด้ำกับหลวงปู่กี่ด้ำก็แล้วแต่อีกอันนี้เรียบร้อยแล้วใส่ตู้ดอกเฟื่องฟ้าล่ะเฟื่องฟ้านี่อ่านให้เพื่อนยังอันยังอ่านให้เพื่อนเฮกับก็ขออนุญาตเนอะอ่านชื่อเสียงเรียงน้ำต่อนะศรัทธาทั้งหลายแม่แสงคุณแสงอินตุนดำตุนคำกะฮะบ่ใจดำกะ บันบวกห่างดงเนอะอ่านชื่อเสียงเรียงน้ำไผ่กระตามถ้าอ่านพิษจะไปเกลียดกันนะเพราะว่ามันบัตรนัดเนอะบางเตืออันถ้าเป็นคนทางบ้านนี่เขาก็จะจำได้แต่ทางเพศบางเตือเปิ้นเขียนมาขอควายเนี่ยหัวมันออกดอเด็กหัวมันเข้าเปิ้นก็เขียนบ่มีหัวเข้าหัวออกมันก็เลยบอกว่าคำหรือว่าดำนะแสงอินตุนดำเนี่ยตุนคำเขาว่าตุนคำเนอะบ้านบวกอำเภอหางดง
อันนี้ต่อได้ผู้อาจารย์เขียนตั้งในพอตั้งในจิบอาจารย์ทุกอันเลยเนอะอาจารย์ต้องเขียนไว้ก่อนอ่านผมจะต้องจกพอเห็นไหมสาธุสาธุเจ้ายมมูลศรัทธาเนาะท่านสิบเอกธีรพจน์เนอะผู้ช่วยการจนาพุ่มสุวรรณบ้านทันชนกหมู่17ตำบลบ้านไผ่สันทรายเชียงใหม่ร่วมบุญมา100 บาทคณะลงทานวัดเกตวัดเกตตะวะกับมานะวันนี้กับมาแหมละหมู่อีแม่วัดเกตอยู่ทางใดกลับแล้วยังอยู่พุ่นกะบาหันกันกับเตือนนี้วันนี้สัตว์สัตว์พี่น้องวัดเกตนะตุลุงเปิ้นดีใจอีแม่มากันถึงวันอย่างเงี้ยหลวงปู่ดีใจสัตว์อีแม่ฝากไว้หลวงปู่ดอยล่ะหลวงปู่ดอยน้ำบ่อสวาอีแม่จะกลับแล้วกะเดี๋ยวจะต้องแจกแจงให้ครูบาอาจารย์กันเด้อตุลุงดอยฝากคือหลวงปู่อันนี้แม่บุญปันทิพยะพร้อมครอบครัวหมู่หนึ่งบ้านวังปินศพเตี้ยฝากถวายการน้ำกาไฟตู้ลุงดอยหลวงปู่จะเริญกลับละเศรษฐีทุกอีกแม่มั่นใจในตัวเองอย่างเกี้ยเศรษฐีนะคือคนที่ปอดีเนาะปอใจปอใจก็รวยนะแม่ดีละดีหลวงปู่เปิ้นอยู่วันเนอะเปิ้นว่าจะอยู่ตอนสักเดือนนี้วะ แต่เจ้าได้ฟังก่อนแต่เจ้าได้ฟังหลวงปู่เปิ้นนั้นเตดออกอากาศก่อนเปิ้นเป็นคนเป็นผู้ที่ใฝ่ศึกษาเนาะม่วนแต่เจ้าฟังเปิ้นดีใจขนาดอยู่ดูแลครูบาอาจารย์อุปถากอุปถัง14 กุมภานะนะกลับมาปลูกด้วยกันนี่เดี๋ยวก็คงจะปรึกษาหารือกันว่าเตรียมหลุมไว้เลยตาลพวกกับปลูกเลยนะนะมันจะเรียบร้อยมันบัดต้องเป็นภาระไผเนาะสาธุเนอะเอาพี่น้องทั้งวัดเกตกับเศรษฐีวัดเกตกับเอามาสัก200 ต้นนะเอามา200 ต้นเลยนะสาธุอันโยมของหลวงปู่กว่าหลวงปู่อยู่เหมือนตยมหาถึงวันแข่งคลิว่าเอาอันลงตาลมาอีนะความจริงมาสังเกตการกว่าหลวงปู่อยู่เหมือนเนาะหลวงปู่ก็ดีใจเนอะศรัทธามาศรัทธามาเศรษฐีใจบุญมาเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าติดตามดูแลอุปถากอุปถัมภ์หลวงปู่เนาะหลวงปู่วัดเกตการามเนอะสถานทั้งหลายแม่บุญปันทิพยะพร้อมครอบครัวบ้านวังปินศพเตี้ยนะตะกี้อูประจบฝากไว้คือหลวงปู่ดอย100 บาทนะเป็นการน้ำกาไฟแล้วก็ปล่อยอินแม่สมยศถามีหมู่1ศพเตี้ยจอมทองเชียงใหม่พร้อมลูกหลานทุกคนร่วมบุญตุ้ลุงแก้วม่อนจอมพอเนอะวากที่หลวงปู่นี้ปล่อยอินแม่สมยศถามีบ้านศพเตี้ยหมู่1วังปินพร้อมลูกหลานฝากถึงพระครูปฏิภาณตู้ลุงดอย200ม่อนจอมพอแม่บุญปั่นทิพยะพร้อมครอบครัวหมู่1วังปิ่นศพเตี้ยนะฝากไปน้ำบ่อสาวา70 บาทปออินแม่สมยศถามีศพเตี้ยฝากไปน้ำบ่อสาวา200 บาทก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์มาก็จะถวายไปนะถวายไปให้ครูบาอาจารย์ช่างจะกลับไปพักผ่อนกะขอบคุณเนอะดูแลช่างเทคนิคดูแลการถ่ายทอดคุ้มเครื่องเนาะโซเฟอร์ตัวโตสปันงานหลายแต่ศรัทธาแม่นางชื่นเกตสุจานางสาวสุกัญญาอันนี้อ่านไปแล้วกรรมเนาะพร้อมครอบครัวจากพี่น้องดอยสะเก็ดเนอะพี่น้องดอยสะเก็ดแม่นงไว้ปัญญาบ้านป่าเหียงปลานดอยสะเก็ด100 บาทนางชื่นแก้วเกตสุจานางสาวสุกัญญานางสาวกันนิกานี่200 บาทแม่ทองศรีฤทธิ์ชัยบ้านปัดซักน้อยเชียงดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมบุญสร้างพระธาตุ42เมืองแหม100 บาทอันนี้ตะกี้เปิ่นจะขี่รถเครื่องมาวะลูกอันดอยสะเก็ดมาลูกเปิ่นได้ยินว่าอีแม่จะไปทำบุญ2 คนอยู่บ้านเนอวะไปจะได้จะเอารถเครื่องไปกัน
เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเป็นคุณครูก็เลยเอารถเก่งมาส่งอนุโมทนาบุญโดยลูกสาวเนอะลูกสาวโอ้กลับแล้วก็อีแม่โอ้สาธุสาธุบ่บึดมาฟังเทศกันฮะบ้านอย่างโอ้ฟังงานครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เนาะแม่ย้ายท้าอีแม่ท้าบ้านอันเนี้ยหลังอำเภอฮะน่ะรู้จักกันก่อนแม่ย้ายท้าแม่ย้ายปั่นนะอายุร้อยปลายแล้วอีกอะโอ้แหละโอ้เปิ่นก็โทรไปหากว่านั้นแล้วแวะไปหาเปิ่นแต่สาธุเนอะคนวังเหนือโยมแม่วังเหนือเดินมกราเดี๋ยวจะเดินทุดงมาวังเหนืออีแม่อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปครูเปิ่นจดเนอะเป็นอย่างเนอะสถาทานดังอนุโมทนาไม่ตุ้ลุงดอยกะตุ้ลุงนันตุ้ลุงดอยตุ้ลุงยองตุ้ลุงยองเนอะศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะน้องเจเฮียตีปากตังเจริญซ่อหาเนอะตุ้ลุงยองปานนี้ก็คิดว่าคงจะฝันเลข3ตัว4ตัวพุ่นนะตุ้ลุงตื่นตั้งแต่ตี2นะศรัทธาทั้งหลายไปว่าอ่านว่าอีเนอะอันนั้นอ่านแล้วเนอะปีครูอ่านแล้วปีครูจดลงไปเลยโยมแม่จันทรามังยะสุศพเตี้ยจอมตองดอกเฟื่องฟ้า100 บาทเนาะนายสีไวนางทรศพเตี้ยจอมทองเฟื่องฟ้า100 บาทแล้วก็นายสุพลนางพิมพาจันตะโสบันดอยแก้วดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทอันนี้อ่านแล้วเนอะอาจารย์แยกไว้อันใดที่ยังไม่ได้อ่านก็ได้นี่ก็เป็นคุณนิ่มนวลรอดเรือนทำบุญดอกเฟื่องฟ้า 1,000 บาทโอ้อันนี้เป็นน้องเจียงใหม่เนอะอนุโมทนาธรรมาสาธุโอ้ครูบาอาจารย์หลวงปู่จะดีใจเนอะศรัทธาทั้งหลายหมู่เฮาลักบอกกันเอาหน่านี่นะบ่ได้บอกหลวงปู่กำเตือนนะนี่หลวงปู่มาหารว่าอู้ศรัทธาอย่างมาหอมนักได้ว่าไอ้เปิ้นก็จะดีใจเนอะแม่ปราณีรอดเรือนบ้านสันปัสซักสารปีเชียงใหม่ดอกเฟื่องฟ้า200 บาทร่วมบุญแม่จันสมบุตรเทพบูชาดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้าถวายบ้านถวายตำบลขุนคงห่างดงเชียงใหม่100 บาทคุณสุพจน์นางจันทาห่างดง100 บาทแม่จันฟองบุญฟูบ้านบวกตำบลหนองแก้วห่างดงเชียงใหม่ดอกเฟื่องฟ้า50 บาทคุณแสงอินตุนคำเนาะบ้านบวกห่างดง100 บาทแน่มาแล้วอันนี้หลวงปู่ไปที่หลวงปู่เนอะกะเดียวเจริญปอนเอ้านั่งพักก่อนอีแม่เรื่องฟ้า3 ต้นโยมแม่3 ต้นเอากี่ต้นจ๊ะเอา3 ต้นเนาะพอดีเลยโยมแม่ชื่ออะไรเอ่ยคุณแม่สายหยุดคุณพิทักษ์อาจารย์เขียนครับเขียนไปคุณแม่สายหยุดคุณพิทักษ์เฟื่องฟ้า3 ต้นเฟื่องฟ้าคุณพิทักษ์เนาะจากสันปะตองโอ้สาวสันปะตองเป็นงามเนาะสาวสันปะตองสาวเชียงใหม่สาวสันปะตองสาวปัดซางโอ้เหรอจ้าโอ้เนาะมีคนเลยไปอาจารย์พระมาจากเชียงของเลยไปลงช้างเผือกตีรถกลับมาอีกคุณโยมสุภานันท์ศรีขจรพร้อมครอบครัวสุภานันท์สุภะหรือสุภานันท์ศรีขจรไม่มีนันบ่ได้เดียดนันเนี่ยก็ศรีขจร3 ต้น100 บาทบัดเดียวจะไปต่อของตะวัดต้น80เพราะว่าถ้าเขาซื้อกำนักนะซื้อเป็นปัน2 ปันนี่เขาสั่งก็มาก็จะได้ลดลงใช่ก็คุยกันเมื่อเช้านี่ว่าถ้าคือเราไม่ต้องเอาต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เอาต้นที่พอปลูกได้ก็ปลูกพอมันมีดอกถ้าสั่งทีเดียวอย่างสมมุติว่าไม่สั่งจากคำเที่ยงนี่สั่งจากตลิ่งชันเลยสั่งจากตลิ่งชันเอาสีนี้เท่านี้สีนี้เท่านี้เขาจะรวมกันมาแล้วก็มาส่งมันก็จะบอกแปลงอย่างเองละดีละ
วันหลังคนจะมาถูกถ้าเราปลูกดอกเฟื่องฟ้าเรียบร้อยปั๊บเนี่ยดอยนางแก้วอยู่ไหนม่อน42มันก็เฟื่องฟ้าเยอะๆนะเนาะมันก็จะหู้กัน แล้วก็ฟังเนี่ยฝั่งทั้งพูดที่เขาพอมันก็เป็นดินบาดาลแล้วมันสไลด์ลงตลอดถ้าเขาปลูกเฟื่องฟ้ามันยึดดินโดยใบที่เป็นหล่นโดยมันจะไปอุดตามซอกที่มันเป็นหูอยู่แล้วเนี่ยฝนตกมามันก็จะมาเป็นอย่างใช่ก่อนอาตมาบางครั้งก็เข้าไปช่วยท่านตอน6 โมงถึง7 โมงแต่ว่าวันพฤหัสตี 5:30 ถึง 6 โมงต้นเดือน2 วันเข้ากับอาจารย์ชื่อมหาสมชาติอยู่ที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีจ้ะอาจารย์จะปีก่อนเดินธุดงค์ไปสวนโมก 2,000 กิโลปีนี้ก็กะว่าจะจากทางเหนือวันที่31 ธันวาครูบาอาจารย์ท่านพระครูจะไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามคืนที่อุทยานจ้ะโอ้ท่านเลยตุ้ลุงยองมาโอ้ดีแล้ววันนี้จะได้เห็นตุ้ลุงยองเนอะโยมจากจอมตองไข่หันหน้าตุ้ลุงนะสันปะตองเจริญพรโยมพี่จะเจริญพรจ้ะตุ้ลุงยองวันนี้กรรมสุมาตรใช่อาตมาอยู่ลำปางได้ยินแต่เสียงเนาะได้เห็นหน้ากันพี่กับน้องเหมือนกันพี่กับน้องไหมนั่นสิอันนี้เป็นพี่สาวนี่น้องสาวเนาะตุ้ลุงยองเนี่ยโยมเปิ้นฟังอยู่นะสันปะตองสาวสันปะตองท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเนี่ยตุ้ลุงยองฮะน่ะไปว่าอย่างนั้นเปิ้นเกียรตินะเขาว่าเปิ้นล่ำอีบัดจะได้ครับใจไว้ใครโอ้ค่ะแต่ถ้าตกน้ำบ่อเปิ้นเอาไม้หล่อนี่ขึ้นอยู่นะเอาไม้หล่อขึ้นอยู่ว่ะจำเป็นได้ช่วยกัน2 คนกับตุ้ลุงอย่างเอี้ยเนาะกับไปอโมทนานะครูบาอาจารย์เนื้อกระเดียวท่านพระครูตอนนี้เป็นพักกิจกรรมเนาะพระครูญาติโยมบางคนบางท่านก็ฟังรายการมาเมินบอกเคยหันคำเตือนว่าท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเปิดหน้าตาจะใดเนาะกระเดียวก็จะได้หันเนาะกระเดียวฟังขอบคุณศรัทธาญาติโยมเนาะอนุโมทนาบุญนะขอบคุณกำลังใจเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นกึศจะสร้างอายังดำริอายังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยกันนะช่วยกันให้กันท้องครับผมดอกเฟื่องฟ้านะดอกเฟื่องฟ้านางเทียมจันทร์กาวิคำเนาะกาวิดำกะ100 บาท 3 ต้นนางสาวเกษณีสุกันโทหรือว่ากันโยกันโท100 บาท 3 ต้นนางสาวอรสาตะศรี100 บาท 3 ต้นนางสาวเนตรนภาทาวงศ์100 บาท 3 ต้นเจ๊ติ๋วเชียงใหม่100 บาท 3 ต้นนางเจริญรัตน์เทศบุตร3 ต้นนะอนุโมทนาบุญเนอเอานี่แฮมครอบครัวได้ดอกเฟื่องฟ้าครอบครัวอย่างนะครอบครัวจันอย่างจันทรเนาะเอาจันทรก่อนก็แล้วกันเฟื่องฟ้า3 ต้นคุณศรีวัยนางทรซบเตี้ยจอมตองเนอะดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทนางจันทรามังยุยะสุซบเตี้ยจอมตองเนอะเฟื่องฟ้าฮะนี่อ่านแล้วล่ะอ่านแล้วกะอันนี้200นี่แล้วของอันนี้อันนี้สีไว้นะเรียบร้อยเนาะอันนี้มาใหม่ล่ะอันนี้อ่านแล้วยังมาใหม่อ่านแล้วโอเคเรียบร้อยเอาไว้ไหนล่ะอาจารย์ตะกี้ดอกเฟื่องฟ้าเอาใส่แล้วล่ะเอาใส่ตู้แล้วเนาะเอาใส่เลยก็ได้เฟื่องฟ้าเอาใส่หอมกันเทศเนอะกันเทศป้าไลโกมาดแม่กวางสันทรายเชียงใหม่หอมกันเทศภาคบ่ายกันเทศภาคบ่ายอยู่นี่แม่สุมาเถอะแม่เอาใส่กันเทศกันละต้นนะ
บ่เป็นอย่างเพราะว่ามันอันเขียนได้2ฮะเนาะปีครูก็เขียนว่าเฟื่องฟ้าอีกก็ได้หมายตรงหมายเหตุได้เขียนว่าเฟื่องฟ้าก็ได้บาบึดเลขาเพิ่นจะเช็คเพิ่นก็จะเขียนคนเดียวเนาะเฮาวงเล็บไว้ตั้งหลังตีหมายเหตุว่าเฟื่องฟ้าแม่บัวพัดวิไลวงศ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟตุลุงดอยตุลุงดอยมานี่นายอ้ายขาวใหม่นางแสงเดือนวงดีนางสาววิชิตาภักดีลังกาเวียงปะเป้าเชียงรายร่วมพระศรีสองเมือง200 บาทตุลุงดอย200 บาทตุลุงดอยป้อนานก้อนนาแม่นางขันทะพร้อมลูกหลานทำบุญพระศรีสองเมืองอันนี้จำนวนเงินอาจารย์พอผมครับนางสาวรุจจาภาจันฟองนายพงศกรทองเลิศนายศักดิ์มณพันธ์ทองเลิศบำรุงราชวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุศรีสองเมือง120 บาทแม่บัวเขียวสี่เมืองสันทรายเวียงป่าเป้า200 บาทโยมจะเข้าไปพบอาจารย์เจอเลยเนอะศรัทธาเจอเลยเนอะนายสุทธิวัฒน์กองแก้วนางสาววิจิตราวงดีเวียงป่าเป้า100 บาทรวมบุญเนอะรวมบุญ100 บาทนายสุพลวันที่กุลพร้อมครอบครัวร่วมบุญจากบ้านลังกา100 บาทแม่บัวแก้วโพธินามร่วมปันปะเมียงเนาะร่วมบุญมา50 บาทแม่เปงวุฒิสุวรรณบ้านลังกานี่ตัวใดบ่ได้เขียนไว้เนอะ100 บาทแม่หอมเตชะยาบ้านลังกา100 บาทคณะโรงทานวัดเกต300 บาทอันนี้อ่านไปแล้วเรียบร้อยเนาะถ้าบ่ได้อ่านให้เปิ้นมันก็จะตกหล่นไปเปิ้นก็ฟังอยู่ที่บ้านพุทธศรัทธาแม่ปราณีรอดเรือนทำบุญบันไดบ้านสันประซักเนอะหนองแพรกสารปี200 บาทนางสาวรุจพาจันทร์ฟองนายพงศกรอันนี้ก็รวมบุญมาแห่ง900 บาททีมเดิมรุจพาจันทร์ฟองพงศกรเนาะร่วมบุญอุทิศเธอนางบัวเงินจันทร์ฟองนายเสาแก้วจันทร์ฟองนายภาพจันทร์ฟอง89 บาทแม่บัวลอยชัยชมพูร่วมบุญจากบ้านลังกา100 บาทครอบครัวนายบุญชมนางสิริพรแก้วใจดีประเมือดสันทรายเนอะประเมือดสันทรายร่วมบุญมา100 บาทโยมสันปะตองตะกี้เนอะท่านอาจารย์ว่างแล้วขึ้นไปหาได้เลยถ้าครูอภิวัตนวิกรมอยู่ทางบนนะขึ้นไปหาครูบาอาจารย์ได้เลยนะคเดียวเปิ้นจะบ่ว่างแล้วอันนี้จากทางใดอีกป่ะโอ้หลายลาวแม่สวยบ้านแม่ต่ำบ้านแม่ต่ำ136 หมู่ 4 ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายบริจาคกันเทศนายเจริญบุญทาพร้อมครอบครัวจำนวน500 บาทบริจาคกันเทศเดียวกันเทศใส่ปุนเนอร์นางวารุณีพรหมนิตนางสาวนัชยาพรหมนิตนายชัยวัฒน์พรหมนิตร่วมถวายตาลจากบ้านท่าก้อแม่สวยเชียงราย100 บาทแล้วก็หมายมีมูลศรัทธาพระอาจารย์ตุพระเดียวยานวโรวัดบ้านแม่ตำตาก้อแม่สวยเชียงรายบริจาคมา200 บาทมูลศรัทธา141 หมู่ 4บ้านแม่ตำตาก้อแม่สวยนางแสงบุญกองพรหมพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระเจ้า5 พระองค์เอาตาหือบอกฮู้เนอะอาจารย์แก้ผมกำลังเขียนครับผม
อ้าวแม่อุ้ยลาสีปุริบ้านลายลาวถ้าก็แม่สวยเจียงไฮ้บริจาคไว้ไปนา50 บาทร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่สีทอนสีทาบ้านลายลาวถ้าก็แม่สวยเชียงไฮ้บริจาคไว้ไปนา100 บาทแม่สีนวลต่อสนิทบ้านลายลาวเนอะอันนี้เท่าใด200 บาทอนุโมทนาบุญเนอะอันนี้อ่านแล้วอันนี้90 บาทเนาะแต่กี้เนอะนางแสงบุญกองพรม90 บาทเนาะอันนี้อ่านแล้วตัวลุงกันเต็ดไปครูนี่อ่านแล้วเนอะตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก้อยไปละเนาะอีปออีแม่ตั้งหลายตะกี้สล้นปนลูกกันหอมต้นเฟื่องฟ้าเนอะอันนี้อ่านแล้วอันนี้เก็บใส่เลยบ่อันนี้สตังค์เอาออกอย่างนี้พอกำไรจานถ้าเอาออกบ่มดก็เอาออกอยู่นะอ่านแล้วอีเปียใส่เลยนะพี่ครูใส่เลยอันนี้ยังบ่ได้เอาออกท่านเดี๋ยวเจริญปอนตัวลุงดอยฝากนี้เดี๋ยวตัวลุงกลับมาเอาดินเนาะดินสันดิน1 ลำสาธุแม่รัตดากันทวงศ์เจ้าตะกี้ก็มานะแม่รัตดาฝากไว้กะอยู่ลายเป็นไรแม่รัตดาตะกี้ก็หันหน้าอีแม่อยู่พ่อนานก้อนแม่นางขันทะเนาะพร้อมลูกหลานทำบุญพระศรีสองเมือง200 บาทนี้อ่านแล้วเนอะเดี๋ยวเอาสตางค์ไปให้ท่านอันนี้มีแต่2 เปล่าอันนี้อ่านแล้วเนาะเขาอ่านแล้วเอาใส่อาจารย์เอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวจะปิกมาอ่านแฮมอันนี้ยังกะอันนี้อ่านแล้วทุลุงไปทุลุงพอสตังค์แฮมกำมามีก็ไม่งานปล่อยมันจังเหลือนะเนาะเราอ่อนชอบไปเก็บนะเนาะทุลุงเนาะ2 เปล่านี่นะดีมีเป็นปันนะการเทศอยู่ตั้งหน้าฮะเนอะไอแม่เนอะการเทศอยู่ตั้งหน้าฮะนะการเทศบ่าย2นี้พระครูวรธรรมนาถเนาะบ้านวัดหนองเหียงนะครูบาอาจารย์จะมาแสดงพระธรรมเทศนากา3 ตัวดอกบัว3 ดอกบัว3 ดอกเนอะครูบาอาจารย์เนาะแต่ละรูปละองค์ก็บริภาคกันเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมศรัทธาฟังรายการพระครูบาอาจารย์ตลอดมาจากเสียงที่ได้ฟังตังอากาศบอกว่าจะมาถูกก็บ่ถูกอีนะดุมมากันมาถูกอยู่นี่ตอนนี้ขึ้นไปพบปะกับครูบาอาจารย์แล้วไปไหว้สาครูบาอาจารย์เนาะจะตานาบุญเนอะศรัทธาทั้งหลายงานนี่บ่ได้ขึ้นปลายบ่ได้ขึ้นคัดเอ้าสักทีนะบ่ได้ขึ้นคัดเอ้าตีเวียงป่าเป้าบ่ได้ขึ้นคัดเอ้าใหญ่ๆติเชียงใหม่ว่ามีงานที่พระธาตุสีสองเมืองแต่ประการใดจ้ากันไปในสถานีวิทยุในเครือข่ายรวมเวลาหลายวันเป็นเดือนมาแล้วเนาะกันว่าจะทำการปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองแล้วจะบรรจุหัวใจพระธาตุในวันที่12ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ฟังจากทางสถานีวิทยุก็มากันนะก็มากันบ่มีดีกาบ่มีพระป่าอย่างทั้งสิ้นนี่อีแม่ดอกเฟื่องฟ้าที่เฮาให้มาจดที่อาจารย์ท่านอาจารย์นี่อีแม่อาจารย์จดนี่อีแม่จิอีแม่ชื่อบ่ยังเอาบอกอาจารย์อันนี้จังได้อีป่อปากทางเจริญเนาะแม่นแล้วมายังหนุ่มอยู่กะยังหนุ่มอยู่อีโลหิปอนยะเฮือกันมีกำลังใจนี่สัตว์เอาปอนเนอะทีมงานจากปากทางเจริญกะอีปอนเนาะมูลศรัทธาปอกกำพลแม่คำปันจุมารีอุทิศบุญนี่ไปหายังปอดเตือแม่อุ้ยมูลใจพรหมมานายสวัสดิ์ใจพรหมมาได้น้อมนำมาเยือนยงต่อตนต่ออาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีบัณฑิตผู้คาได้ปฏิคาหารับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจให้โยมปอโยมแม่พร้อมกับครอบครัวลูกหลานจุปูจุคนมีความสุขมีความเจริญ
พยานอาปาดข้อเกณฑ์เว้นภัยได้กลากาดแก้ออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กลิ้งกาลงจากใบบัวใบบอนแม่นว่าจะปรารถนาจะอุทิศผลบุญตานให้เจ้ากรรมในเว้นเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชตลอดถึงหมู่โยนญาติทั้งหลายที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปาราโลกไปนาสัตว์สิ่งหิ่งห้อยสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่เป็นบริวารที่ได้ตายจากไปขอให้มาปตานุโมทนารวมบุญรวมกุศลกับยมปอบุญและพระนาบุญอันนี้ก็ขอให้ยมปอเจริญไปโดยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติได้การกรุงรุ่งเรืองจุเนืองจุปการชยสิทธิธนังลาพังสติปะกายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตะวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังพันนี่บ่ฮือกะฮะอ๋อของที่นี่กะโอเคเดี๋ยวกดจะเก็บไว้เนื้อปอเนอะโอ้ตานแฮมอยู่เนาะโอ้ดีละโอ้เตรียมมาเป็นชุดนี่ป้าท่านพระครูแล้วยังโอ้อยู่ตังบนวันเนอะพี่น้องปากตังเจริญลักมาหาครูบาอาจารย์เนอะมาตัวหาเหรอกะมาตัวหาตุลุงเหรอกะนี่ท่านพระครูเหรอกะกว่าพระครูบอกกับญาติโยมเปิ่นถวายเนาะครูบาอาจารย์ที่จัดได้การเปิ่นฟังได้การอยู่เป็นการน้ำกับไฟให้ครูบาอาจารย์อันนี้อาจารย์จดแล้วเนาะจดแล้วอ่านแล้วกะอ่านแล้วก็ส่งตู้เลยเอาลงตู้เลยครับจ้ะโอนมาในธนาคารโอ้บะประกาศให้เปิ่นกำโอ้มูลสถานนางสาวสุรีโอ้จ้ะสาธุอาจารย์นางสุรีลิสุวรรณอาจารย์เนาะสุรีลิสุวรรณร่วมบุญสร้างพระธาตุ42เมือง100 บาทเนอะตอนนี้ทางกองอำนวยการได้รับเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมเนอะโอ้หลวงปู่มาแล้วเนอะอยู่ปุลุ่มอยู่รอหลวงปู่ขึ้นมาถึงหายใจแล้วก็ตักเปิ้นเนอะตังบ้านเนาะแต่ก่อนลืมไปเนอะครูบาอาจารย์ชื่อบัญชีกองทุนพระ42เมืองนะศรัทธาพี่น้องอีปออีแม่เขียนประกาศไว้เนอะก็เดี๋ยวเขาจะบอกสัก3-4เตือนนะอันนี้แหมเจ้าโอ้อีปอเป็นตัวแทนแหมเจ้าหนึ่งเนาะโอ้สาธุอีปอฮับปอนได้เปิ้นนะฮับปอนแทนเปิ้นกำมูลสถานนายกำพลนางคำปันจุมาลีอุทิศบุญนี้ไปหานางปทุมมาแก้วคำคงบัดนี้ตนตวงผู้ข้าได้มีปฏิฆาหะรับแล้วก็ขออำนวยใจให้ปอกกำพลนางคำปันจุมาลีพระอุติอุตแล้วก็ครอบครัวจุภูจุคนให้ท่านมีความสุขความเจริญปรารถนายังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ขอความปรารถนาสงขังของท่านจงสำเร็จแม้นว่าเจ้าที่ทราบผลบุญตาบุญกุศลอันนี้ไปหายังแม่ปทุมมาแก้วคำคงติดใดมรณาจุติตายไปสู่ปรโลกไปนาคือแม่เจ้าได้กินได้บริโภคได้ป้นจากติยากได้พรากจากติทุกข์ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมื่อแก้วหย่อนในละปานนั่นจงจักมีแต่งแต่เดลิชยสิทธิธนังลาพังสติพระกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตะวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิปนังปรมังสุขังอีปอกเรียบร้อยเนาะสาธุอีปอกอันนี้เก็บไว้นี่ปะเดี๋ยวจะเอาไปรวมกับเปื่อนตั้งหลังเนี่ยปะเนอะสาธุตั้งใดแฮมหลวงปู่กำลังขึ้นมาเนอะศรัทธาตั้งจอมตองกะดีตั้งสันปะตองล้อป๊บหลวงปู่บอกมาสักเตือปิกกันไปนักหนาแล้วเนอะมาพอโมงเป่ากับหลวงปู่นะนางลิสุวรรณนี้อ่านแล้วแต่กี้อาจารย์คิดถูกไปเลยเอาใส่ถุงอาจารย์เอาลงจื่อแล้วแหละเปิ่นโอนมาเนาะทำบุญพระธาตุเนอะนางอัญชลีเจริญกุลและครอบครัวเมืองคังเชียงใหม่อันนี้แหมเจ้าหนึ่งแหมเจ้าหนึ่งโอ้สาธุเนาะอีปอเปิ่นมาหลายเจ้าเนอะปอกกำพลแม่คำปันจุมาลีอุทิศกุศลนี้ไปหาหลวงพ่ออินใจแม่แก้วมาญาติวงนางบุญศรีญาติวงเนอะก็รวมบุญที่พระธาตุ42เมืองที่นี้ตนตวงผู้ข้าเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ปฏิฆาหะรับแล้วก็ขออำนวยปอกกำพลแม่คำปันจุมาลีได้มีความสุขความเจริญบุญกุศลที่อุทิศไปหาป่อหลวงอินใจแม่แก้วมาญาติวงนางบุญศรีญาติวงขอให้แม่เจ้าป่อเจ้าได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก้วอย่างในละบานนั่นจงจักมีตั้งแต่เดลี
อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุปันโนสุขังพรังนิปปนังปรบังสุขังโอ้ต่างอกต่างใจมาทำบุญเนาะอีปอนเนาะได้พระวันที่31นะไปตัวอาจารย์อยู่แล้วโอ้ดีกะดีกะอนุโมทนาสาธุบุญอีปอสาธุสาธุเดี๋ยวจะเฮอันรูปใส่ไปเดี๋ยวเฮอันเปิดเอาไว้ใส่ทั้งหลังเนาะเอาไว้หลังนี่ละเอาไว้หลังนี่ละได้รวมกันนี่รวมบุญด้วยกันนี่โอ้ดีเลยอีปอดีละเอาอันนี้ไว้ก่อน2 อันเดี๋ยวกว่าได้ก็โอเคเอาละเอาไว้นี่ทำบุญที่นี่ศรัทธาทานังอนุโมทามิเนอหลวงปู่ขึ้นมาถึงแล้วยัง ไปกิจนิมนต์นะหลวงปู่ขอบคุณครับอาจารย์ครับหลวงปู่ไปกิจนิมนต์มาตอนนี้หลวงปู่เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาทั้งหลายภัยกะไคหันหลวงปู่เนอะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยตุลุงดอยของศรัทธาทั้งหลายได้เดินทางมาถึงแล้วก็ลังขึ้นมาตอนนี้มีศรัทธาที่เปิ้นร่วมบุญนะร่วมบุญที่หลวงปู่เปิ้นจะถมดินเอาไว้นี่ก็หลายเจ้าเหมือนกันเนอะก็เดี๋ยวจะถวายข้าหลวงปู่ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนาะศรัทธาที่ร่วมบุญแล้วศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่เปิ้นร่วมบุญส่วนของร่วมบุญส่วนของอันเฟื่องฟ้าเนาะอาตมาก็อนุโมทนาไปส่วนหนึ่งละนะต่อไปก็จะเป็นญาติโยมที่เปิ้นร่วมบุญ3 ต้น100เจ้าจะเอา3 ต้น500ก็ได้หน่อยทำบุญพระธาตุอันนี้นางอัญชลีเจริญกุลและครอบครัวเมืองลังกะจังหวัดเชียงใหม่ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ครับจะหมดแล้วครับเสียงครับแล้วก็ศรัทธามูลศรัทธานายแก้วใจบุญอุทิศไปหาปออุ้ยพัดใจบุญ200 บาทไม่อุ้ยคำใจบุญเนอะบ้านแม่นาเรือหมู่10จังหวัดพะเยาศรัทธาลูกอันนี้น่าจะตานาบุญมาจากกุฏิสะเนอะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางนะแล้วก็ไปถึงพี่น้องพะเยาก็มาแล้วก็ร่วมบุญไผ่แสงบุญกองพรมเนาะอันนี้อ่านแล้วรถตะกี้90 บาทนี่นะอันนี้ของหลวงปู่เรียบร้อยอ่านเรียบร้อยแล้วก็จะได้เก็บแล้วเนอะศรัทธาอันนี้ก็อ่านแล้วละอาจารย์เก็บลงเลยครับอ่านแล้วละเดี๋ยวจะได้อ่านซ้ำแหมติ๊กแม่ทองศรีฤทธิชัยบ้านป่าซักน้อยเชิงดอยสะเก็ดเชียงใหม่รวบบุญสร้างพระธาตุเป็นเงิน100 บาทอุทิศกุศลไปไว้ไปหน้าอาจารย์จอมเลยเนอะจอมถุงเลยครับอ่านแล้วละถ้าบ่มีในจอมเลยครับ2 คนล่ะอีปีอยู่บ้านใดฮะตะก้อลุมนี้กะมารถหยังดีกะดีเนาะวันที่12ได้มาบรรจุหัวใจพระธาตุด้วยเพิ่นก็บ่ได้มาแล้วเนาะดีละเนาะมาคือคุ้มเลยเนาะเที่ยวนี้ดีละได้ฟังวิทยุที่ครูบาอาจารย์เพิ่นจัดอยู่กะดีเนาะฟังกันไปเนอะครูบาอาจารย์เพิ่นบ่เป็นอย่างอีแม่เป็นกำลังใจฟังเขาได้ความรู้กันนี้แล้วดีละฟังกูคืนเนาะกอกครูบาอาจารย์เปิ้นพัดเวียนเปลี่ยนกันมาอันนี้เรียบร้อยแล้วอาจารย์จดแล้วเอาตังค์ใส่เลยมาแล้วเนอะคนจดเปิ้นมาแล้วเอาเลขที่บัญชีญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านเนอะกองทุนพระศรี2 เมืองนะเลขที่บัญชี02057
ไอ้ทวนเนอะทวนแหมรอบนะธนาคารทกส.สาขาเวียงป่าเป้าเนอะชื่อบัญชีว่ากองทุนพระสี่สองเมืองเขียนให้ชัดอีปออีแม่กองทุนพระสี่สองเมืองเลขที่บัญชี020057195524โอนเข้าบัญชีนี่ก็ได้เนาะถ้าแล้วก็ส่งถ้ามีไลน์กันนะส่งไลน์ให้ครูบาอาจารย์ตุลุงด้อยก็ได้นะตุลุงก็มีไลน์หรือว่าของพอเครือข่ายคลื่นสีข่าวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้เนอะถ้าโอนแล้วก็ส่งมาเปิ่นก็จะได้ประกาศออกอากาศให้ศรัทธาญาติโยมอนุโมทนาบุญวันนี้เป็นปฐมมาเลิกนะตะวานี่จากันเรื่องดอกเฟื่องฟ้าที่หลวงปู่ใครได้มาปลูกประดับสองฝั่งข้างต่างที่หม่อนพระศรีสองเมืองนี่หลวงปู่เปิ่นต้องการจะเอามาประดับถึงสองฝั่งข้างต่างพร้อมกับประดับที่พระธาตุศรีสองเมืองที่ตังบนนี่ตัวศรัทธาหลวงปู่เปิ่นก็กึดเนาะเปิ่นกึดเสียงดังหน่อยก็บอกลูกศิษย์ลูกหาปรากฏว่าได้ได้จากการหันตัวก็หลวงปู่ว่าก็ดีนะหลวงปู่ถ้าปลูกแล้วมันงามอีแม่ว่าจะได้จากดินของหลวงปู่เนาะแม่สีทอนสีทาบ้านท่าก้อตำบลท่าก้อแม่สวยเจียงไฮ้หอมบุญดินกับตุปู่ดอย130 บาท1ดำเนอะหลวงปู่ดินอยู่ที่เฮานี่เนอะถ้าหลวงปู่บัดถามเอาจะยักใส่กระเป๋าเห็นแล้วเก็บไว้ให้หลวงปู่นี่ดอกเฟื่องฟ้าอีแม่บัดท้อนแล้วนะ110 บาทอีแม่แม่สีทอนสีทาเนี่ยอีแม่หอมดอกเฟื่องฟ้าเนาะก็มีความตั้งใจกันจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าเฉลิมฉลองศรัทธาให้หลวงปู่เปิ่นได้ภูมิใจว่าเปิ่นกึดอย่างลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานหันดีหันงามตุ้ยสองฝั่งนี้นะจะปลูกถึงฝั่งปุ้นฝั่งเพศฮืองามเฟื่องฟ้าไปหมดศรัทธาพี่น้องถามว่าพระศรีสองเมืองอยู่ไหนเขาจะบอกกันกับสูบหันก็ดอกเฟื่องฟ้างามๆนั่นก็อีหล่ะเนาะโอกาสตั้งนาไผ่ก็ได้เปิ่นมาปูจาพระธาตุศรีสองเมืองที่นี่เปิ่นก็จะเอาดอกเฟื่องฟ้าติดมาตัวถ้ามีนักเขาเขาจะปลูกย้ายต่างนี่ศรัทธาทั้งหลายย้ายต่างตลอดไปถึงเวียงป่าเป้าตลอดไปถึงเมืองเชียงใหม่เนอะบันแน่นะอนาคตตั้งนาจะเป็นอย่างอันแต่ที่แน่ๆบัดเดียวนี้ที่บริจาคให้หอมกันมาเขาจะเอามาปลูกที่บริเวณด้านหน้าเนาะที่หม่อนพระศรีสองเมืองนี่ให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็จะขยับขยายไปถ้ามีนักอย่างตีว่าก็จะปลูกไปตามถนนหนทางต่างๆเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ลุ่งเรืองเฟื่องฟ้ามีต้นเฟื่องฟ้างามตลอดเส้นทางคนเตียวไปไก่มาจอดรถถ่ายรูปกึดไว้เนาะจินตนาการไปแต่ว่าเป็นไปได้นะศรัทธาเพราะว่าปุญญาปารมีครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้พี่น้องตั้งลำปางก็คันมือขยิกนะครับจะหอมนะแต่ฟังเตือเขาจะหอมกับครูบาอาจารย์วันที่14 กุมภาเนอะจะถวายเป็นพุทธปูจานะวันวิสาขปูจาปีนี้จะถวายดอกเฟื่องฟ้าเป็นพุทธปูจาแล้วก็จะเอามาไว้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เนอะจะเอามาไว้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่วันที่14 กุมภาเปิ้นจะถวายพระป่าที่นี่ศรัทธาเฮยต้นเฟื่องฟ้าป้อกำพลแม่คำปันจุมารี1 ต้นตุลุงเขาถึงมีเวลากินนี่ตุลุงกำไม้เดียวดาบตำรวจกำมลจุมารี1 ต้นว่าที่100 ตำรวจตรีวิโรธจุมารีแหม1 ต้นรวมกันแล้วเป็น300 บาทเนาะป่ะเนาะ300 บาทนี้ได้6 ต้นนะ300ได้6 ต้นกว่านี้เนี่ยบอก100 ได้3 ต้น
โอ้ได้6 ต้นน่ะนี่นะจองพระที่ครูบาป่อเนี่ยนั่งห่มมืดป่อสบายจองพระที่จ้ะพระรอดนี้อีแม่ปูจานี่เลย20 บาทได้3 องค์ปูจาเลย20 บาท3 องค์ไปด้วยกันเกาะแขนกันไปป้ากันขึ้นสวรรค์ด้วยกันไปใจป่อแม่นละโอ้ศรัทธาทานังอนุโมทามิเนาะศรัทธาเฮยถ้ามันเข้าใจกันแล้วมันม่วนนะวันนี้ไอ้อย่างก็ลงตัวมดเนอะเตดเปิ่นก็เตดเรื่องอันการปูจาด้วยดอกไม้สีนั่นได้ไอ้อย่างดอกไม้สีนี้ได้ไอ้อย่างวะพอหลังจากนั้นปุ๊บท่านครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรก็ว่ากำกึดดำริของหลวงปู่อยากจะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกที่ดอยม่อน42 เมืองเนี่ยถึงฝั่ง2 ข้างต่างนี่นะศรัทธาญาติโยมก็สนใจอยากใครร่วมบริจาคต้นเฟื่องฟ้าก็เลยปรึกษาหารือกับทีมงานว่าถ้า3 ต้นร้อยนี่จะสะดวกกับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นจะให้หอมก็เลยบอกเจริญปอนมาจากทางไหนลูกถวายไปหาอาจารย์เลยลูกไปหาอาจารย์ครูบาอาจารย์อยู่ตั้งบนเนาะอยู่ตั้งบนลูกไปเลยเอาลูกเชียงใหม่มาเนอะศรัทธาทานังอนุโมทามิลูกหลานลูกเชียงใหม่มาถวายหลอดไฟถวายปัจจัยสมทบร่วมบุญกับพระธาตุ42 เมืองเจริญปอนขึ้นไปบนศาลาเลยอนุญาตเนอะขึ้นไปได้บางพ่องหันศาลางามบอกกล้าขึ้นไปกว่าทุกเช่าบอกฮือขึ้น ขึ้นไปเนอะกับครูบาอาจารย์ตั้งบนเลยมาเอาซองมาอนุโมทนาออกรายการคือกรรมสาธุรวมบุญเนอะพระครูวิสิทธิ์ศิลาพรตุลุงมาแล้วนี้เจ้าคณะตำบลป่าแดดอำเภอวังเจ้าวัดวังสิงคำประธานกองทุนมูลนิธิวิสิทธิ์ศิลาพรวัดวังสิงคำเลขที่139 หมู่ 6ถนนสายป่าแดดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42 เมือง3,000 บาทศรัทธาทานังอนุโมทามิถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอะท่านพระครูตนเมตตาเนาะหันลูกศิษย์ลูกหาหันกัลยาณมิตรเปิ่นสร้างสิ่งที่ดีที่งามนี่ท่านพระครูพร้อมกับศรัทธาพี่น้องวัดวังสิงคำก็ได้เมตตามาร่วมบุญ3,000 บาทก็ขออนุโมทนาบุญครับท่านพระครูนะครับเนอะโยมแม่ครูเนอะได้หลายงานแม่ครูนี่นะถ้าเขาเป็นบริษัทนี่เขาจะจ้างคนเดียวปะเสมียนก็คนนี้แม่บ้านกับคนนี้เนาะช่วยกันเนอะเฮามาที่พระธาตุ42 เมืองบ่มีไผถูกกำหนดหน้าที่สักคนศรัทธาบ่มีการแต่งตั้งว่าคนนี้เนอะมีใบแต่งตั้งลงชื่อลงนามนี้คือทำหน้าที่นี้มีแต่จิตอาสากันทั้งนั้นศรัทธาทั้งหลายจิตอาสาก็อาสาโดยจิตใจเนอะอาสามาบ่หวังกะจังรางวัลแต่ประการใดอาสามาโดยจิตโดยใจเปิ้นบ่มีดีกานิมนต์นะงานนี้นะบ่มีดีกานิมนต์เนอะท่านสมชาตินิมนต์มาร่วมงานพระธาตุ42 เมืองนะมาช่วยงานมาปฏิบัติธรรมบ่มีดีกานิมนต์บ่มีสักเล็กสักน้อยต้องการคนที่มีจิตอาสาเท่านั้นที่จะมาบ่มีใบนิมนต์บ่มีการบังคับบ่มีปัจจัยถวายที่มาอยู่นี่บ่มีไผบังคับสักคนนะแต่มีคนบอกว่าอันเฮาตัวเจ้าหลวงพ่อเปิ้นบอกขึ้นมานะแล้วใครมาก็เขาก็ถึงใครมาอยู่แล้ว ถ้าเปิ้นบอกขึ้นมาก็ถึงจะมานะเป็นจะได้แม่อิดก็วันนี้ได้บุญนักหนาได้บุญนักหนาได้บุญนักหนาแม่แม่เทียมจันเนาะครับแม่อย่างก็นะแม่ยายนั่นนะเขาก็จำชื่อเปิ้นถึงบ่ได้คนจัดงามได้ชื่อเปิ้นยังจำบ่ได้สักเดียวนี่เดี๋ยวจะซักไว้ที่แขนนี่ครับเหรอคนมันคนขยันช่วยงานทุกอย่างนะวันนี้มาดูแลแต่เจ้าตะวันก่อนมีปัญหาเรื่องการจัดกับข้าวกับป่าปีคูกันเหนื่อยคนเดียว
ตะวาก็เลยบอกคือแม่เทียมจันทร์กับแม่หน่อยอีเนาะแม่ แม่หน่อยแม่นก็เอาดูจำแม่นนะบอกว่าอีแม่มาช่วยพอจัดสำหรับกับข้าวจิมอีนะคนตั้งหลายก็เลยหลวงปู่โดนเยื่องขึ้นบนแล้วตอนนี้นะเอาศรัทธาเหมือนไข่ปะหลวงปู่เยื่องขึ้นบนไปแล้วพระเอกมาจ้าโอ้ได้กะอีแม่ได้กะมาถ่ายเลยถ่ายตั้งใดดีถ่ายตั้งเพ่บอกจะได้หันพระเจ้าพูดด้วยนี่ไหมถ่ายตั้งนี้เนอะจะได้หันพระเจ้าเลยพระเจ้าตั้งหลังตั้งบนพูดเนอะสาธุถ่ายด้วยถ่ายแม่จะถ่ายด้วยกันนี่แหละเอามาเจ้าอีแม่หนังเพ่ค้นดีละโอ้อีกเป็นมีช่างภาพมาตัวนี่เข้าถ่าได้ละดีกาได้บุญนะลูกเต่าเขาปันนี่ดูแลพ่อแม่เขาได้บุญนี่ไหมไปตัวนะเพราะบางอันเสียงมันจะเงียบนะศรัทธาพี่น้องเนาะไอ้แม่จากไหนก็สันปะต้องก็ไหนก็ปะซักน้อยดอยสะเก็ดเนอะเปิ่นมาขอถ่ายรูปโดยศรัทธาก่อนนึกเอาคนเดียวคนบางงามนี่สาวงามมาขอถ่ายรูปโดยอีแม่เปิ่นฟังรายการตึงวันจัดภาพเฮืองามคุณครูเปิ่นจัดภาพเฮืออีแม่เปิ่นเจ็บของเขายังอันได้งามละปนมมือเห็นน้อยอีแม่จะหันภาพงามถ้าปนมมือภาพเวลาออกมันงามแฮมฮูบบอกให้แม่ยิ้มพ่อมนะวันนี้มีความสุขนะหันลูกเปิ่นมีความสุขแม่เปิ่นมีความสุขอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาตั้งหลายไข่มีลูกมีเต้าไข่มีแม่อยู่ดูแลเปิ่นให้ดีเวลาของปอกของแม่เนาะในการทำบุญสุนทรทานบางครั้งอยากมานะแต่เปิ่นขับรถบ่ได้มาบ่ได้เจ้าแม่เจ้าเดี๋ยวจะแจกฮือเนอแม่นี่บ่ต้องกลัวบ่ต้องห่วงเดี๋ยวจะเอาวางไว้ตั้งหน้านี่ครูบาอาจารย์เป็นได้ใช่แม่เนาะก็อันนี้เพิ่มเติมเนาะพี่ครูเนาะร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองนายพงศักดิ์ชัยทิพย์เนอสันทรายเชียงใหม่200 บาทแล้วก็พ่อสุพจน์แม่จันทราภูลแสงชัยบ้านสันปุเลยหนองแก้วหางดงเชียงใหม่400 บาทแม่พ่อสุพจน์แม่จันทราสันปุเลย200 บาท400 บาท2เตื้อก่อนหรอเปิ่นหอมเป็น800กันเนาะนางแสงเอิญตุนคำบ้านบวกหนองแก้วหางดงเชียงใหม่อันนี้ต่อใดบอกหู้เนื้อพี่ครูเฮยอันนี้ต่อใด100 บาทจ้ะเพิ่นเขียนตัวน้อยอะไรอยู่ไหนฮะนางแสงอินตุนคำบ้านบวกหนองแก้วหางดงเชียงใหม่200ศรัทธาคุณสมศรีน้อยปัญญาอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรบ้านบวกหางดง20 บาท200ละเจ้านายบุญมาป้องเขตป่าไผ่ตำบลป่าไผ่หมู่3ป่าไผ่สันทรายเชียงใหม่120 บาทเนี่ยอนุโมทนาเด้อศรัทธาที่มีชื่อเสียงเรียงนามดังประกาศนามไปความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ท่านเด้ออันนี้ไปให้หลวงปู่ก่อนอันนั้นแล้วหรือยังอันนั้นยังบ่ได้เขียนกับเพื่อนเนาะแต่ว่าอนุโมทนาไปแล้วแต่เจ้าเขาอ่านอนุโมทนาเจ้าถ้ามีเวลาก็เอาเขียนเนาะอันนี้อ่านแล้วอย่าอ่านแล้วถ้าเอาซองออกแล้วมันก็เอาเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยตอนนี้เวลาเท่าใดอาจารย์พอให้จิมโลเวลาเท่าใดบ่าย15ยังเหลือเวลาแหมเมินดานอยู่เนอะศรัทธาก็แหมบ่าย2 โมงเนาะก็จะมีพระธรรมเทศนาอีก1 กันกา3 ตัวดอกบัว3 ดอกเนอะท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงจะเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนา
มรดกธรรมกำเมืองติสถาได้ติดตามตลอดเวลาวันนี้สดได้ฟังที่ดอยนังแก้วนี่ตยศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่ฟังที่บ้านตยคนที่อยู่ตังเพศก็จัดรายการตังเพศเนาะจ้างเป็นนอกเจ้าบ้านก็ฟังไปถ้าจะม่วนใจไปฟังไปตอนคนนักๆก็ชุลมุนวุ่นวายคนนั้นก็จะเอาอันนั้นคนนี้ก็จะเอาอันนี้เนาะอันใดกับปบตันนะวันนี้ก็มีหลายเรื่องด้วยกันนอกจากเปิ่นจะปูจ้าเหรียญไปใส่เป็นหัวใจพระธาตุแล้วเปิ่นก็มาจ้องเหรียญแหมศรัทธาแถมบปวันนี้เนาะก็เลิกงามยามดีร่วมบุญกันปลูกต้นเฟื่องฟ้าจองต้นเฟื่องฟ้ากันนะอัตวานี่ต้น80วันนี้ลดราคาวุบวับลงมาเลยบอกว่าไปติดต่อร้านค้าแล้วจะบอกเอาต้นใหญ่ตัวใดเอาต้นพอดีจะขอ3 ต้น100เนี่ยร้านใดบอกขายฮือบอกซื้อ ได้3 ต้น100เนอะวันนี้นะโอ้รางวัลที่ 1อาจารย์แบงค์ฮุดกึ่งเอามาเพ่โอ้อาจารย์นี่ไล่หรอรางวัลที่ 1เอาไปให้อาจารย์เห็นหมดรางวัลที่ 1ขอให้อาจารย์มีโชคมีใจเนอะถึงบอกข่อยนะอย่างครูบา40,000นี่ถูกรางวัลที่ 1ก็เอามาใจนี่เมื่อละเอามาเนี่ยบำรุงพระพุทธศาสนาเมื่อละคนอย่างนี้เขาเคยให้ถูกนักนะสถานญาติโยมเนอะที่อยู่ทางบ้านทางจองเวียงปับเป้าดอยสะเก็ดไกลเคียงใกล้ชิดติดเคียงจะมาฟังธรรมด้วยกันเนอะจะมาฟังพระธรรมเทศนามรดกธรรมกำเมืองครูบาอาจารย์พระมหาเถระเจ้าเนาะวันนี้ก็จะแสดงพระธรรมเทศนาที่นี่เนอะแสดงพระธรรมเทศนาที่นี่ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาตันก็มาที่มาบัดตันก็ฟังที่บ้านเนอะเตรียมดอกไม้ถูกเทียนเหียปู่จ้าทำด้วยกันเฮามาฟังที่นี่บ่ได้ก็เอาบ้านเฮานะเป็นสถานที่นึกเอาว่าบัดเดียวเนี้ยอยู่ดอยนังแก้วนะเปิ่นไหว้พระห้ามศีลก็ไหว้พระทับศีลด้วยเปิ่นเปิ่นปู่จ้าทำกับปู่จ้าด้วยเปิ่นเหียจะปู่จ้ากันเทศก็เอาใส่ซองไว้หันเขียนติดหันเหียรวมกันเทศที่ดอยนังแก้วเนอะดอยอันหม่อนพระศรี2 เมืองเนอะอีน่ะเขียนแล้วก็เอาใส่ไว้หิ้งพระวันนาวันตาปะครูบาอาจารย์เอาถวายเปิ้นได้นะศรัทธาอันนี้เป็นเคล็ดเนอะเคล็ดลับในการเที่ยวโอ้อีแม่ใครร่วมบุญได้นะอีนะแต่ว่าบอกหู้ใจเนี้ยจะใดเนาะอันนี้เขาบอกคือไม่ยายโยมแม่ที่บ้านนาฟานว่าโอ้อีแม่จะหอมไปอันดอยนางแก้วท่านไปหอมคือแม่จิมเนาะตอนนี้เขาหอมคืออีแม่แล้วเนอะอีแม่หอมมาที่ดอยนางแก้วนี่นะอีแม่โยมแม่มอมโยมแม่มอมบ้านนาฝานเนอะเปิ่นหอมมาเรียบร้อยแล้วหอมไปเหอะอีแม่เรียบร้อยแล้วโยมแม่มอมตะกี้กับโยมแม่ตุ้มมาโยมแม่ตุ้มมาบ้านวังเป้าก็อนุโมทนาไปแล้วเนอะโยมแม่บางเตือบางช่วงเวลาที่เขาบ่ได้ฟังอนุโมทนาไปแล้วโอ้อีแม่ยังอีแม่หอมไปแล้วยังแบบประกาศอีแม่บางช่วงเวลาก็เปลี่ยนกันตุลุงยองเปิ่นเข้ามาเปิ่นกับอนุโมทนาไหลไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมเอาอู้ถึงแล้วนะติศรัทธาเปิ่นหอมให้หอมมาเนี่ยว่าอนุโมทนาครบกูคนก่อนเนี่ยก็ยอมรับความจริงว่าคงบอกครบบอกคุยกูคนแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการอ่าน2 รอบ 3 รอบก็มีนะเนื่องจากว่าครูบาอาจารย์เปลี่ยนกันอันนี้อ่านแล้วยังอ่านแล้วเอาใส่ถุงล่ะแต่ว่าบ่ได้อ่านสกรรมก็มีนะแต่จะได้ก็ตามเนอะเฮายกใส่หัวแล้วเฮาตั้งใจจะทำบุญทำกุศลแล้วเฮาตั้งใจจะหอมแล้วอันนั้นความตั้งใจที่เฮาเนี่ยนั้นได้บุญแล้วอีปอยอีแม่ทั้งหลายการที่ครูบาจะอ่านครูบาอาจารย์จะอ่านหรือบ่อ่านเนี่ยบัดใจสาระบัดใจเรื่องสำคัญบัดใจเรื่องสำคัญเพราะว่าเขาตั้งใจหอมไปแล้วเนี่ยบุญเกิดกับเขาอยู่แล้วเนาะการอนุโมทนาเป็นการบอกกล่าวกันบ่ได้บอกกล่าวให้ได้รับทราบแต่มันก็ดีกว่าบอกเนาะแต่บางคนเนี่ยแบบเปิ่นเกียดนะอีแม่หอมไปเป็นปันจะได้บอกประกาศให้อีแม่อีเนาะมันก็เป็นเรื่องเป็นราวที่บางครั้งบางทีเฮาหอมไปแล้วมันตุกใจนะอีแม่
ถ้าหอมไปแล้วหวังให้เปิ้นจะประกาศเนี่ยถ้าเปิ้นแบบประกาศก็มัดทุกอกทุกใจตัวเก่ามันก็เป็นทุกนะถ้าเนี่ยแล้วเป็นทุกบดีเนาะฉะนั้นก็เฮ้ยปออีแม่บางครั้งนี่ครูบาอาจารย์เปิ้นอนุโมทนาช่วงที่เขาบ่ได้ฟังนะบางครั้งที่เขาฟังโอ้เป็นคนอื่นติ๊กอีแม่จะได้บ่มีนะมันวันต่อวันเนาะอนุโมทนาไปเรื่อยๆคนนี้มากับอนุโมทนาคนนี้มากับอนุโมทนาไปว่าไปบางครั้งบางทีตีเปิดอนุโมทนาเขาบ่ได้ฟังก็ไม่นะมันก็ข้ามไปมันก็ผ่านไปเนาะจะได้ก็ตามถามว่าอีแม่ได้บุญก็อีปอได้บุญก็ได้บุญเต็มๆก็ได้บุญไปแล้ว10 บาท20 บาทที่ให้หอมมายกขึ้นใส่หัวใส่เก้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิดอนุโมทนาแล้วเอามาใช้ประโยชน์ในการที่เขาจะมาก่อร่างสร้างแปลงสร้างใหม่ก็มีนะบูรณะของเก่าก็มีบูรณะของเก่าประเดี๋ยวไปของใหม่หมดแล้วศาลาก็ทำใหม่พี่น้องตั้งหลายศรัทธาตั้งหลายศาลาก็มาพอวิหารหลังใหญ่ๆดีๆนี่เองนะแล้วก็พระธาตุตอนนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปถ้าอู้ถึงว่าโครงในการก่อสร้างเนี่ยโครงร่างในการก่อสร้างเนี่ยฐานอย่างต่างๆตลอดถึงองค์ของพระธาตุนี่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วถึง3 องค์ถึงพระธาตุดอยสุเทพถึงพระธาตุดอยตุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้รอฮือสีมันแห้งรอฮือปูนมันแห้งเสร็จตัวดีๆก่อยทำสีละสีลงปื้นอย่างต่างๆแล้วก็ทำสีอย่างต่างๆต่อไปเนอะนี่ก็แจ้งให้ทราบตอนนี้ขั้นตอนที่กำลังจะทำกันนี่ก็คือการจะบรรจุหัวใจพระธาตุในวันที่12 นาฬิกา 9 นาทีอีปออีแม่อยู่ตั้งบ้านบ่ได้มาหรือว่ามาแล้วแต่ว่าบ่ได้มาแหมว่าวันที่12อีแม่บ่ได้มาแหมแล้วลูกหลานบ่ว่างป้ามาส่งบ่ได้ก็อยู่ที่บ้านเนอะฟังรายการก็จะมีการถ่ายทอดแบบนี้แหละครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะถ่ายทอดเสียงให้อีปออีแม่ได้ยินได้ฟังตลอดทุกช่วงเวลาทุกช่วงกิจกรรมมีกิจกรรมอย่างพ่องตั้งแต่เจ้ามาเปิดสวดมนต์ไหว้พระตอนเจ้าก็มีแล้วก็ช่วงของตอนพิธีการการบรรจุหัวใจพระธาตุเนี่ยเปิ้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวตลอดเวลาเท่ากับว่าอีปออีแม่ตั้งหลายจะได้ฟังอยู่ที่บ้านตลอดเวลาเหมือนกันก็เหมือนกับเขาได้มาอยู่ที่นี่เนอะจะมากันนักกันหลายถ้ามากันวันที่12อย่างเดียวเนอะนะประกาศให้มาเฉพาะวันที่12ต้องคนเต็มม่อนพระเจ้า42 เมืองนี่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายดัดร้อนแน่ๆสถาถ้าเกิดอย่างขึ้นมาไผจะรับผิดชอบเนาะคนนักคนหลายมันการดูแลลำบากตีอีปอยอีแม่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาพี่น้องเมืองฝางมาตะวะพี่น้องวันนี้พี่น้องตังจอมตองพี่น้องตังดอยสะเก็ดนะพี่น้องตังฝ่ายเย้าเจียงไฮ้อย่างมาวันนี้ก็เปลี่ยนกันมาคนวันอย่างอีกก็ยังแขวนน้อยถ้ามาพร้อมกันวันเดียวกันนักหลายๆก็อย่างตีบอกเนาะอาหารการกินก็ดีหรือว่าการดูแลต้อนรับดูแลกันเหมือนบ่มีไผ่ต้อนรับดูแลนะทุกคนมาโดยจิตอาสาอย่างครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนี่ก็มีบัจจัยปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเนื้อศรัทธาเนี่ยมดจะช่วยงานกูอย่างซึ่งบ่มีการแต่งตั้งนะบัจจัยนี้มีแต่งตั้งว่าคนนี้ทำหน้าที่นี้คนนี้ทำหน้าที่นี้สมัครใจกันใจเนี่ยอย่างจะใดก็เนี่ยกันไปชำนาญอย่างจ้างอย่างก็ช่วยกันท่านครูบา40,000รับผิดชอบดูแลคนที่เปิ่นมาจองเหรียญจองเหรียญนี่โทรมาจองก็ต้องโอนตังมาตัวนะต้องโอนตังมาคือท่านครูบา40,000ตัวเข้าบัญชีก็ได้เข้าบัญชีของพระธาตุ42 เมืองก็ได้ศรัทธาตั้งหลายบัญชีของพระธาตุ42 เมืองเป็นกองทุนพระธาตุ42 เมืองที่อาตมาประกาศไปตะกี้เลขที่บัญชี0200 5719 5524 0200 5719 5524อันนี้เป็นเลขที่บัญชีนะทกส.สาขาเวียงป่าเป้าชื่อบัญชีชื่อกองทุนพระ42 เมืองเขาโอนมาที่กองทุนนี้ก็ได้แล้วก็แจ้งครูบาอาจารย์เฮียว่าเขาจองเหรียญนะครูบา40,000ในฐานะที่เป็นผู้รับจอง
ถ้าโทรมาหาเปิ่นแจ้งให้เปิ่นทราบส่งไลน์มาเปิ่นหลักฐานการโอนเปิ่นก็จะแจ้งไปที่ตั้งกองทุนว่านี่เงินที่เปิ่นจองเหรียญเนอะอยู่ในกองทุนนี่กี่บาทกี่สตางค์เปิ่นก็จะออกใบเปิ่นห้องว่าใบจองเนาะใบจองเขาก็จะเอาใบจองนั้นมาฮับวันที่18เนี่ยเปิ่นอบรมสมโพธิยกชัดวันที่19ก็ศรัทธาทั้งหลายก็มาฮับเอาพระเหรียญพระศรีสองเมืองกับเหรียญแม่นางแก้วได้เลยที่เขาจองไว้ตอนนี้รู้สึกว่ายอดการจองได้นักได้หลายเนอะเป็นลักปันไปแล้วก็หันท่านครูบาสีมือในนั่งเขียนแต่ละวันนี่บ่ได้พักเลยนะปกติกุฏเตือเนี่ยเปิ่นจะเป็นประชาสัมพันธ์ด้วยใจใจจ่าด้วยแต่ครั้งนี้บ่มีโอกาสได้มามาจ่าสักเท่าใดศรัทธาทั้งหลายมัวแต่นั่งจดนั่งจานนั่งเขียนคนที่เปิ่นมาจองเหรียญจองลงรายละเอียดการจองแล้วก็เขียนใบจองแหมเนาะก็ช่วยกันทุกอย่างทุกประการเนอะถ้าบ่ช่วยกันอย่างอีกก็นักนะศรัทธางานแต่ละอย่างแต่ละด้านนี่ก็จริงๆแล้วต้องใจคนงานต้องใจกรรมการเป็น30 คนนะจัดงานใหญ่จะนี่นะแต่อันนี้บ่มีสักอย่างเนอะแม่ครัวบ่มีสักคนนะศรัทธาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาปฏิบัติธรรม20 กว่าคนเนี่ยถึงวันนี้ก็บ่ได้หมายความว่าอาหารพร้อมแล้วเนอะอีน่ะบ่พร้อมสักวันแต่ว่าก็มาเต็มทุกวันเนอะศรัทธาเปิ่นก็เอาข้าวต้มมานะกันไว้คนวันนี้ปกำนันท่านนายกตำบลป่างิ้วเปิ่นมาเป็นเจ้าภาพข้าวต้มจากนั้นก็ศรัทธานาบุญอีปออีแม่ที่เดินทางมาร่วมบุญเอาโรงทานมาด้วยพ่องก็เอายำพักมาพ่องก็เอาน้ำพริกมาดีใจมาที่นี่ได้กินพักกินไม่ได้กินน้ำพริกนักหน่อยศรัทธาก็จิ้นป่าอย่างนี่ก็บดเต่าใดนะมันกินมันแล้วมาอยู่ตียังได้กินพักกินไม่ได้กินน้ำพริกน้ำพงก็สบายใจวันก่อนนั้นบ่มีไผจัดการเรื่องอาหารการกิน เปิ่นเอาของมายังบ่ได้ตันกำเตื้อ ญาติโยมเปิ่นมาก็บอกว่าอีแม่ถ้าหิวข้าวก็กินได้เนอะข้าวต้มอยู่หั่นนะอีน่ะอีแม่เปิ่นบ่มักข้าวต้มน่ะไปยิบข้าวห่อมาห้าวกัน อันนั้นของทุเจ้าก็ได้ของทุเจ้าก็ได้เนาะเปิ่นว่าฮู้ศรัทธาแล้วก็เขาก็ว่ามีเจ้าหน้าที่ตะวานี่ก็เลยกันว่าปีครูแม่ครูที่เป็นมาช่วยงานนี่นะมาเป็นเลขามาเป็นเฮลันยิกสปะสเปดมาช่วยอันนี้ก็มาโดยจิตอาสาเหมือนกันบ่มีหนังสือคำสั่งไปคือเปิ่นเนอะเปิ่นก็มาช่วยงานแล้วก็ขอแม่เทียมจันทร์แถมแม่เทียมจันทร์กับแม่หยังบ่ฮู้ แม่อ้อย แม่อ้อยถ้ามันเอาละคำนี้จำได้ละคำนี้ถ้าจำมาได้ก็แล้วไป แม่อ้อยถ้ามันท่องไว้สักคำแล้วแม่อ้อยถ้ามันเนี่ยขออีแม่2 คนนี่ว่าอีแม่มาช่วยแม่ครูเป็นเจมเนอร์วันพุกปกติอีแม่เปิ่นจะมาเวลาเนี่ยมาตอนบ่ายนี่มาจัดดอกจัดดวงอย่างนะมาตอนบ่ายนี่วันนี้ก็เลยขอว่าอีแม่มาเจ้าหน่อยในวันพุกมาช่วยพอกับข้าวกับป่าญาติโยมเปิ่นเอากับข้าวกับป่ามาทานอีแม่ช่วยจัดเป็นอย่างน้ำพริกเปาะน้ำพริกพักเปาะพักอันนั้นเปาะอันนั้นใส่เป็นถุงเป็นอย่างไปถ้าบ่อันมันจะยุ่งอีเนาะสุดท้ายมาพบก็ได้บุญญาบารมีครูบาอาจารย์ทำให้อีแม่จัดเวลาหาเวลามาเนาะหาเวลามาช่วยเนาะหลวงปู่หลวงปอท่านพระครูบักกับเด้อก้า หลวงปอเจ้าคณะตำบลป่าแดดเนาะวัดวังสิงห์คำนะครูบาอาจารย์ที่วัดเปิ่นมีมูลนิธิด้วยนะมูลนิธิของหลวงปอช่วยเหลือพี่น้องเจ้าบ้านหลายอย่างสงเคราะห์เจ้าบ้านหน้าที่ของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบัจจัยเตศแล้วก็กินข้าวแล้วก็รับอย่างเดียวเนอะศรัทธาเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นมีมูลนิธิเตโอเคเต ถึงอยุธยาแล้วเตหัวเข้า ได้ของรางวัลฟรีนะวันนี้ ศรัทธาญาติโยมเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองนะ
ฮะตอนนี้ครูบาอาจารย์กำลังเตรียมพื้นที่สำหรับงานติปัญจมิตรเตตอนบ่ายนี่แหมผูกแหมการหนึ่งเนอะแหมผูกแหมการหนึ่งละตอนบ่ายนี้มรดกธรรมกำเมืองมรดกธรรมกำเมืองว่ามรดกธรรมกำเมืองวันนี้เนอะสถาพี่น้องมิตรเตศสองผูกด้วยกันนะตอนเจ้าต่อผ่านไปแล้วเนาะอานิสงส์ของการทานดอกไม้สีนั้นสีนี้ใดอานิสงส์เป็นจะใดเนี่ยตอนเจ้าว่ากันไปแล้วประเดี๋ยวนี้ตอนบ่ายเนอะตอนบ่ายก็จะมีแหมโพกหนึ่งกา3 ตัวดอกบัว3 ดอกเนาะท่านพระครูวัดหนองเหียงเนอะเปิดจะมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาโอ้งานครั้งนี้นะเป็นงานพิสูจน์ใจถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตนใดที่เปิ่นว่าสามารถจะมาได้เนาะเพราะว่าใบนิกานิมนต์ก็บ่มีเปิ้นก็ว่าเปิ้นบ่จะนิมนต์เฮาบ่ไปนะก็มีอยู่นะบางพ่องก็ตีมาก็เหตุผลก็คือมันเปิ้นมีใบนิกานิมนต์บ่มีการบังคับบ่มีปัจจัยถวายจึงมาก็มีมันเป็นคนละกำกึดกันเนาะบ่เหมือนกันนานาจิตตังอย่างที่เปิ้นว่าตอนนี้ขออนุโมทนาบุญเด้อนางสาวไอรินกังวานจิรพัฒน์พร้อมครอบครัวเด็กหญิงอิมบุญทาคาฮาชิเด็กหญิงอาริกาทาคาฮาชิพร้อมกับครอบครัวเบิ้ลร่วมบุญ150 บาทพร้อมกับหลอดไฟแฮมพร้อมกับหลอดไฟติดห้องน้ำแฮม2 หลอดสบายละทุลุงเฮยโกเตื้อหลอดไฟบ่มีนะทางในประเดี๋ยวนี้จะได้หลอดไฟแล้วเนอะคุณสายหยุดคุณพิทักษ์เลขที่230หมู่10ตำบลยุว่าแม่นก่อยุว่าก่อตำบลอะไรอย่างยุว่ากัน อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมสร้างพระเจดีย์42 เมือง500 บาทโยมแม่ปราณีรอดเรือนบันสันป่าซักษาลปีเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42 เมือง 1,000 บาทสถาอันนี้จะตานาบุญนะมาโดยปุญญาปารมีของครูบาอาจารย์แท้ๆเลยละศรัทธาญาติโยมอีป่อสาธุสาธุมีบุญได้ทุกเปิ่นแล้วนี่โอ้โหสาธุสาธุเรียนวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดได้เรียนหลวงพ่อพระสิงห์คำรุ่น1จะตานาบุญอนุโมทนากับหลวงพ่อเด้อเมตตาลูกศิษย์ลูกหาได้มอบเหรียญอันนี้บัดใส่ละอันนี้จะเอาไปโตยเห็นละ อยู่แม่มาจากทางใดไปครูบาอาจารย์อยู่บนพอดีหลวงปู่อยู่บนอีแม่อีแม่กราบพระก่อนท่านพระครูอภิวัตรหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินอยู่บนเนอะนั่งยากแหละนั่งยากเนาะบ่ได้ขึ้นไปก็นั่งลุ่มไหว้สาก็ได้เนอะหลวงปู่อยู่ตังบนท่านพระครูอยู่ตังบนครูบาอาจารย์หลวงปู่เนอะมาแล้วสาธุสาธุพอครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทยอยเดินทางมาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตุลุงไปเป็นกรรมกรได้เพื่อนเห็นแล้วกะ มาเพ่ก็เดี๋ยวจะกินน้ำสักกรรมก่อนตุลุงมาเพ่ก่อนตุลุงยองมาเปลี่ยนกรรมไปเป็นกรรมกรได้จะได้เสียชื่อมดว่านั่นกะเดี๋ยวเขาจะไม่เปลี่ยนกรรมกรแล้วมา
น่ากะอาจารย์สมัครเป็นว่ากระเดียวเป็นจะคลายเครียดเห็นว่าอีวะอันนี้ก็ขอตุลุงก่อนตุลุงเจริญปอนศรัทธาญาติโยมภาคตอนบ่ายถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับที่กำลังเดินทางมาสู่บนยอดดอยนางแก้วครูบาอาจารย์ตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อได้มานั่งนักแล้วเนอะหลังจากที่เปิ่นได้มีงานอันนี้ก็มาแล้วก็เดี๋ยวฮับปอนกับท่านครูบาต่างบนเนอะโหวัดโหวาอันนี้อาจารย์พระครูท่านพระมหาเพิ่นแจกของดีนะมั้งแจกแมทก็ต้องขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมตะกี้มากันมากปวงหลวงหลายแต่ว่าภาคตอนบ่ายก็ย่อมเยาะไปพ่องก็เป็นสังเนาะ ก็เป็นธรรมดาหลังจากที่ฉันเพลแล้วก็ศรัทธาได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วก็ลงดอยกันไปก็มาซุปจ่ายยามเด้อซุปยามที่ว่าเปิ้นบอกให้จุ่มนุมกันนักแต่ว่าการเทศน้ำเทศธรรมก็สมสมัยที่เปิ้นเทศที่นี่จะได้ฟังธรรมถึงบ่ต่างบ้านต่างจองนะต่างบ้านต่างจองมีนะสลีมอมชื่นมีนะ ครับผมไปกำแล้วแม่หลวงอวนนะมาฮื้อมีถึงกำ เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่กำลังทยอยกันมาโอ้ไม่สาโอ้โหครูบาในวังอะโอ้ไม่สาเนี่ยเมื่อกี้ผมอยู่พูดครับอยู่ที่อาจารย์ครู โอ้ตอนนี้เมตตาบารมีธรรมขอสุมาเด้อต่างคนต่างใส่แมทตุลุงก็บ่ใครรู้จักเพิ่นเมตตาบารมีธรรมครูบาในวังเด้อเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลป่าแดดวัดวังสิงห์คำเด้อหลวงพ่อมาภาคตอนบ่ายเนาะ หลวงพ่อก็จะลงดอยแล้วโตด้วยความเคารพเด้อไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อมากับศรัทธาตัวเองก็ติดตามฟังนะฮะศรัทธาญาติโยมเนาะหลวงพ่อเพิ่นเทศธรรมม้วนถึง 2-3 คืนด้วยกันคืน96ตัวคืน 104.50 ตัวนี่เปิ้นข้อมวอดในวงการนักเทศตึงบรรยายเทศตึงบรรยายแล้วก็เทศตึงงานมรดกธรรมม้วนศรัทธาเปิ้นก็มีปัญหาธรรมตวายเฮือพ่องสูงขาวแล้วดำยาวแล้วสั้นอะไรเนี่ยตุลุงก็ติดตามเปิ้นรักษาการวัดยางกวงโดยเนอะท่านก็มีบทบาทสำคัญในทางปกครองตัวเองโยมจะบรรจุของดีเนี่ยไม่ได้นี่นะหมอใครปูจายังพระลอดพระคงพระผงต่างๆไม่เอาอย่าง เอาไปใส่เลยพ่อเอาไปวางเลยถ้าว่าถ้าเป็นพระผงนี่ทางขวามือเด้อถ้าว่าเป็นเหรียญนี่ก็ทางซ้ายมือที่ตุ่มเงินตุ่มทองตุ๊พี่อ้อยบองเบิ้ลเลยนะวันนี้นี่ศรัทธาญาติโยมตั้งแต่เข้ากวงเข้ากำนี่ตั้งแต่วันที่7มานี่ครูบาอาจารย์นี่น่ายกย่องนับถือเป็นอย่างมากเลยเปิ้นถึงไปไหนบ่ฮับกิจนิมนต์ใดๆก็ได้อยู่ประจำโดยเฉพาะก็ครูบาอาจารย์อันนี้อันเป็นแผ่นทองได้ไหมแม่จะปุจจาก็19 บาทก็เขียนชื่อเนี่ยเล็กจานเพื่อมีหันเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลูกหันแล้วก็เอาไปจ่อมนะจอมให้เลยจอมที่อุ่งเงินอุ่งคำเอาพี่น้องศรัทธาเพื่อนตานน้ำไหลขึ้นดอยแดมแล้วตะกี้ตุลุงก็ไปช่วยขนก็มากันเรื่อยๆสำหรับน้ำขอบคุณแม่เทียมจันทร์เขาด้วยเนอะตอนนี้จะถ่ายภาพร่วมกับท่านครูบาเจ้าในวัง
เป็นที่ระลึกเนอะเป็นหน้ามาตังเป็นหลังมาตังพระธาตุเจดีย์เนาะโอ้คนน้อยก็มาได้ลาดได้โตปันใหญ่ปันสูงนะลาเด้อนะมาติ้วปูนนะโตพญาหม้อนะลาเด้อนั้นเอาพักปังมาได้ไงไม่ใช่กะก่อนนึกมาพักปังมาจอวันผู้ได้กันแม่ชื่ออย่างแม่ลูกไหนมาพี่น้องดอยสะเก็ดโลร่วมทำบุญปู่จาเอาไป2 แผ่นเลยกะนี่ปอดด้วยเพื่อปู่จาถึง100ตับปกติมัน19ไหนหรออันนี้การเทศนะแม่เด้อการเทศการทำเอาเน็บเลยแล้วพี่น้องศรัทธาได้การลืมไปพระเจ้าปู่จาเด้อพระเจ้าปู่ยังท่านพระครูก็ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางครับท่านพระครูวรธรรมนาถองค์เทศกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางที่จริงก็ค่อยสุกรับเห็นน้อยตะกี้เนี่ยปุตุโกดมันอยู่ป่าแดดนั่นไปฮ้อนหล่องโอ้ไม่ได้เอาไว้ให้ผมขี้ลืมนะผมดื้มฮับฝากเลยมีก็พระครูวรธรรมนาถเพิ่นถึงจะมาเนี่ยอันนี้เพิ่นก็จะมาวันพุธเหรอเพิ่นจะมาเก็บไว้ผมขี้ลืมน้ำบ่อสาวาโอ้มาแล้วเนอองค์เทศเขามาแล้วพระครูวรธรรมนาถเนาะเดี๋ยวก็ถวายการต้อนรับมาหน่อยแม่เอาเขียนเลยแม่เขียนเลยฮะเนี่ยเอาแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะปูจาพระไอแม่ทั้งเพที่อันครูบาอยู่ปืนก็ไม่ปืนเด้อถวายความเคารพหลวงปู่ที่ปืนครูบาปืนไหมเจ้าจองเหรียญนะไอแม่จองเหรียญไปปืนถวายความเคารพครับอาจารย์ครับเจริญป้อนศรัทธาญาติโยมแม่ครูไปทางใดแล้วห้องหาแหมแล้วเนอะจดชื่อให้เปิ่นนิกรรมศรัทธาญาติโยมทยอยมาเนาะท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงแล้วก็เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในภาคบ่ายนี้มรดกธรรมกำเมืองที่ศรัทธาญาติโยมได้ติดตามฟังตลอดพรรษาเนอะในเครือข่ายคลื่นสีข่าวศรัทธาญาติโยมหลายช่วงเวลาด้วยกันพระครูพระอาจารย์เปิ้นได้แสดงพระธรรมเทศนานะอีแม่เขียนเอาเนอะประกาศนี่มีอีแม่ยิบเอาเลยประกาศนี่ได้นะท่านพระครูเดินทางมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมเวลาที่จะได้ฟังน้ำฟังธรรมก็ใกล้เข้ามาเนาะอีปออีแม่ทายกทายิกาผู้สนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลายก็เดินทางมาติดตามครูบาอาจารย์มาแล้วนะที่กลับไปบ้านก็กลับไปที่มาใหม่ก็มากันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะภาคบ่ายกับภาคเจ้าจะแตกต่างกันน้อยภาคเจ้าจะหลายน้อยเปิ่นมาตานกับข้าวกับป่าตยมาถวายข้าวน้ำโภชนาภิกขหารตานตยและส่วนของภาคบ่ายมีประธรรมเทศนาก็อาจจะบักคึกคักเอาใส่ตั้งหันเแม่เปิ่นแบบไปพอติหม้อหันเลยเนอะหม้อหันเปิ่นมีหลายหม้อไปพอเปิ่นใส่หม้อใดก็ใส่ด้วยเปิ่นไปเนอะหม้อใดที่ว่างพอไปก็ใส่ไปเนอะศรัทธาครูบาอาจารย์เดินทางมาแล้วศรัทธาหลวงปู่แต่เจ้าคนมาเสาะหาหลวงปู่กันแต่แปดตะบอกหลวงปู่ไปงานศพเขาก็ถามว่าคนไหนหลวงปู่ด้อยวะตอนนี้มาแล้วไปพอเนี่ยไปไหวไปสามีการน้ำกับไฟให้หลวงปู่ก็เอาไปหันเนอะอันนี้ครับฝากมาแต่เจ้าเป็น12ของหลวงปู่นะบัได้กิดกาฝากทั้งเดียว ในเครือข่ายบางครั้งศรัทธาญาติโยมมาเนาะก็หวังจะพบปะครูบาอาจารย์บางรูปเปิ้นก็บ่มาเตื้อบางรูปเปิ้นจะมาวันผูกบางรูปเปิ้นก็มาไปแล้วเนี่ยจะใดดีก็จำเป็นต้องฮับไว้ให้ครูบาอาจารย์ก็จะฝากไปไอ้นี้มีการเทศได้แม่เนาะใส่เลยนิบเลยเจ้าแม่นิบไปเลยเอาอนุโมทนาบุญด้วยเนอะ
อันนี้ฝากไปน้ำบ่อสาวาโอ้เก็บเพื่อเปิ้นจะมาวันพุธเก็บนี่หลายซองที่บัดนี้จะลืมเห็นเนาะ ของครูบาอาจารย์สาธุสาธุโยมแม่เปิ้นมาปุจจาธรรมเนอะโอ้วันนี้ภาคบ่ายปุจจาธรรมกันนักกันลายสถานาบุญจะปุจจากันเทศนะท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาตอนบ่ายนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาร่วมบุญวันนี้พังกลับไปไหนเตือนนะมรดกธรรมกำเมืองวันนี้จะได้ฟังเรื่องดีๆก็คือเรื่องกา3 ตัวดอกบัว3 ดอกเนอะโยมแม่อ้อยจำได้แล้วจะกลับแล้วกันแม่ฟังธรรมก่อนนะฟังธรรมก่อนฟังธรรมก่อนโยมแม่อ้อยโยมแม่เทียมจันทร์ขอบคุณเจ้าตาหน้าบุญอีแม่เน้อช่วยกันตั้งแต่เจ้ามาแล้วเอาบุญละเตินละปานมัดศรัทธาที่จะจองมีเวลาจองอยู่เนอะมีเวลาไปจองเหรียญเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วนะแม่นางแก้วมี2 อย่างเนอะเหรียญพระศรีสองเมืองด้าน2 ด้านหนึ่งเป็นพระพุทธรูปศรีสองเมืองแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นพระธาตุศรีสองเมืองนี่แล้วก็เหรียญของแม่นางแก้วนี่ด้านหนึ่งเป็นแม่นางแก้วด้านหนึ่งเป็นยันนะยันก้าแม่นขายหมานสถานาบุญทั้งหลายจะร่วมจองเป็นเจ้าภาพเหรียญก็จองเพื่อเรียบร้อยแล้วก็เอาใบจองไปเปิ้นบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์นะศรัทธาจะทำรุ่นเดียวเนอะจะทำตามจำนวนที่เขาจองเต่าอันบ่ได้ทำเผื่อไผ่นะจะไปกึดว่าเปิ้นจะทำเผื่อบัดต้องกว่าบัดต้องจองก็เดี๋ยวเขาต้องทำเผื่ออีนะพิษหวังแน่นอนหวังน้ำบ่อนานี่แห้งแก๊กกันแล้วกันเพราะว่าจะเอาปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมจองไว้เนี่ยเนาะไปทำไปสั่งทำมาบะมีที่จะสำรองเนอะศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้นอยากใดก็ต้องจองเอาจองถึงจะมีสิทธิ์จะรับจองแล้วก็จะมีใบจองนะถ้าบะมีใบจองมาก็มาฮับบ่ได้บอกว่าอีแม่จองแล้วนะจองแล้วจ่ายตังค์แล้วแต่ว่าบะมีใบจองเปิ้นก็บอกเอาฮือเพราะฉะนั้นใบจองเก็บดีๆเนอะใบจองนี่เก็บดีๆก้าใบจองนั่นก็สำคัญนะศรัทธาตุลุงบอกเขาวันก่อนว่าแม่อุ้ยนั่นมาจองเหรียญเดินกลับไปแล้วไปถึงลุ่มเปิ้นว่าเปิ้นพะเลิศขั้นใดกิ้ง3 รอบแทนที่ว่าจะถลอกปอกเปิกหัวแตกพ่องแขนถลอกปอกเปิกพ่องปรากฏว่าลุกขึ้นมาเดินได้ดุมๆเหมือนเดิมบ่เป็นหยังวะเขาก็ถามว่าไอ้แม่มีไอ้หยังนี่มีเหรียญไอ้หยังอยู่ยงคงกระพันบ่เป็นหยังนี่อีแม่ว่าบ่มีหยังนะอีวะแล้วอีแม่กำหยังอยู่ใบจองเหรอใบจองเหรียญพระศรีสองเมืองอันนี้ขนาดแค่ใบจองดูศรัทธาถ้าเป็นเหรียญแต่ซ้ำให้กันเนาะดูลุงยองนะเปิ่นบอกคือเฮากับท่านพระครูชนละทานพิทักษ์เปิ่นว่าจะนั่นเนอะก็ถ้าจะแต้เนอะศรัทธาทั้งหลายจังหวะเปิ่นเนาะจังหวะเปิ่นเป็นห่วงใบจองจะหายกว่าใบจองหายเปิ่นเลยบ่จังเนี้ยจะได้เปิ่นก็เลยกำไว้มันถึงกะกำกว่าใบจองมันนั้นตกไปไหนนะกะพอกำใบจองมันถึงปุ๊บก่อนระวังเนาะร่างกายระวังก็เลยกิ้งไปบ่เป็นอย่าง กิ้งไปบ่เป็นอย่างสักกรรมว่าจะนั่นเนาะมาเกี่ยวได้ถึงวันเนาะแม่นะกะดีกะช่วยกันมีแม่เจียมจันแม่ครูแม่อ้อยเป็นมาช่วยถึงวันอนุโมทนาบุญอีแม่จิตอาสาอย่างอีแม่เขานี่หายากเนอะบางพ่องเพิ่นก็มีภาระนั่นภาระนี่บ่สามารถจะอยู่ด้วยกันเหมือนได้อยู่สักจำลำเพิ่นก็ต้องไปทำหน้าที่ของเพิ่นอย่างแม่ครูแม่เทียมจันทร์นี่อนุโมทนาบุญแทนครูบาอาจารย์เนอะมาช่วยดูแลเพิ่น
เปิ้นบ่ฮื้อจ่วยก็มีนะ อันนี้บ่ต้องมายุ่งอย่างเงี้ยคนเดียวอีกก็มีเนอะบางครั้งต้องการอำนวยความสะดวกแต่เปิ้นบ่ต้องการความสะดวกก็มีต้องทำใจนะเจริญพรโยมแม่ว่าจะได้พระครูบาอาจารย์หลวงปู่แล้วเนาะได้บุญได้กุศลแล้วหลวงปู่ปั่นปอนให้แล้วหลวงปู่ปั่นปอนให้แล้วเอาวัตถุมงคลมาเนอะเอามาจากบ้านจากจองจะบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุเอาไปใส่ในภาชนะที่เปิ้นเตรียมไว้ฮือเนอะเปลี่ยนมีหม้ออยู่นะอีแม่เปิ้นจะเขียนไว้เหรียญเอาใส่นี่เหรียญก็คือเหรียญสตังค์ก็ได้เหรียญพระเหรียญเงินเหรียญทองใส่ได้หอมกันเทศปักเลยเสียบเลยอีแม่หนีบหันเลยเจ้าหนีบเลยมีกิบหนีบอยู่เปิ้นหอมกันเทศเนอะหอมกันเทศสกามนะได้เวลาแล้วองค์แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้มรดกธรรมกำเมืองภาคภาษาปืนเมืองกุดเตื้อศรัทธาหมู่เฮาท่านสามบนศาลาเนอะทางบนศาลามีน้ำอยู่นิมนต์ทุปีทุอาพระเนนเนอะไผ่พอจะมีบาปมีแห่งช่วยกันได้เอาขอบคุณนิมนต์ช่วยกันยกลงไปครับยกลงไปไว้ตั้งหลังเนอะศรัทธาทั้งหลายเนอะข้าวน้ำโภชนาภิกขาหารทานต่างๆเอาบะหมี่ได้กะได้เลยเจเอาเจมาสั่งไว้เจสั่งงานไว้ว่าถ้ากำเดียวเอาไม้ขึ้นไปบนกำเนิดวะ ตอนนี้ก็เอาขึ้นไปได้แล้วนะก็ใกล้เวลาที่จะเข้าพิธีแล้วตู้ลุงแดงเนี่ยตัวนี้ละที่เปิดไอแค่ในแม่ขึ้นไปไอเอาไปเฮือตู้ลุงอีแม่เอายามาเฮือฟังวิทยุอยู่ที่บ้านลงมาตู้ลุงฟังวิทยุอยู่ที่บ้านอีแม่ว่าลำคาญแต่ไอใส่ไม้แค่อย่างอินดูตู้ลุงมาแล้วมาแล้วสถาหลวงพ่อเราเป็นห่วงครูบาอาจารย์นะได้ยินครูบาอาจารย์ไอไปโดยไปโดยเอายามาฮือวะลูกสันกำแพงเพิ่นมาไปใกล้ๆในบ่ได้เตียนยังบ่พร้อมเลยเดี๋ยวก่อนเด้อไม้สีเหลืองเนอะอาจารย์ไม้ไม้เนอะดูไม้สีเหลืองของอาจารย์โหล1 2เดี๋ยวจะทำพิธีโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้ค้างแถม5 นาทีจะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วหลังจากที่ฟังธรรมจบก็เวลา3 โมงก็รายการก็อยู่แฮมชั่วโมง4 โมงถึง5 โมงก็จะปิดเครื่องที่ม่อนพระศรี2 เมืองปิดโลปิดแอมปิดยังจัดระบบแถมใหม่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็5 โมงก็จะมาเข้ารายการทำกรรมตอนนี้รอทุกอย่างพร้อมก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระแล้วก็สมทานศีลญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านก็จะได้อนุโมทนาบุญด้วยกันได้ร่วมบุญร่วมกุศลหลายท่านนี่มาตั้งแต่เมื่อไงมาหลาย
คนนี่นักมาง่ายเต็มบึดแต่เมื่อตอนกินข้าวตอนแล้วก็กลับโดยภารกิจโดยการเดินทางไกลปิกบ้านปิกจองแต่วันพุกไปนี่ญาติโยมถ้าเรามาเมื่อตอนได้ก็สบายคนบะหมี่นักบะหมี่หลายต่อใดเขาก็มาเมื่อตอนมาง่ายนี่คนค่อนข้างที่จะแออัดถ้าเป็นประได้เขาก็มาช่วงเนี้ยประมาณบ่ายโมงเกิง2 โมง3 โมงนี่แทบจะบ่มีคนที่จะมาก็มีมากลุ่ม2 กลุ่มคณะไหนก็5-6 คน7 คนอันนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่างครูบาอาจารย์ก็จะได้ทำงานอย่างอื่นถ้าเรียนนั้นถ้าเต็มก็ขอพระเนนเขาช่วยกันเอาไปใส่ในห้องโถงตังในฮะเลยเทไว้ที่ฐานศิลาฤกษ์ฮะเลยนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลที่ศรัทธาญาติโยมเอามาใส่ในองค์ถ้าเต็มแล้วนะองค์ได้เต็มเขาก็เคาะออกแล้วก็เอาไปถอกใส่ฐานศิลาฤกษ์ฮะเลยเอากองอยู่ในมันตึงมีในฮะนะครับมันตึงมีในหั่นหมดเนาะเดี๋ยวล้นแล้วล้นแถมก็ศรัทธาก็บอกว่าจะใส่ที่ไหนบางคนก็ว่ามันล้นแล้วมันล้นก็ล้นก็ปล่อยมันล้นเท่านั้นไม่ได้พอถ้าล้นตรงในเขาก็เอาออกเหียนะครับเอาไปไว้ที่ในห้องโถงนั้นเลยนะครับอันนี้โยมนี่มาคณะนี้ก็จับพอดีจะได้ฟังธรรมพอดีโยมหายอิดก่อนหายอิดหายเนยเอาห่างไก่ห่างกันเอาแมทออกก่อนอิดหิวเนาะเวลาเตียวขึ้นดอยมันต้องใส่แล้วหน้ากากเนี่ยมันอิดเนาะก็จะได้ร่วมกันไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลตานแล้วโยมจะปิกหรอมะอันได้ถ้าตานแล้วโยมจะเมื่อต้องบัดตานเต้อบังเฮือปอนเต้ออุยหุดอุ้มได้วิทยุดับเอาว่ามาช่างเพื่อนจะกลับไปวัดก่อนก็จังหวะประสานงานกันกับท่านอาจารย์สมัครเนอะโทรหากันเองเพราะว่าเดี๋ยวเตะทำแล้วเขาจะปิดเครื่องตรงนี้พักเครื่องพักอย่างแล้วก็เซตระบบทำไมเตะทำจบก็ปิดก่อนเนาะแล้วก็เพื่อช่างไปถึงวัดไฟหินก็ประมาณ1 ชั่วโมงเขาก็เอาประมาณสัก4 โมงครึ่งก็แล้วกันก็เดี๋ยวเตะทำแล้วก็จะได้อู้กันศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็เกี่ยมกันจะได้ไหว้พระสมทานศีลครูบาท่านอาจารย์40,000ท่านปลัดจำนันถ้าว่างก็นิมนต์ขึ้นมาตั้งบนนี้นะครับทำหน้าที่เป็นมัคคณายกแต่เจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ภาคเจ้าภาคบ่ายก็ท่านพระปลัดจำนันครับคนจุดเทียนก็เอากลุ่มที่มามาลูนนี่แหละกลุ่มแม่ครูยาเขานี่แหละนี่จับพอดี4-5ตั้งนอกที่ทำงานก็ทำไปแน่นอนแม่อยู่ไหนสันเข้าแคบกลางเดี๋ยวโยมนั่งบนนี่บัทนัดก็ไปนั่งเก้าอี้ตั้งลุ่มเนอะถ้าว่ามาเมื่อตอนเนี่ยดีนะคนบ่หลายโยมแต่เจ้าเนี่ยบทโธซ้อนตีนป้อมาได้คนนักคนหลายครูบาอาจารย์ก็เปิ้นก็มาร่วมฉันเพลแล้วเปิ้นก็จะปิกเนาะดับตึงหมู่กันเดี๋ยวนี้สถานีอาตมาก็ไม่ได้เช็คนะบัดับเหรอของขึ้นสีขาวบัดับขึ้นสีขาวบัดับเฉพาะที่ฝ่ายหินคะแนนเพื่ออยู่RLออกเหมือนเก่าเตอะเนาะท่านพระครู
ท่านประหลัดจำนันเดียวจะได้ช่วยเป็นพิษมคณายกเป็นปูจานเนาะโอ้มาตอนนี้จังหวะดีจะได้ฟังเทศกุฏเตื้อนี่เราฟังธรรมเราฟังเมื่อคืนเข้ากรรมนี่ฟังเมื่อคืนกันเดียวแล้วนะฟังธรรมเข้ากรรมนี่อันนี้ฟังเมื่อวันมาเจ้ากันเมื่อค่ำมาแรงกันหนึ่งมาเจ้ากันหนึ่งเทศธรรมแต่เจ้านี่พะเยาแล้วก็มาตอนนี้ก็เป็นดอยหล่อเชียงใหม่แล้ววันพุธก็จะเป็นเชียงไฮ้กับสันปะตองวันพุธนะวันพุธนี้ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดสายมูลแม่กาแล้วก็ภาคเจ้านี่จะเป็นอันประหลัดจำนันสุธีโลนะโยมเรียบร้อยหรือยังโยมยังแล้วเตียกฮะ จะฟังธรรมแล้วอินดูท่านพระครูบนอยู่ไก่อันนี้มนท่านพระครูขึ้นบนธรรมัสเลยครับโยมจัดก็จัดไปนะใช้นิมนต์ได้ฟังธรรมก่อนแล้วค่อยตานเอาใจเย็นก่อนตานแล้วเดี๋ยวใจจะบดีจะพอกันนาฬิกาธรรมะใส่กันเตดเอาเน็บพันเลยใส่กันเตดก็เอาเน็บมันโยมจะใส่กันเตดก็รวมกันมารวมกันแล้วก็เอาเน็บอันนี้โลเนี่ยยังต้องเนี่ยอย่างเตื้อช่วงเตดทำเนี่ยนิ่มก่อนบุดก้อยแปงนิ่มบรรยากาศการฟังธรรมนี่จะไปคุยอย่างเตื้อตึงมิกตึงไม้ตึงอย่างไม่ต้องคุยเตื้อเดี๋ยวจะปิด4 โมงนี่ปิดแปงเต็มที่ตอนนี้นิ่มก่อนนิ่มไว้ฮะมันจะเสียบรรยากาศคนเตะทำแล้วก็ไปคุยไม่คุยอย่างบดีแต่เจ้ายังแบบแปลง ก็เดี๋ยวก็แปลงเนาะช่างเทคนิคเนาะเดี๋ยวรอเตะทำแล้ว4 โมงปิดแปลงเต็มที่เซตระบบใหม่เนาะกันเดียวนะเราจะได้ไล่สายใหม่ไล่อย่างใหม่หมดให้มันดีเพราะว่าวันพุธก็วันเกี่ยมงานละแล้วก็วันที่12นี่ก็จะได้บ่ให้มันขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเนาะตอนนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมที่อยู่ตังบนนี่ใจเวลาเทศ1 ชั่วโมงญาติโยมปวดแข้งปวดขาก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์โยมไปนั่งเก้าอี้ตั้งร่มได้เจริญพรเลยไปนั่งตั้งร่มแล้วก็ถ้าว่าขณะที่เปิ้นเทศแล้วก็โยมเขาลุกไปลุกมามันก็ภาพก็จะออกมาบดีเนาะตอนนี้ก็จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจิญแม่ที่อยู่สันข้างป่าอย่าสันเข้าแคบกลางมันได้กะเอาลูกหลานมาจุดแทนนะมาต้อมดีกุฏเตื้อนี่ก็จะมีก็ผู้ใหญ่เนาะนายอำเภอพ่องนายกเทศบาลเทศมนตรีสจสสอย่างอันเนี้ยเฮามานี่เป็นงานของเฮาแต่ได้จุดธูปแต่เลยเอาขึ้นมาแหละเอาขึ้นมามาหาหมอ เอาแม่ครูยามาเลยมาเอาจัดทีมมาแหม3 คนมาเลยนะอันนี้เป็นเกียรติแต่ละนะเอา
จุดแล้วก็ไปนั่งที่เดิมเนาะเจริญพรเลยจุดที่บนแท่นพระเจ้าก่อนท่านปลัดแนะนำเปิ้นเนาะจุดที่แท่นคนเดียวอยู่ที่หั่นและแหมคนนึ่งไปอยู่ปุ้นยืนเอาแหมคนไปอยู่ปุ้นไปยืนอยู่ปุ้นรอแหมคนมาเพแหมคนมาตีหูบหลวงปู่ทองมาอยู่เพรอเลยมาอยู่ที่หลวงปู่ทองเพรอแหมคนก็อยู่ปุ้นนะนะ ศรัทธาประนมมือเนอตั้งตัวแทนของหมู่เฮาตั้งหลายได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็จะได้ไหว้พระและสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฟังธรรมเอายื่นต่อให้แม่คนหนึ่งแม่มาเอาเลยมาเอาตีเตียนชนวนไปเรียบร้อยโยมที่ถ่ายรูปนี่ประเคนขันศีลเลยเจริญพรแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมเนอะจุดปูจาหลวงปู่ทั้งสามหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จุดปูจาที่หูปหลวงปู่ทองสิริบังคโลพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลก็ญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านก็ตั้งอกตั้งใจขอกราบนิมนต์ท่านปลัดจำนันได้นำพี่น้องศรัทธาไหว้พระและสมาทานศีลญาติโยมเขาก็ว่าคนเดียวได้ก็เดี๋ยวจะเอาไม้ลงไปลุ่มปุ่นนะก็นุ่งข่าวต้องว่าได้ไหว้พระรับศีลเอาเสียงดังๆด้วยเนอะเขาต้องไหว้พระรับศีลได้เอาไม้ให้แม่ครูยากำกะไม้แหมตัวเนาะลองว่าเมื่อคนบ่หลายเนี่ยถ้าคนหลายมันจะกั้ง ไม่ได้มีก็หมู่เฮาดิลองให้โยมว่าดูเนาะเอาไม้ให้โยมไหว้พระสมาทานศีล5เนอะเอาเลยไหว้พระแล้วก็สมาทานศีล5ว่าด้วยกันที่อยู่ต่างบ้านด้วยเนอะเขาต้องแสดงออกต้องว่าได้เป็นพื้นฐานไหว้พระอาราธนาศีลอิตังหยาดน้ำถ้าเป็นคนวัดคนวานี่ต้องว่าได้ถึงเวลาบ่ได้ว่าบ่ได้ไหว้พระบ่ได้ลืมเสียยี่ห้อนะเอาพร้อมแล้วเชิญเลยโยมไหว้พระสมาทานศีลเจริญพรเลยอย่างดักแซบเอาละกะเอาไหว้พระสมาทานศีลณบัดนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสนาคัมมานังนิทิตังปานาติปาตาเวลมะนิสิกขาปะตังสมาติยามิอตินนาตันนาเวลมะนิสิกขาปะตังสมาติยามิกัมเมสุเมสาจาราเวลมะนิสิกขาปะตังสมาติยามิมุสาวาตาเวลมะนิสิกขาปะตังสมาติยามิสุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวลมะนิสิกขาปะตังสมาติยามิมันนิปัญจสิกขาปตานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสสมาสิรังวิโสทะเยศรัทธาญาติโยมไปพระสมทานศีลแล้วตั้งอกตั้งใจน้อมสดับรับฟังพระราชธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณท่านเนอ
พรหมันจันโลกันติมปันติสัมปันติกัดอัญจลิอันติวาลังอายัญจันตันติอาจากาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกาโลมาก็ถวายความเคารพยังหลวงปู่ครูบาดอยและขอแสดงความนับถือไปยังครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนที่ได้ปากันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่บรรดาศรัทธาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อออกแม่ออกพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในเวลานี้ขณะนี้อัตมาภาพตุเจ้าวัดหนองเหียงอำเภอดอยรอดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับภาระหน้าที่จากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้มอบหมายเวลาให้อัตมาภาพได้เอาน้ำเอาธรรมพระธรรมเทศนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบเป็นมรดกธรรมกำเมืองโดยอัตมาภาพนั้นจะได้น้อมนำพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองเรื่องนั้นชื่อว่าแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกนั้นน้ำนำตำสอนเนื้อธรรมในที่อาตมาภาพจากได้เทศนานี้นั้นก็ใช้เวลาหมื่นตั้นตั้งหลายก็ใช้เวลาอาจจะไปถึงชั่วโมงก็ได้แต่มาวันนี้นั่นอาตมาภาพขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมบรรดาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อออกแม่ออกที่อยู่ที่นี่อันใหม่มีศรัทธาที่มาจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ดีที่ได้มาร่วมทำบุญสุนตันในวันนี้ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองที่เปิดเครื่องวิทยุรับฟังตามบ้านตามจองก็ดีน้ำธรรมคำสอนที่อาตมาภาพจากได้เทศนาเป็นแบบมรดกธรรมกำเมืองนี่ท่านทั้งหลายมีเรื่องชื่อว่าแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกนั้นอาตมาปกติแล้วอาตมาภาพเทศแล้วจะได้บรรยายให้ศรัทธาญาติโยมสรุปเนื้อเรื่องแต่วันนี้นั่นมันเหมือนตั้งในวิทยุมันเทศกลางแจ้งกลางควง2 หน้าศรัทธาญาติโยมการเทศแบบนี้กับเทศในห้องส่งเนี่ยมันต่างกันเขาจะนั่งจะใดเขาจะแยะอย่างใดมันก็ถึงได้แต่ณที่นี้นั้นอาตมาภาพจะขอใจเวลานั้นได้ได้จ๋าเนื้อหาธรรมที่อาตมาภาพจากได้เทศนาเสียก่อนเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่ที่บ้านที่จองก็ดีว่าโอ้ท่านพระครูเอาธรรมชื่อว่าแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกนั่นน่ะมันเป็นจะได้คำว่าแห้งนั่นศรัทธาญาติโยมตัวแห้งนั้นแมงแห้งนั้นมันซอบของเหม็นของเน่าของบูดของเน่าศรัทธาญาติโยมแห้งเนี่ยมันอยู่ตังบินอยู่ตังบนฟ้าพุ่นชอบของกินของบูดของเน่าศรัทธาญาติโยมชอบกินจิ้นงัวจิ้นควายที่มันบูดที่มันเน่าก็แห้งเนี่ยมันชอบของบูดของเน่าแต่บรรดาศรัทธาญาติโยมที่มาที่นี่นั่นชอบของหอมแสนท่านทั้งหลายของหอมนั่นคือมันจะอย่างน้ำหอมน้ำเพิกน้ำหอมศรัทธาญาติโยมของหอมนั่นก็คือกินทูบกินเทียนกินเสียที่เรามาทำบุญเนี่ยเป็นของหอมจืดเสียงเราจะหอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองอีกประการหนึ่งศรัทธาญาติโยมบรรดาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่มาในวันนี้ที่อุ้ยเข้ามาในวันนี้ญาติโยมมาที่นี่มาโดยหาพระคุณเจ้านั้นศรัทธาญาติโยมนั้นเปิ้นว่าท่านทั้งหลายนั้นมีอยู่4 ประการด้วยกัน1ความฮัก2ศรัทธา3ความเคารพ4ปูจาท่านทั้งหลายความฮักของคนเฮาเนี่ยศรัทธาญาติโยมบอกว่าตุ๊บอกว่าเจ้าบอกว่าคนบ้านบอกว่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยน่ะมีกันกูคู่กูคน
แต่ศรัทธาญาติโยมที่มาในวันนี้เชียงใหม่ก็ดีเวียงป่าเป้าก็ดีมาจากสันทรายก็ดีโดยหลอดจอมตองที่ไหนก็ดีเตี้ยตมาภาพมาได้อู้ถึงก็ดีก็เพราะมาด้วยความฮักไอ้อย่างศรัทธาญาติโยมปัจเจ้าว่ามาเมาหาตุเจ้าปัจจัยนะฮักนั่นก็คือฮักพระพุทธศาสนาฮักที่เปิ้นได้มีกรรมกึศอย่างครูบาอาจารย์เฮาเนี่ยเปิ้นมีกรรมกึศดีเฮาก็โตยว่าความฮักความนี้เปิ้นมาเฮาก็มาประพฤติปฏิบัติมาสองเฮามีศรัทธาคือความเลื่อมความเชื่อเลื่อมใสเชื่อว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปสร้างคุณงามความดีหมู่เฮาตั้นตั้งหลายเฮาได้ปากันมาประพฤติปฏิบัติอย่างอี้มันก็จะเป็นแบบอย่างฮื้อกับลูกกับหลานของเฮาพ่อเนี่ยจะใดแม่เนี่ยจะใดลูกหลานตานเต้าหันลูกแม่อุ้ยแม่พ่ออุ้ยได้ทำลูกหลานตานเต้าก็จะทำเป็นแบบเป็นอย่างศาสนาเฮาก็จะอยู่คงต่อไปได้ยาวแห่มหมื่นแห่มเฮามีความเคารพตั้นตั้งหลายเคารพในครูบาอาจารย์อย่างหมู่เฮาตั้นตั้งหลายที่มาเนี่ยมีความเคารพต่อหลวงปู่ครูบาเจ้าถึง2 รูป 2 ตนที่เปิ้นได้กึศดีแปลงดีไว้ให้กับลูกแปลงถูกไว้ให้กับลูกกับหลานหมู่เฮาตั้นตั้งหลายก็ได้ติดตามตัวอันนี้คือเฮามีความเคารพนบน้อมต่อคุณของครูบาอาจารย์แล้วเฮามีเขาเพื่อเฮาแปลงสถานที่ปูจาที่เฮาจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำจิตน้ำใจกันคนของเฮาเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทุกวันนี้ถ้าเฮามามีที่ยึดเหนี่ยวน้ำจิตน้ำใจแล้วในศรัทธาญาติโยมเฮาอยู่ยากเพราะฉะนั้นบัดเดี๋ยวนี้เฮาก็ที่มาเป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำจิตน้ำใจเฮาเป็นที่ยึดมั่นเฮาบุญกุศลนั่นก็จะไปหายไปที่ไหนมันก็จะมากำจุอุ่นหนุนหมู่บาดาตั้นหมู่เฮาตั้นต่างหลายที่ได้ประพฤติปฏิบัติกันที่เฮาได้กระทำกันอัตมาภาพเชื่อเรื่องนี้เนอะศรัทธาญาติโยมภัยเนี้ยอย่างใดได้จะอั้นแต่ศรัทธาญาติโยมภัยทำจะได้เนี้ยได้จะอั้นแน่นอนเพราะว่าบุญนั่นจะกำจุอุ่นหนุนเฮาคืออยู่ไปคาดแคล้วจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในภาวะปัจจุบันนี้ย้อนมาถึงเรื่องแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกแห้ง3 ตัวแห้งเนี่ยตั้นทั้งหลายแห้งนั้นกับเปรียบเหมือนเฮาเนี่ยหมู่เฮาคนตั้นทั้งหลายที่อยู่ตัวกันที่เนี่ยแห้งนี่นะแห้ง3 ตัวเนี่ยเปรียบเหมือนคนเฮาเนี่ยอันนั้นคืออันอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือความมันหมั่นมั่นบอดเตี้ยงเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีดับธรรมดาต้านต่างหลายอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในภาวะปัจจุบันเนี่ยมันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องมีดับหายไปเป็นเรื่องธรรมดามันก็จะมีเรื่องอย่างอื่นเกิดขึ้นต่อไปแห่งอันคืออนิจจังคือความมันหมั่นมั่นบอดเตี้ยงทุกขังคือความเปลี่ยนทุกคนเฮาเนี่ยเกิดแนวต้านต่างหลายมีทุกเหมือนกันกูคนจะตุกนักตุกน้อยนั้นก็อยู่ที่บุญภัยบุญมันตั้นตั้งหลายบรรดาศรัทธาญาติโยมบรรดาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อออกแม่ออกพี่น้องศรัทธาเฮาหมู่เฮาตั้นตั้งหลายนั้นเพราะฉะนั้นเฮาก็ปากันมายึดมั่นถือมั่นแบบกรรมกึศของครูบาอาจารย์กับกึศของครูบาอาจารย์ที่เมื่อก่อนปางก่อนนั่นเพิ่นได้ทำไปแต่เพิ่นเสี่ยงชีวิตไปแล้วเฮายังติดตามตัวแห่งอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันปัจจัยตนปัจจัยตัวคือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกแล้วนี้ทำนะมันเรื่องดับทำเป็นธรรมดาอันนี้แหละคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นแห้ง3 ตัวมีในตัวของเฮาเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อตัวของเฮามันเหม็นเนี่ยท่านทั้งหลายเฮาก็ต้องเซาะของหอมใส่นั่นคืออย่างบุญกุศลที่เฮาทำไปปัจจุบันอย่างบรรดาศรัทธาญาติโยมที่มาจากในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ดีในอำเภอเวียงป่าเป้าเฮานี่ก็ดีที่หลายต่างที่อยู่ณสถานที่นี้อาตมาภาพอนุโมทนาดอกบัว3 ดอกนั่นท่านคืออย่างบัจจัยดอกบัว3 ดอกที่มันออกตามน้ำเมืองที่ออกจากหนองนั่นบัจจัยดอกบัว3 ดอกนั่นกับเปรียบเงานั่นก็คือกุลของพระพุทธกุลของพระธรรมกุลของพระสงฆ์กุลพระพุทธนั้นมี56กุลพระธรรมมี38กุลพระสงฆ์มี14รวมแล้วก็เป็น108เนี่ยเตี้ยตมาภาพ
จักได้เทศนาฮื้อศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังเอาละอัตมาภาพขอเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยมบรรดาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อออกแม่ออกครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนหือตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังณบัดนี้เนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสันตวดดุลลานสามปนเลสาตั้งหลายตั้งยิงใจหนุ่มเต่าปักกันฟังธรรมตั้งสันตานิวิทโยและได้ปากันมาน้อมกราบไว้ปัจเจ้าปัดตามตีดอยม่อนภาษีสาเมืองตีนี้มีความประสงค์ฟักไฟเอาใจใส่ในตำไผ่บอดได้ครับจำจีบอกคือป้อออกแม่ออกศรัทธาทุกคนเฮานั้นนะเกิดมาเป็นคนก็ต้องปกพระศาสนาพุทธเจ้าพ่อแม่แก่เท่าดมอ่อนเปิ้นได้สอนสั่งไว้เฮือมันกับไว้วันตาอย่าได้ประมาทนาตาคนเฮาดอนเกิดมาหนึ่งชาติอย่าได้ขาดกันทำบุญกินทานเปิ้นเกินสะพานกายขึ้นจันฟาตามีนาพอนามาหอนนะวันคืนล่วงลับปีเดือนเปลี่ยนแปรปานเกิดแก่เจ็บตายมีตึงวันมุนกันตรวจนาจัดตายเปยแต่จะแล้วแต่บุญกรรมที่เฮาได้กระทำก่อนกีรูปไก่เฮานี้เป็นอันนี้จังถึงทัดสิยังบอดตายไปเตือนน้อยไผก็บอบปล่อยปิดจัลาดนาสัพเพสังกลาอนิจจายำเฮาเกิดมาเป็นละอ่อนตัวน้อยบ่หูที่ถ้อยกรรมคนเตียวไปมาตมเตียมกันไปมาพัดกันไปมาวนนะยืนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้เสียงให้ห้ำให้เหมือนเสียงบาดใจเสียงคนตุกเลลนเวทนาบอดใจน้อยเจ็บปล่อยไปบอดจังบอกหือไปมดแดงไอต่อมตายปากบอดได้เปิ้นกำคนตุกเววนจนยั่งตั้งกายแต่ตายไปมาขัดแข้งกาเต้าลมมาเรือเล่งกุมเสจามอดจดจำพ่อแม่ตนเท่าแก่ขึ้นมาอุดเย็นจะแป่งปล่อยตุกบอดใจน้อยเกิดเป็นคนมาจริงแต่แลดหนาวันเวลาปีเดือนกาญาขึ้นใหญ่เอาไม่อยากค่อยจุอันกอบมือผิวพันพุกผ่อนแต่งตัวนุ่งยองกาญามีหน้าตาแจ่มจื่นบอกคมขึ้นในใจผิวพังยองใหญ่เต่งเติงบุญแสงปาจันพอดเดือนเป่งแยงเรื่องตัวเก่างามเหมือนเมเจ้าจุจาดาโอ้ยอนิจจาสังขลามันบอดเตียงหูปิดเบียงเพื่อนไว้มันบ่แน่นอนคงตีเหมือนดอกไม้กี่เจยบานเหมือนบอดนั้นเอวแองแจ้งหูแจ้งสัจจัดตามผิวงามคำพุทธพองกอบมาย้อน
อย่างตรงเต็งบ่เป็นที่พอเล่งกอยเหี่ยวแห้งห่อหัวใจปอดย่างเนี้ยจัดดอยห้องก็บ่เปิดนะให้พระได้กล่าวจีว่าจะเนี้ยจันได้ลงลืมตัวหมกมุ่นมัวเมาบอกว่าแกบอกว่าเต่าจะเสียใจสกเจ้าไปโลนฮือตันตั้งหลายหีบทำบุญเตือมไว้อายุไกลวันตาค่ำต่ำลงฮือตันตั้งหลายเฮิมมาตั้งหลายหีบเนียดปงกันยังตันหาบาปกาปากันตำจะอบายมนุษย์คนเอาตั้งหลายยิงใจตายเหมือนกันจูผู้โจกรหูวันเกิดบ่าหูวันตานเมื่อเจ้าเมื่อไงตำไหนบอดใดมีแต่องค์ปฏิไว้ตนเดียวเตียงจากแต่แหลดนาปอแม่สตาเฮ้ยติปากันมานั่งไว้ในสถานที่นี้จุคนคนเปิ้นตั้งปัญหาพิศนาธรรมไว้ตั้งแต่ไตเดิมอ่อนนักปัจเจ้าบัณฑิตได้คิดกรรมสอนเป็นเข้ากรรมก่อนแปลงคติไว้ดังจากใครได้ขานฮืดเข้าใจแจมแจงว่าแห่งสามตัวนินาบัวสามดอกถ้ากึดบ่ออกขาจักบอกแก่ไก่กล้วยดักไฟปลายดักฟังไปเติดเนื้อพ่อแม่สะทาโหยอันว่าแห้งเท่านอนนะมันเป็นจะได้ตามวิสัยของแห่งมันชอบกินของบูดของเน่ากินสักงัวสักควายเท่าที่ปืนคาตายจางที่ใบบรรยายตั้นตั้งใดได้หัวเป็นมันอยู่ที่อยู่ตนตัวของเฮานี้แหละนาคือพระตายลักบอดใจอื่นเก่ามนุษย์คนเฮาหนีปะปนกันสักคนสักคนบ่มีเหลือล้นเสมอกันจะแหละนาตัวที่หนึ่งนั้นนะจะบอกได้แก่อนิจจังมันบ่มีจิลังมันเตียงหัวเลี้ยงจ่อยเงียงไปมาเหมือนนาฬิกานี้แหละนาหมุนไปเตือนหน่อยหมุนวนเคลื่อนไกไปตามเวลาอายุติกาก็เป็นดัง